แม่ดำแม่คำดิบด้วยกันนะแก้วขันเพราะโอ้แก้วพรหมทะอันนี้เบิ้นเดินทางมาจากเวียงป่าเป้าร่วมรำบุญโดยแต้มนึ่งซองเนาะเอาแม่เอาอย่างมาซองเป่าไม่ฮะนึกเขียนก่อนแม่ศรัทธาเฮาเจ้าข้าทั้งหลายที่เดินทางมาถึงบนดอยแล้ว ก็ขอเจิญเนอร์ซ่อหาที่นั่งที่เจ้าใครจะให้จะหอมขอสุมาเถอะนี่มันบัดใจวัดบัดใจโรงเรียนบัดใจบ้านมันอยู่กลางอุทยานแห่งชาติขุนแจขอเอาซองนี่เปเลอะเนาะเอาซองไปเขียนคนเดียวชื่ออย่างนามสกุลอย่างแล้วก็เอามามอบให้ตู้เจ้าแล้วส่วนวัตถุมงคลที่ท่านทั้งหลายจะมาหอมขอเอาไปใส่อุ้งผู้เนอเปิ้นแปลงอุ้งไว้เฮ้ละจะเอาใส่อุ้งได้ก็ได้อนุโมทนากับเจ้าภาพที่เอาอาหารมาออกโครงทานพ่องเอาอาหารมาเป็นอาหารเพลพ่องเอาเกณฑ์ตู้เจ้าตนใดก็ได้เนอะที่อยู่บนนี่นะนิมนต์ตู้เจ้าตนใดไปนั่งจอกใดแจงใดก็ได้ตาลถ้าตาลเรียบร้อยแล้วก็เอามาไว้ในเต็นท์ตั้งใต้ศาลานี่ เอามาไว้ในเต็นท์ตั้งใต้ศาลาโต๊ะมันบ่พออันใดนักก็คดค่ายแบ่งกันคนน้อยสมมุติว่าจอผักกาดเอามา2 หม้อเอาลงให้หม้อก่อนเอาไว้ให้หม้อก่อนเอาขึ้นหม้อเดียวแล้วก็เดี๋ยวก่อยว่ากันถ้ามันเสี่ยงหม้อนั่นเองนะสมมุตินะถ้าเป็นจีลาบก็ว่าไปแหมยังเป็นจอผักกาดก็ว่าไปแหมยังแล้วก็ไผ่ขึ้นมาแล้วจะให้จะหอมกันเตดเมื่อไงวันนี้มีตีต้นเสาศาลานี่เสาศาลาไผ่จะหอมหาตุลุงมหาทรัพย์ตุลุงวัดบุพารามก็เอามาเสียบที่ต้นนี่แล้วเนอะเปิ้นนึกเขียนไว้ละจะตานหาตุลุงตึง2 ตนไผ่จะหอมแปลงขั้นใดไผ่ขึ้นขั้นใดทางเหนือยกมือขึ้นตีมีฮาวน่ะขึ้นตุกขึ้นยากจะแปลงให้ไหมทีนี้มันบ่มีทุนเด้อก็จะต้องหาทุนแปลงก่อนก็เอามาหอมกันต้นตั้งใต้นี่เด้อส่วนไผ่บ่มีพระบ่มีครูบาบ่มีเหรียญอย่างมาสักอย่างเลยนะบ่ฮู้ว่าเปิ้นจะบรรจุก็เอาสตางค์ใส่ในหีบท่านผู้จาคนเดียวจะเอากี่องค์ก็ได้ไปจอมในอุ้งนะอะไรเป็นจอมไม่หมดอ่ะเอาใส่ในอุ้งแต่ละอุ้งท่านจะใส่อุ้งใดก็ได้แต่เปิ้นแยก2 ภาคเนอะภาคตามให้เป็นเหรียญองค์บรรจุหม้อบรรจุเหรียญต่างๆนี่นะแต่ประเด็นนี้มันมหันละคนลุ่มมันรับแหมหู้อันใดเหรียญอันใดผ้าผงเอาใส่ไปเถอะบึดจะบริหารกันคนเดียวก็อนุโมทนาเนอะกับแม่อุ้ยรถบุญวงตานไปหาป่ออุ้ยอ้ายอนุโมทนาแม่นางคำอ้ายบ้านเด่นศาลาพร้อมด้วยครอบครัวอันนี้ถวายตุลุงยองสุภโชคเยาวเรศปิยสันนายบุญช่วยมาอินบ้านเมจิดีนางสาวชมัยพรยะนางสุพรวงตันใจแม่ถนอมศรีอายุปันอุทิศส่วนกุศลไว้ไปหน้ามีฮื้อญาติมีนางจินตนาชัยเทียนอุทิศส่วนกุศลครูบาอาจารย์ที่ไปปั่นปอนโฮงทานนะครับขอช่วยกันกำเนาะกระจัดกระจายกันแวดธาตุเนอะแวดธาตุนี้นั่งในปั่นหั่นน้ำเอาไว้เปาะกันตั้งเหนือธาตุอนุโมทนาศรัทธาวัดหนองยาวเนาะ7,000 บาทอนุโมทนาครอบครัวนายสุภาพรอยอินทรัตน์นายอเนกธาตุอินจันทร์นายบุญยังยานะเรืองนายบุญเติงเจตจาบ้านโป่งเทวีเอาหงทานมาอนุโมทนาเนอะนายดวนสลับนายอนันต์นางจินดาให้หอมกันพี่น้องที่ให้หอมกันก็เจอเนอะพระนี่เอาใส่หม้อบนอุ้ยหม้อเปิดเตรียมไว้นะเอาใส่ให้เลยเนอะแล้วซองบริจาคแม่คำพินคำน้อยบ้านหนองยาวอนุโมทนาเนอะภัยจะตานครัวก็ตานทั้งพุ่นเนาะทั้งใต้ธาตุถ้าเป็นอาหารก็เอาไว้ในเต้นเนอะเสาะกันเสาะจะใดตะใดลวดตาเนาะเอาน้ำไว้พุ่นเลยเนอะเอาซองมาใส่หีดอย่างเดียวเนาะบ้านแม่เจดีแม่อุ้ยปันชัยศิษย์แม่ลา
แสงจันทร์ชัยศิษย์นางอิฐชัยศิษย์นางจันทร์สายสองมอนแล้วก็แม่สุพินศรีวิชิตอนุโมทนาเนอะเพราะนี่มันจะชุกละหุกน้อยมันแบบมีศรัทธาประจำมันเป็นเขตอุทยานเปิดอนุญาตให้คณะสงฆ์แปลงอันนี้พี่น้องสันปะตองป่อคำแม่เอ้ยล่าเที่ยงแล้วก็ป่อซอนแม่จันดีลินคำบ้านทาโป่งปะตองสันปะตองอนุโมทนาเนอและส่วนพี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายไผ่มาได้กินข้าวงายมาเขามีข้าวต้มเนอะข้าวต้มมีในเต้นหลังคาสีน้ำเงินแล้วไผ่จะจองเหรียญพระสีสองเมืองกับเหรียญพระแม่นางแก้วอยู่ตั้งหลังไว้หน่อปื้นก็ม่วงส่วนห้องน้ำห้องส้วมศรัทธาทั้งหลายหลังที่ข้างเต้นสีน้ำเงินนี่ยังใจบ่ได้เถอะเจ้าภาพเปิ้นบ่ได้ตาลหนึ่งอย่างแล้วเนาะเหตุผลที่สองคือมันบ่มีถังใส่น้ำเถอะอันนี้สองเหตุผลและส่วนของศรัทธามีตังปุ้นพอตัวป้ายไปด้วยห้องน้ำสำหรับคารวาสเนี่ยถ้าอ่านบ่ออกก็ตังวันตกยาวเป็นแลบปุ่น8 ห้องอันส่วนนี่เป็นของ4 ห้องนี่เป็นของตู้เจ้า4 ห้องเป็นของตู้เจ้าของศรัทธามี8 ห้องยาวตังวันตกแจงไต้บ่อนุโมทนากับลำพูนอ่านยากเลยมุรำหมักบ้านหลวงใต้แล้วก็พ่อบุญธรรมแม่จันเพนขึ้นแสนบ้านหลวงใต้อนุโมทนาเนอภัยจับปะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมก็ต้องบนบนเนาะอยู่คนตีคนต่างเนอตุลุงยองอยู่ข้างนี้ละตุลุงมหาสมชาติก็อยู่นี่ละอนุโมทนากับป่อน้อยผลอนุโมทนากับแม่ป้อมักได้โอ้อันนี้หลายละเสียงบะมีต้องเปิ่งตัวลุงยองแล้วเนอะขอบคุณทางท่านพระครูวัดแม่ห้องไคแม่งานใหญ่เฮาแถมท่านหนึ่งเนาะได้ทั่วไปนี่จะเลยทั่วไปเลยนะฮะเอาป้อปีแม่แก้วรู้ชั้นพร้อมลูกหลานจากเจ้ซ้อนลำปางพี่น้องเจ้ซ้อนก็มาแล้วก็มีเพิ่มเติมแถมจะได้ญาติโยมจะร่วมรำบุญพอไปเถอะนึนะแต่ปุจจาวัตถุมงคลกอดแจงเนี่ยนะเปิ้นลู่กันใส่หั่นมีเปิ้นเลอะนะก็มาพอได้แม่เขาลูกไหนมานี่พี่น้องดอยสะเก็ดลวงใต้นะลวงใต้ก็เป็นย่อมยังไงเป็นลือลวงใต้ก็บ้านของครูบาศรีหมื่นเนาะนี่ก็แม่นวลตาอินเนอร่วมทำบุญแถมพี่น้องลวงไต่มาแล้วเป็นลือกับยองในอู่กันใด นางสาวพัชรวันก็ร่วมทำบุญจากลวงใต้ก็ขอบคุณนะพี่น้องตั้งดอยสะเก็ดก็มาแล้วเชิญได้โยมเด้อจะปู่จงปู่จาวัตถุมงคลก็ดีนะก็เชิญได้เอาตามได้เลยไหมคุณโคบายาชินี่ของนอกเลยค่ะคุณโคบายาชิถ้าได้ญี่ปุ่นนี่แล้วก็คุณจันทิพย์ร่วมทำบุญแถมก็ขอบคุณเด้อสาธุนางดวงจันแก้วเขียวบอกได้มาคนเดียวบุกเดียวเต็มลูกหลานเชิงดอยนะโอ้พี่น้องเชิงดอยสะเก็ดร่วมทำบุญพี่น้องดวงไตปีแปะนี่แล้วก็มีเพิ่มเติมมีนายอาทิตย์แก้วเขียวลวงใต้ร่วมทำบุญปีกุลแถม1 ซองแล้วก็มีแม่คำแปงสะอาดล้วนบ้านหลวงใต้อำเภอดอยสะเก็ดร่วมทำบุญแถม1 ซองพี่น้องดอยสะเก็ดก็เดียวตุลุงมานิดก็จะมาอยู่มีแม่ลำไมเขื่อนล้อมหลวงใต้มาแถม1 ซองแม่จันป้องชัยวงหลวงใต้ร่วมทำบุญแถม1 ซองก็เชิญได้แม่หาที่นั่งเองด้วยหน่อยแม่เนอะแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่จันป้องชัยวงหลวงใต้ร่วมทำบุญแถม1 ซองพี่น้องต้องคิดว่าที่นี่มันใช่เป็นที่วัดนะมีกรรมการวัดมาจ้างห้องหากรรมการไผ่กรรมการเนี่ยพระครูชนนี่เปิ้นห้องกับตู้พระเนาะ ที่มาเข้ากรรมเนี่ยแม่จันเตี้ยงนะ
ตะเวทีบ้านดินดำเนอะแจ้ซ้อนลำปางแล้วมาแถมแม่ลำดวนปีบ้านใหม่บ้านหลวงใต้ดอยสะเก็ดแถม1 2แม่เอาตามนี้เลยแม่ก็มีเพิ่มเติมนะเพราะแม่ทองใบสะอาดล้วนนี่บ้านหลวงใต้ร่วมทำบุญแถมแม่จันเพนชัยปินก็บ้านป่าคาดอยสะเก็ดร่วมทำบุญแถม1 2ตะกี้บ้านป่าคานี่ยายคำปันก็โทรมาดู ยายคำปันบ้านป่าคาบ้านไม่แสงเขานะในเสน่ห์นางสุรีสิรินามนะร่วมทำบุญป่าคาโอ้พี่น้องป่าคาก็มาจะไหลมีนายสมชัยพ่อสมชัยแม่บัวเรือนฮะสงวนหลวงใต้ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์4 2เมืองโดยนะแม่ศรีนวลใจปินฮะบ้านหลวงใต้ลงเหนือยังมาด้วยนะอันนี้ขนาดหลวงใต้นะแม่วิไลสมอหลวงใต้เต็ม200 บาทเนอะนายสิทธิชัยนะฮะนางนัทชัยสิทธิ์เนี่ยร่วมทำบุญปลูกต้นดอกเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้าก็คือดอกกาหลงกำบอกเก่าว่าดอกกาหลงนะมีแม่กองแสงสมอหลวงใต้ดอยสะเก็ดแถม100 บาทเขาได้ของดีมาเลยแม่นะของฟรีไม่มีในโลกมีอันนี้เขียนอ่านออกแล้วเนี่ยซองเขียวนี่นะอ่านออกด้วยที่ท่านมหาพิจารณาบอกก็มีนะกราบไหว้ศาลเจ้าท่านพระครูอภิวัตรดูนะแม่คำนวลกำลังแข็งนี่กำลังแข็งอันนี้เจ๊ซ้อนเนอร่วมทำบุญแถม100 บาทมีซองเป่าให้ได้แม่เขาได้ซองก่อนมาเอาได้บ้านดินดำนั้นหมายมีแม่คำเอ้ยประสานเจ๊ซ้อนเนอร่วมทำบุญแถม1 2เขียนให้ได้แม่เนาะวาสนาเจดีทองร่วมทำบุญเวียงป่าเป้าเชียงรายแถม1 2แล้วก็มีเด็กหญิงสิริพรเจดีทองเนอร่วมทำบุญแถม1 2แล้วก็มีเพิ่มเติมพ่อสมแม่ปันฝางนะแถม1 2เนอวันนี้หลวงพ่อสุจิตานุรักษ์เปิ้นออนไลน์ไปหมดนะถ้ามือฝางก็ได้ยินด้วยแม่จงดีเขาพ่อน้อยบุญปั่นเขามาวันนั้นแล้ว แม่เขาจะไปนั่งติดกันได้แม่เนิ่นนั่งระยะห่างก็จะตกดอยนะ ต่างสถานที่มันกีดหน่อยปิดแม่เถอะนะแม่เนอะหายใจน้อยๆอยู่ที่โล่งนะ แม่สุพรรณสุจริตนะพร้อมด้วยลูกหลานแจ้ซ้อนแถม1 2เนื่องจากลำปางไหว้สาบารมีครูบาอาจารย์นะครับขึ้นไปตำบลเลยนะครับเนอะแม่ศรีพลอยเจดีทองสันมันนะเนอะร่วมทำบุญแถม1 2เอามาเรื่อยๆเนอะตำบลไปฮับปอนกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเพิ่นก็จะส่งหมายสารพระเจ้าส่งซองมาให้ตุลุงเดืออ่านไปเรื่อยๆแม่นวลกาอินนะฮะมาจากศพลีพี่น้องศพลีแต่ว่าก็มาเนอะร่วมทำบุญแถม100 บาทเนอะบอดเต้าแต่นั้นแม่ทองใบวายือวาบื้อเนี่ยนะสุมาเนี่ยแจ้ซ้อนเมืองวามือเด้อสุมาเด้อแล้วก็มีแม่ยืนจอมแจมปลาแม่แจ้ซ้อนตัวเนาะแถม1 2เอาเชิญเด้อญาติโยมทั้งหลายมาช่วยกันหน่อยสลีมอมจื้นแหละฮะยินดีนะแม่เด้ออันนี้อย่างนี้ส้มปล่อยเนาะเจ๊ตอนนั้นอันนี้แม่จันครับแม่หยังแม่น้อยเนาะอ้วนล่ำสันมานะเนาะอันนี้แม่ถวายของละขอบคุณนะจะยินดีนะแม่เนอะขอบคุณเนอะขอบคุณเจริญพรญาติโยมจุผู้จุคนนะตอนนี้ขออนุญาตเคลียร์เรื่องต่างๆสักกรรมแจ้งให้ทราบว่าศรัทธาญาติโยมถ้าจะเอาเหรียญมาบรรจุเป็นหัวใจพระธาตุมีองค์อยู่ตั้งหน้าพระธาตุข้างพระธาตุนี้เนอะเปิ้นจะบอกว่าเหรียญแล้วก็อันพระผงพระเหรียญกับพระผงอีปอเอาไปบรรจุในอันภาชนะเลยนะอนุโมทนาบุญกับปอนเนอร์
แล้วถ้าอีแม่อีปอจะจ้องเหรียญมาติปลายเนอะดังดันทิศเหนือติปื้นเก้าม่วงท่านครูบา40,000รออยู่ตรงนั้นเปิ้นจะจดสื่อเสียงเรียงนามอยู่ แล้วก็สองที่จะถวายหลวงปู่พระครูสุจิตตานุรักษ์เนอะหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอฝางน้ำบ่อสาวาหลวงปู่ยังอยู่เนอะหลวงปู่ยังอยู่ตุ้ลุงยองท่านอาจารย์ห้องอัน10 โมงจะเตดเดียวจะประชาสัมพันธ์แห่งกำเนิดสถานเนาะห้อมกันเทศเนอะห้อมกันเทศตรงนี้วันนี้หลวงบุญโหของศรัทธาตั้งหลายเนอะพระเดชพระคุณหลวงปู่จะเป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนานะอีปอยอีแม่ตั้งหลายท่านพระครูสุจิตตานุรักษ์ด็อกเตอร์เนาะหลวงปู่เจ้าของสถานีวิทยุคณะสงฆ์อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่100.25 เมกะเฮิรตซ์หลวงปู่มีเมตตามาร่วมบุญตัวแล้วก็ฮับจะแสดงพระธรรมเทศนาตัวเนอะศรัทธาตั้งหลายเดี๋ยวจะได้ฟังน้ำเนียงเสียงของหลวงปู่เนาะอีปีโอวังนี่เลยเนอะจำนวนสตังค์ตัวใดมีหน้าซองและอย่างถ้ามีก็เขียนให้เฮาถ้าบ่มีแกะเขียนให้กำเดี๋ยวจะได้ประกาศประชาสัมพันธ์ให้ตั้งบนศรัทธาที่เอาข้าวน้ำโภชนาอาหารมาถวายเป็นภัตตาหารเพนเนอะไปติดเต้นสีน้ำเงินพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าอยู่ตีหันคอยปั่นปอนเฮือศรัทธาอยู่แล้วก็อีปอยอีแม่ที่ประสงค์จะร่วมบุญพระธาตุ42 เมืองมาที่กองอำนวยการที่อาตมาได้ยืนประชาสัมพันธ์อยู่ตรงนี้เนอะมาตรงนี้เลยแล้วก็ขอความอนุเคราะห์ว่าเขียนชื่อใส่ซองเหี่ยท่าไผ่บ่มีซองมาเอาซองที่นี้เขียนชื่อเขียนที่อยู่จำนวนเงินแล้วก็วัตถุประสงค์จะห่วมบุญอะไรอย่างห่วมบุญสร้างพระธาตุห่วมบุญเป็นเจ้าภาพดอกเฟื่องฟ้าหรือว่าจะมาปุจจาเหรียญเนาะก็มาปุจจาติดครูบา40,000มันจะได้บ่ยุ่งกันบ่ซับซ้อนศรัทธามาจากหลายตีหลายแห่งยุ่งละเนอะเพราะว่าเฮาบ่มีเจ้าหน้าที่เนาะคอยดูแลอยู่ก็ขออาศัยอีปออีแม่ช่วยบอกกันเนอะไผ่ที่แม่เกียมสตังมาแล้วจดชื่ออีแม่จิมอีนะบ่มีไผ่จดเฮออีแม่มาเอาซองแล้วก็ไปหวานลูกหวานหลานเขียนเฮอก็ได้คนที่เปิ่นมานี่เปิ่นเอาบางเตือเปิ่นก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเนอะเขียนซองเฮอหลายคนก็ว่าอันได้ยินเป็นประกาศต้นเฟื่องฟ้าปุจจาจะได้ปุจจาที่ไผ่มาเอาซองไปเขียนเลยจะว่าได้เอาหลอกลงเฮือกำตุลุงครับอันลดลงไปฮับเปิ่นกำลงตุลุงแดงอยู่ฮันละตุลุงครับอันเอากว้านไปฮับของขึ้นมากำเราช่วยกันเนอะศรัทธาทั้งหลายทัดนี้บ่มีอันคณะกรรมการของวัดบ่ใจวัดเนอะเป็นสถานที่เป็นเขตอุทยานอย่างที่ครูบาอาจารย์บอกตะกี้ศรัทธาจะไปเกียรติเนอะว่ามาบ่มีไผ่ต้อนรับบ่มีไผ่ดูแลจะเอาของขึ้นมาก็ยากแต่ว่าอดเอากรรมเนอะมาแจงตีกองอำนวยการนี่เดี๋ยวจะประกาศให้ครูบาอาจารย์เปิ่นเอากว้านลงไปฮับวันนี้เขานำโภชนาอาหารขึ้นมาเป็นชุดเนอะศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอีปอยอีแม่ก็เข้ามาขึ้นมากันแน่นขนาดนะตอนนี้ไผ่เข้ามาบอกมีแมทกำเตือนหรือว่าแมทมันเปียไปหายใจบ่ออกมาเอาแมทเนอะเอามาหน้ากากอนามัยที่บนนี่ได้เจ้าสาธุนะเจ้าเขียนมาเลยปีครูเขียนมาเลยขอซองนะปีครูจะให้ประกาศอย่างปีครูเขียนมาครับเศร้าสาธุอีแม่ตุลุงอย่างก็ตุลุงสนันตุลุงยองเนอะดารานาใหม่เจ้าตุลุงสนันเนอะตุลุงงานตุลุงยองสวะไหมตะกี้นี่อยู่ทั้งพุทธตุลุงศรัทธามารอปบที่นี่เนอะตุลุงเปิ่นติดนี่ตุลุงอย่างบอกว่าเปิ่นว่าจะปะตุลุงสกรรมฮันมาฮันละตุลุงยองตุลุงนันเฮาโยมเปิ่นสั่งอย่างไว้ เอาอย่างฝากกันไว้เนอะอีแม่อีปอตั้งหลายจะปูจาเฟื่องฟ้า3 ต้นร้อยเพื่อเป็นพุทธปูจา
ปิ่นจัดตานเป็นผ้าป่าวันที่14กุมภาแต่วันนี้เขามาแล้วเขาจะลวดตานเปิ่นเหียมาเอาซองไปเขียนเหียเนอะโอ้อีเมลตังหมดแล้วนะบัดถึง100นะท่านก็บอกเป็นหยังเป็น10เป็น20ก็หอมมาเถอะครูบาอาจารย์เปิ่นจะไปรวมกัน แล้วก็ซื้อมาเป็นชุดจะเอามาปลูกสองฝั่งข้างตังที่หันฟังจึงหึ่งในต่อไปจะเป็นดอกเฟื่องฟ้าเต็มไปหมดเนอะศรัทธาแจ้งฮือทราบตามนี้ที่จะปูจาเหรียญบรรจุเป็นหัวใจพระเจ้ามาที่ข้างพระธาตุ42เมืองนี่เลยมีเหรียญอยู่3สลุงอีปอยอีแม่ปูจาเอา3เหรียญ20 บาทเนอะ3เหรียญ20 บาทเจ้าทำความเข้าใจศรัทธาญาติโยมเนอะวันนี้นะเขียนเอาตานตินิเจ้าศรัทธาที่เอาที่ขึ้นมาที่นี่เนอะตอนนี้ยังบ่มีโฮงตานเตื้อตอนนี้ยังบ่มีโฮงทานเตื้อทุกอย่างที่เอาเข้าวน้ำโภชนาอาหารมาเหรียญอยู่ปุ่นเนอะเอาเข้าวน้ำโภชนาอาหารมาเปิ้นจะเอาไปรวมกันก่อนแล้วพระสงฆ์เปิ้นจะอุปโลกตอนที่ฉันพระสงฆ์ก่อนจะฉันเปิ้นจะอุปโลกพออุปโลกเสร็จเรียบร้อยครูบาอาจารย์พระเถระพระมหาเถระเนาะเปิ้นได้ฉันเรียบร้อยแล้วก็จะมอบให้ตังศรัทธาญาติโยมเอาไปเป็นอาหารกลางวันเนาะตรงเนี้ยอีแม่เขียนแล้วก็เจ้าอีแม่เขียนแล้วเอาไว้นี่เจ้าเอามาเขียนให้เอาจะประกาศที่นี่ครูบาอาจารย์ตั้งบนถ้าพร้อมแล้วก็แจ้งมาตั้งรุ่มได้นะครับเนอะปูจ๋าแล้วอีแม่เอาไปใส่ในโอ่งฮั่นที่เปิ่นล้อกันอยู่ฮั่นได้ไหมเจ้าสาธุสนามถวายการน้ำกาไฟแต่ละตนแต่ละองค์อีแม่หูจักไผ่พ่องอีแม่แล้วพอเดี๋ยวเปิ่นก็มา เดี๋ยวถ้าเอาฝากเขามันจะยุ่งอีแม่เดี๋ยวอันอีแม่พอเนอะทัดตุลุงร้อยหลวงปู่มาอีแม่ก็ให้หลวงปู่โอ้ปูจ้าใส่ฮั่นแหละโอ้ผมขอปูจ้าเรียนหลวงปู่ทวดกะหลวงปู่ทวดนี่ไงโอ้ศรัทธาญาติโยมมีน้อยเดียวเนอะครูบาอาจารย์เปิ้นเอาหลวงปู่ทวดมาคือปูจ้าเอาตัวใดดีตุลุง99หรอเอา99ศรัทธาไผ่จะมาปูจาเอาทีนี้จะได้ระบุอีแม่เอาเหรียญละเดี๋ยวก็มาเอาเนอะ99เอาสตังค์จอมในนี้และอีแม่เอาเหรียญไปเอาใส่เอาบรรจุก็ได้หรือว่าจะขอปูจาไปที่บ้านก็ได้เนอะโอ้สาธุเจริญสุขเจริญธรรมเนอะดอกเฟื่องฟ้าอยู่เนี่ยอยู่หิมนี่แต่อีแม่เขียนในซองคือเขามาเอามาเดี๋ยวเอามาวางนี่เดี๋ยวเขาจะประกาศให้เนอะตอนนี้สาธุอีแม่สาธุเอาซองไปเนอะเจ้าเดี๋ยวตุจะประกาศให้อีแม่ตุจะประกาศให้อีแม่เฟื่องฟ้าเฟื่องฟ้ามาเอาวางนี้เดี๋ยวเขาจะประกาศให้เนอะคนมันนักเนอะศรัทธาพี่น้องพระอาจารย์ของเขาเนาะอันนี้แม่นมดนะโอเคเอาจะใส่นี่ไปก่อนบับเบิ้ลก่อนประกาศเนอะอีแม่เนอะนะเดี๋ยวมันจะสูญกันนะอีแม่จ้าสาธุขอบคุณอีแม่สาธุจังไหนอีแม่จังไหนบ้านห้องตะกี้น่ะสาธุเป็นการน้ำกาไฟหลวงปู่ทวดนะใส่นี่อีปอยิบเหรียญไปยิบเหรียญไปเนอะโอเคมา2 คนเอาเฮ้ยเนี่ยถวายนี่เนาะโอเคอนุโมทนาเจาะใส่หัวเนอะปอเนอะได้บุญละทำบุญอย่างเจ้าแม่บอกเนาะเอาพระ42เมืองเนี่ยมาเขาจะอ่านให้ก่อนเจ้า42เมืองนี่แม่ร่วมบุญพระ42เมืองแม่เพนวงตุ้ยเนอะบ้านเลขที่18หมู่2บ้านโพทองโพทองเจริญก็อีแม่จังหวัดอย่างเชียงใหม่100 บาทสาธุอนุโมทนาบุญเนอะเหรียญอย่างใส่ปุ้นอีปอข้างหันเนอะข้างหันเจ้าปออันนี้จะเรียกอะไรการเทศการเทศเนี่ยเปิ้นว่าปูจ้ากันเดี๋ยวเจ้าญาติโยมเปิ้นบอกว่าการเทศอยู่ตัดใดจะปูจ้ากันเทศเนอะมีเจ้าอีแบ่เจ้า
เจ้าเดี๋ยวแม่จะเดี๋ยวเขาจะอ่านแล้วจะเอาใส่ให้อีแม่ศรัทธาญาติโยมเนอะจะปูจากันเทศปูจาเสียงปูจาปุญญาปารมีกับหลวงปู่พระครูสุจิตานุรักษ์ดอกเตอรหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอฝางวันนี้หันตัวเป็นหันตัวจริงๆ แล้วก็เตือทำน้ำมนต์ก็หลวงปู่ตึงวันนี้ได้หันตัวจริงแล้วปูจากันเทศเนอะปอาจารย์ปน้อยปนานที่เปิ่นนั้นกำพานไปพานสีขาววิหันพอเปิ่นจะเดินไปเนอะถ้าเปิ่นเดินไปบัดหุงกวักอีแม่กวักเลยเนอะถ้าไผ่มีไผ่ฉายซองเลย มาหาแม่ตั้งเพะมาหาแม่ตั้งเพะเนอะครูบาอาจารย์หลวงปู่อยู่ตั้งบนพุ่นนะโอ้ศรัทธาพี่น้องเป็นจตานาบุญจะได้ฟังหลวงปู่เทศเนอะอีแม่เอามาฝากนี่เนอะอย่างก็แม่ดอกเฟื่องฟ้าแม่วางนี้เดี๋ยวจะประกาศให้อีแม่เจ้าอีแม่อันนั้นไม่ยังโอ้แม่ของลงทานล่ะเอาถวายแล้วเนาะแม่เนาะเอาใส่ได้นะโอเคใส่ได้โอ้เดี๋ยวอ่านกันสาธุเนอะถ้าครูบาอาจารย์ตั้งบนพร้อมแล้วก็เอิญเลยเนอะพร้อมแล้วเนาะพร้อมแล้วอาจจะมอบเสียงนี้ไปตั้งบนเนอะถวายความเคารพกับท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมได้เมตตาจัดอันตั้งบนได้เลยครับ10 ต้นแหละแม่ล่ะบัดเดี๋ยวนี้อีแม่จอมเป็นสตังค์เท่าใดต้น80นะโอ้ดีละถูกต้องได้เลย800บัดเดี๋ยวแม่จะได้ต้นเพิ่มแฮมเจ้าอีแม่สาธุโอ้แม่จิรพันธ์เจริญพรอีแม่โอ้เจริญพรวันนี้มาชุดใหม่กูเตือนขาดีแม่กับชุดขาวโล1 2ขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าตั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์ทุกรูปปกห่มรักษาปออกไม่ออกศรัทธาปออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญเท่าแก่น้อยใจยิงตั้งหลายทุกท่านสวัสดีพี่น้องศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตอนนี้เวลา10 โมงเป็นเวลาที่เฮาทั้งหลายจะได้อาบน้ำฟังธรรมที่หอมก็หอมไปที่ตาลก็ตาลไปที่ฟังธรรมก็ฟังไปพอแล้วมันม่วนตาม่วนใจอากาศดังนอกก็เย็นตึงกายเย็นตึงใจก่อนที่เราจะได้ถวายเพลก่อนที่เราจะได้กินข้าวตอนเป็นอาหารกายเราก็มาเอาอาหารใจเหี่ยวก่อนเอาอาหารใจวันนี้จะได้ฟังธรรมได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางจะได้เทศธรรมคือเฮาทั้งหลายได้ฟังซึ่งตามตารางแล้วจะเป็นท่านปลัดจำนันสุธีโลซึ่งตอนนี้ท่านปลัดจำนันก็กำลังสารวนอยู่เกี่ยวกับการจองเหรียญศรัทธาจะจองเหรียญพระ42 เมืองจองเหรียญแม่นางแก้วก็ไปจองทางซ้ายทางข้างศาลาที่ท่านปลัดจำนันตอนนี้เฮือญาติโยมอยู่ประจำที่เฮือนิ่มนิ่งเฮือสงบเพราะว่าเราจะได้ฟังธรรมแล้วเดียวแหมสักกรรมก็นิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติเลขานุการหลวงพ่อรองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่วัดพระสิงห์นิมนต์ท่านพระครูโสพลเป็นเจ้าปอนกรรมเอาตีหัวคันไดนี่เนาะครับเนาะเอาตั้งเก้าอี้ไว้ศรัทธาจะขึ้นมาตานก็เฮือตึกหัวคันไดนี่ก่อน
ช่วงประกอบศาสนพิธีให้มันสงบถ้าเราขึ้นมาตังบนเทศธรรมก็ดีเทศมันจะวุ่นวายรบกวนการฟังธรรมก็เป็นบาปเป็นกรรมที่เฮาหอมเฮาก็หอมอย่างสงบที่เฮาดาอาหารเพลก็ดาทำไปเอามือทำจะไปเอาปากทำถ้าเฮาเอาปากทำมันก็เดือดกวนทำถ้าเฮาตายไปก็จะไปเป็นนกจอกยึกยักอันนี้คือทำความเข้าใจเนอะญาติโยมเนอะเอาละเนอะจะฟังธรรมแล้วเนอะจะฟังธรรมแล้วเนอะสงบกันเนาะที่หอมก็หอมไปเอาก็อู้กันสุบสาบเอาจะไปเอิ้นเดือดดังว่าจะเป็นบาปเป็นกรรมการเดียวถ้าฟังธรรมแล้วก็อู้กันเต็มที่จะฮื้อเวลาถึง5 โมงถ้าบ่ไปก็จะเลี้ยงข้าวแรงแถม นะอาลาเนอร์ญาติโยมจะได้ฟังธรรมแล้วจะได้เจิญที่เปิ้นจะให้จะหอมก็หอมไปเดี๋ยวรอรายชื่อสักกำหนึ่งบัดนี้ก้าวกับผมขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสุจิตตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมได้เป็นตนเมตตาเทศนาธรรมคือกับศรัทธาญาติโยมในเวลานี้ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อได้ขึ้นธรรมาสน์ส่วนการจุดธูปเทียนนั่นจะเป็นคนที่อายุนักที่สุดที่มาวันนี้คนที่อายุน้อยที่มาวันนี้กุฏเตื้อก็มีพระสงฆ์จุดแต่วันนี้จะเจิญแม่อุ้ยที่อายุ90ขึ้นไปแล้วละอ่อนที่อายุน้อยไผ่อายุเท่าใดก็เดียวจะมีรายชื่อขึ้นมาเกี่ยมตัวกันหาที่นั่งเนื้อญาติโยมประเด็นนี้เก้าอี้โอ้แต่เจ้านี่เก้าอี้นี่ซ้อนเป็นชั้นประเดี๋ยวนี้เก้าอี้มิไหนเหรอหมดโบ เป็นว่าโอ้เปิ่นเอาไปนั่งกันที่ท่านอาจารย์สมานบอกให้ลูกหลานที่เปิ่นจดชื่อไผ่พ่องขึ้นมาเลยเอาขึ้นมาเลยคือถ้าเป็นแม่อุ้ยก็ฮือละอ่อนเฟือขึ้นมานะก็เดี๋ยวท่านพระครูเปิ่นจะแนะนำบอกท่านอาจารย์สมานเรียบร้อยแล้วก็เอารายชื่อมาเลยนะครับตั้งอกตั้งใจเนอะญาติโยมอยู่ตรงบนนี่อากาศเย็นดีสบายญาติโยมที่จะหอมก็ไปที่โต๊ะอำนวยการกองอำนวยการหลายท่านหันเปิ้นแปลงเกินเปิ้นเอาไปแย่หยังวันพุกเกินนั่นเปิ้นจะขึ้นแล้วก็บรรจุทีละองค์บรรจุที่ดอยตุงก่อนบรรจุดอยตุงแล้วก็ล่องใต้ไปทางเชียงใหม่แล้วก็ปิดที่ดอยสุเทพบรรจุแล้วก็ศาลาก็จะก่อปิดแล้วก็ละไว้3 เดือนมกรากุมภามีนาคือมันแห้งสนิทมันแตกตัดใดก็แก้ไขแล้วก็เปิ้นจึงจะทาสีประเดี๋ยวนี้ทาสีบ่ได้เตื้อเพราะก็หาฉาบแล้วเมื่อตะวาวันซืนนี่บ่ได้ก็เอาตากแดดไว้3 เดือน18 มีนาถึงจะยกชัดแล้วก็อบรมสมโภชพุทธาภิเษกพร้อมกับพุทธาภิเษกเหรียญพระเจ้า42 เมืองพุทธาภิเษกเหรียญพระแม่นางแก้วพร้อมกันนะอันนี้แจ้งให้ทราบอันนี้มนต์เลยครับท่านอาจารย์สมานเอาเต้าที่มีครับนิมนต์ครับเอาเต้าที่มีกระเดวเนอร์จะได้เจิญแม่อุ้ยกับ
หลานมาจุดเตียนอันนี้2 วัยให้เมินเขาจะได้จำเราอ่อนน้อยจะได้จำว่ากึดใจฮอดไปโดยนางแก้วตัวอุ้ยมอนเปิ้นเจิญไปจุดเตียนเมื่ออันอายุเท่าใด5 ขวบ แล้วเบอร์เดอนี่เหรอ90 ปลายนี่แต่กี้ไปไม่อุ้ยนั่นก็80 ปลาย90 ปลายขึ้นมาตั้งเมื่อเป็นสาวแล้วมาตั้งเมื่อเป็นสาวแล้วมาด้วยไผมาโดยอุ้ยมอนตอนนั้นอุ้ยมอนอายุเท่าใด80 ปลายแล้วเบอร์เดออุ้ยมอนไม่ไหนไปขายทานบุญแล้ว ก้าทานบุญแล้วเปิ้นก็ปีกมาเป็นลานแหมกำวะปีกมาก็มาเป็นลานแหมกำเพราะอันเนี้ยอุ้ยมอนเขานี่เดนี่อีวะเป็นว่าเวียนกันมาอย่างนั้นอันนั้นนอสถานนอฟังธรรมเนอะสักก่อนเพลก็พอดีก็ได้สอบถามหลวงพ่อฟังไปที่ไหนก็ฟังไปไหนเก่าฉันเพลแล้วถึงจะเดินทางจับพอดีวันนี้จะได้ฉันชาเมียง ชาเมียงเมืองปานแล้วก็ยำไข่แจ้ช้อนดกเอาวันนี้จะทาเปิ่นเอาอาหารมาหลายอย่างอื่นๆตัวเนอะอย่างอื่นตัวมาได้กล่าวถึงก็ขออภัยเฉพาะที่เปิ่นเอามาบอกมาอาตมาหลายอย่างดกญาติโยมของกินเลี้ยงกันหลังจากที่ฟังธรรมแล้วก็เขาจะกล่าวคำถวายพระทหารการถวายพระทหารหลายท่านว่าจะได้เปิ้นอย่างบะตั้งโต๊ะตั้งอย่างถ้วยจ้อนมีไหนแล้วทุกเจ้าจะฉันอย่างใดการเดียวกล่าวทำถวายแล้วทุกเจ้าเพื่อนก็จะออกจากตูบจากเต้นมาเอาบาตรคนแก่นแล้วเปิ้นจะเข้าแถวตนได้เปิงใจกินอย่างก็เก็บใส่บาตรตัวเก่าแล้วก็ไปกินปุ่นติดตูบติดเต้นปุ่นกินแล้วก็ล้างคนเดียว อันนี้ที่เหลือก็เป็นเหืองศรัทธาก็เดียวจะอุปโลกมาเป็นบาปเป็นกรรมเป็นส่วนไปถึงพระสงฆ์ถึงเนนถึงศรัทธาถึงมดถึงแมงตัวใหญ่ตัวน้อยได้กินได้เกี้ยวมาเป็นบาปเป็นกรรมอนุญาตแล้วที่ลงไฟควันจุ้งนะอีแม่อันนั้นเป็นโรงเตรียมเคยพอหนังจีนก็จอมยุทธจังไปปะกันท่านนะ นักท่องยุทธภพนี่จังไปปะกันท่านเจ้ามาก็อยู่กันท่านค่ำมาก็อยู่กันท่านไผเป็นจอมยุทธก็ตู้เจ้าเนี่ยกองทัพตู้เจ้านี่เป็นแม่ทัพหน้าศรัทธาเป็นกองหนุนตู้เจ้าเพิ่นก็ไปนั่งตกวงกันที่หม้อต้มยานี่หิ่งไฟตัวธรรมะกันตัวเมื่อก่อนผมก็มาแปลงนี่ตัวเมื่อก่อนตุปี้อายุเท่าใดผมเป็นเน้นน้อยเป็นกันอยู่หั่นแล้วก็อันนั้นเป็นของตู้ลุงเล็กเนอะอันนั้นเป็นบริการน้ำต้มยาฟรีแล้วก็มีนมมีส้มเมืองฝางนะมีขนมปังอันนั้นแจกคือฟรีเนอะก็เดี๋ยวกินเข้าแล้วก็เอาไปเลยเอาไปให้ลูกให้หลานเอาให้ตัวเก่ากินอิ่มก่อนห้ามเอาไปนักกว่า2 ถุง ติ้วไปเกิน2 ถุงนี่มันจะกินนะให้กินอิ่มที่นี่ก่อนนะเสร็จแล้วก็เอาไปแจกมดนั่นนะเปิ้นเอามาตานแต่ว่าวันศุกร์นี้ท่านสมานเรียบร้อยละนิมนต์ครับขออาตมาขั้นรายการรอจื่อศรัทธาแม่จะตานที่ท่านพระครูโสพลปริยัติต่อไปช่วงนี้ก็เริ่มจะนิ่งละภายจะห้อมกันเทศจะเดียวจะมีเนนเอาพานเอาขันไปเกาะนิมนต์เนนวัดพระสิงห์เอาพานเอาขันไปเลย
เอาพานเอาขันไปเอาไผ่จะห้อมกันเทศก็ณเวลานี้เลยเนอะเดี๋ยวจะจุดเตียนแล้วเนนเอาพานเอาขันไปศรัทธาห้อมกันเทศหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อได้เดินทางมาแสดงธรรมให้เราฟังนิมนต์ลูกเนนนิมนต์เนนเอาพานเอาขันไปนิมนต์เลยศรัทธาที่เนนที่ตุ้มฟ้าผ้าเหลืองๆนี่เด้อเอาไปสัก2-3 พานคนเดียวนิ่มแปะเอาพานเอาอย่างไปเอามาพ่อหลวงกำนันเขาเด้อวันนี้ตำบลเวียงกะหลงเนาะแต่ว่าแม่ขจารวันก่อนป่างิ้วพ่อหลวงกำนันเขาเปิ้นมาร่วมก็อัตตาหิอัตโนนาโถเนอะงานนี้นะเก้าอี้เป็นของราษฎรเสือศาสตร์เป็นของราชการวันนี้นะกุดเตือนนี่เขาไปเขานั่งเก้าอี้วันนี้เขาสละให้พี่น้องประชาชนเนาะญาติโยมจะห้อมกันเทศก็ที่ป้อสะอิงกับตินเนนตามเจตนานะแม่อุ้ยก็ห้อมไปเดี๋ยวรอรายชื่อสักก10:15ก็พอดีเอาฉันเพลกัน11:00เกิงโยมที่เป็นผู้ดูแลภัตตาหารช่วงที่ถวายทานแล้วก็จัดขึ้นมาบนศาลานี่1 ชุดเด้อเพราะว่าพระอาคันตุกะเปิ้นบ่ได้เอาบาตรมาอย่างหลวงพ่อหลวงพ่อเมืองฟางหลวงลุงหลวงพ่อบางตนเปิ้นเป็นพระอาคันตุกะเปิ้นบ่ได้เอาบาตรมาก็คือศรัทธาเฮาเกียมไว้สัก2 วงเอามาบนที่ศาลานี่เดี๋ยวจะนิมนต์เปิ้นฉันที่บนศาลาน้อซ้อหาที่นั่งเด้อโอ้ม่วนอกม่วนใจแต่ละวันมาเดือนนี้หนาใจจะง่อมนะตั้งแต่วันวันพุธวันที่12วันที่13นี่จะง่อมแต่เนอะจะกึดถึงบรรยากาศวันนี้วันพุธโอ้ยจะดักปิ้งนะอีแม่อีป่อศรัทธาบางคนเตียวไปตั้งปุ้นหันไผ่มันเอาเต็นท์มาเลี้ยงกันอย่างนี้เนี่ยอันนั้นครูบาสังฆะทั้งหลายเปิ้นนอนข้างถนนบางตนก็นอนในป่าปุ้นเข้าไปในป่าปุ้นบางตนก็นอนข้างถนนถ้านอนหายนี่คือกิ้งลงปุ้นนะตนได้ขี้กังตนได้นอนหายหน้าบุญท่านพระครูชลทานเปิ้นคัดราชวัตรไว้ฮะถ้าตนได้นอนหายกิ้งปุ้นลงปุ้นถนนปุ้นนะแล้วก็เมื่อคืนก็นึกว่าจะได้รับสงบแม่นึกว่าโอ้เอากลางป่านี่มันจะเงียบไกลเนี่ยเป็นว่ารถขนส่งรถใหญ่รถ18 ล้อเขาเดินทางเมื่อคืนแม่เฮ้ยเมื่อวานนี่มันถนนมันฮ้อนบางกันนี่ก็เดินทางข้ามต่างจังหวัดไปพะเยาก็เดินทางเที่ยงคืนกันใดกายมาห้องตัวเจ้าลูกห้องลูกจะได้มันกดแต่น่ะบอกกองกายมานี่ปั๊มสะดุ้งตื่นมาละก็เดี๋ยวจะงอรับไปฮะมะแหมสกรรม18 ล้อมาแหมปั๊มตื่นฮะมะป้าปฏิบัติความเพียรขนาดนะเมื่อวันก็นึกว่าจะสงบกำลังจะพัก3-4 โมงศรัทธามีแล้วลูกเดี๋ยวนี้แม่งายนี่นัก3 โมงนี่มีละเหลือก็ตู้เจ้าเฮากำลังจะไหว้พระไหว้อย่างบิ๊กไบค์มาหามะมาโอ้ยอันลำเหรอปฏิบัติความเพียรขนาดนะเอาแล้วเนาะญาติโยมเนอะอย่าฟังธรรมแล้วเนอะฟังธรรมเนอะอาละบัดนี้ได้รายชื่อของผู้ที่จะจุดธูปเทียนเป็นว่าคนที่อายุนักอายุ94นะ
เจิญแม่อุ้ยยวงมีเงินนี่แสดงว่าบ่ตุกอ่ะนะมาวันนี้ต้องมีเงินเนาะ นามสกุลมีเงินอยู่บ้านแม่ขจารอายุ94ขอคนหนุ่มเป้าเฟือประคับประคองโอ้เตียวข้องอันนี้เป็นตัวแทนหมู่เฮาทั้งหลายได้จุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยแม่อุ้ยยวงมีเงินนี่อยู่บ้านแม่ขจารยืนขึ้นเลยแม่ครูบาแนะนำเบิ่นตีหน้าโต๊ะหมู่ตีแต่นยืนขึ้นเนออายุ94 ปีเจิญทุกท่านได้ประนมมือเนอเราจะได้ไหว้พระหับศีลอาบน้ำฟังธรรมทุกท่านตั้งอกตั้งใจสงบนะที่ทำงานก็ทำไปที่หอมก็หอมไปนะแม่อุ้ยยวงมีเงินอายุท่านได้94 ปีวันนี้ได้มาจุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยที่หน้าพระประธานพระศรีสองเมืองกะแต่กี้หันตุลงดอยมาปุ้นนิมนต์ครับ หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินแล้วก็ครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัตินะครับถ้าว่าบัติดธุระจังใดก็นิมนต์ขึ้นมาบนศาลานี้นะครับได้นั่งฟังธรรมแล้วก็ถ้าฟังธรรมจบก็นิมนต์เอาบาตรมานะครับบางรูปก็เป็นเจ้าหน้าที่บางรูปก็เป็นวิศวกรมาเข้ากรรมไม่ใช่มาได้เนี่ยแม่เป็นศาลาด้วยแปลงหั่นแปลงนี่เนาะแม่เปิ้นกำลังจุดธูปเทียนปูจาพระรัตนตรัยต่อไปเจิญแม่อุ้ยอย่างแม่อุ้ยเป่งก็ว่าแม่อุ้ยป้องนามสกุลชัยวงศ์อยู่บ้านป่าไม้แดงอายุ88 ปีแม่อุ้ยป้องแม่อุ้ยจันป้องนั่นแม่อุ้ยจันป้องมาเลยได้มาจุดเตียนฝั่งตั้งเหนือที่หูปถ่ายของพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็หูปของพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมแม่กลับไปนั่งที่เดิมได้เถอะเนอะอุ้ยยวงเป็นไอ้นั่นมากำไม่อุ้ยกำที่ยืนปากประตูฮะคนเท่าลงคันใดน่ะสัมผัสที่6ออกไปหน้าเลยกันนั่นหน่วยบริการจิตอาสานะละขอบคุณมากอันนี้แม่อุ้ยจันป้องเนอะนามสกุลชัยวงศ์อายุ88 ปีอยู่บ้านป่าไม้แดงจุดธูปที่หูปของหลวงปู่ทั้งสองต่อไปจะได้มาจุดธูปเพิกตั้งใต้ที่หูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลเจิญป้อน้อยผลนามสกุลมักได้อายุ80 ปีอยู่บ้านแจ่ซ้อนลำปางเป็นตัวแทนของพี่น้องทั้งหลายทุกคนจุดธูปจุดเทียนที่หูปถ่ายของพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลป้อน้อยผลป้อน้อยผลนามสกุลมักได้พี่น้องแจ่ซ้อนป้อน้อยเพิ่นว่านามสกุลมักได้เปลี่ยนเป็นมักไหมก็เดี๋ยวจะได้มาไหว้พระหับศีลนี่เนอะมาต้องลงไปเนอะป้าน้อยมานั่งใกล้ตมา
ปอน้อยผลนี่ก็เดียวเพื่อนจะเป็นเปิ้นว่าน้อยบดีเป็นผู้จานนี่ก็นานบดีเป็นจังซอแต่ปอน้อยผลจะได้นำไหว้พระ ได้อยู่เนาะเอาต่อไปอันนี้จะเป็นแหมวัยหนึ่งแล้วเนอะจนเด็กชายชวนากรอินแก้วอันนี้อยู่อำเภอฝางปุ่นนี่โอ้จับพอดีประเกณฑ์ขันศีลประเกณฑ์ขันศีลที่หลวงพ่อองค์เตศประเกณฑ์ขันศีลที่ตุลุงนี่กราบก่อน3 ครั้งเรียบร้อยแล้วต่างลูกหลานตลอดจนถึงป้าอุ้ยแม่มอนได้จุดธูปจุดเทียนแล้วก็ประเคนขันศีลต่อไปก็จะได้เจิญป้าน้อยผลนะได้นำไหว้พระและอาราธนาศีลศรัทธาว่าโดยกันเนอไหว้พระหับศีลแล้วก็จะได้ฟังธรรมเนอณบัดนี้ ไหว้พระเด้อครับเด้อมาคุยกับไม้กับเตียนเด้ออะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนัมมัสสามิสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมายังวันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตุติยมปีมายังวันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตาติยมปีมายังวันเตติสาลาเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังกัจฉามิ พุทธังสรณังกัสสา ธัม มิ มังสรณังกัจฉามิ ธัมมังสรณังกัสสามิ สังฆังสรณังกัจฉามิ สังฆังสรณังกัสสามิ ตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีพุทธังสรณังกัสสามิ ตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีธัมมังสรณังกัสสามิ ตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตุติยัมปีสังฆังสรณังกัสสามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีพุทธังสรณังกัสสา ต มิ ติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีธัมมังสรณังกัสสา ต มิ ติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตติยัมปีสังฆังสรณังกัสสา ติ มิ สรณะขมนังนิธิ
ตัง อามะพันเต ปานาติปาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาทิปาตะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อ มิ ตินนาตานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อะทินนาธนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิสสาจลาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมลยะมัจจะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุลาเมลยะมัสสปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยา อิ มิ มานิปัญจสิกขาปตานิสีเลนะสุขติงยันติ สาธุ สีเลนะโภกสัมปทา สาธุ สีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุ ทุกท่านได้ไหว้พระสมทานศีลเรียบร้อยแล้ว ต่อไปนี้จะได้อาบน้ำฟังธรรม โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดม แสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจ สว่างตาโดยแสงไฟ สว่างใจโดยแสงธรรม ตามกุเตื้อคนจุดเตียนส่องธรรมนี่บ่เป็นนายอำเภอก็เป็นสสบ่เป็นสสก็เป็นรัฐมนตรีหรือบางอันก็เป็นกำนันผู้ใหญ่บ้าน แต่ว่างานม่อนพระศรีสองเมืองนี้จะได้เจิญเด็กหญิงเมริสาลิขิตตระกูลรุ่งมาจากอำเภอสารปี ได้ขึ้นจุดเตียนส่องธรรมขอเจริญปอนอันนี้ก็หลายวัยแต่กี้ละอ่อนปอจายตอนนี้ก็เป็นละอ่อนไม่ยิงได้จุดเตียนส่องธรรมแถมสองคนก็เกียมเนอะหลังจากที่หลวงพ่อได้เทศแล้วก็จะมีละอ่อนขึ้นมาเกณฑ์กันเทศได้จุดเตียนส่องธรรมเรียบร้อยแล้วก็ต่อไปก็ปอนน้อยผลจะได้อาราธนาธรรมได้ก่อนนิมนต์ตุลุงก็ปอนน้อยบอกว่าโอ้ถ้าได้เป๊กสักวาษานี่จะอาราธนาได้อยู่หรือบางอันก็เป๊กสัก7 วันก็ไปเป็นยังนิมนต์หลวงพ่อพระครูปฏิภาณธรรมทินเจ้าวาดวัดพระธาตุม่อนจอมพ่อเป็นผู้อาราธนาธรรมญาติโยมที่ฟังรายการว่ามีไหนตุลุงดอยก็ตนที่จะอาราธนาธรรมเนี่ยเด้อครับขอกราบนิมนต์ครับ กูเตือฟังกับปืนอาราธนาเฮาอ่ะจะจ้างมาจ้างหู้เด้อพรหมาจะโลกาธิปติสัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจตาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมัง
ปัจจังอาราธนังกะโลมา นะโมตัสสะภะคะวันโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเอวะเมสุนตังเอกังสะมัญญังภะคะวาสาวัตถิยังวิหารันติเจตวันเดอนันทะเป็นเดกัสสะอาราเมอาทาโคสาวัตถิยังวาสิโนมนุสาสกคามิโนโหตุสาทโวดูลาสปุริสะตั้งหลายตั้งเด็กและยิ่งใจหนุ่มเท่าตั้งมูลาศรัทธาเก้าเงาจุจริงคนใดปากันมาปั๊มเป็นการกุศลพรั่งพร้อมได้ปากันมากราบนอบน้อมและสรรเสริญได้ปากันมาฟังพระรัสธรรมาดวงผาเสดเพื่อบังเกิดสติและปัญญาจุงเอาสายศรัทธานั่นแหละนะมาเป็นที่จังมาเป็นที่ตั้งแห่งฐานรองดุดดังขันตองใบใหญ่มารองรับใส่บุพาต่างดวงมาลาดวงดอกไม้ย่อเยินไว้กราบปู่จาเอาสัญญานั่นแหละนะมาจำจอดเงียงหูรู้รอดสำเนียงบ่ใจว่ามาฟังเสียงนี่แหละเอามวนฟังเอาล้วนแก่นสารแป่งใจเจยบานต่อตั้งบ่ได้ปาดปังไปในตัดห่วงใยเป็นวางเอาใจห่างการงานการลูกการหลานการอันอื่นเอามาเก็บกันไว้ก่อนมายังผ่อนตั้งในอาหารตั้งใจเตื่อมแทงคือการมารู้แจ้งตั้งศาสนาอันว่าอาหารตั้งนอกนั้นแหละนะก็ซ้อหากันมาเมินการจำเริญศีลธรรมพระเจ้าก็คือห่อเขากินและเตี้ยวต่างเมื่อชีวิตเราได้วายวางปงขาดมรณะตายไปคุณงามความดีตั้งหลายนี่แหละน่าจักได้มาเป็นพระไทยเขาห่อเป็นเสบียงตานเตียวต่อไปแดนสวรรค์ซึ่งเป็นแดนสุขสันต์ลำยิงคือว่าแดนเมืองแก้วเมงมหาเดลปานพุทโธโลกะนาโถพระพุทโธตนผ่านเผาตนเป็นคู่เก้าแห่งพุทธศาสนาพระมีเมตตาเทศนาภายโพธิเบื้องเกิดสุขประโยชน์แก่สัตว์โลกทั้งหลายดังเราจักได้บรรยายไปตั้งหน้าจุงเอาการมาโอดถ่อมทาและดาฟังพุทธวจนังพระพุทธังหากกล่าวไว้ว่าเกิดมาในโลกลุ่มไตมาเป็นทุกข์มากนำนาทุกอริยสัจจะเกิดทุกธรรมดาติดต่อทุกเกิดก่อด้วยกันมาจาติปิทุกขาทุกประติสนที่มาบังเกิดก่อกำเนิดเป็นคนยาราปีทุกขาทุกเววนเมื่อแก่เมื่อเฒ่าแม้นว่าลูกนั่งตั้งเต้าก็มาอิดอ่อนและโรยแรงพญาที่ปีทุกขาทุกประญาติมาเฟื่อแฝงได้มาเจ็บป่วยไข้มรณะปีทุกขาทุกเมื่อไกลมิ่งโมยมรณะอันนี้แหละเกิดทุก
สภาวะขันธธาตุภัยก็บ่ลวงโพ้นอำนาจของมันเป็นทุกข์มาเกาะวันจ่องหอย เป็นทุกข์สืบถอยตัวกันมาพระพุทธาตนองค์อาจ ว่าเบอมีความประมาทลาสาจงมาคิดพิจารณาที่ทวน ก็จะขานล้วนว่าเป็นกองทุกข์และตั้งมวลแต่และนาบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาทั้งสองจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายพี่น้องวงวาดญาติมิตรสัมพันธวงศาอุปาสกอุบาสิกาได้จัดแจงแต่งพร้อม น้อมนำมายังทุกพระบุภาราชาดวงดอกตั้งเข้าตอกดอกไม้จัตุปัจจัยมารวม บรรจุพระบรมสารีริกธาตุสองเมืองที่ตั้งอยู่บนดอยนางแก้วสีสองเมืองที่นี้ไปในมามีท่านหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยเป็นต้นเป็นประธานทัดมาหมายมีท่านพระครูโสพลท่านเลขาเจ้ารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ทัดนั้นมาหมายมีท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอาจารย์บรรยงพร้อมโดยตุเจ้าพระสงฆ์องค์เนรศรัทธาสันติบาลตันเท่าตึงดุมเท่าใจยิงได้ปากันมาปั๊มเป่งปารมียังเข้ากำรุกขมูลยังพระธาตุสอซึ่งสีสองเมืองตีนี้ได้ร่วมกับศรัทธาพี่น้องวงวานตังวัดโตกขอกไตหนเนือทั้งสองจังหวัดเชียงใหม่จังหวัดเชียงรายจังหวัดลำปางและไกลจังหวัดหลายจังหวัดได้มารวมประกอบศีลตานะปรมีสร้างบุญกุศลรวมกันสร้างชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ถือการกุ้งรุ่งเรืองยังบวรพระพุทธศาสนาขอศรัทธาและมลศรัทธาผู้ข้าทั้งหลายจุงเจริญไปโยยอายุปีอายุเดือนอายุวันอายุยามไปใจได้อยู่คำจูยังวรพุทธศาสนาขององค์สลีพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปเสียงจิราการอันยืนยาวนานนั่นจุงจักมีแด่จิมเตอขอกราบถวายความเคารพหลวงพ่อท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินหลวงปู่ดอยหลวงพ่อท่านพระครูโสพลปริยัติท่านเลขารองเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่แล้วก็ท่านอาครูอภิวัตวัฒนวิกรมแล้วก็ท่านอาจารย์พระครูวรธรรมนิติคุณเจ้าคณะอำเภอธรรมยุทธเวียงป่าเป้าพร้อมด้วยญาติโยมวัดหนองราชได้มาทำบุญสร้างพระธาตุสี่สองเมืองและวิหารจำนวนเงินอยู่ 4,600 บาทโมทนาสาธุเนอญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวันประวัติศาสตร์วันหนึ่งที่เฮาเจ้าเชียงใหม่เจ้าเชียงรายลำปาง3 อำเภอพี่น้องอยู่ใกล้เคียงชิดกันเนี่ยได้มาร่วมประกอบพิธีอันสำคัญตั้งแต่วันที่8เป็นต้นมาวันนี้เป็นวันรองสุดท้ายคึกคืนกว่าหลวงพ่อมีโอกาสลูกเมืองฝางมาร่วมออกตั้งแต่ตี 5 พอมาถึงปุ๊บญาติโยมจะถามว่าได้บอกกอกมาก่อบอกกอกมาได้สัก30 แก่นมีบนเนอะอย่างเดียวโชคดีก็จะได้คนแก่นเพราะนั้นก็ได้นำปฏิทินล้านนาพื้นเมืองเป็นหูปพระเจ้าใหญ่เมืองฝางกับหูปหลวงพ่อติดท่านเอามาถวายทุเจ้าประสงค์ที่จะได้ออกกำในวันพรุ่งนี้พร้อมด้วยศรัทธาญาติโยม
หลวงพ่อนั่งในศาลานี้มองไปทางทิศที่ตั้งประดิษฐานของพระธาตุสองพี่น้องพระธาตุสองพี่น้องนั้นตั้งเหนือมีสององค์ก็คือพระธาตุดอยตุงเปิ้นเป็นพระธาตุแฝดพระธาตุแฝดไปทางทิศตะวันตกนี่ก็พระธาตุที่เฮาได้กราบไหว้สักการะบูชาคือพระธาตุดอยสุเทพวรมหาวิหารเป็นปูชนียสถานอันสำคัญของล้านนาเฮาถ้าไปมาเชียงใหม่มาตังล้านนาถ้าบ่ได้ขึ้นดอยสุเทพก็แสดงว่าบ่ได้มาถึงยังล้านนาเชียงใหม่พี่น้องศรัทธาญาติโยมการสร้างพระธาตุนั้นถือว่าเป็นความสำเร็จของชีวิตที่เฮาเจ้าพุทธทั้งหลายที่จะพึงกระทำเพราะว่าพระธาตุเป็นสัญลักษณ์แห่งความยั่งยืนอายุยืนศาสนามั่นคงเฮาได้ไปประเทศพม่าที่เมืองพุกามเป็นเมืองทะเลพระธาตุเจดีย์เต็มไปหมดเป็นปันดวงญาติโยมเป็นหมื่นดวงไอ้ตะนอกที่พุกามเนี่ยที่คติทางพม่าเวลากษัตริย์ไปยบทัพจับศึกที่ใดเนี่ยถ้าเพื่อนได้ชนะมาเนี่ยเพื่อนจะสร้างพระธาตุก่อนสร้างพระธาตุเจดีย์ถวายแด่องค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราว่าได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างได้ชนะทุกสิ่งทุกอย่างพระธาตุนั้นยอดเพื่อนจะจี้ขึ้นไปบนฟ้าญาติโยมคำว่าจี้ใจบนฟ้าก็จี้ขึ้นบนสวรรค์ทุกคนทุกท่านมาวันนี้ได้ขึ้นสวรรค์เหมือนกันหมดสวรรค์คืออย่างคือความสุขที่เราจะพึงได้รับทุกท่านทุกคนดีใจที่ดีใจได้ขึ้นสวรรค์เย็นใจได้ไปนิพพานฮ้อนใจตกมรณกญาติโยมสวรรค์อยู่ในอกนรกอยู่ในใจนิพพานบะไกอยู่ที่ใจเฮาเองญาติโยมบุกบันขึ้นมายังม่อนพระธาตุสี่สองเมืองที่นี่แม่อุ้ยอายุ94 ปีก็ยังพดมาถึงหลวงพ่อขึ้นมาตั้งเส้นตั้งจังหายเตียวขึ้นตะกี้เนี่ยห่อแห่เหมือนกันเด้อกันเดี๋ยวจะลงเส้นตั้งจังใบเส้นนั้นยาวน้อยแต่บัดเจริญเท่าใดก็มีเวลามาวันนี้ก็กำเดียวก็จะไปขึ้นเครื่องจะไปรดน้ำศพเจ้าประคุณสมเด็จพระมหาราชมังคลาจารย์วันพรุ่งนี้ที่วัดปากน้ำภาษีเจริญญาติโยมก็ได้มีโอกาสท่านอาจารย์พระครูอภิวัตรบอกว่าหลวงพ่อมาแล้วก็ถือโอกาสเทศให้สักน้อยหนึ่งถ้าบัดเทศมันหลวงพ่อจะส้มปากนะไอ้หลวงตกลงเนาะถ้าเอามาบัดได้กำไว้ที่จะส้มปากตุลุงดอยก็เหมือนกันตุลุงตุลุงป่นตุลุงลุ่มป่นตุลุงยองโอ้ถ้าไปไหนลุงป่อถ้าบัดได้กำไว้นี่มันส้มปากส้มปากได้กำเห็นน้อยจิ้มเห็นน้อยก็อิ่มอกอิ่มใจเนี่ยญาติโยมท่านสาธุชนพุทธศาสนาพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์บ่ได้ฝากศาสนาให้แก่พระภิกษุสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งบ่ได้ฝากศาสนาไว้ให้แก่พระสารีบุตรโมคคัลลานะซึ่งเป็นเอกอัครสาวกเบื้องซ้ายเบื้องขวาเมื่อพระอานนท์เข้าไปทูลถามว่าพระองค์จะศาสนาให้แก่พระสาวกรูปใดพระพุทธเจ้าตรัสตอบว่าฝากศาสนาไว้ให้พุทธบริษัทสี่คือภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาภิกษุก็คือตู้เจ้าพระสงฆ์ทั่วไปภิกษุมีที่บวชเป็นแม่หญิงที่เป็นตู้เจ้าตอนนี้ก็ร่อนร้อยน้อยไปบอกให้มีเท่าใดแต่มีสามเณรมาแทนมีอุบาสกมีอุบาสิกาญาติโยมมหันต์วันนี้ชื่นอกชื่นใจที่ศรัทธายังมีศรัทธาเหนียวแน่นมั่นคงโดยที่มีตู้เจ้าพระสงฆ์เป็นกำลังศรัทธาเป็นกองทัพหน้านี่สำคัญมากญาติโยมกองทัพหน้าเนี่ยจะได้ไปต่อสู้กับทุกสิ่งทุกอย่างทั้งที่เป็นกิเลสทั้งที่เป็นสิ่งทั้งหลายที่เป็นพวกเป็นมารเป็นอย่างต่างๆเมื่อกองทัพหน้าเดินแล้วญาติโยมเป็นกองทัพหลังก็ต้องเดินตามอย่างเราได้ประพฤติปฏิบัติกันเนี่ย
โดยอาศัยธรรมะนะญาติโยมนะโดยอาศัยธรรมะธรรมะมาจากที่ไหนธรรมะก็มาจากเสียงของครูบาอาจารย์พระเจ้าประสงค์ได้ประชาสัมพันธ์ได้เต้ทางวิทยุเป็นบางที่บางแห่งก็ออนไลน์กันไปทั่วญาติโยมได้ฟังแล้วโอ้ชื่นอกชื่นใจได้ฟังธรรมะทั้งวันทั้งคืนทางเมืองฝางเขาฟังวันค่ำคืนหุ่งเนอสถานีวิทยุนี่แบบปิดเปิดออนไลน์จะดูตลอดเวลาหลวงพ่อก็ออกวันเสาร์แปลงน้ำมนต์แปลงน้ำมนต์บ่คืนเนี่ยแปลงน้ำมนต์เมื่อคืน9 โมงก็แปลงน้ำมนต์ให้ญาติโยมไล่โควิดญาติโยมก็โอ้ได้กินน้ำมนต์หลวงพ่อนี่ปิดขนาดเจ็บเขี้ยวก็หายว่ะเจ็บเอวก็หายเจ็บหัวเข่าก็โอ้มันไม่มีแล้วหลวงพ่อหรอปิดบัจจัยน้ำมนต์หลวงพ่อเป็นน้ำมนต์พระพุทธเจ้าเรียกว่าเป็นพระสูตรที่พระองค์ได้ไปแสดงได้ไปโปรดสัตว์ได้ไปชนะมารต่างๆสาธยายมา 2,000 กว่าปีเนี่ยน้ำมนต์เนี่ยจึงศักดิ์สิทธิ์ดูเจ้าเป็นแต่สื่อเป็นแต่สาวกเป็นที่ผู้ติดตามนำเอาสารธรรมบทพระพุทธมนต์ต่างๆมาสาธยายยื่นคือแก่พ่อแม่พี่น้องตั้งบ้านตั้งจองเคหสถานที่อยู่ที่กินตลอดถึงที่ทำงานญาติโยมนี่ก็คือเรามีน้ำพระพุทธมนต์ติดตัวมีพุทโธติดใจไปตั้งไหนคือมีพุทโธญาติโยมพุทโธพุทโธนี่เป็นสิ่งที่น่าอนุโมทนาพี่น้องตังแจ้โฮมเมืองปานเปิ้นเอาไข่ลวกมาโดยปดโตเป็นถุงวันนี้เนอะอนุโมทนาสาธุวันนี้ก็ฝากต้องฝากอย่างคือญาติโยมที่โดยพระธาตุสี่สองเมืองแห่งนี้ธรรมะที่อาตมากรรมเนี่ยชื่อว่านิพพานสูตรนิพพานสูตรเกี่ยวกับคนเฮาที่จะไปถึงนิพพานคือแดนความสงบได้1จะต้องทาน2จะต้องรักษาศีล3จะต้องปั้มเปงสมาธิภาวนาทานศีลภาวนาเนี่ยเป็นดาบแก้วสลีกันใจ3 เทือนที่เขาจะต้องพกติดตัวไปสู่สัมปรายภพภพหน้าชาติหน้าตลอดถึงภพอย่างยิ่งคือพระนิพพานเพราะฉะนั้นญาติโยมทำดิปานสูตรที่กรรมเนี่ยคือก่อนแรกนั้นเขาจะต้องตัดมัทธริยะความทนีความที่เหนียวญาติโยมชื่นใจได้มาให้มาหอมคนบางคนก็หอม10บางคนก็หอมซาบางคนก็หอม100หอมพันบางคนก็ตรงโต๊ะมาหอมเป็นหมื่นเนี่ยเขาหอมอย่างเขาหอมไว้เพื่อสืบสานอายุของพระพุทธศาสนาคือลูกคือหลานได้มากราบไหว้สักการะบูชาตะกี้ท่านพระครูอภิวัตรได้ปาเด็กลูกหลานเยาวชนทั้งเฒ่าทั้งแก่ทั้งหนุ่มทั้งน้อยมาหัดกราบหัดไหว้หัดบูชาเตียนหมู่เฮาทั้งหลายนี่ก็อยู่มาเมินละหมู่เนี่ยจะเป็นลูกหลานสืบสานต่อไปเพราะฉะนั้นการฮื้อตาลการฮื้อการให้นั่นมันเป็นความสุขเนอะญาติโยมเป็นความสุขเนอะวันนี้เขาปีกจากม่อนพระธาตุสีสองเมืองนี้ไปอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขอิ่มอกใจฝ่ายบปก็ได้นำสิ่งที่เป็นมงคลเป็นแก้วแหวนแสนสิ่งพระธาตุมาบรรจุไว้นี้เป็นประวัติศาสตร์จะได้อู้ฮือลูกฮือหลานสืบสานต่อไปว่าโอ้สมัยนั้นอีพ่ออีแม่ได้ไปให้ไปหอมสร้างพระธาตุสีสองเมืองได้ถอดแหวนถอดสร้อยหอมเบิดไปละบ่ห่วงละสิ่งของสมบัติพัสถานต่างๆมันเป็นของนอกกายแต่แม่ป้อได้ทรัพย์อย่างดีมาคืออริยทรัพย์เป็นทรัพย์ที่ประเสริฐจากการฮื้อตาลประการที่2ญาติโยมจะไปลืมเด้อศีลห้าเนี่ยเป็นรากฐานของความเป็นมนุษย์เป็นคนเฮาผู้ใดมีศีล5ผู้นั้นก็จะมีความสุขเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ท่านได้ถึงแก่ละสังขารไปวันที่9ผู้เปิ้นจะส่งน้ำพระธาตุน้ำหลวงอาบศพแต่เจ้าพระคุณบอกว่าโลกเขาสังคมเฮาชุมชนเฮาจะอยู่ได้ด้วยศีล5ในญาติโยมนะครอบครัวลูกเมีย
เริ่มแต่สังคมเล็กๆอยากจะมีความสุขความเจริญมีโภคทรัพย์สมบัติก็ต้องมีการรักษาศีลห้าปีนี้หลวงพ่อได้ทำปฏิทินล้านนาได้มาฝากหลวงพ่อดอยหลวงปู่ดอยโดยบรรพุเปิ้นจะถวายหลวงพ่อเขียนว่าจงทำดีมีศีลห้าปาอากามุสุเนี่ยคาถามันปาอากามุสุเป็นหัวใจศีลห้านี่ฝากไว้ญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายว่าอันดับสองที่ทำที่หลวงพ่อกำนิปานสูตรเนี่ยคือการรักษาศีลแปลว่าปกติกายปกติวาจามีความจุ่มเย็นอันดับสามที่เราจะเข้าไปสู่นิพพานคือความสงบเย็นได้คือภาวนาเนี่ยญาติโยมนะภาวนาก็คือการเดินจงกรมเจริญสมาธิภาวนาคือทำให้เกิดมีขึ้นจิตใจนิ่มมั่นคงเมื่อจิตใจเขานิ่มมั่นคงจิตใจมีสมาธิมีความตั้งมั่นได้แล้วนั่นเป็นผลยอดของความสุขปรารถนาความสุขในโลกนี้ของพุทธศาสนาเฮาก็คือมีความสุขกายมีความสุขใจนั่นเป็นยอดของอมรสุขในชีวิตหลายจึงขออนุโมทนากับครูบาอาจารย์ผู้ปฏิบัติธรรมและท่านผู้เป็นวิทยากรนักเทศน์ขึ้นสีขาวทุกตนทุกองค์และก็ครูบาอาจารย์ที่ได้อุปถัมภ์แต่เปิ้นบะอู้บะจาบะปากทำแต่งานโมทนาสาธุและพร้อมด้วยญาติโยมทุกท่านทุกคนทุกชาติทุกหมู่เราชาติพันธุ์บอกว่าชาติไหนเมืองไหนเอาเป็นชาวพุทธยื่นอกยื่นใจได้มาร่วมทำบุญในวันนี้ประกอบโดยการฮือตานการรักษาศีลการปั้มเป่งเจริญภาวนาความสุขตลาดทั้งปวงขอจงเกิดมีขึ้นแก่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนท่านพุทธบริษัททั้งหลายมาณโอกาสนี้โดยศรัทธาทั้งหลายเอ้ยใหญ่น้อยเตียวกันมาติดตามไต่ทอยรสธรรมังสังขารังอันว่าสังขารของคนเรานี่แหละนะนอมันบ่สัจจังตีมันตีเตียงมันย่อมไปเสียงสูดกันติหันตัดที่นั้นก็คือประชาหนอแดนดงแดนโพดโป่งเตะควางยังสะลีลาล่างกายังหากจากฟังก็จักเผาจีไม่ตกดำไตโทมปัทวีก็จังมีแต่บ่สงสัยจุคนจะแลนาเมื่อได้โมลนากันไปแล้วก่อนที่จะลาละภาคจากเมืองคนเขาตานตั้งหลายได้ตั้งจิตเป็นกุศลโดยการฮือตานรักษาศีลภาวนาไปหน่อใจจักเป็นไม้ใต้สองมากาตางเมื่อเราได้ลมหายตายจากลาลาภาคในชาติใดขอตานศีลภาวนานั้นจุงจักมีใจก็จักเป็นไม้ไต้แก้วสองมากาตางไปถึงสุขพระนิพพานยิ่งยอดคือเวียงแก้วยอดมหาเดลปานนั้นบ่อยากจะและนาปังกินังกากาธาขีญาอันเตสนายังทำปกินากะเตสนาธรรมบรรยายก็บังโกมสมเรศเดชสาธุสาธุสาธุทุกท่านได้ฟังธรรมโดยหลวงพ่อพระโคสุจิตานุรักษ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอฝางวัดพระบาทอุดมน้ำบ่อสาวาสำนักวิปัสสนาหลวงพ่อได้เมตตาเทศนาธรรมเป็นที่จบไป
โยมที่นำองค์พระพุทธรูปมาก็เจริญพรขึ้นมาเลยโยมยกพระพุทธรูปมาบนพร้อมกับคณะเอาประเคนหลวงพ่อเป็นมติบนหลวงพ่อเป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์พระสงฆ์เจริญพรเลยเดี๋ยวจะเมินก็เดี๋ยวถ้าแล้วทีนี้จะเป็นที่เลี้ยงเพลโยมขึ้นมาลำบากโยมที่นำพระพุทธรูปขึ้นมาเจริญพรเลยที่จะได้บรรจุที่ในองค์พระธาตุต่อไปจะเป็นการประเคนกันเทศเจิญเด็กชายภูมินทร์อินตาศรีอยู่บ้านป่าไม้แดงได้ประเคนกันเทศที่หลวงพ่อพระครูสุดจิตานุรักษ์เจริญพรเลยเด็กวันนี้คือผู้ใหญ่ในวันข้างหน้าต้นไม้ที่ปลูกต้นน้อยๆก็จะเติบโตเป็นต้นไม้ใหญ่คือห่มใหม่ห่มใหญ่ใบหนาต้นไม้จะใหญ่ได้ก็ต้องอาศัยน้ำได้หดแล้วก็อาศัยการดูแลใจใส่คนเฮาก็เหมือนเดียวกันการจะปลูกฝังคุณธรรมความดีก็ต้องปลูกฝังตั้งแต่ละอ่อนเยาวชนถ้าเฮามัวแต่จะคนเฒ่าคนแก่แม่ขึ้นมาตัวอุ้ยขึ้นมาตัวแม่ต้องมาถ้ามาเขาอายมาเลยลูกตุลุงร้อยตุลุงซื้อขนม100มาขึ้นมาเลยเดี๋ยวมาเอาสตางค์กับตุลุง100จะขึ้นขั้นใดซี่ละ20 บาท5ซี่ได้100พอดีมาเดี๋ยวตุลุง100บอกกอง100หวายปิกเลยแต่นะได้จ่ายแต่แล้วเนี่ยกราบหลวงพ่อก่อนกับ1กับ2กับ3เกณฑ์หลวงพ่ออันนี้อยู่ป่าไม้แดงป่าไม้แดงก็คงจะด้วยสเก็ตเนี่ยก็เนาะป่าไม้แดงเกณฑ์มดเลยเกณฑ์ตึงมดแพะต้นอย่างมดเลยยกมาเกณฑ์มดเลยเข้าไปใกล้ๆนั่นสาธุเนอเกณฑ์ต้นเกณฑ์อย่างมดเลย2 คนนั่นมาลูกมายกต้นช่วยน้องยกไปข้างปุ้นเกณฑ์ที่เป็นดอกนี่ตัวช่วยกันเกณฑ์ท่านขจายไฟไหม้หลงเข้านะนะเกณฑ์เรียบร้อยเกณฑ์แล้วก็กำต้นมันทึ่งกว่าอันนั้นของทุเจ้าลูกอันนี้ของน้องมาเอาตีตุลงเพะมาเพะไอ้หนูมาเพะหันต้นนั้นกำมันทึ่งกว่าอันนี้มาเอาเพะไปสาธุต่อไปเอาปอนเนอศรัทธาเนอเอาปอนยะถาวะริวะหาปูระปาริปูเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังฆปาจันโตปนะระโสยะถามะนิโจติละโสยะถาดีและส่วนอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีเป็นวันสลีสุภมังกระอันประเสริฐบัดนี้หมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาศิษยานุศิษย์ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทุกท่านทุกคนได้ตั้งกันเทศมาเทศนาเพื่อจะอุทิศพระบุญกุศลถวายเป็นความกตัญญูกตเวทิตาต่อหลวงพ่อทั้ง3 รูปที่ตั้งสารูปไว้ขอพระบุญกุศลพ้นตาลจุได้ไปจุจอดรอดเติงดูยางของท่านทั้ง3คือได้มาพัตตาอนุโมทนาบ่เต้าแต่นั้นขอถวายแด่เทพธิดาเทธาอารักษ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ท
ที่สิ่งสถิตอยู่ที่บนดอยนางแก้วแห่งนี้ตลอดถึงวิญญาณของนางแก้วจงได้มาพัตตาอนุโมทนารับกุศลผลทานจงมาปันโจกปันใจอำนวยอวยพรให้แก่ท่านสมณะศรัทธาและมูลศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านคือได้อยู่ดีมีสุขมีโชคมีใจคิดได้ส่งความมุ่งมา่ความปรารถนาให้ประกอบไปโดยโชคปีวันเดือนยามไปใจนั่นจุงจังมีสมดังคำบาลีว่าชัยยะสิทธิทานังราพังโสถิงพระกายังสุขังพรังสิริอายุจะวันโนจะโพกังบุตทีจะยัสวาสตวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิพระวันตุเตภวสัพปีติโยวิวัตสันตุสัพพะโรโกวินาสันตุมาเตภวะตวนตรายโยสุขีทีคายุโกภวะอาภิวาตานาสีฤทธนิจังบุธาปจายโนจัตตารโรธรรมาวัตันติอายุวันโนสุขังพระลัง สาธุสาธุสาธุอ้าวและอนุโมทนาขอบคุณท่านผู้มีเกียรติที่มาประเคนกันเทศน์เป็นตัวแทนของศรัทธาทั้งหลายเอากลับไปนั่งที่เดิมเลยลูกต่อไปเราจะได้กล่าวคำถวายพระทหารนันบินมานี่กล่าวคำถวายพระทหารเตรียมตัวกล่าวคำถวายพระทหารเนอศรัทธาเนอแล้วพระสงฆ์จะได้อุปโลกต่อไปโยมที่จะถวายพระพุทธรูปขึ้นมาเลยโยมตอนนี้เลย เดี๋ยวตังบนนี่จะเป็นการดาพระทหารเพลแล้วโยมจะบัดตันแล้วนะจะบัดได้ละเจริญพรเลยยกมาเลยโยมเชิญเลยยกขึ้นมาที่จะถวายพระพุทธรูปเจริญพรเลยเดี๋ยวทางนี้จะบนศาลานี่จะเป็นดาอาหารเพลจะพวกแม้บ่ายโมงพระโยมจะได้ตานนะอ้าวนันบินกล่าวคำถวายเอานี่จะหันเลยก้า วิทยุมันเงียบตอนเนื่อง ปนมมือกราบพร้อมกันนะครับนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตพัตตานิ พัตตานิ สัปริวารานิ สัปริวารานิ ภิกขุสังคัสสะ ภิกขุสังคัสสะ โอโนชยามะ โอโนชยามะ สาธุโนพันเต สาธุโนพันเต ภิกขุสังโฆ ภิกขุสังโฆ อิมานิ อิมานิ พัตตานิ พัตตานิ สัปริวารานิ สัปริวารานิ ปฏิคันหาตุ ปฏิคันหาตุ อัมมหากันเจวะ มหากันเจวะ มาตาปิตุ อาทีนันจะปิยชนานัง ทีคารตัง หิตายะ หิตายะ สุขายะ สุขายะ ข้าแด่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย ขอน้อมถวาย ภัตตาหาร ภัตตาหาร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แก่พระสงฆ์ขอพระสงฆ์จงรับภัตตาหาร กับทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย เพื่อประโยชน์และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติมิตรทั้งหลาย ที่ล่วงลับไปแล้ว มีมารดาบิดาเป็นต้น สิ้นกาลนานเทิน
สา ธุ นิมนต์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ได้อุปโลกภัตตาหารอันเป็นสังฆทานและชี้แต่งต่อศรัทธาญาติโยมขอกราบนิมนต์ครับ ศรัทธาช่วยกันเกณฑ์ก่อนเนาะที่เอาอาหารมาช่วยกันเกณฑ์เนอเกณฑ์ของภัยของมันทุเจ้าออกไปฮับละยักเคพันเตสังโฆปฏิชานาตุขอพระสังฆเจ้าทั้งปวงจุ้งฟังกรรมข้าพระเจ้าบัดนี้หมายมีตายกตาญิกาทั้งหลายได้ปากันสนุงคงควายตกแต่งห้างตำดายังพัฒหารตานอันประณีตมัทะปนาถวายเป็นตานเป็นของสงฆ์บ่ได้เจาะจงว่าเป็นของตู้เจ้ารูปหนึ่งตนใดพระพุทธเจ้ามีพระบรมพุทธานุญาตเอาไว้ว่าฮือพระเจ้าพระสงฆ์ได้แบ่งปันกันตามบรรดาที่มาถึงณสถานที่นั้นๆบัดนี้ข้าพระเจ้าจักสมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์หลอนว่าภิกษุสงฆ์องค์เนรรูปใดหันบ่เป็นการสมควรจุ้งปากันทักท้วงขึ้นในถ้ำกลางระหว่างสงฆ์บัดนี้พระสงฆ์สามเณรได้ตะลงตุ่มหิอยู่บ่ปากข้าพระเจ้าหูโดยในยะดังกล่าวแล้วจักได้สมมุติตนเป็นผู้แจกของสงฆ์สืบไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอะยังปัทธมะภาโคสังฆเถระสะปาปุนาติอันว่าอาหารอันประณีตดีงามตั้งหลายมวลฝูงนั้นย่อมถึงแก่พระสังฆเถระเจ้าผู้มีอายุพรรษาการนั่งอยู่เหนือข้าพระเจ้าอวะเสสาภาคาเสสานังภิกขุนังสามเณลานังปุคคลานังยะถาสุขังปริพุนจันตุเศษสลอเหลือจากพระสังฆเจ้าย่อมถึงแก่ข้าพระเจ้าและบรรดาภิกษุสงฆ์องค์เนรที่พร้อมใจกันมาถึงณม่อนพระเจ้าสีสองเมืองที่นี่เหลือจากพระเจ้าพระสงฆ์องค์เนรแล้วย่อมถึงแก่ปุกกะละยิงใจทั้งหลายปุกกะละยิงใจทั้งหลายกินแล้วเหลือจากนั้นย่อมเป็นของสรรพสัตว์ทั้งหลายอันมีสัตว์สี่ตีนสัตว์สองตีนสัตว์ตัวมีปีกบ่มีปีกอันต้วนเตียวไปมาใต้พื้นฟ้าเหนือหน้าแผ่นดินได้กินได้ฉันได้บัวละโภคแล้วบ่ฮื้อได้เป็นบาปเป็นกรรมสังโฆรุจติสังโฆรุจติสังโฆรุจติ ธุ ศรัทธาที่อยู่หน้าโรงทานแป่งห้อมเนาะก็เดียวตู้เจ้าจะได้ไปหยิบเอาอาหารที่พระเจ้าพระสงฆ์เปิงใจแล้วขอแจ้งให้เจ้าของโรงทานว่าไผ่เอาโรงทานมาพ่องขอนำขึ้นไปบนศาลาอยู่อย่างละ1 ชิ้นสมมุติว่าเอาจอผักกาดมาก็เพื่อเอาขึ้นไปบนบุญ2 ถ้วยถ้าเอายำไก่มาก็เพื่อเอาไปบนบุญ2 ถ้วยเหลือจากนั้นเอาวางไว้ตีเก่ากระเดียวนิมนต์พระสงฆ์องค์เจ้าจุโตนจุองค์นะครับที่มาประพฤติวัดปฏิบัติธรรมถ้าจะใส่บาตรก็เพื่อเอาบาตรมาตัวนะครับภิกษุสงฆ์อนุจรที่มาห่วมกินห่วมตาลก็นิมนต์ไปหยิบไปจับเอานะครับแวดธาตุนี่ก็มีทั้งโรงทานพวกก็มีถ้ามาทั้งแวดธาตุยังแควนน้อยเหมือนดูจะแดงปะลึงวะน้ำพริกตาแดงก็บอกกอกซาใบเมี่ยงก็มียังก็มีเจอเนอร์ปากันว่าไปนิมนต์เลยนะครับพระเจ้าพระสงฆ์ที่มาห่วมตาลในวันนี้นิมนต์นะครับหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลกระเดือฮือปอนนะครับครับปอนก่อนเด้อพอตั้งยะถาก่อน
สัพพะโลกาวินิโมโตสัพพะสันตาปวัชชิโตสัพพะเวรมติกันโทนิพุตโตจตุวังภวัตติโยวิวัชชันตุสัพพะโลกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติคาอภิวาทนาสิริสานิจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโลธรรมาวัฏันติ อายุ วันโนสุขัง ปะลัง สาธุนิมนต์นะครับ พระเจ้าประสงค์ทุกรูป ครับ หลวงพ่อ ขอ เจ้าคณะตำบล อนุญาตแจ้งข่าว ห้องน้ำที่ฝั่งหลังโรงทานนี่ยังบัดแล้วเด้อไผไปใจแล้วกำโหใจแล้ว โอ้คนแปลงได้บุญขนาด เพื่อเป็นอย่างเพื่อจะตานมันพวกเพราะว่าอันโตดสลาบ่ได้เอาไฟไปบ่ได้เอาฟางไปเขิงไว้ ใจเรียบร้อยแล้วเพื่อบัดสมบูรณ์เต้อไปใจหลังสลานี่เนอะญาติโยมเนอะเป็นอย่างตกขัวรวดอาบน้ำไปอ้าวนิมนต์ท่านมหาสมชาติต่อท่านพระครูชลทานมีอย่างจะอู้ก็นิมนต์ครับ ขอบคุณสถานเนอะที่เอายาแก้ไอมา อู้ตัวไอตัวตั้งสถานีวิทยุตั้งอินเทอร์เน็ตตั้งเฟซถึงไลน์ศรัทธาถ้าจะลำคาญสวัสดกาตะขับ5 ตัวนี่เสี่ยงไป2 ซองน้ำดำน้ำแดงแห่มป้มเมายาแก้ไอแต่ว่าอนุโมทนาขอบคุณเนอะศรัทธาเฮานั่งอยู่กับตี้ก็นอกขอให้ตู้เจ้าได้พิจารณาอาหารก่อน พระเจ้าประสงค์ที่นั่งทั้งเพศนะครับนิมนต์ไปเอาอาหารได้นะครับตั้งใต้นะครับคำเดียวถ้าว่าพระเจ้าประสงค์เอาเมียนแล้วหมดพิจารณาแล้วผมจะได้บอกคือเจ้าบ้านไปเอาเลยนะครับนิมนต์นะครับไปฉันพัฒหารก่อนนะครับวางไม้วางมือจากการจ้องเหรียญจ้องอย่างก่อนศรัทธาเฮาบัดเดี๋ยวนี้บนนี่มีกล่องบุญเนื้อท่านทั้งหลายหลายอย่างหลายเพลงเนอะอันที่หนึ่งคือปูจาพระผงมันมีพระรอดพระคงพระผง3 องค์ท่านทั้งหลายปูจาเอาตามเจตนาเถอะเอาสตางค์จอมในหีดนะกี่บาทก็ได้เอาสตางค์จอมแล้วเอาพระเอาไปใส่ในอุงได้ก็ได้เตี๋ยวลูกจากบ้านมาก็เอาไปใส่พุ่นเลยเนอะที่ไผ่ได้เหรียญได้พระผงพระอย่างก็เอาไปใส่อุงหมดเลยเอาใส่อุงให้เรียบร้อยอันนี้อันที่หนึ่งกองบุญที่2คือกึดใจได้ไฟใจเติงหาพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระเทพวิสุทธิคุณผู้สนคันธวโรอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่ข้างเมื่อเปิ่นดำรงตำแหน่งเจ้าคณะอำเภอโดยสะเก็ดและพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมท่านพระมหาทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าคุณูปการที่เปิ่นมีคือเปิ่นได้มากึดสร้างเป็นเก้าความคิดเป็นต้นความคิดก็จึงได้แปลงต้นไว้ต้นหนึ่งจะเอาตาลหาเปิ้นในวันพูกวันสุดท้ายแหมต้นหนึ่งขั้นใดตั้งเหนือเนี่ยที่มีฮาวฝั่งเชียงไฮ้เนี่ยนะหลายท่านเตียวขึ้นอิดสูซีขั้นใดซี่มันมาเต่ากันยังบอกแต่ว่านะมันฝังมันหีบกันมันค่ำละปูนมาโม่พัดเบิ้นเขาก็บอกว่าตุลุงปูนจะด่างแล้วนะเนี่ยใดนี่ก็เลยขั้นใดซี่ต่ำสูงบัดเต้าเดียวกันสักกรรมนี่ก็ต้องขอสุมาภัยก็ถึงแปลงต้นไว้แหมต้นหนึ่งไผ่จะหอมขั้นใดก็เอามาหอมเนอะตะกี้ก็มีเจ้ามูลศรัทธาอาจารย์สุรศักดิ์อาจารย์พัทรวันพร้อมกับด้วยญาติพี่น้องตั้งสารปีก็มาห่วมเป็นเจ้าภาพขั้นใดแถมจำนวนเงินอยู่มีไหนซองเอาแล้วเฮ้ยเฮาเอาซองไป5,000 บาทนายพัฒนาลิขิตตระกูลรุ่งและบุตรธิดาพร้อมครอบครัวทุกคนหอมอยู่ 5,000 บาทจะแปลงขั้นใดภาคเหนือนี่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้แก่แม่อุ้ยคำแปลงกองธรรมแม่บัวจินสุวรรณประเทศแม่จันเพ็ญลิขิตตระกูลรุ่งอันนี้ร่วมสร้างบันไดนอกจากนั้นก็ห่วมกินห่วมตาลอันมีนางสาวการหไทยสีบุญเรืองบ้านสารปีครอบครัวสีบุญเรืองครอบครัวลิขิตตระกูลลุ่งพร้อมกับโดยพี่น้องหลายๆท่านที่ฝากหอมมาตะกี้
กำลังอ่านได้พ่องบ่อ่านได้พ่องเนี่ยมันหลายล้ำไปเนาะของไผ่เป็นของไผ่มั่วยุ่งยะยุ่งยาประเดี๋ยวนี้แล้วก็ศรัทธาเวียงกาหลงแถม11,450 บาทมาห่วมกินห่วมตานด้วยกันอนุโมทนาเนอ อันนี้ก็มีพวกครูวิทูลแม่ครูวันเพ็ญมาแก้วข้าราชการบำนาญอำเภอเวียงป่าเป้าพร้อมโดยลูกเต้าหลานเหลนได้ร่วมสมทบสร้างม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่จำนวนเงิน10,000 บาทสาธุอนุโมทนาป้าครูวิทูลแม่วันเพ็ญยังได้ถวายสมทบสร้างอุโบสถที่วัดม่อนจอมพอแถม10,000 บาทสาธุอนุโมทนา สาธุเนอในคณะที่เฮาตั้นทั้งหลายอยู่นี่นะมันเปิ้นถ่ายทอดลงอินเทอร์เน็ตตึงเฟซตึงไลน์ทั่วโลกเนอซองมีเปลือกบะมีอย่างเดียวสตางค์ใส่แม่ ไผ่จะเอาซองมาเนอมีนี่จะเอาซองหอมหยังไผ่จะจองเหรียญพระศรีสองเมืองกับแม่นางแก้วกำเดียวก่อนเนอตู้เจ้าฉันเพนอยู่รอตู้เจ้าฉันเพนแล้วก็นอกจะเปิดทือจองตั้งเหนือศาลาตั้งปืนก็ม่วงปืนก็มะม่วงครูบา40,000 วัดสันกูทองนั่งฮับจองอยู่ฮั่นนิมนต์นะครับพระเจ้าประสงค์ที่มาในงานนี้ไปพิจารณาอาหารนะครับถ้าว่าตุเจ้าเสี่ยงแล้วผมจะได้บอกศรัทธาซองใส่นี่เลยเนาะใส่นี่เลยพร้อมรายชื่อใส่นี่เลยเขียนได้เอาแหละใส่เลยศรัทธาที่เอาซองมาใส่ในอย่างก็เนี่ยเอาละว่าไปเลยละตู้บริจาคเอาปอนเนอร์สัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีตีคายุโกอายุวันโนสุขังปะลังตู้เจ้ามีแล้วบอเสียงแล้วเนาะเอาเนอร์ศรัทธาเฮาซอกกินข้าวกินน้ำตามโฮงทานเนอร์ไผเอาอย่างมาก็นี่หอมกันเตดเดี๋ยวไม่ไหนกันเตดผักใบนอหอมใจนี้เลยไผ่จองเหรียญเฮือเขียนใส่หลังซองกันเด้อเอาไปหาท่านปลัดจำนันนี่หยังเอาปอนสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินาสันตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีตีคายุโกอายุวโนสุขังปะลังอนุโมทนากับแม่บุญพินขยันบ้านตาเกวียนเอาน้ำพริกตาแดงมาตาลจับพอดีแต่เจ้าไผ่หูเอาบักกอกมาตาลน้ำพริกตาแดงตัวหามาลูนอันนี้มนต์ท่านมหาสมชาตินะครับเจริญสุขเจริญธรรมศรัทธาญาติโยมเด้อโยมแม่ชีจิตพนีอู่ทองแม่ชีจิตพนีอู่ทองเด้อเปิดเอาอันสร้อยข้อแขนเนาะมาร่วมบุญพี่น้องบูชาเอา20 บาทร่วมบำรุงร่วมสร้างพระธาตุเนาะมาบูชาเอาเรือบรรทักแล้วอีแม่บูชาเอา20 บาทโยมแม่ชีจิตพนีอู่ทองเนาะเปิ้นเอามาถวายเพื่อจะร้านทวีรุ่งกลการหลังวัดสันปะคอยศรัทธากรรมปูจาเอาเปิดเอาสมทบกับสร้างพระธาตุเนอะอีแม่เอาอย่างเอาจ้ะยอมแม่ชีเปิดเอามาถวายเพื่อจะร่วมบุญกับพระธาตุ42 เมืองเนอะเอา20 บาทอีกปีใส่เลยเอาให้ครบเห็นไหมมีตังทอนตุปิ่มมีตังทอนเนอะอันนี้อีแม่อันนี้ก็เหมือนกันเอาใส่ในฮันอันละนะอีแม่ไปเอาไปหมดนะโอ้ขาดทุนนะเจ้าอีปีใส่เลยใส่เลยจ้ะหลานน้อยเด็กๆต่อน้อยเข้ามาหาตัวลุงเด็กๆจะเอาเฮอฟรีเนอะที่เอาลูกหลานมานะแต่คนเฒ่าคนแก่เขาปุจจาเอาน้องน้อยได้แล้วยังได้แล้วโอ้คนนี้บ่ได้มาเอาคนนี้บ่ได้เอาไปมิตรตั้งใหญ่เอาเหี่ย5บ่เอาเหี่ย5 อันบ่20 บาทแหละตู้ก็บ่มีทอนอีแม่ตู้ก็บ่มีทอนนะศรัทธาญาติโยมเนอะตอนนี้พระคุณเจ้า
พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าถ้าเรียบร้อยแล้วเนาะก็จะเป็นศรัทธาญาติโยมก็ขออนุญาตว่ามอบให้กับอีแม่คนเฒ่าคนแก่ก่อนเนอะเอาใส่ในตู้เลยแม่ใส่ในตู้นั่นเลยดอกเฟื่องฟ้าอนุโมทนาบุญดอกเฟื่องฟ้าแม่บัวเงาแสงคำ100 บาทแม่คำปานแสงคำ100 บาทบ้านปาดาเชิงดอยสะเก็ต100 บาทเนอะเอาใส่ไว้เถอะเนอะ ศรัทธาเฮาลงทานทั้งหลายธาตุเพื่อก็มีเนอะต้นโจกแม่บุญพินอนุโมทนาเนอะเอาไว้นี่ก่อนเนาะบุตรเจ้าปลูกเนอะลงทานแวดธาตุนี่ก็มีเนอะตันทั้งหลายอันนี้เป็นกองเอาได้เลยปั่นปอนแล้วล่ะมันจะได้มามันได้นะปั่นปอนน้ำซ้ำปูจาดอกเครื่องฟ้าที่จะใส่นี่เลยแม่ชื่ออย่างก็ใส่เลยใครจะปูจาอย่างใส่ตู้อย่างเดียวเนอะเพราะว่าจดบัตรตันละจดบัตรตันแล้วเนาะก็ว่าถวายเป็นไดวัดสี่สองเมืองเนื้ออายุวันโนสุขังพลังแม่สุวรรณจินดาธรรมพร้อมครอบครัวถวายตานไว้ไปหน้ามีกาแฟอยู่2 ถุงก็อายุโมทนาอายุวันโนสุขังพลังเจริญพรนี่แม่แม่นและเจ้าคนที่อู้อยู่ประเดียวมหาสมชาติไอ้แม่เอาใส่จ้ะโอ้เหลือบรรนักแล้วนะของแม่ชีจิตพานีอู่ทองเปิดเอามาถวายร่วมบุญโดยค่ะโอ้เจ้าอนุโมทนาบุญอีแม่เนื้ออายุวันโนสุขังพลังศรัทธาอีแม่คนเฒ่าคนแก่กินข้าวกินปลาก่อนเนอะขอให้คนเฒ่าได้กินก่อนขอให้คนเฒ่าได้กินก่อนเนอะบางครั้งบางทีเปิ่นลุกไปบ่ได้ถ้าเปิ่นบ่มีตีมาด้วยไผขอรบกวนศรัทธาพี่น้องที่อยู่ใกล้กันเนอะเจ้าอีแม่ฮะเอาแม่ยิบเอากะแม่ยิบเอาเลยยิบเอาเนอะจะหมดแล้วเนอะโยมแม่ชีเปิ่นเอามาถวายเป็นพุทธบูชาเนอะร่วมบูชากันเอาเจ้าไอ้แม่ใส่ได้เอา2นี่แม่ปะเลอะเอาศรัทธาญาติโยมที่มาที่นี้อาจจะบ่ได้รับความสะดวกบ่มีฝ่ายที่จะต้อนรับดูแลเนอะเนื่องจากว่าเฮามาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันเนาะเป็นสิ่งที่พอเลือกเอาจะเอาสีหยังเปิ้งใจสีได้ก็เอา2 อันได้อีปีเอาเลยทอนให้เปิ้นเห็นมั้ยนะทอนมันอันละสาวบ่เป็นอย่างเนาะเอาให้เปิ้นไปเอาจะขออีแม่กินข้าวกินปลากันก่อนนะคนเฒ่าคนแก่บ่ต้องฟังหีบกับเด้อเนาะกาน้ำกาไฟท่านมหาจัตุสาธุอนุโมทามิมีความสุขความเจริญเนาะครูบาอาจารย์เปิ้นฉันอาหารอยู่ถ้าจะพบตุลุงดอยตุลุงยองเปิ้นอยู่ทางบนเนาะคนเฒ่าคนแก่เนาะอีแม่ได้อยู่จะหมดแล้วเนอะจะหมดแล้วมีบ่เอียอีแม่เอาคนอันไปเอาตังใส่ในตู้ของโยมแม่ชีจิตพานีอู่ทองเนอะอันนี้แหมชุดหนึ่งนี่แหมชุดแต่ว่าเป็นพระเหรียญเนอะอันนี้ครูบาบ้านป่าเงะเนาะเปิ่นเอามาให้ปู่จาอันนี้มีบัตรนักเนอะเหรียญละ99 บาทเปิ่นจะร่วมบุญกับพระธาตุ42 เมืองท่านอาจารย์ครูบาเปิ่นเอามาเมืองปานแม่ละอีแม่ว่าครูที่อยู่เมืองปานจ้ะโอ้สาธุอนุโมทนาเหรียญเจ้าแม่ดอยนางแก้วที่ท่านครูบาเนอะเปิ้นก็บ่ม่วงเปิ้นเนอะอันนี้ไอ้อย่างจ๊ะต้นดอกเอาใส่เลยเจ้าอนุโมทนาบุญเนอะอีแม่มาตั้งใดจะได้จ๊ะดอกเฟื่องฟ้าจัตุสัตุแบบเดียวเอาใส่เลยเจ้าอนุโมทนาบุญเนอะแม่หอมอย่างเจ้าอยู่ในนี้เนาะเจ้าสาธุเหรียญนี้เปิ้นให้ปู่จาอีแม่เหรียญละ99 บาทของครูบาเปิ้นเหรียญหลวงปู่ทวดอีแม่เหรียญหลวงปู่ทวดงามเหรียญนี้ตะกี้เขากับปู่จาเปิ้นเหรียญนึงมีอยู่บ่นักเนาะเปิ้นจะเอาปู่จาร่วมบุญสร้างพระธาตุตัวครูบาบ้านวัดป่าเงะเนาะเปิ้นเอามาฝากคือตะกี้ก่อนนี้มีเหลือนี้บ่นักแล้วเนาะก็มาปู่จาเอาไปเลยแล้วก็จะเอาบรรจุที่พระธาตุนี้ก็ได้หรือว่าอีปอยอีแม่ต้องการจะไปให้ลูกให้หลานที่บ้านก่อนนิมนต์เชิญเนาะเหรียญหลวงปู่ทวดเนาะมีอยู่แห่งประมาณสัก30เนี่ยก็99 บาทเนาะตุปีมบ่มีทอนเนาะเจ้าอีแม่เหรียญละ99 บาทอีแม่มีบ่นั่งหอมพระธาตุล่ะอีแม่เอาใส่เลยเจ้าสาธุ
จ้าเจริญปอนเจ้าเจริญปอนเจ้าวันนี้อีปออีแม่ทั้งหลายอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเนอะหันตะกี้คนเฒ่าคนแก่เปิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาบ่มีปีนั่งได้แต่ยืนอยู่นี่เจริญเนาะกอดอินดูว่าเนี่ยจะได้ดีทุกเจ้าก็เลยบ่นั่งสกรรมเอาเก้าอี้เปิ่นนั่งแล้วก็ตาอันก็ยังบ่ปอดเนี่ยนะคนเฒ่าคนแก่เจ้าเอาอีแม่จะใส่จะได้จ้ะอีแม่เอาไปติอีแม่เอาไปติตุลุงยองแหละเมียงแหละอันนี้อันอีแม่เอาไปคือเจ้าเอาไปติตั้งหลังเปิ่นจัดดอกอยู่เนอะเจ้าเอานี้ไว้บวงสรวงอันนี้ของตุลุงยองแหละอันนี้เขาเก็บไว้ให้เปิ่นอันนั้นเอาไปเลยเจ้าไปตั้งหลังเลยเจ้าเอาไปติเปิ่นนะจัดดอกอยู่อีแม่กินข้าวแล้วยังถ้าบอกกินข้าวก่อนเจริญพรไหมหอมไผ่หอมเจไดโอ้ล่ะโอ้หอมนี่มดเดี๋ยวให้คุณครูเปิ่นอันเปิ่นคัดออกไปจะคุณครูเปิ่นจะแยกเนอะอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเนื่องจากเก้าอี้เนาะที่เฮามีอยู่จัดนักหนาแต่ว่าคนมานักมาหลายมันก็บ่ปอหันอีแม่ใส่ชุดขาวมาละหนังหมดแมดกลางดินหันก็จะให้เนอะอินดูแต่ว่าแต่กึดอย่างอีเนอะการที่เฮาทำบุญมาอยู่ด้วยกันนักแปลงใจหากันบางพ่องเปิ่นเจ็บแข้งเจ็บขาเปิ่นได้นั่งแต่เฮาเจ็บแข้งเจ็บขาเฮาบ่ได้นั่งแสดงว่าเฮามาบำเพ็ญเพียรบำเพ็ญปารมีความอดทนเฮาก็จะได้บุญอย่างที่เฮาอดทนมาตั้งอกตั้งใจมาแล้วก็ขอให้ได้ความสุขได้บุญกลับไปเนาะทีนี้ทุกคนมาเนี่ยเป็นแขกกันหมดเนาะบ่มีใครเป็นเจ้าภาพเก้านะแม้แต่ทางหลวงปู่ตุปู่ดอยของเฮาพระครูปฏิภาณธรรมทินเนี่ยก็บ่ใจเจ้าของที่นี่แม่มอนอายุ97โดตูตะกี้ติตุเอาอันเก้าอี้ให้แม่มอนนั่งนั่นนะเนี่ยศรัทธาทั้งหลายได้บุญด้วยกันนะอายุ97เนาะยังคืนมาอยู่พอเถอะพี่น้องเฮาบางพ่องก็อุ้มลูกจุงหลานมาเนอะอันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญแทนครูบาอาจารย์เปิ้นหันศรัทธามานักแต่อีก็มีกำลังใจอีปออีแม่มาด้วยแรงบุญนะมาด้วยแรงบุญบ่มีดิกาบ่มีซองผ้าป่าบ่มีอย่างแจ้งไปสักอย่างฟังจากทางสถานีวิทยุบอกกันต่อไปคนนั้นบอกคนนั้นบอกคนนั้นว่าดอยนางแก้วเปิ้นมีงานนะเปิ้นมีการแปลงพระธาตุเปิ้นจะบรรจุหัวใจพระธาตุกอบปากันมาอันนี้มาโดยจตาดาบุญเนอะอีปอบปุจาอย่างเรียนหลวงปู่ทวดล่ะเรียนหลวงปู่ทวดเหลือแหมบันนักแล้วเนอะอันนี้ครูบาวัดป่าแงะเปิ้นเอามาร่วมบุญอาจารย์เอาใส่เลยเนอะอีปอร่วมบุญเนาะ99 บาทบ่มีตังทอนเนอะติดนี่อีปอบไว้1 บาทบ่เป็นอย่างเนาะถ้าจะเอากระตอยมาบึดจะเซาะขอบคุณกับสายบุญทุกสายที่เป็นสะพานบุญเป็นสายบุญฮับเอาซองจากอีปอยอีแม่ปีน้องตังบานตอนนี้เปิ่นเอามาส่งนี่ครบหมดแล้วเนอะซองที่เปิ่นฮับมาเปิ่นเอาฮือหมดแล้วแต่ว่าตั้งกล่องอำนวยการอาตมาภาพก็ดีตุลุงแดงก็ดีตุลุงยองก็ดียังบ่สามารถจะประกาศให้ทุกท่านได้รับทราบเตื้อเนื่องจากว่าอยู่นี่อีแม่หลวงปู่ทวดอยู่นี่เนอะเหยียบน้ำจืดเหยียบน้ำทะเลจืด99 บาทวันหน้าอีแม่มาเอาตังทอนเนอะวันที่18มาเอาตังทอน18 มีนาอีแม่ว่าเอาเจ้าดีเจ้าสาธุเรียนหลวงปู่ทวดเหลือแหมนะเรียนหลวงปู่ทวดอีแม่เรียนหลวงปู่ทวดจะให้เอาใส่ล่ะสาธุบ่เอาแล้วเนาะอีแม่สาธุเรียนหลวงปู่ทวดเด้อหลวงปู่ทวดเหลือแหมบันนักแล้วนะจะไปเกียรติตู้เนอะเพราะว่ามันมีบันนักเจ้าอีแม่เอาใส่หั่นเลยอีแม่ใส่ตู้เลยไปเอาใส่ตู้หั่นเลยเนอะเรียนหลวงปู่ทวดของครูบาอาจารย์ท่านอาจารย์แสวงเปิ้นได้มาบ่นักนะแบ่งให้กับศรัทธาเปิ้นปูจาเนาะอีปีเอาตั้งใส่ในตู้หั่นเลยเนอะเปิ้นเอามาให้ปูจาเนาะเขาก็บอกให้ศรัทธาพี่น้องได้ปูจาเนอะ
กันเทศเอามานี้อีแม่เอามาไว้นี่กันเทศเนอะเอาวางนี้ศรัทธาอันนี้กันเทศหมดเลยกะโอ้กันเทศหมดแต่งเทศภาคบ่ายเนาะกะเดียวต้นกันเทศกะเดียวยังบ่ได้เอามากำเตืออีแม่กินข้าวกันเหก่อนเนอะครูบาอาจารย์เปิดฉันเรียบร้อยแล้วคนที่จะปูจาพระสี่สองเมืองขอเว้นเวลาเหอะกับครูบาอาจารย์เปิดฉันเพนเหกรรมก็เดี๋ยวจะเลยเวลาเปิดเนาะขอบคุณขอบอกขอบใจเจ้าอีแม่ไปทางใดต้นไม้กับดอกไม้เนาะดอกไม้เวียงปะเปาเอาตอนเวียงปะเปานี่ดอกไม้ตอนนี้ขออนุญาตว่ายังบ่ได้อนุโมทนาเตือนเนอะซองเต็มตูอีแม่ก็เดี๋ยวช่วงบ่ายๆที่คนไม้คนคล้อยไปก็จะได้อนุโมทนาในรายการเนาะสาธุเอาเจริญพรโยมแม่โอ้ละเอาหันหน้าแล้วเนาะหันหน้ากันเอาจัดตัวสาธุเจริญพรโยมแม่อันนี้ว่าจะได้ต้นเฟื่องฟ้าอีแม่เอาใส่เลยเนอะก็เดี๋ยวสักกำลำตอนบ่ายเดี๋ยวเขาจะอนุโมทนาแห่มรอบเดี๋ยวจะอ่านรายชื่อให้อีแม่ตอนบ่ายเนอะตอนนี้ยังบดตันเด้อขออนุญาตเนาะเอาหลานน้อยเจริญพรนี่ไหมถวายรอครูบาอาจารย์เปิ่นฉันเสร็จก่อนเนาะอีแม่จะถวายไอ้อย่างจ๊ะถวายเนาะเดี๋ยวก็รอครูบาอาจารย์เปิ่นฉันเรียบร้อยอีแม่ซอบเข้าป่ากินก่อนเนอะติมาถึงแล้วซอบเข้าป่าอาหารกินแหกกำก่อนโอ้วันนี้ดอยหม่อนพระศรีสองเมืองกีดไปเห็นแล้วตุลุงเนี่ยจะใดนี่ ขยายก็บ่ได้แล้วเนาะอยู่แบ่งกันอยู่ไปเนอะอินดูคนเฒ่าคนแก่บางพ่องก็นั่งกลางแดดก็มีนะบอกหูใจเนี่ยจะใดละวันนี้มาเอาบุญเนาะเอาบุญก็เอาหยักแต่หยักว่าเนาะยิ่งเอาหยักต่อใดอีปออีแม่ก็จะได้บุญนักต่ออันเนอะจะไปกึดน้อยอกมองใจนะว่าโอ้มาวันนี้ลำบากแต่ลำบากว่าตีนั่งกระเพาะบะมีอันนี้แสดงว่าโอ้บุญจะเป็นบุญใหญ่เนอะบุญจะเป็นบุญใหญ่มาโดยสายบุญมาโดยความตั้งใจกันแต่เนอะเก้าอี้ก็บอกปอนะตอนนี้ใครที่มีเก้าอี้ว่างก็แบ่งกันนั่งเจนว่าเจ้าอีไหมเอาใส่เลยเนอะแล้วก็ไผ่ที่จะมาให้มาหอมนะไผ่จะต้นฝั่งฟ้าก็ใส่เลยเนอะเดี๋ยวตอนบ่ายเจ้าบึดยันตั้งเจ้าหน้าที่เปิดจะแยกแห่มกรรมแล้วก็จะอนุโมทนาอีกรอบหนึ่งเนอะไผ่ที่จะใส่กันเทศมานี่กันเทศยังไม่ได้เก็บเลยล่ะโอ้อินดูแต่อินดูปิแม่ครูได้เนาะเปิ่นก็อิดสปะสเปดเนอะแยกต่างหากเดี๋ยวก็จะเป็นการเทศแห่งกรรมที่จะปูจาเนอะเหรียญหลวงปู่ทวดคนมาถามว่ายังเหลืออยู่เหลือนี่แหมสัก5-6 องค์เนาะไผ่จะปูจาเหรียญหลวงปู่ทวดเนอะ99 บาทท่านพระครูเปิ่นมาได้เอาไปไหนนะครูบาอาจารย์เปิ่นจะเอาถวายรวมบุญสร้างพระธาตุที่นี่เนอะอันนี้การเทศเน็บเองเลยนะไอ้แม่ช่วยเน็บตอนนั้นเปิ่นเก็บเน็บตั้งหลุมขึ้นเนอะแม่เนอะเพราะว่าตั้งบนเปิ่นยังเก็บหมดแล้วแต่99ที่บอกบ่เดียวนี้เนี่ยหลวงปู่ทวดอีปีอันนี้ปุจจาไปบ้านได้หรือว่าอยากจะเอาใส่ทีนี้ก็เอาใส่ได้อยู่ตรงนั้นเจ้าอยู่ตรงนั้นเจ้าทีหน้าอีปีอยู่ในสลุงฮะเนอะปุจจาเอา3 องค์20 บาทเนาะ3 องค์20ก็เอาไปปุจจาได้เนอะเจ้าได้เลยปุจจาจอมตีเดียวกันไปตีเดียวกันหันหมดเนาะเจ้าแผ่นก็เอาไปใส่ตีอันในองค์โอ้เจ้าในองค์เปิ่นเอาใส่กันไว้หั่นพ่องละไปใส่ในองค์ไว้เนอะอีปออีแม่ก็กินเข้ากันไปตัวฟังบางพ่องก็แก้นเสียงทุกเจ้าเนาะก็จำเป็นต้องต้องจ่าถ้าเขาบอกบจาประชาสัมพันธ์อย่างเสียงมันเงียบไปสถานีวิทยุเปิ่นทายทอดออกไปมันก็มีเสียงสั่วศรัทธาญาติโยมที่ฟังอยู่ตั้งบ้านเพิ่นก็จะจมฮือตั้งเพว่าโอ้จะได้แหมเมาะเสียงหายไปแหมเมาะอีน่ะตะวานี่เสียงเปิ่นเงียบไป1 ชั่วโมงปัตตะโทรมาเดียดกันแน่นน่ะตุลุงยองถูกได้ปิดโทรศัพท์ จะได้รู้แหมเมาะกะโอ้ตุลุงยองรูปรอๆกำลังลงมาเนี่ยแม่อยู่หน้าตีนบันไดเนี่ยน่ะนั่นละตัวผอมๆนั่นละกุกลุกนั่นละตุลุงยองนะกะตุลุงเป็นใครหันหน้าทำแล้วกันน่ะเนอะอีปออีแม่กินข้าวกินปลาไผ่ก็
มหานิคม จัดรายการกะดอยรอกะโอ้ดอยรอเขาบ่าหู้เนอะอันนี้ของเขามหาสมชาติเนอะมหานิคมคนใดอาจารย์ บ่มาครับ โอ้บ่มา ต้องฝากอาจารย์พระครูอภิวัตรดอยหล่อ ปู่เจ้าหลวงสุดทวดอ๋อก็อยู่บน สตาร์ตันทั้งหลายเจิญเนอใครจะกินข้าวกินน้ำ เหมือนกันนะอาจารย์เหมือนกัน หงทานไผ่มีพ่องก็ยกมือขึ้นไผ่ไม่ได้กินก็เตียวซ้อหาเนอมันอยู่คนจอกคนแจงไม่ได้จัดไว้ มันมามีกรรมการบัจจัยวัดเนาะมันเป็นที่ของอุทยานเพื่อนอนุเคราะห์อนุญาตให้คณะสงฆ์มาแปลงหมอกพอให้พอดีเนี่ยแปลงนักและนี่ไปก็บ่ได้เดือนมกราก็จะตอดผ้าป่าแปลงจ่อฟ้าปันลมแล้วก็เดือนกุมภาวันที่14จะตอดผ้าป่าต้นเฟื่องฟ้าจะเอาปลูกเทิมดอยผักปุ้นเทิมดอยผักเพห่างกัน1 เมตร1 เมตรใครจะเป็นเจ้าภาพก็เจอเนอร์มาติดต่อที่กองอำนวยการถ้าว่าตู้เจ้าเหยบ้านข้ามีฮันเปเลอะหลายหม้อขนาดจะเอามาได้ก็ได้เอามาวันที่14กุมภาพันธ์แล้ววันที่18กินข้าวงายแล้ว18มีนาวันที่18มีนากินข้าวงายแล้วจะเปิดโอกาสให้ท่านทั้งหลายเอาพวงมาลัยเอาผ้าแพรมาผูกมามัดจ่อฟ้ามามัดจ่อฟ้าแล้วก็จะมีพิธีบวงสรวงเทวดาอาหักกินข้าวตอนแล้วเปิ้นจะยกชัดเจดีย์ถึง3 องค์นี่วันที่18มีนาคม2565ยกชัดเรียบร้อยแล้วเมื่อค่ำเพื่อจะมีพิธีพุทธาพิเศษสมโพธิเจดีย์ถึง3 องค์สมโพธิพระเจ้าสีสองเมืองนอกจากนั้นก็แปลงเหรียญพระสีสองเมืองกับเหรียญแม่นางแก้วจะเอาสมโพธิในวันเดียวกันคืนเดียวกันคืนวันที่18มีนาวันที่19จะปล่อยหลวงหัววัดต่างๆอำเภอเวียงป่าเป้าอำเภอดอยสะเก็ดจะแห่แห่นแต่นแต่ขวตาลเข้ามาวันค่ำแล้ววันนั้นก็จะเปิดเพื่อท่านทั้งหลายที่จองเหรียญไว้แล้วมาฮับเอาเหรียญจองที่ไผ่ฮับที่หมอนั้นจองที่ไอ้แก้วฮับที่ไอ้แก้วจองที่ไอ้คำฮับที่ไอ้คำกรรมการส่วนกลางนี่จะเอาฮื้อเฉพาะไอ้แก้วกับไอ้คำเป็นคนเอาไปแจกเพราะว่าที่จองเหรียญท่านทั้งหลายได้ใบสีหยาสีชมพูสีเหลืองกับสีชมพูเนี่ยลืมไปละได้ใบไปใบหนึ่งแล้วกรรมการที่ฮับแจกสมมุติว่าไอ้แก้วฮื้อจองก็ไอ้แก้วจะเอาไว้ใบหนึ่งส่วนหนึ่งจะมอบกองกลางแล้วก็จะเอาจำหน่ายจ่ายผู้ที่จองในวันที่19มีนาคม2565ดังนั้นกินข้าวละไผ่แค่ได้เหรียญฮื้อไปจองก่อนบัจะได้วันนี้นะบางคนฟังทางสถานีวิทยุมึงไปจองให้กูกำเนิดละลวดเอามากำยังไม่ได้แปลงเด้อออกแบบไว้บ่ได้จะรอว่าศรัทธาจองมีจำนวนกี่เหรียญสมมุติว่าศรัทธาจอง950เหรียญก็จะแปลงเพิ่ม50เหรียญเพื่อแปลงเป็นปันเอาจองว่าเพราะว่าบ่มีต้นทุนบ่มีกรรมการคณะสงฆ์ช่วยกันดำเนินการคนเดียวดังนั้นก็ในส่วนนี้ก็แจ้งให้ท่านทั้งหลายได้รับทราบใครจะให้จะหอมมา1อันใดก็เดียวก็ท่านมหาสมชาติจะโฆษณาประชาสัมพันธ์ท่านทั้งหลายฟังต่อไปนอสำหรับคนที่มาที่หลังบ่ได้กินข้าวกำเตือนเนอะไปซอกเข้าป่ากินติดเต็ดสีน้ำเงินเนอะกับข้าวกับป่ามีอยู่ก่อนถ้าเป็นหมู่คณะมหาตีแม่ครูตีกองอำนวยการตรงนี้เนอะมันแม่บ่ได้กินข้าวกำเตือนอีดามาตีกองอำนวยการเนี่ยเดี๋ยวจะจัดการประชาสัมพันธ์ให้เนอะขอบคุณทุกคนที่มีส่วนกันในการเคลื่อนงานครั้งนี้ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยเป็นจิตอาสากันหมดเนอะศรัทธาทั้งหลายทางอาบานเฮามีงานวัดงานวากุเตือจะเป็นแบบว่า
อาจจะมีกรรมการการเงินจะมีกรรมการเป็นโฆษกประชาสัมพันธ์เป็นมีกรรมการดูแลเรื่องการบริจาคนั่นนี่เนาะแต่ว่าวันนี้ของเฮาเนี่ยเป็นจิตอาสากันหมดเนอะฝั่งฟ้า101ทำบุญ101นายแดงนาง4,000กันทะเฟื่องฟ้าเนาะนางคำมูลนางมณีทรัพย์ร่วมทำบุญจันเนียนร่วมทำบุญ100โอเคเอาใส่ได้เลยแบกครูอนุโมทนาบุญเพื่อสำรับชื่อเสียงเรียงน้ำของท่านที่ได้ให้หอมมาช่วงนี้อาตมาขออนุญาตว่ายังจะอนุโมทนาผ่านทางรายการสถานีวิทยุตอนนี้เตื้อขอใจเสียงตรงนี้ประชาสัมพันธ์เรื่องอื่นๆเพื่อศรัทธาพี่น้องได้รับทราบก่อนแล้วก็ช่วงอื่นที่มีเวลาเนาะช่วงว่างๆก็จะอนุโมทนาอยู่ทั้งวันฟังแหมพี่น้องกิวแล้วเนาะโอ้จะกลับแล้วกิวแล้วดอยสะเก็ตอีแม่มัดเจ้าล่ะโอ้แอลเต็มนี้ก่อนเนาะอนุโมทนาบุญอีแม่เนอะเดินระมัดระวังเนาะคนหนักคนหลายระมัดระวังจะลงไปทางหลุมก็ระวังหน่อยถ้าจะลงทางที่มันแบบปอจิ้งไปทางเชียงใหม่เนอะถ้าลงทางเวียงป่าเป้านี่มันจะจิ้งน้อยก็กว่าอันตรายคนเฒ่าคนแก่97ก็มีวันนี้นะถ้านักกว่านั้นก็จะมีแต่เปิ่นบอกคือคำเตือนโอ้แต่กี่หันเปิ่นบ่มีตีหนักก็เลยเอาเก้าอี้ของตู้ให้เปิ่นนั่งบ่ได้คืนตะบ่เดียวละก็บ่เป็นอย่างนะตู้ก็บ่ได้นั่งโยมก็บ่ได้นั่งเหมือนกันบางพ่องก็มานั่งอันหลบอันองค์พระธาตุนี่ผ้าสีขาวเนาะนั่งไปก็คงจะเปื้อนพอสมควรละยิ่งเปื้อนนักก็ได้บุญนักเนอะยิ่งเหนื่อยนักยิ่งลำบากนักอีปอยอีแม่ก็จะได้บุญนักเช่นเดียวกันวันนี้ไผ่อยากจะร่วมสมทบบุญร่วมบุญโอ้อีแม่โอ้อีแม่ยังมานั่งเขาว่าเล่นมาได้นะโอ้มิที่นั่งแล้วกะโอ้เอามาเฮือละอันก็จะนั่งเห็นละนั่งฉลองศรัทธาโยมเนอะจะปูจาเฟื่องฟ้าเนอะต้นละ100 บาทอีแม่เอามาเอาซองแล้วก็เขียนชื่อเสียงเรียงน้ำจำนวนสตังค์ไว้ให้เขาปูจาพระองค์ละ99 บาทนะองค์ละ100ก็บอกว่าเนาะองค์ละ100มันก็แปลงไป99 บาทมันจะถูกหน่อยนะแต่เปิ่นบาทอนนะก็ง่ายดีศรัทธาทั้งหลายเฮยก็ปูจากันเอาไปปูจาเหรียญเนาะครูบาอาจารย์จากวัดป่าแงะเปิ่นบอกว่าเอามาถวายไว้นี่ละเอามาถวายให้ครูบาอาจารย์ให้ปูจาแล้วเปิ่นก็เอาตังร่วมกับการสร้างพระธาตุโดยอนุโมทนาบุญกับครูบาอาจารย์เปิ่นเนอะศรัทธาญาติโยมอีปอยแม่เตรียมเหรียญมาจากบ้านจากจองก็มาเอามาใส่ในภาชนะที่เปิ่นเตรียมไว้ให้เนาะในโอ่งในไหเนี่ยเตรียมไว้ให้เรียบร้อยแล้วเอาใส่เข้าไปเลยเอาบรรจุเข้าไปเลยแผ่นดวงจัตตาก็มีเนอะปูจาเอาแผ่นละสาวต้องการวัตถุมงคลใส่เป็นบรรจุหัวใจพระธาตุเนาะก็มาปูจาเอาตังใส่ในตู้20 บาทก็ยิบได้3 เหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเนอะมีอยู่บ่อนักละหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดองค์ละ99 บาทแต่อันนี้ไหมเอาปูจาร่วมเจ้าอีแม่เจ้าปูจาไปเฟื่องฟ้าปูจาอีแม่เขียนหน้าซองเหี่ยกำเขียนหน้าซองแล้วเอาสตังค์ใส่หัน100 บาทได้3 ต้น3 ต้น100 บาทเนอะ3 ต้น100 บาทเอาซองเลยแม่เอาซองเลยเนอะถ้าเขาเขียนซองนี่นะมันจะสะดวกในการที่อันตั้งประชาสัมพันธ์กันเนี่ยเปิ่นก็จะอ่านเขามาจากไหนอีแม่จันนะอีแม่จันเลื่อนใสอีล่ะบ้านที่ไหนบ้านเล็กที่ต่อได้อยู่ที่ไหนตำบลอำเภอจังหวัดจำนวนสตังค์ต่อได้วันที่14 กุมภาเจ้าวันที่14 กุมภาวันพรุ่งนี้ก็จะทยอยปลูกที่เอามาแล้วนี่ก็จะปลูกพังละวันที่14 กุมภาก็จะปลูกเพิ่มแหมแล้วก็ตาลผ้าป่าเป็นผ้าป่าดอกเฟื่องฟ้าเนอะพระธาตุ2 เมืองที่นี่2 ฝั่งตั้งนี้เนาะ2 ฝั่งต่างนี่นะที่เป็นฝั่งจึงหึ่งเนี่ยเพิ่นจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าหมดอีปอยอีแม่วันนากายนี่พระธาตุ2 เมืองอยู่ตั้งไหนก็บ่หันก็ดอกเฟื่องฟ้างามๆให้ได้ล่ะเนอะก็ถ้ากายไปไก่มาก็พอฮันเด้อนี่ข้าได้ปลูกต้นเฟื่องฟ้าด้วยนะไปร่วมบุญกับตุลุงดอยตุปู่ดอยของเฮากับครูบาอาจารย์เปิดปลูกดอกเฟื่องฟ้าที่ม่อนพระ2 เมืองอู้กันไปเนาะศรัทธาอาจจะปูจาเหรียญหรือว่าจองนะเป็นห้องวับจองเหรียญพระ2 เมือง
ซึ่งเหรียญพระศรีสองเมืองกำลังผลิตเป็นรุ่นแรกเนอะแล้วก็จะเป็นรุ่นเดียวใน100 ปีนี้ห้ามการผลิตจะไปคิดว่าโอ้ถ้าเปิ่นผลิตรุ่นที่หนึ่งขายดีเปิ่นปุจจาไปมดเสียงแล้วเปิ่นจะผลิตรุ่นสองนะศรัทธาทั้งหลายขอบอกตรงนี้เลยว่าบ่มีเนอะเปิ่นจะบ่ผลิตรุ่นสองเพราะว่ารุ่นสองจะบ่มีรุ่นสองเปิ่นจะให้ผลิตได้ก็ต่อเมื่อแหม100 ปีตั้งเรื่องนาพุ่นนะ100 ปีไปตั้งหน้าถ้าไผ่ใครได้รุ่นสองก็ไปรอแหม100 ปีเขาจะรอตันกับตันบอกว่าตุขับอยู่ตัวละ แหม100 ปีตั้งหน้าพระรุ่นลูกรุ่นหลังคนรุ่นหลังเปิ้นก็จะมาเปิ้นก็จะมาเนี่ยแหมรุ่นหนึ่งเป็นรุ่นที่สองเนอะเจริญปอนโยมอันนี้ให้หอมอย่างเอาวางไว้ก่อนเนาะก็เดี๋ยวตุจะประชาสัมพันธ์อโมทนาหือเนอะก่อนนี้ถ้าจะอ่านก็มีนักเนาะอีปอยอีแม่ตั้งหลายมันอ่านบทตันเจ้าเดี๋ยวจะอ่านหือเนอะแม่เนอะดอกเฟื่องฟ้านะดอกเฟื่องฟ้าปูจา3 ต้น100 บาทวันก่อนต้นละ80วันนี้เอาการน้ำกับไฟอาจารย์เอาสาธุอีแบบเอาอนุโมทนาบุญเนอะบุญรักษาเนาะโอ้ได้ยินกับเสียงเนาะได้หันหน้าได้การรวมบริจาคการน้ำกับไฟสาธุฟังไปเนาะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เจริญปอนอีแม่อยู่ที่ไหนโอ้สันมานะนี่เขามาจัดมันนะทั้งเพศนะสันมานะเขาก่อนก็มารวมมันปริวัติกับตุปู่ดอยปีนี้เป็นทัจจะยากแห่งอยู่อนุโมทนาบุญอายุวันโนสุขังพลังเอแม่สาธุเจ้าปู่จ๋า99 บาทเอแม่99 บาทโอ้มีสาวก็ได้มาเอแม่ยกเว้นคนเดียวอินโดกำมากะลิกมาเอาเดือนนั้นที่เหลือเขาจะออกเฮ้มาเอาไปสาธุเอาแถมนี่ให้ไปแหมอันเอาละโอ้สาธุเหรียญเนอะเหรียญหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดเป็นเหรียญมงคลครูบาอาจารย์โอ้ได้กะเอาไปหลายๆก็ได้ใส่มา ต้องการซองนะคือถ้าจะบริจาคอย่างถ้าเขาเขียนใส่ซองอุทิศให้ไผ่อุทิศไปนาก็เขียนฮันตีจืดตีอยู่เขียนให้ชัดเจนถ้าบ่อันนี่มันจะลำบากตรงที่ว่าโอ้เปิ่นบริจาคอย่างก็บ่ฮู้และไผ่เปิ่นมาจากไหนก็บ่ฮู้เนาะเอาอีปอปูจ้าละเอายิบเอาเลย99อีปอเอาไปร่วมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองยมเอามาตานก็ว่าเอาไปไม่ยาละไม่ย่อเอามาตานเนาะปูจ้าเหรียญอยู่นี่อีแม่อยู่เหรียญอยู่นี่เข้าห่มเนอะไม่ยาเปิ่นมาตานเนอะเจ้าท่านเดี๋ยวเนอะเดี๋ยวหาครูบาอาจารย์ก่อนอีแม่ขึ้นไปบนเลยไปหาท่านพระครูเลยเป็นอยู่บนพระครูอภิพัฒน์อยู่บนแม่ขึ้นไปเลยเนอะได้กราบไหว้สาเปิ้นชอบละอ่อนมาเนี่ยโอ้ท่านอาจารย์เปิ้นอยากจะหาลูกหาหลานอีแม่ขึ้นไปหาอาจารย์เลยหลานน้อยจะได้กลับโอ้แม่ใส่ตู้เลยเอาเหรียญไปได้แล้วยังอีแม่เหรียญได้ยังโอ้ขาดไปเหรียญดีละหอมไปเหี่ยมันขาดไปเหรียญจะแลกอย่างรถหอมไปเหี่ยอีแม่สาธุเนอไผ่จะเอาซองเปล่ามาเอาตีนี่ไผ่จะให้จะหอมอย่างเอาซองไปเขียนเอาเนอะตอนนี้บ่มีกล่องอำนวยการอีแม่ได้นี่ยังโอ้ดีได้ละกล่องอำนวยการนี่บ่มีไผ่จดถือเนาะมิต้นเฟื่องฟ้าเอาตีนี่อีแม่เอาซองไปเขียนให้เขาเอาให้ลูกหลานเขียนให้ก็ได้เอาซองไปสำหรับใครที่ต้องการกาแฟผังเลยมาตั้งหม้อน้ำยาเพื่อก็มีกาแฟเนอะแต่ว่ามันต้องเอาน้ำยาเป็นน้ำร้อนแล้วถ้าจะเอาน้ำธรรมดาต้มมีตั้งข้างศาลาไปเนอะกาแฟทีอินวันตั้งหลังศาลานี่ก็มีตั้งข้างโรงทานนี่ก็มีกาแฟมีตั้งเพเนอร์ต้องการกาแฟเมี่ยงก็มีตั้งเพเนอร์ไตเพตั้งเต้นไตเพเมี่ยงหวานเมี่ยงส้มมีนี่หมดมาบนม่อนนี่จะกินอันยังจะเอาอันยังมันมีอย่างให้กิน อยู่ตั้งเพเปเลอะเนอมาเอาเลยเนอไผ่มักเมี่ยงไข่รับกาแฟได้อีแม่ฟังเนาะจำนวนเงินเหี่ยเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้าเนอะเปิ่นก็จะ
รวมบุญกันทอดพระป่าต้นเฟื่องฟ้าวันที่ 14 กุมภา อ่า ถวาย ขอ เป็นพุทธบูชา ขอจิตอาสาบนศาลานี่สัก5-6 คนเนาะ อ่ะ มาทั้งหลังเนอะเอาพัฒหารเพนนี่ติพระเจ้าประสงค์ฉันแล้วลงไปข้างนอก มา เอาลงทางหลังไปเนอะ ครับอีแม่เขียนไว้เขา เอาลงทางหลังเอาลงทางหลังนอก อีแม่ก็โนให้แม่ครูเขียนให้ครูบาอาจารย์เนอะวันนี้วุ่นวายเนาะบัดได้ตอนรับครับสู่ดูแลสถานเนอะบางพ่องก็อยากเจ้าอีแม่เจ้าหอมกับน้ำกับไฟไปลำปางมะเอามานี้ขอบคุณอีแม่เปิ่นฟังรายการแล้วเปิ่นอยากช่วยกันน้ำกับไฟสถาพี่น้องเนาะที่มาอยากจะหันท่านพระครูอภิวัตรอยากจะเจอหลวงตู่ปู่ดอยอยากจะเจอท่านตุลุงยองก็ดีเจออาตมาภาพพระมหาสมชาติเจอท่านอาจารย์สาธิตโอ้บางพ่องตั้งใจมาแต่ว่าบ่ได้ปะกันครบกูคุยกูคนการน้ำกับไฟเนาะแม่บัวคำอายุวันโนสู้ขังพลังเนอะแม่เนอะสาธุสาธุเปิดฟังรายการแล้วก็อยากจะช่วยการน้ำกับไฟพี่น้องศรัทธาทั้งหลายติบ่ได้พบได้ปะบ่มีเวลาได้อูกับครูบาอาจารย์สักคำจะได้อาตมาภาพในนามของครูบาอาจารย์เนอะก็ต้องขอโทษขออภัยที่บ่สามารถจะต้อนรับขับสู่ดูแลทุกๆคนใดเฮือใดหันหน้ากันกูคู่กูคนใดเนื่องจากว่าก็ยังติหันเนาะอันใดก็ดีอันใดก็ดีทำช่วงพิธีการครูบาอาจารย์ก็ต้องนั่งอยู่ตั้งบนอาตมาภาพก็ได้เนาะก็ต้องอยู่3 ต้นร้อยเจ้าอีแม่เข้าใจรถจะเมียวแล้ว แม่จันเตี้ยงพวงสายใจเฟื่องฟ้า3 ต้นเนาะบ้านสันมณะอนุโมทนาบุญกับอีแม่แม่ครูเอาใส่ได้เจ้าอันนี้มาแหมเนอะอันนี้มาตังได้เปิ่นก็คุณพันตำรวจโทเกียรติทวัฒน์เนาะเวียนสว่างนางกุลธิดาเวียงสว่างเด็กชายยศกรเวียงสว่างเนะร่วมบุญพระธาตุ4 เมืองอีแม่ร่วมสร้างบันไดอนุโมทนาบุญอีแม่เนอะเสื่องฟ้าเนาะเจริญปอนเนอะอนุโมทนาบุญเจ้าแม่เปรมฤดีจันทร์ธรรมแม่บานเย็นดารินชัยเนาะแม่แก้วลุนจันทำดอกเฟื่องฟ้าบ้านสันกำแพงเปิดมาจากสันกำแพงสันกำแพงเนอะครอบครัวโคกกระชายรวมบุญสร้างบันไดเอาใส่ไปเลยแม่ครูนะเอาปูจาได้แม่ปูจาไปเถอะเอาไปเลยเปิดใส่ไปแล้วเอาไปเถอะอุ้ยมอนรถได้ยังเอาเฮ้อุ้ยมอนจิมอุ้ยมอนอันนี้ของอุ้ยมอนเนอะดูแลอุ้ยมอนดีๆอันเนี้ยตนบุญของบ้านเขาตนบุญของครอบครัวเนอะอุ้ยมอนอายุ97เดินทางขึ้นมาบนดอยครูบาอาจารย์เนาะอุ้ยมอนการน้ำกับไฟลำปางสาธุอนุโมทนาบุญยมป้อน้อยสมแม่กำจัดดวงเทพเนาะบ้านอยู่ไหนตำบลเวียงเนาะตำบลเวียงปะเป้านี่นะสาธุอนุโมทนาบุญเป็นคนไทยเป็นคนภาคกลางคนใต้เนาะที่ได้คุยกันทางโทรศัพท์ด้วยใช่เนาะสาธุโยมแม่โยมพ่อมาไหมสาธุจะจองพระโอนปักใต้คนปักใต้เล่งใต้โยมแม่มาจากภาคใต้เนาะก็เคยได้ได้พบกันอีพ่อว่าจะได้มหาสมชาติครับป่ะหันหน้าแล้วเหรอเหรียญเจ้าแม่นังแก้วตีครูบา40,000อีแม่ตีปื้นก็บ่ม่วงเด้อฝากอ่านว่ะฝากอ่านมาอ่านก็อ่านทิศใจเสียงท่านมหาสมชาติหวานว่ะฮืออ่านด้วยอีวะแต่เปิ่นจุอ่านเป็นว่าหาว่าเสียงหวานครอบครัวสิริภาพครอบครัวบุตรวงศ์ร่วมบุญพระธาตุ4 เมืองนางสุนีพรภาวะเดชทำบุญค่ายวันเกิดวันที่16 ธันวาร้อยตำรวจตรีศรีเนตรนางสุนีพรนายวัฒนานางสาวจิราพรภาวะเดชนายณัฐพลศิริภาพนางสาวสิริวัลภาวะเดชนะถวายข้าวต้มมัดนมอาหารนะอนุโมทนาบุญสาธุแม่ครูอันนี้ใส่ได้เจริญปอนเจ้าอันนี้อะไรอย่าง
ดอกเฟื่องฟ้าป่อบุญเรืองผลหารแม่สุพินผลหารดอยซิวกันไหมโอ้สันกระแปงดอยซิวดอยน้อยกะดอยป่อใหญ่ดอยซิว สันกำแพงดอกเฟื่องฟ้าเนาะ3 ต้น100 บาทอนุโมทนาบุญเนอะแม่เนอะอันนี้เรียบร้อยแล้วเจริญปอนโยมแม่อันนี้ก็ดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นนางจวงจันทร์แก้วเขียวบันหลวงไตดอกเฟื่องฟ้า3 ต้นขาวชมพูเหลืองโอ้เหลือกสีพร้อมสุดยอดสุดยอดอีแม่ว่าจะได้มาจังใดเจ้าสัตตุสัตตุนางโมลุงคำเนาะค่าน้ำค่าไฟลำปางสาธุสาธุพระอาจารย์โอ้สาธุสาธุถวายการลดกับลำปางไหนว่าบะมีการลดอีแม่เอามาฮื้อนี่หรอสาธุร่วมสร้างบันไดสาธุป้อปั่นคุณแม่พันจิโบธา184หมู่4ดอนเปาแม่วางเชียงใหม่ห่วมบุญบันไดสร้างบันไดเนอะโอ้ขอบคุณขอบคุณบันไดมันขึ้นยากขึ้นแก้นเปิ้นร่วมบุญบันไดมานี่ ร่วมบุญบันไดอ่านให้แล้วเนอะคุณแม่จันทิพย์อจินะพร้อมลูกหลานบ้านหัวเวียงหมู่1ตำบลหัวเวียงเวียงปะเปาร่วมบุญต้นดอกเฟื่องฟ้า100 บาทเอาแม่ครูเรียบร้อยญาติโยมเปิ่นหอมการน้ำกับไฟมาเนาะการน้ำกับไฟของครูบาอาจารย์ของมหาสมชาติอันนี้ขออนุญาตเก็บเนอะนายไพศาลนางวิไลวันแก้วกันนิบันมูลพระธาตุสีสองเมืองรวมบุญพระธาตุสีสองเมืองร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองนายพุนทวีนางสีทองจินจมพูพร้อมครอบครัวบ้านดงหาดนาคศพเตี้ยจอมทองเชียงใหม่รวมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทในอุดรนางวงเดือนจันจินาพร้อมครอบครัวบ้านดงหาดนาคศพเตี้ยจอมทองหลับปูนร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง300 บาทคุณแม่แสงจันจันแก้วปาจันพร้อมลูกหลานร่วมบุญถวายพระธาตุ200 บาทแม่แสงจันจักแก้วปาจันร่วมบุญสร้างบันได120 บาทแม่ช้อนจักแก้วเด็กหญิงพิมพ์ชนกใจคำครูบาโตขายดีเปิ่นปูจาไปใส่ในบุญนักบุญหนาแล้วกันโอ้สาธุสาธุสาธุครูบาเจ้าอันนี้อะไรอย่างจะไปประกาศให้โยมที่เปิดเป็นเจ้าภาพท่านจองพระเลยนะเอาใบนี้ได้เลยโอ้เขียนอ่านชื่อเปิ่นแล้วคือเปิ่นมาแล้วได้เลยทั้งหมดนี่นะครับจ้ะมาฮับนี่เลยกะใบยุ่งกะมาฮับตีพระอาจารย์นี่เลยโอ้ยจะยุ่งกว่าอย่างนี้ไปฮับปุ่นก็มาฮับเขาประกาศนี้ไปฮับปุ่นเนาะบอกโอเคอาจารย์บอกเขาเอามากำแผ่นมา แม่สมจิตชัยเลิศบ้านกูมาฮับไดเนอร์แม่อาจารย์วางนี้ขออนุญาตประกาศสำหรับคนที่จองเหรียญไว้เนออนุญาตกำเนอแม่คำพินคำน้อยบ้านหนองยาวเอามาฮับที่อาจารย์ครูบานี่ได้เลยเนอที่กล่องด้วยการนี้ป้อไพบุญแม่จรุนปกปิงเมืองบ้านป่าห้าเอ้ามาฮับใดสุเทพเชียงใหม่เอาได้เลยครับก็โยมแม่โยมป้อเขาที่ได้เป็นรับเป็นเจ้าภาพจองพระเนอสีสองเมืองหรือว่าเหรียญของเจ้าแม่นางแก้วนะครับตอนนี้ใบที่ทางเจ้าหน้าที่เป็นออกมาให้เรียบร้อยแล้วแม่เขามาเอาที่กองอำนวยการที่อาจารย์มหาประกาศดีเนอร์มีรายชื่ออยู่แล้วก็จะได้ให้อาจารย์มหาประกาศแล้วก็ใครที่มีรายชื่อตัดนี้ก็มาเอาที่กองอำนวยการที่นี่เนอร์มีรายชื่อหลายชื่ออยู่นะแล้วก็ถ้าว่าได้ยินชื่อเฮาก็มาฮับที่นี่ได้เลยเนอร์เจ้าว่าจะได้ไหมแม่คำพินคำหน่อยเจ้าจองแล้วยังยังไปที่ปื้นเก้าบ่ม่วงเนอะปื้นเก้าบ่ม่วง หันป้าอยู่พ่อจำนงแม่แก้วกันท่าวังแม่ธิดาสีใจกันเดี๋ยวเนอะนางวรรณภาสุดาจันทร์แม่มิ่งพรสุวรรณธนาจิตแม่น้อยอุปทะ
แม่น้อยอุปทะรอพอดีเนาะแม่นงนุชดีแก้วแม่นงนุชดีแก้วนางสาวพลอยสุดาอุปทะเอาไปเนอะพลอยสุดาอุปทะนางสาวสุภสุตาอินตะขัดนายสมศักดิ์นางเทียมจันทร์วันณเรือนสมศักดิ์นายบุญมีคิดอ่านปอบุญมีคิดอ่านนายสิงห์ทองนายสิงห์ทรนางบุญศรีสิทธิวงศ์ป่อแรงคดแม่กับจันยะมานางพิลาวันชัยมหาวันนางลำดวนเฮือไทยบ่เอาแม่วไลสมอนบุญมีคิดอ่านแป๊บนึงแม่อุ้ยสวยแก้วบุญมาฝากไปไหนการน้ำกาไฟลำปางสาธุอนุโมทนาบุญโยมแม่อนุโมทนาบุญแสนคนย่ามาเตียอาจารย์อิปบองแม่วิไลสมอนแม่วิไลสมอนเจ้าอีแม่ฮับได้นะแม่อุ้ยสวยแก้วบุญมาแม่ทองพิมพ์กันทำแม่อุ้ยล่าวงสายะแม่สีลืมเนตรแม่คำมาแหลมแท้ร้านลาบตาอูแม่แก้วอวดร่างแม่พันคิดอ่านแม่ดีลือดีพ่อบุญเย็นวิชาเกินวิชาเถินกะแม่ดวงเดือนมหาวันพ่ออำนวยจันตะเครือแม่ไรผาบเตจะโยมแม่ไรผาบเตจะแม่จันคำศรีวิชัยวงศ์แม่ไข่เขี้ยวล่าแม่ตาสารพันแม่ยุพินกาวิดำกาวิคำกะฮะพระครูอัมพรวนานุรักษ์นางอัมพาจันตะมาอยู่นี่อาจารย์เตี่ยผมอ่านไม่ตะเกียที่ผมอ่านไม่นี่กับมินายสำราญนางวัฒนาเกียงมะนาแม่นวลดีโกนะมาเตี่ยอาจารย์นี่ได้เลยเนอะสถาปีน้องจะมาเอาของนางจิตล่ะมีคนอีแม่พอกันสาธุนี่อะไรอย่างนี้แม่เฟื่องฟ้าต้นเฟื่องฟ้ายมแม่ศรีนวลยาวิราชพร้อมลูกหลานหอมต้นเฟื่องฟ้า100 บาทแม่คำมาแหลมแท้เอาแม่แก้วลังเนาะสถานเนอะสถานสาธุชนทั้งหลายเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องอีปออีแม่ที่จะเดินทางกลับเนอะตอนนี้ท่านจองอย่างไว้นะสร้างศรัทธาปอบบุญเรืองแม่สุพินพลหารแม่แก้วลุนเปรมฤดีจันทำอันนี้ถวายร่วมบุญเนาะถวายร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองถวายตันพระธาตุสีสองเมืองเนอะอนุโมทนาบุญศรัทธาแม่คำปิ้นคำรินคำน้อยตั้งเพศตั้งเพศก็มีท่านพระครูลุงอย่างครับลุงปีชาลุงหันแสนพจน์ยามาอยู่ในหันเนอะพอดีเปิ่นจองไว้แล้วก็อันตอนที่จองเนี่ยครูบาอาจารย์บ่ได้เขียนฮื้อกำเตอตอนนี้เขียนฮื้อแล้วเอาใบจองกลับไปใบจองรักษาไว้ดีๆเนอะถ้าใบจองหายนี่จะยุ่งนะใบจองหายเวลาเขามาฮับจากเปิ่นเนี่ยมันก็จะลำบากเอาตั้งเพศก็มีตั้งเพศก็มีอีแม่พอเนอะครูบาอาจารย์พระมหาเถระหลายรูปหลายองค์ก็เดินทางกลับไปแล้วก็มีที่ยังอยู่ก็มีเนอะไวยสาครูบาอาจารย์ตลอดถึงเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องที่จะเดินทางกลับแม่คำนวณจากตำบลบ้านแจ่ซ้อนบ้านดินดำบ้านศพลีตำบลแจ่ซ้อนอำเภอเมืองปานจังหวัดลำปางมากันเป็นคณะบ่ฮู้กลับแล้วยังแม่คำนวณเขายมแม่คำนวณบ้านดินดำเนาะ
โยมแม่เปิ่นมาจากบ้านแจซ้อนเสือซ้อนดินดำบันสับลีไผ่มาที่มาได้กินข้าวมาที่ต่อที่กองอำนวยการนี่ได้เนอะแจ้งฮือทราบได้แม่นวลดิโกขอบคุณเป็นพระละให้กันเอาพระเรียนหลวงปู่ทวดล่ะเอาต้นเฟื่องฟ้าอีแม่เขียนชื่อให้กำเขียนชื่อเอาสตังค์ใส่ในฮัทมันจะได้นี่ง่ายหน่อยเขียนชื่อเขียนที่อยู่เห็นเนอะเดี๋ยวตุ๊มีเวลาจะได้โมทนาเฮือเนาะวันนี้รายชื่อเสียงเรียงน้ำของอีปอยอีแม่ตั้งบ้านติดฝากซองเขามาว่าละถ้าฟังอยู่ฮันว่าจะได้แบบประกาศให้อีแม่สักเตืออีนะเนื่องจากว่าตอนนี้ซองเข้ามาเป็นปันซองบนอีปอยอีแม่ยังบ่ได้อ่านคำเตือกระเดียวนี่ตอนบ่ายช่วงจังหวัดที่ว่างๆสั่งซาไปแล้วก็จะประชาสัมพันธ์ประกาศไปเรื่อยๆเดี๋ยวตุลุงยองก็จะช่วยอ่านเนาะสถาอีปออีแม่จากหันจากนี้มาเปิ่นไห้เปิ่นหอมต่อได้อีนะเดี๋ยวเปิ่นก็จะประกาศเป็นระยะไปแต่ช่วงนี้ปีน้องตั้งบ้านว่าโอ้อีแม่ฝากซองเขาไปแล้วนะถ้าฟังจื่อนี่ก็บ่มีจื่ออีแม่เขาบาลังบ่หอมฮือเหี่ยก้ายนะจะไปกึดจะนั่นเนอะจะไปกึดจะนั่นเนอะจะไปกึดจะนั่นเปิ่นเอามาแล้วเปิ่นก็เอามาหอมเรียบร้อยแล้วแต่ว่ายังบ่ได้อ่านคำเตือนบ่ได้ป้อยังก็ช่วยกันเนอะช่วยกันพอกำตั้งประกาศนี่ก็ถ้าจะเงือไปอันเหรียญละ99 บาทแม่มอนเหรียญละ99 บาทแต่อันครูบาเปิ่นจะเอาหลวมบุญสร้างพระธาตุเนี่ยได้บุญ2 ต่อได้บุญ2 ต่อเนอะเปิ่นจะอันเจ้าพระนี่เปิ่นจะเจ้าพระอันเอาประกาศเฮ้มาประกาศเฮ้อีปอมีหยังเอาละอันนี้ก็จะทยอยประกาศแล้วเนอะสถาพี่น้องทั้งหลายนายสมบัตินางถวยทิพย์จันแก้วบ้านวังบานจอมทองซบเตี้ยเจียงใหม่เท่าใดอีปอดตั้งไหนดอกเฟื่องฟ้าอีแม่เขียนใช่นี่อันเวลาอีแม่เขียนบอกติยูเขาแล้วก็เขียนจำนวนสตังค์เจมเนอะเขาจะได้เอาใส่ตู้แล้วมืดเขาจะได้เขียนติดประกาศประชาสัมพันธ์บางแต่ถ้าบ่มีจำนวนเงินเขาพูดเท่าใดเขียนไว้เหี้ยเอาปู่จ้าเลยถ้าหลวงปู่ทวดแม่ยิบเอาตังค์ใส่ฮะ2 เหรียญเนาะสาธุเนอะสาธุแม่บัวเขียวหลวงกูตะกี้ผ่านตาอยู่นะผ่านได้ยินเจ้าใจเย็นอีแม่ไปคัดเปิดปู่จ๋าแล้วเอาใส่เลยที่บ่ได้เขียนกับเดือกก็มีนะอีแม่เจ้านายสมบัตินางทวงทิพย์จันแก้วบันวังปานเนาะจอมทองซบเตี้ยเชียงใหม่100 บาทรวมบุญพระธาตุ42 เมืองแม่ชอนจะเกี่ยวเอามาเขียนแล้วดีละแม่ชอนจักแก้วเด็กหญิงพิมพ์ชนกใจคำประจันทำบุญถวายพระธาตุ42 เมืองเอาไว้ไปนา100 บาทอย่างนี้ป่ะการน้ำกับไฟท่านมหาสมชาติขอบคุณอีปอเนออนุโมทนาบุญป่อพายับแม่จันพลอยบานบวกขอนแม่เจดีย์ใหม่เนาะสาธุอนุโมทนาบุญปู่จ้าเหรียญแม่ปู่จ้าเหรียญนี่แม่แม่เจ้าเหรียญเอาเลยเนี่ยของครูบาเนี่ยแม่เปิดเอารวมมันเปิดเอามาคือเป็นบุญกันฮะแม่นแล้วแม่คนบางงามตุลุงยองคนหล่ออยู่ตั้งใดบ่หัวตุลุงยองล่ะนู่ตุลุงยองมานี่กำเนิดแม่จะเนี่ยอย่างบ่หัวนี่น้ำมาตานล่ะจะให้ตุลุงยองตุลุงว่าจะได้ศรัทธาท่านทั้งหลายบัดเดี๋ยวนี้เข้าของที่ท่านทั้งหลายเอามาตานนะทุเจ้าฉันบะเสี่ยงก็จะแจกจ่ายกันไปไผ่ขาได้ก็ไปเอาทางหน้าถาดเพื่อตีน้ำยาตุลุงเล็กหม้อน้ำยาน้ำเต้าหู้มีหั่นหม้อบะเล็กบะเล่นไผ่มักก็ไปตักกินได้เลยปลาท่องโกเอามาแต่ว่ามันแรงละควันยังออกจุ้งอยู่ ไปกินได้เลยเนอะมีใครว่าอย่างละแล้วกระเดียวตู้เจ้าหน้าที่จะเอา
เอาของกินของตานที่ท่านทั้งหลายมาตานเนี่ยเอาไปไว้โต๊ะตั้งหน้าบุญไผ่เปิ้งใจจะกินอันใดก็เฮ้ไปเอาตั้งหน้าได้เลยเนอะบัดถ้ากลัวไผ่ว่าเพราะอนุญาตขาดโป่งละตีวางไว้บนโต๊ะนะกินได้เลยตุเจ้าหน้าที่เฮาเน้นวัดพระสิงห์เน้นนี่มาช่วยงานขนไปเลยเนอะขนไปเลยตึงน้ำตึงข้าวหนมตึงอย่างขนไปไว้โต๊ะหน้าบนไผ่จะเอามือให้ลูกให้หลานก็ได้อยู่บัดถ้ากลัวเป็นบาปเป็นกรรมเนอะบัดต้องแว่ซื้อขนมให้หลานละปกตินี่ไปไหนจะซื้อขนมให้หลานไผ่ไปได้กินข้าวได้ไปทางหน้าเนาะเดี๋ยวขวดตาลกินเลยขวดตาลได้เปิดเอาเฮือนั่นแต่ว่าทุกเจ้าทั้งหลายที่จะเอาไปมันจะมีส่วนหนึ่งเป็นของบวงสรวงเนอะส่วนหนึ่งเป็นของบวงสรวงส่วนหนึ่งเพื่อมาตาลลองพอป้ายเนอะอันใดที่ของบวงสรวงกับพระเท่าออกมาละเอาที่เปิดมากินมาตาลนะเอาไปฮือศรัทธาเนาะทุกเจ้าวัดดอยจอมพอทุกเจ้าที่มาช่วยงานช่วยพอช่วยกอยกับเนาะเอาออกไปให้เปิดกับเนอเอาไปตำตั้งหน้าพวกติโต๊ะหม้อยาตัวหลุงเล็กบนเนาะศรัทธาที่จะจองเหรียญมาทางข้างไว้เนอจองเหรียญมาทางข้างไผ่จองเหรียญแต่เจ้าบ่ได้ใบเหลืองไว้เด้อมาเอานี่เนอมีไหนนี่แม่ไลเขียวล่าบ้านแม่ไข่เขียวล่าบ้านสันกูแม่เจดีพ่ออำนวยจันตะเครือบ้านเวียงกาหลงล้านลาบตาอูดอกน้ำลายไหลล้านลาบแม่ดวงมหาวันตอนจอพักกาศนี่น้ำลายเหนียวนิกเนอะแม่ไลภาพเตจะบ้านสันทรายนางอัมพาจันตะมาบ้านขันหอมมาเอาใบฮับนี่เนอะหลวงพ่อพระครูอัมพวนานุรักษ์สันต้นม่วงเหนือแม่ยุพินกาวิคำเขามาคำก็ดำบ้านจำบอนเมตตาสารพันธ์ป่อบุญเย็นวิชาเกินบ้านเกาะวิชาเถินนะแม่ดีลือดีบ้านแพะเหนือวังเหนือแม่พันคิดอ่านบ้านต้งเป้าแม่สีลืมเนตรแล้วเนี่ยไปหันอย่างนี้ลืมเนตรเนี่ยร้านก๋วยเตี๋ยวอดทนแม่อุ้ยลาวงสายะดงหาดนาคนางทองพิมพ์กันทำแม่อุ้ยซอยแก้วบุญมาแม่อุ้ยซอยแก้วบุญมาแม่นงนุกอินแก้วมาเอาใบจองเนอะใบรับนะถ้ามีใบนี้เปิ้นมือเหรียญเนอะนายสมศักดิ์นางเทียมจันทร์วรรณเรือนนายสิงห์ทรนางบุญศรีสิทธิวงศ์นางเอาละเนอนี่นะบ้านที่พิลาวันชัยมหาวันนางลำดวนเฮือไทยสันทรายเจียงใหม่ป้อไพบูลย์แม่จรูนปกปิงเมืองป้อจำนงแม่แก้วกันทวังมาเอาตีกองหน่วยการนี่เนอใบฮับนะจองเหรียญไปปุ้นแม่ตีปื้นก็ม่วงที่ทุกเจ้านุ่งผ้าคักไปทางเพศเนาะลวดท่าเอาใบเห็นเนอพระที่จะมาแม่เอาไปใส่คนเดียวเลยใส่ในอุงอธิษฐานใส่ในอุงเลยอุงแกนได้ก็ได้ถุงขยะมีตั้งหลังเนาะเจเอาถุงขยะมากำเจเอาถุงขยะมากำเนอในตู้นะมีตั้งนอกเอาในตู้มาไปจะให้จะหอมอย่างมาเนอหอมตั้งเพศตั้งกองหน่วยการเพศอนุโมทนาปอกแก้วแม่นงนุชสายลือพาห่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพดอกเฟื่องฟ้านางสาวนัทนันสายลือพาเด็กหญิงนัทธนิชาธรรมปัญโยแล้วก็ปอกแก้วหอมกันเทศกันทำแม่ไผ่จะหอมอย่างมาตั้งเพศเนอเอาซองมาใบจองเหรียญเพเนอมาที่ทุกเจ้าเฮชื่ออย่างมาเฮชื่ออย่างมาเฮมาตั้งหลังเอาตั้งหน้าไปมาบริจาคมาตั้งหลังชื่ออย่างดอกเฟื่องฟ้าแม่ขันแก้วบุญสวนแล้วก็อันยังแฮมบ้านตง5ดอกเฟื่องฟ้า100 บาททำบุญอะไรก็ได้วะแฮม50 บาทแล้วก็นี่แม่ขันแก้วกันแก้ว
ดอกเอาสีแดงสีชมพูสีขาวเอ้าตามใจแม่อุ้ยจัดเถอะอันนี้กะน้ำกะไฟบนนี่กะอนุโมทนาเนอหอมกะน้ำกะไฟแม่สลีสีบุญปันไผ่มาได้กินข้าวที่มาใหม่โจรเข้าตอนไปตั้งหน้าเนอหม้อน้ำยาบุญเข้ามีปุนเนอกินได้เลยเนอไผ่กินแล้วเตียวไปเตียวมาต้องยอบเอาแหมมันมีปัญหาอยากต่อได้กินต่ออันเอาไปเลยเนอไปโต๊ะตั้งหน้าบุญตีหม้อน้ำยาไผ่มาได้กินข้าวตอนมาเตื้อหรือกินแล้วต้องยอบลงไปก็ตามสบายเนอซอกกินกันได้เลยเนาะเพราะกองอำนวยการนี่มันดึงเป็นละวื่นละวืออยู่รอสักกรรมเนาะคนที่จองพระอาจจะบ่ได้ใบฮับเตื้อโดยเหตุผลหนึ่งเจ้าหน้าที่บ่ได้เขียนเตื้อมันเขียนบ่ตันขอรอสักบึ้ดก่อนถ้ารอบ่ได้วันพุกมาเอาก็ได้วันพุกมาเอาก็ได้เนอะเพราะเจ้าหน้าที่มีคนเดียววันพุกจะเพิ่มแหมถวายความเคารพท่านอาจารย์แม่จำนงแม่แก้วกันท่าวังเนอะพ่ออัมภัยพ่อไพบุญแม่จรูนปกปิงเมืองอันนี้คือตีเปิ่นจองไว้นะเปิ่นออกใบจองแล้วนางลำดวนเฮือไทยมาเอาเนอะจะอ่านแหมรอบเดียวพิลาวันชัยมหาวันนายสิงห์ทรนางบุญศรีสิทธิวงศ์นายสมศักดิ์นางเทียมจันทร์วรรณเรือนแม่นงนุชดีแก้วนางทองพิมพ์กันธรรมแม่อุ้ยลาวงสายะแม่สีลืมเนตรแม่พันคิดอ่านแม่ดีลือดีไผ่จะเอาถุงขยะมากล่อมด้วยการเนอป้อบุญเย็นวิชาเถินวิชาเกินกระเถินเพราะแม่ตาสารพันแม่ยุพินกาวิคำพระครูอัมพวนานุรักษ์นางอัมพาจันตะมาแม่ไรผาบเตจะ แม่ดวงเดือนมหาวันร้านลาบตาอูป้ออำนวยจันตะเครือแม่ไข่เขียวล่าได้แล้วเนาะเจ้าอีแม่กะเอาไว้ฮันละหันก่อนสาธุเนอสทาญาติโยมทั้งหลายเนาะครูบาอาจารย์แต่ละรูปแต่ละองค์อาจจะดูแลบัตรทั่วถึงเนอะจะใดก็ตามมาที่นี่ก็ถือว่าจ้าโยมแม่เจริญพรจ้าเจ้าแม่จ้าอีแม่นี่เนาะโยมแม่เดี๋ยวจะอ่านให้เนอะโมทนาบุญกับโยมแม่ก่อนคุณแม่บุญศรีทองบอกคุณท่านนิดาทองบอกคุณวรินทามละเจริญอุทิศส่วนกุศลให้พ่ออ้ายสุดทะโททนแม่คุณนุพงไทยคุณพ่อประมวลทองบอกคุณทินนกรทองบอกคุณประภาสีทองบอกคุณอนุชาทองบอกรวมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองเอามาหอมคุณแม่บุญศรีทองบ่อพร้อมครอบครัวอุทิศส่วนกุศลให้พ่ออ้ายสุทธโททนคุณแม่คุณนุพงไทยคุณแม่แสงทัศสุทธโททนแล้วบุญรัศธาแม่บุญศรีทองบ่อคุณธนิธาทองบ่อคุณวรินทามระเจริญคุณจันนวลสุดโททนถวายเอาไปนาเนอคุณแม่บุญศรีทองบอกคุณธนิดาร้านธนิดาเครื่องเขียนหน้าหมอแม่โจ้ถวายไปนามาจากหน้าหมอแม่โจ้พุ่นน่ะนี่นางสาวชะฮะนาทีเปิ่นร่วมบุญมาตั้งเปิ่นนี่วันคงกับการทำบุญนะตั้งปุ่นนะดีนะดีกะอีแม่ลูกแม่โจ้พุ่นมาเนาะนะอันนี้เจ้าของร้านพุ่นเนาะคนงามนี่อดีตนางงามเชียงใหม่นะนี่ศรัทธาพี่น้องอดีตนางงามเชียงใหม่พุ่นมาร่วมบุญเนอแม่จามมาเทวีเนาะสาธุลูกเจ้าแม่จามมาเทวีเปิ่งงามกะเปิ่งงามลูกหลานเจ้าแม่จามมาเทวีงามบุญงามโดยบุญเนาะบุญกุศลที่ทำไว้สาธุเนโยมแม่ครูบาอาจารย์ปะเปิ้นแล้วยังกำลังมาถึงเนาะก็เดี๋ยวก็ขึ้นไปกราบเปิ้นเนาะ
สาธุโอ้สาธุเนาะอนุโมทนาบุญครับโยมแม่ทำบุญอย่างเดียวเนาะโอ้ดีตอนนี้อายุเท่าใด80 ปีโอ้อนุโมทนาบุญกุศลเนาะดู88ทำบุญกับพระธาตุ4 2เหมือนร่วมบุญครอบครัวเฉลยนายสุทธินางกฤษณการนางนพกุลแว่นใจนายวุฒิพัฒน์ทาถาชาชิทากาชาชิถวายเอาบุญเอาไว้ไปนานเนอะเดี๋ยวจะเอาใส่ไว้อยู่บ้านได้ยินอยู่เนาะโอ้สาธุโยมแม่โอ้ดีละอนุโมทนาบุญกับอีแม่เนอะครูบาอาจารย์ก็มีกำลังใจโอ้เจ้าสาธุโอ้เป็นนะบุญเฮามีหมออีเนาะดีละขออนุญาตกำเดียวแม่น้อยเปิ้นจะตานพระแม่บุญยวงแท่พันพร้อมลูกหลานอยู่สันกำแพงเปิ้นจะตานพระพร้อมกับทายทานแด่พระสงฆ์ตัวแทนพระสงฆ์5 รูปก็ขอขั้นรายการช่วงนี้ก่อนคือปนนานได้นำใบพระสมทานศีลแล้วกล่าวคำถวายหลังจากนั้นก็ประเคนพระสงฆ์ก็จะได้อนุโมทนาต่อไปเจ้าหน้าที่เอาไม้ขึ้นมานี่แหมตัวไม้ที่ล็อกไว้บนนี่2 ตัวต้องล็อกไว้บนนี่นะเอาไปกองอำนวยการนี่ตัวเดียวก็พอละเดี๋ยวไม้จะอยู่ในย่ามเหรอไม้ตัวบนนิ่มต้องเอาลงไปแล้วล็อกไว้บนนี่2 ตัวที่กองอำนวยการนี่เอาไว้ตัวเดียวก็พอไม้เฮือป้อนหนานจะได้เน้นน้อยเน้นวัดไฟหินธรรมะเน้นน้อยนี่อิดหรือเปิ้นน้อยเปลี่ยนเตียนเฮือตุลุงกำเอาไม้ป้อนหนานมาอยู่กับเฮาเพป้อนหนานมาเพไม้มีตัวเดียวป้อนหนานมาอยู่กับเฮาเพตัวนั้นใจมันได้เป็นลอยลงห้วยไม่ลอยลงห้วยตุลุงยองมาเพป้าพรแม่พรสันกำแพงเนี่ยร่องโอแดงอันเนี้ยยายพรนี่กะลองเอาหน้ากากออกยิ้มมาตั้งหน้าเวิงหมดแล้วก็ยิ้มตั้งนอกกะเนี่ยนี่ยายพรหันละมาหันกันเดียวได้โทรหากันเป็นปีมาหันกันเดียวเนี่ยก็เดียวก็โชว์ตัวใส่หน้ากากก่อนปิดหน้ากากก่อนปิดหน้ากากก็เดียวก็ไปโชว์นอกคุณปิดหน้ากากก่อนพอสมควรเวลาไหนลูกเนนเปลี่ยนเตียนให้พระจันทร์เปลี่ยนเตียนพอสิอิงเปลี่ยนเตียนตีโตหมู่หันกำเตียนใหม่เปลี่ยนทูบเตียนใหม่เปลี่ยนใหม่ใจเย็นเนาะตุลุงยองโอ้ขั้นก่อนขั้นรายการก่อนก็ตอนนี้ปอสอิงเปลี่ยนเตียนก่อนเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมเนอะโอ้ฉันเข้าเพลนมันอาหารนักกัดตอง บะออกเลยท่านมหาสมชาติเหมาไปเลยราตรีนี้ยังยาวไก่ดีใจหันยายพรจกกระเลิบออกมาแล้ว ตอนนี้ปอสอิงกำลังแปลงเตียนอยู่คณะของแม่น้อยบุญยวงแท่พันพร้อมลูกหลานอันนี้เปิ้นจะมาตานพระพุทธรูปเจ้าพร้อมพระธาตุหลายอย่างตัวก็ขอบคุณแม่น้อยก็นั่งตามสบายวันนี้แม่จันสมมาได้เป็นอย่างเปิ้นฟังอยู่ทางบ้านเนาะตอนนี้ก็แม่น้อยเปิ้นสั่งวัดวาและโทรมาหาตุลุง
นิมนต์พระเจ้า5 ตนเนอก็มีพระมหาเถระอันใหม่มีเมตตาบารมีธรรมหลวงปู่ท่านพระครูปฏิภาณธรรมทินวัดจอมพอเมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติอาจารย์ท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมโอ้ไวยสาหลวงพ่อเนอะครับโอ้หลังจากกินข้าวน้ำข้าวตอนคนว่าปัจจนะก็พอดีเดี๋ยวจะมีธรรมพันเทศนาแต่นึ่งผูกเนอะเทศนาโดยเมตตาบารมีธรรมท่านพระครูสังวรศรีลาภิรักษ์นะไผ่ที่เป็นแฟนคลับไปฟังปิกเนอะ จะได้ฟังเทศฟังธรรมโดยกันภาคบ่ายก่อนในเวลาบ่าย 2 โมงเนาะรอพี่น้องกินข้าวน้ำข้าวตอนพักผ่อนตามอัธยาศัยสำหรับอันไทยที่มีเหรียญมาก็ดีเนาะเอาไปวางแล้วเนอะตะกี้พี่น้องต่างข้างน้ำนะโดยการนำของแม่จันหอมพร้อมด้วยลูกหลานก็ได้มาตานน้ำแถม10 แพ็คนะตานน้ำสิงน้ำยี่ห้อดีหน่อย แล้วก็มาหยอดเหรียญด้วยนะบรรจุยังวัตถุมงคลเอาลูกบ้านมาตุยเนาะพร้อมกันนั้นขอบคุณคุณแม่ชีเนอะจินพานีอู่ทองก็เอาของดีมาให้ญาติโยมให้ปูจาตุยรอสักกรรมได้ไม่น้อยเนอะภาคบ่ายนี้มันถึงโต้โล่งสบายนะมีปัญหาเนาะโอ้ขอบคุณอีพี่เนี่ยนะอีวันดีพี่วันดีก็พี่เหรอพี่วันนาก็ได้ที่เปิดพักขี้เล็กมาเหมาะผักขี้เล็กแกงผักขี้เล็กแล้วก็น้ำพริกอ่องเนาะอ๋อแต่ลืมไปแข็งแรงเนี่ยมาไล่กับน้องเนาะเป็นค้าขายขี้เล็กเอาพร้อมเนาะแม่น้อยบอกว่าไอวิโรธจุดเตียนแตนแม่น้อยกำว่าคุณวิโรธจุดทูบเทียนปูจาพระรัตนตรัยยืนขึ้นก็ได้เกาะปนหนานจะได้ไหว้พระหับศีลแล้วกล่าวคำถวายลูกหลานของแม่น้อยและศรัทธาเฮาปนมมือเนอะที่อยู่ที่บ้านฟังรายการวิทยุก็ว่าอยู่ที่นี่ถ้าบ่มีการอันใดถ้ามีงานก็ทำไปเนอะใครมีงานอะไรอย่างก็ทำไปแปลงใจอนุโมทนาตัวแม่น้อยเนอะแม่บุญยวงแท่พันพร้อมลูกหลานเปิ้นทำสังฆทานแล้วก็นำพระพุทธรูปมาถวายทานเพื่อจะบรรจุในองค์พระธาตุเจดีย์ตัวต่อไปเจิญปนานได้นำลูกหลานไหว้พระสมทานศีลณบัดนี้ประเคนขันศีลครับนี่ประเคนครับพอละพอซ้อนเลยครับตอนนี้ไปก็ขอทุกท่านนะครับได้ตั้งอกตั้งใจไหว้พระสมทานศีลนะครับเอเมนาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามาเอเมนาสกาเลนะธัมมังอภิปูชยามาเอเมนาสกาเลนะสังฆังอภิปูชยามาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
ฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิมะยังพันเตวิสุงเวสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสังฆปัญจศีลานิยาจามาตุติยามปิมะยังพันเตวิสุงเวสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสังฆปัญจศีลานิยาจามาตาติยามปิมะยังพันเตวิสุงเวสุงลักขณาทายาติสรณเนนะสังฆปัญจศีลานิยาจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังกัจฉามิพุทธังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิธัมมังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตุติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยามปิพุทธังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยามปิธัมมังสรณังกัจฉามิตาติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิตาติยามปิสังฆังสรณังกัจฉามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอาทินนาตานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิกาเมสุมิชาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัจจปมาตฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปตาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุครับตอนนี้ไปก็จะได้กล่าวคำถวายนะครับพระโดยนะครับแล้วก็สังฆทานในยังต่างๆนะครับก็ว่านะโมพร้อมกัน3จบแล้วก็ว่าตามกับผมนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิมานิมยังพันเตพันดานิสัปปะริวารานิภิกขุสังฆสาโอโนชยามะสาธุโนพันเตภิกขุสังโฆอิมานิพันดานิสัปปะริวารานิปฏิคันหาตุอัมหากังทีฆารตังหิตายะสุขายะข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญข้าพระเจ้าทั้งหลายขอน้อมถวายไทยธรรมพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้แก่พระภิกษุสงฆ์ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับไทยธรรมพร้อมกับของบริวารทั้งหลายเหล่านี้ของข้าพระเจ้าทั้งหลายเพื่อประโยชน์และความสุขแก่ข้าพระเจ้าทั้งหลายตลอดสิ้นกาลนานเทิน สาธุ อ๋ออันนี้ก็ลูกๆหลานๆเนาะแม่น้อยแล้วก็อวิโรจน์ตลอดถึงศรัทธาเฮานะครับคนใดไม่เจอ5 คนนะครับไม่น้อยลูกไม่น้อยเอาเนอะเจอกันเนอะนะครับประเคนเนอะยืนเอาก่อนได้เดี๋ยวลูกหลานจะถ่ายรูปอยู่ไม่น้อยเดี๋ยวรอกำเดียวเกณฑ์ใหม่ กำไว้น่ะถ่ายกำเดียวน่ะประเคนเลยสาธุนั่นต่อไปก็จะได้ฮับปอนเนาะเกี่ยมน้ำหยาดเป็นยังมันแห้งมาเมินแล้วมันเปียกพ่อง เป็นยังเดี๋ยวเขามาเจ็ดน่ะไม่เป็นไรนี่เกี่ยมฮับปอนเนอร์
ยำน้ำหยาดนิมนต์ครับ ตายากาตานังอนุโมตามิสุกิตาหุนตุบัดนี้หมายมีคณะสัทธาอุบาสกอุบาสิกาได้ปากันน้อมนำมายังกีฬานปัจจัยไตรยวัตถุธรรมอันหมายมีคณะสัทธาอุบาสกอุบาสิกามาจากอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ได้น้อมนำมายังพระพุทธรูปเจ้าพระบรมสารีริกธาตุเจ้าและสารูปปิมปาแห่งองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพร้อมกับโดยข้าวน้ำโภชนาอาหารกีฬานปัจจัยผลหมากหลากไม้ทั้งหลายได้มาถาปนาถวายเป็นทานเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาที่ม่อนพระศรีสองเมืองเพื่อจะได้เสริมสร้างพระธาตุเจ้าศรีสองเมืองวัดสนีดิลีกุศลผลบุญอันนี้มีมากกว้างหลายขอให้ได้กับกายมาเป็นพระวาปัจจัยกำจูอุดหนุนดลบันดาลให้ท่านทั้งหลายจุงได้ประกอบไปโดยอายุวัตโกจุงให้มีอายุมันยืนยาวสุขยิ่งธนวัตโกก็ขอให้มีธนวัตสิ่งอุรานสิริวัตโกจุงให้มีสิริ8ประการครบถ้วนยัสวัตโกจุงให้มียศลาภล้วนคนจมพระวัตโกก็ขอให้มีพละกำลังอุดมทั้งภายในและภายนอกวันวัตโกก็ขอให้มีผิวพรรณวันนาอันงามถูกหมอกพอตาสุขวัตโกก็ขอให้มีความสุขเจริญสุขยิ่งสุขาโหตุสัพพทาขอให้มีความสุขไปทุกกาลทุกชาติโยกริกากายมันก็มีสมปันหลายไปทุกชาติพญาติอาพาธทั้งหลายอย่าได้มาเบียดเบียนคีให้ได้อยู่ดีกินดีไปดีมาดีจุติจุแห่งจุมือจุวันให้ปันมาก้าปันขึ้นนั่นจุงจักมีตามดังในยกถาบาลีว่ายะถาวารีวหาปุราปาริปุเรนติสาการังเอวเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยะถามณิโจติราโสยะถาวิวาจันโตสัพพโรโคสัตตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิเตกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสันเนจังวุฒาปัจจายโนจัตตารโอธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังภาลังจยสิทธิธานังลาภังโสทิงภะคยังสุขังภาลังสิริอายุจวันโนจะโภคังวุฒิจยสวาสตวัสสะจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสตตาโสทิภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพธรรมานุภาเวนัสตตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพ
ขันลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆาโนภาเว เวนัสสตตาโสติภาวันตุเต ครับต่อไปก็ทุกท่านนะครับได้กล่าวคำแผ่เมตตาถึงครั้งหนึ่งนะครับอิตังตานากัมมังเนปันนาปัจจัยโยโหนตุโนจังอิตังศีลากัมมังเนปันนาปัจจัยโยโหนตุโนจังอิตังภาวนากัมมังเนปันนาปัจจัยโยตุโนเนจังยังกินเจกุสาลังกัตตาปังกัมมังสัมเปกิกาตอิกาตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุปุนโตเยเตวามิงทานเนอาติกาตาติกายุกาสัตตาหนตุสัพพสัตตานังอาตานังปันเดหาลันตุมาตาปิตาสุเกตาหนตุทุกามุนจันตุสัพเพยาตากาสุเกตาหนตุทุกาจันตุสัพเพอายาตากาสุเกตาหนตุทุกาปะมุนจันตุสัพเพปิตาสัพกาสัพเพเปตาสุเกตาหนตุทุกาปะมุนจันตุสัพเพนักขตาตาหุนตุตุกาปะมุนจันตุสัพเพเทวาสุขิตาตุตุกาปะมุนจันตุสัพพสัมปตินังสามิทันตุโวข้าไปคารวะพระสงฆ์องค์ข้าเจ้าหนึ่งวันเตเสวันตามิปันเตสะปังอาปาลาทังกามาตาเมเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมติตาปังสามินักตังปุญญังไมหังตาตาปังสาธุสาธุอนุโมตามิอายุวันโนสุขังปะลังสาธุสำหรับการถวายทานพระพุทธรูปสังฆทานของแม่น้อยแท่พันพร้อมลูกหลานถ้ำฟังเมือก็ฟังธรรมแห่งภูมิพระครูที่เปิ้นเทศวิทยุวัดไซมูลเนอะยายพรเดี๋ยวเปิ้นกำลังลุกวัดมาถ้ำฟังเมือก็ปาลูกหลานฟังธรรมแห่งภูมิเนาะขยับขยายลงไปตั้งลุ่มกำเดียวเนอะเน้นลักเจเจตุลุงยองมหาสมชาติไปอยู่ที่กองอำนวยการท่านหมดเลยยายพรต้องการพบตุลุงพรตุลุงยองดำเนินรายการตั้งลุ่มท่านใช้เวลาสัก15 นาทีเอาไปเจเจมาตุลุงยองมหาสมชาติแล้วก็เน้นรักเปลี่ยนกันเปลี่ยนกันตักตุลุงยองดำเนินรายการตั้งลุ่มปุ่นตุลุงยองดำเนินรายการตั้งลุ่มแล้วก็สถานที่ตั้งบนนี่หลังจากเทศธรรมจบแล้ว3 โมงเกิงจะจัดสถานที่เตรียมงานวันพุธแล้วก็หมู่ปิดไมค์ก่อนตั้งลุ่มปิดไมค์ก่อนสถานที่ตั้งลุ่มปนกับประดับตกแต่ง
จะได้กะเกียมโต๊ะเกียมตังบนนี้เตะทำจบเขาก็จะปรับสถานที่เอาพรมเอาอย่างไปปึ้งไปสะปึกกวาดแล้วก็เป็นโอ่งเป็นหม้อที่บนแต้นพระเขาก็จะเคลียร์เพื่อมันโล่งสังฆทานก็เขาก็จะได้ช่วยกันเก็บศรัทธาถ้าแบบฟังปิกก็กำเดียว2 โมงจะมีเทศธรรมแถมพูกท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์วัดสายมูลแม่กาเปิ้นกำลังออกจากวัดมาต่อไปตั้งลุ่มบนพร้อมกับตุลุงยองดำเนินการไปเอาไผเป็นยายพรไผเป็นตุลุงยองไผเป็นเน้นลักไผเป็นเจไผเป็นอาจารย์สมัครเอาว่ากันไปเถอะเนอะตุลุงยองมาเป็นอันอย่างก็โคศกตั้งลุมแม่ยายพรนี่ทะเลาะกับตุลุงยองอยู่ในสถานีวิทยุเป็นน้องมาพรเนอะยายพรโทรมาก่อน เอาตุลุงอูก่อนตุลุงอูให้แม่ยายพรเป็นสบายใจเหครับสถาญาติโยมเนอะตุลุงเนาะตุลุงยองเปิ่นเป็นอาสาจิตอาสาประชาสัมพันธ์งานตินีและอาตมามาช่วยเปิ่นนิสามเณรลักบอกหู้จักเจนไปบ่ได้เนาะตุลุงยองเนอะสถาพี่น้องตั้งหลายเอาตุลุงยองนั่งเหี่ยนั่งดีๆนั่งดีๆไม่ยายพรเนี่ยภัยใครหันไม่ยายพรมาพรเนอะเอาเก้าอี้ให้ยายพรนั่งดีๆเอายายพรนั่งนี่ก่อนยายพรนั่งดีๆโอ้ห้อนอยู่ก็หันห้อนก็ห้อนอาจารย์แม่ยายพรนั่งหันเนอะแม่ยายพรข้านกำแพงวัดอีก สาธุอีแม่เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเจ้าโทรไปหากันเนอะเจ้าเมนวันสันกำแพงหินนะสาธุเอาผู้อาวุโสนักที่สุดเป็นคนอูก่อนเนอะตุลุงเจริญปอนกับศรัทธาตะกี้ก็ได้ทำบุญถวายทานโดยมีแม่น้อยบุญยวงแท่พันพร้อมลูกหลานตำบลสันลาไปแล้ววันนี้ปรากฏตัวนางฟ้าคนงามยายพร โอ้เป็นตัวอย่างโอ้เจว่าอยู่ข้างกำแพงวัดว่ะ โอ้งามอยู่ดูยายพรแข็งแรงบ่ต้องใส่แว่นดูยายพรนี่นะมันต้องใส่แว่นหูตาดีเนี่ยบ้านปุดโถงามหอดหลังคาสีแดงนี่ เมชั่นชีดโอ้งามได้กันเป็นบ้านอย่างแม่อาทรกะใช่กะ ดีกะอันนี้ไผ่เปิ้นแปลงเหรอกะอันนี้ไผ่พระครูเจ้าคณะอำเภอเนาะวัดหลวงบัวแดงเจ้าคณะอำเภอสันกำแพงเปิ้นแปลงเฮ้อเนอะท่านเจ้าคุณเปิ้นแปลงเฮ้อเอาละตอนนี้จะนิมนต์อาจารย์มหาได้นิมนต์พระอาจารย์เน้นลักก่อนเนอลงเน้นเอาพังหมู่เฮาเมินละเอาสำเร็จเอาลักอูเมินหน่อยขอกราบนอบน้อมครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าภิกษุสามเณรทุกรูปทุกองค์ขอเจริญปอนยาคณะสัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนคนดีเฮาทุกท่านมาแล้วมาแล้วญาติศรัทธาญาติโยมที่เคยฟังรายการธรรมะเพื่อชุมชนในภาคกลางคืนแล้วก็ธรรมะคลายเครียดประจำวันเสาร์วันอาทิตย์วันนี้เฮาได้กระทบลายดาราศรัทธาญาติโยมกระทบลายดาราคือฝ่ายยายพรเนี่ยมาแล้ววันนี้นะยายพรร้องหัวแดงสานกำแพงเจียงใหม่ต้องมาชักกันเจ้า ไปทางใดถึงเฮาได้ยินก่อนละบอกออกเตื้อนะอันนี้พายเนี่ยปดประเมินประไก่น้ำมันชักกันเจ้ายายพรเดี๋ยวนี้ตัวจริงเสียงจริงระยายพรเนาะร้องหัวแดงสันกำแพงเจียงใหม่
ทำมาใครเครียดตัวยายพรได้ยินว่าอย่างก็ยายพรจะขึ้นเงินใหม่เมื่อไรก็ยังบ่เตื้อไปลืมกันเนอะจะไปสวดมนต์หรือจะไปสืบชะตาหรือไงจะไปนั่งสืบชะตาหรือวันค่ำบ่เอาอย่างขอเมียงอมแบบใดกู้เมียงอมก็พอละมันจะว่าบัจเจขี้หลบนะบัจเจขี้หลบนะกู้เมียงอมก็พอละ ว่าเล่นยายพรฮะว่าฮะยังก็ได้เฮาบ่เดือดร้อนฮะอาจารย์สมัครกะท่านอาจารย์สมัครยานะสีโลเปิ้นก็มีนี่เปิ้นก็มีนี่แล้วกะเดียวเปิ้นจะมากำเดียวเปิ้นจะมาอู้มาจากับยายพรนะก็เดี๋ยวท่านอาจารย์สมัครเพิ่นจะมาอู้มาจาได้พรว่าอันตายตู้ลุงนวลนั่นหรอโอ้อันเพลงอยู่อันจูยุงเท่ามีเพลงอยู่โอ้จูยุงเท่ามีเพลงอยู่ไอ้ยุงไอ้ก็มีnhư nhau nhưยุงไอ้อยู่พี่ไอ้โว้โอ้ว่ามาจีพี่ไอ้บายายปอไอ้ฮึปอเนี่ยมันออกพายุหังก็มันออกพายุหังก็ไอ้ยังฮะลุงไอ้เฮ้ยไม่อย่าไปได้ความกะโอ้มันออกพายุดูปนจะยินเข้าใจเนี่ยไหว้สาตุลุงอู้กำเนาะยายพรย้องงัวแดงเฉียนกำแพงเชียงใหม่วันนี้เปิ้นยายมาเนี่ยตุลุงขอสวัสดีเนาะเอ้ยเนี่ยสวัสดีเนาะยายพรเนาะเนี่ยมันมีเนี่ยสถานญาติโยมมันมีนี่หลายเสียงท่านอาจารย์ท่านอาจารย์สมชาติเฮ้ยถ้าว่ามันบ่มีเสียงอีนะเขาบ่นี้เขาบอกเอาไปยาปากดอยอะ อันเนี้ยมันได้กลิ่นกันอย่างเงี้ยนี่ได้กลิ่นบะเลาะเพาะแพะกันอย่างเงี้ย เขาเอาเป็ดปุ๋ยฮะน่ากันเนาะเปิ้นประกาศว่า สุมาเถอะเปิ้นหอมเปิ้นให้เปิ้นหอมเปิ้นก็ว่าขอครูบาอาจารย์ประกาศทึกกรรมเดียวจะนิมนต์ท่านอาจารย์มาหาเปิ้นประกาศอนุโมทนาบุญเนอะอันอีแม่ชื่อหยัง อีแม่ชื่อฮะอู้ดังๆหน่อยบ่ค่อยได้ยินทีท่านอาจารย์สมัครอีกอะเปิ้นไม่ค่อยได้ยินทีวะอาจารย์สมัครเข้าใจไหมเปิ้นไม่ได้ยินทีวะมันดังหน่อยเดียวมันไม่ค่อยได้ยินที สาราญาติโยมสาธุชนเล่นกันไปเด้อว่าเล่นกันไปสาราญาติโยมเอ๋ยมาเล่นกับบ่ม่วนนะมาเล่นกับบ่ม่วนมันอึดอัดบัดเดี๋ยวนี้ได้ปะกันแล้วเนาะยายพรวันจันทร์ไปลืมเนอะวันจันทร์อย่างไรหลงวันแล้วเอาแล้ว วันอังคารแต่กะนายยายพรสอนเข้ามันดี ลืมวันตัวเก่ายายพรเอาละอันอย่างเกิดขึ้นกับเขาฮะสืบชะตานะน่ากันเนาะวันนั้นบ่ได้น้ำมนต์ที่ยายพรสักคำเพราะว่าเปิ้นถ่ายทอดตะเพเหียอย่างคนคุมก่อมหมีคนคุมลักหนีเขาครับผมก็เดียวท่านอาจารย์ท่านมาหาเพื่อจะได้อนุโมทนาบุญเนาะสถาญาติโยมเนาะอาจารย์สมัครอีกอะถ้ากะต่อไปขออาราธนาท่านอาจารย์สมัครยาณศรีโลทักทายยายพรหน่อยครับผมถวายความเคารพอาจารย์พระครูทุกรูปนะครับครูบาอาจารย์ทุกองค์เจริญพรคณะศรัทธาทุกท่านเนาะวันนี้ก็ยายพร ก็ได้มาเนาะคณะศรัทธาทุกท่านโดยเนาะได้มาร่วมทำบุญพระธาตุศรีสองเมืองวันนี้ ก็มีตั้งแต่วันที่
8วันที่9ที่10 11 12วันพรุ่งนี้อีกวันหนึ่งเนาะที่ได้มาทำบุญครั้งใหญ่เนาะก็จะมีการบรรจุพระธาตุพรุ่งนี้เนาะพรุ่งนี้เนาะพระอาจารย์ก็ตั้งแต่เช้ามาเนาะก็มีคณะศรัทธาทุกท่านเนาะหลายอำเภอหลายจังหวัดก็ได้มาทำบุญกันตลอดทั้งวันทั้งคืนเนาะได้มีศรัทธาแรงกล้าได้นำภัตตาหารนำปัจจัยนำภัตตาหารนำดอกไม้เนาะทุกสิ่งทุกอย่างที่มีเนาะไม่ว่าจะเป็นพระเหรียญก็ดีเนาะเหรียญพระเหรียญผงก็ดีที่จะนำมาบรรจุใส่พระสารีริกธาตุเนาะจำลองพระธาตุวัดพระธาตุเจ้าดอยสุเทพเนาะแล้วก็พระธาตุดอยตุงเนาะ เป็นถือว่าเป็นสิริมงคลอันสูงสุดเนาะที่ได้มีศรัทธาได้คำชูวรพุทธศาสนาของเราให้ยืนยาวไปถึงที่สุดเนาะก็อนุโมทนาญาติโยมเนาะที่ได้จองเหรียญก็ดีที่ได้มาทำบุญพระธาตุก็ดีที่ได้นำภัตตาหารน้ำปานะมาถวายเพลที่ผ่านมาก็บุญก็ได้ไส้ก็เต็มเนาะอนุโมทนากับญาติโยมทุกท่านได้บุญได้ฟังเทศได้ฟังธรรมได้รับศีลได้พบปะครูบาอาจารย์นักปราชญ์ผู้รู้เนาะก็ถือว่าเป็นบุญเป็นบารมีที่ได้พบครูบาอาจารย์ที่มีความรู้ความสามารถที่ท่านได้บำเพ็ญมาถือว่าหาได้ยากเนาะการจะได้พระสงฆ์องค์คัสสมเณรมาที่นี่ก็มาด้วยใจเนาะจิตใจเป็นหัวหน้าจิตใจเป็นประธานที่ได้มาพบปะวันนี้ก็คณะศรัทธาทุกท่านเนาะก็ขอกราบครูบาอาจารย์ทุกรูปและท่านผู้ฟังทุกท่านขอเจริญพรนิมนต์พระอาจารย์มหาแฟนครับFC ยายพรทุกเจ้าเป็น FC เป็นแฟนครับยายพรก็เป็นสีสันเนอะอีปอยอีแม่ตั้งหลายที่ฟังอยู่ตั้งบ้านนะโอ้เฮาจัดรายการอยู่นี่นะเฮาก็กึดเติงหาว่ายายพรเป็นคนจะใดเฮาฮู้จักยายพรจากตู้ลุงยองนะตู้ลุงยองดีใจแจ้งว่าเจ้ามาทายายพรโทรไปหาแล้วเอาละพิษหัวกันละยายพรร้องว่าแดงข้างกำแพงวัด โอ้ก็เป็นนั่นไออย่างเป็นห้องว่าสีสันเนาะอาจารย์เนาะเป็นสีสันของรายการนะมันเหมือนกับว่าทุกคนน่ะศรัทธาญาติโยมเปิ่นได้ยินเสียงยายพรแล้วเปิ่นก็ดีใจอาจารย์ตัวเอาละพระเอาละเฮาได้ยินเวลาอันจัดรายการปุ๊บถ้ายายพรโทรไปเฮาก็ท่าฟังเหมือนกันนะถ้าฟังวัดตุลุงยองกับยายพรจะพิษกันจะได้พ่อโอ้ตุลุงโอ้ตุลุงหลวงปู่ร้อยบอกยายพรยกพระนี่ถ้ามีบุญจะยกขึ้นถ้าบ่มีบุญยกบ่ขึ้นว่าเดียวนี้นะเฮานึกว่าตุลุงเป็นว่าเล่นว่ายายพรแปลงบ้านใหม่ตะกี้เอาหูบมาฮือหอบปัดสีชมพูเห็นหรอดะสีแดงกันโอ้ดูว่าสีชมพูนะเจ๊ว่าสีแดงว่ะสีแดงแรงฤทธิ์กะสีแดงแรงฤทธิ์กะข้างกำแพงวัดที่ไหนนี่บ่ใจข้างกำแพงวัดเนอะเป็นสีแดงตีแสดงถึงสิ่งเป็นมงคลเนาะ
พระเอาลักษณ์เนาะสีแดงนี่เป็นสีมงคลคนจีนนี่เปิ้นถือว่าเป็นสีมงคลว้าวบรรยายพรไข่หันแต่บัดเดียวนี้นะกาดตู้เจ้าเตดก็บอกเอาตังค์ว่ะตุลุงยองจะไปเตดให้ฟรีจะคิดการลดนิดหน่อยอีละแล้วก็พระเอาลักษณ์จะไปสวดสืบชะตาฟรีแหมปัดต่อลำปางอย่างเงี้ยจะได้ฮะลำปางจะมาหาฟรีเนาะขึ้นวันใหม่ฟรีบอกเอาอย่างเหมือนกันเนาะโอ้ดีใจเนอะวันนี้ศรัทธาทั้งหลายพี่น้องที่ฟังอยู่ตั้งบ้านนะครูบาอาจารย์เปิ่นดีใจวันนี้ศรัทธาญาติโยมบัจจัยกายายพรเนอะติมาแล้วศรัทธาติครูบาอาจารย์ดีใจนะทุกคนทุกท่านติเดินทางมาติดอยหม่อนพระศรีสองเมืองนี้เนี่ยครูบาอาจารย์เปิ่นได้หันจะหู้จักหรือบ่หู้จักกดตามเปิ่นดีใจเนาะอาตมาได้ฟังติครูบาอาจารย์เวลาพักการพักงานมาอูกันเปิ่นก็บอกว่าโอ้ดีใจนะเฮาทำการทำงานนี่บ่มีซองบ่มีดีกาบ่มีแจ้งบอกบุญสักอย่างบ่ติดป้ายบ่ติดคัดแต่ศรัทธาตั้งหลายก็มาศรัทธาตั้งหลายก็มาด้วยสายบุญแท้ๆมาบอกมามือเปล่าตัวเอาเฮ้ยพระเอาเฮ้ยเอากับข้าวกับป่าโภชนาภิกขาหารกาแฟข้าวนมถ้วยกาแฟนะเป็นแก้วเป็นพัดเปิ่นบ่ต้องการพลาสติกเขาก็เอาถ้วยกระดาษมามาเต็มนี่แล้วก็กับข้าวกับป่าจะต้องเคลียร์ทุกวันเลยนะเพราะบ่อันบ่ได้มันจะเน่าจะเสียก็บ่เป็นประโยชน์กับคนทั้งหลายก็เลยเอามอบเฮือศรัทธาเอาไปก็มีตะกี้โยมมาเสาะหานั่นก็เปิ้นก็แบ่งปันกันไปเอาฮือกันไปครูบาอาจารย์เปิ้นบอกกึดเนอะศรัทธาว่าจะเอาของที่เปิ้นมาถวายนี่กับวัดกับวาแต่ประการใดนะทุกอย่างติเอามาถวายที่นี่บ่เอาไปสักอย่างบ่เอาไปวัดไผ่สักคนถ้าบ่เสี่ยงแจกพี่น้องเจ้าบ้านศรัทธาที่มาร่วมงานบ่เสี่ยงก็จะมอบให้กับท่านนายอำเภอไปนายอำเภอเวียงป่าเป้าเปิ้นจะเอาไปดูแลคนที่เปิ้นกักตัววัดไฟหินเนอะวัดไฟหินเนาะตุลุงตุลุงอยู่ตั้งหลังนี่ฮะถ่ายรูปอยู่เนาะเอาวันนี้ศรัทธาอีปออีแม่ที่ฟังรายการวิทยุที่ได้ยินเสียงว่าอันอย่างก็ไม่ย้ายพอนี่นะโทรไปหาตุลุงตุเอาตุปอดตั้งหลายก็มาพอเฮียยายพรคนเนี้ยงามๆที่อยู่ที่กองอำนวยการเนี่ยฟังครูบาอาจารย์ตอนนี้ท่านอาจารย์สมัครก็เรียบร้อยแล้วโอ้ศรัทธาที่บอกว่าอยากจะหันพระเอาลักนี่นะโอ้สีส้มกันเนี่ยฮะสีส้มไม่ใช่สีแดงเนอะหลังคาสีแดงบ่ได้โอ้แล้วสีส้มนี่ก็งามนะคนที่อยู่นั่งไหนก็จะต้องเป็นคนงามนะเนาะเอาละกุเตือนี่นะมีกัดอันมหาสมชาติกับตุลุงยองทุกคนก็ถามหาพระเอาลักปัญโยนันไปเอาไปที่ไหนวันนี้จะแบ่งเวลาให้เปิดนักหน่อย2 คนเป็นน้องเฮากับตุลุงนี่คอแหบคอแห้งไปแล้วก็จะมอบเฮือพระเอาลักเนอะเปิดได้อูจ๋าประชาสัมพันธ์ไผ่อยากจะพบปะพระเอาลักตัวเป็นมานี่เจอยู่ตัวนี้แล้วเนอะบ่ต้องไปซอกไก่ไผ่จะทำบุญรวมบุญเป็นการน้ำกาไฟเนอะดูแลเป็นการเตะทำที่เปิ่นเตะทำที่เฮาปูจาที่เปิ่นอันสวดเอาน้ำมนต์กับพระเอาลักนั่นน่ะมาหาเปิ่นที่นี่มาหาเปิ่นเลยเนอะศรัทธาเอาแล้วจะมอบโอกาสมอบพระนาทีตรงนี้ไว้กับพระเอาลักได้ได้จ้าปปะศรัทธาญาติโยมจนจะยุติลงตามเวลาที่ครูบาอาจารย์เปิ่นจะใจเด้อแม่ตัวเก้าถามก้าต้องบ้านขอเจริญปอนเนอะศรัทธาญาติโยมศรัทธาสาธุชนต่างหลายวันนี้ก็อาตมาภาพก็ดีอกดีใจวันนี้เราได้มากระทบไหล่ดารานะวันนี้นะบอกเพิ่มมาเพนแม่เพนเนอแม่เพนข่าวเตี้ยอาตมาทำขึ้นแล้วเนอเอาเหรียญเอาวัตถุมงคลจอมขึ้นแล้วเนอตัวปนฟังอยู่เนาะศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายอาตมาบ่ได้มาหลายวันละก็คือว่าตั้งแต่เปิ้นเข้ากำเริ่มตั้งแต่วันที่7 8 9 10 11เรือวันพุธแถมวันที่12เรือวันพุธแถมวัน1วันที่12นี้เปิ้นก็จะบรรจุหัวใจพระธาตุเปิ้นฝากมาถามว่าในลักมันจะนอนก่ออย่าง
วันนี้อาตมาภาพก็ยังบ่ได้นอนเนอะเพราะว่าภาระธุระต่างวัดต่างวาก็ยังมีอยู่วันพุกวันพระวันศีลวันพุกวันพระวันศีลก็ต้องลงศาลาแถมต้องปอนแถมอย่างแถมเนี่ยมันบาเดียวบุคลากรมันน้อยเนาะสถานญาติโยมวัดอาตมาภาพก็ตู้เจ้าเหี่ยสองเน้นเหี่ยตนเดียว เนี่ยการสถานญาติโยมอาตมาภาพก็เมินไหนมาเนาะเมินไหนมาได้มามาจาสถานญาติโยมฟังอยู่บะขาดฟังท่านอาจารย์ท่านมหาสมชาติกับหลวงลุงเปิ้นเปิ้นจ๋าเปิ้นเปลี่ยนกันขึ้นเปลี่ยนกันลงอาตมาว่าเฮาก็มันอยู่ไกลไปหน่อยแต่ก็ฟังอยู่บะขาดเนาะสถานญาติโยมแต่ก็ป่อหลวงวินอันนี้หอยอย่างอ้อนต้นบดได้สองมือเด้อได้กระดูกได้ช่องหน่อยแม่อย่างก็บดได้แม่ต้นเอาไปพูดอ่ะอย่างว่าต้นบ่าวสองมือน่ะได้ฮักเกิงเนาะจำได้ก่อนจำได้ก่อนเดี๋ยวกันเนอะวัดประจันเนาะที่จะเก่าจังเขาเข้าแล้วสุมาเตอร์ท่านอาจารย์ท่านพ่อครูท่านอาจารย์ท่านพ่อครูปรัตณัฐพงศ์ที่ตาวุฒิสิริสุมาเตอร์อันนี้เอาวันนี้ท่านอาจารย์ท่านพ่อครูปรัตณัฐพงศ์เปิ้นก็มาวันนั้นก็ฟังธรรมเปิ้นอยู่เสียงเปิ้นม่วนครับผมเปิ้นเอาศรัทธามาห่วมกินห่วมตาลวันนี้ศรัทธาญาติโยมมากับท่านพระครูปรัตณัฐพงศ์เอาไว้พี่ไอบอกมาเนาะพี่ไอถ้ามีพี่ไอเข้ามาคนในม่วนนะวัดบ้านเดียวกับประจานนอกพี่ไอฟังอยู่ก้าพี่ไอเนาะหาพี่สมัยเปิ้นบ่ได้มายายพรยายพรวันนี้ที่เก้าปล่อยก่อนเลนนะหมอแต่งเจ้าเขายังแต่งเจ้าเขายังแต่งเจ้าเขายังอาจารย์ท่านอาจารย์สมชาติว่าโคนเฮานี่ตัดช่องน้อยแต่พอตัวเนาะว่าเล่นบ่ได้ว่าเล่นยายพรบ่ได้วันที่เก้ามันตรงกับวันอาทิตย์เจ็ดค่ำกะวันนั้นเดือน4เหนือออกเจ็ดค่ำว่ะยายพรเปิ้ลก็ว่าบัดได้มานะวันที่เก้าเน้นลักไปแตนเนี่ยเนอะก็ตึงแตนอยู่แล้วนะยายพร แตนอยู่แล้วอย่าได้ตื่นได้ไปแล้ววันที่8เท่าก็วันที่8เท่าก็สวีละ วันที่8เท่าก็จะไปละเนาะพร้อมตุลุงหลวงลุงแล้วก็นี่นี่เจนี่เป็นสายตาก็เจนี่ไปเป็นตา กวานตีนสุมาเถอะเจก็จะไปเป็นตาตัวอย่างตัวตั้งนี่เนอะเนี่ยแหลกกันไปแหลกกันมาคนเฮานี่มันมีความหูกันคนละเล็กคนละน้อยสถานญาติโยมเนาะคนละเล็กคนละน้อยวันนี้ยินดีกับยายพรนักฮะตามพระป่ายายพรบ้านแม่แตงเนาะได้เอาตาออกเปิ้นจะได้มีพลังจิตพลังใจกะเปิ้นจะมีเปิ้นเขาว่าสุมาเท่าเปิ้นเขากวนตีนนี่เนาะเปิ้นเขาว่ากวนตีนไปไหนจะต้องมีอย่างคนหนึ่งนี่นะยายพรเนาะยายพรอายุเท่าไหร่ก็ยาย
78เอาแม่เขาได้87แม่เขาได้87เดี๋ยวถ้า5 ปอนด์เนอะครับผมอันนั้นคุณระบบลำโพงแล้วต้องเพลง ครับผมมาละเนาะก็เดี๋ยวสถาญาติโยมขึ้นไปเอาปอนตัวสถาญาติโยมไปเอาปอนเด้อมากินมาตานแล้วขึ้นไปโบนปุ้นเอาปอนที่ท่านอาจารย์ท่านบิ๊กบอสของเฮาเนาะไปเอาปอนเดี๋ยวเปิ้นจะปอนปอนเฮ้ยอย่างงามนะเปิ้นจะปอนปอนเฮ้ยนะสถาญาติโยมก็ขึ้นไปแล้วก็ไปฮับปอนเนี่ยก่อนแล้วก็ลงมาตั้งลุ่มลงมาตั้งลุ่มไปข้าหารยายพรนี่ยายพรก็มีนี่วันนี้ ประเด็นนี้เฮาเอาเปรียบยายพรเอาเปรียบจะได้ยายพรหารเฮาบ่หารยายพร เฮาครับเฮาบ่หารยายพรวันนี้เฮาเนี่ยเอาเปรียบยายพรขนาดนั้น ทำไงได้ในยายพรเนาะคนเรามาเรื่องที่เกิดไม่ได้ในยายพรเนาะ ว่าเล่นยายพรว่าเอาม่วนมาได้เนอะหน้ากันยายพรอายุมันยืนยาว120 ขวบเข้าวาสาก้มจูบรวรพูดท่าศาสนาโอปเจก้ายังจะเป็นปอนไปติ๊กๆเนี่ย ศรัทธาญาติโยมได้มาแล้วจักทำบุญส่วนกุศลไปหาปิตามารดาพ่อแม่เท่าแก่สัมพันธ์เท่าวงศาญาติกาญาติมิตรพี่น้องได้ล่วงลับดับขันไปเป็นผีตายเก่าเน่ามนขอภาระนาบุญส่วนกุศลมนผงนี้เพื่อเขาเจ้าไปรอดไปถึงเขาเจ้าตั้งหลายนะครับของกินของทานได้กินได้บริโภคแผ่ภายนาบุญส่งกุศลมาหายังเจ้าเงามุรศรัทธาตั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขแม้นว่าอยู่จักมีใจไปขอให้มีจกมีราภาแป้ข้าศึกอัศตรูทั้งมวลขอให้ได้อยู่ดีมีสุขกำจูบวรพุทธศาสนาไปจะใจในที่ขะการบัดนี้ยามนี้นั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีแดเตอนะบัดท้าวายมันนะ มันเป็นป้อนแปลงกินบัดได้ว่าเล่นยายพรว่าเล่นเอาม่วนเอางานเนอะยายพรเนอะสถาญาติโยมพนมมือเนอะพนมมือแล้วไหวตัว พนมมือแล้วไหวตัวพนมมือพนมมือแล้วก็ไหวตัวเนอะฟังปอนเปิ่นเนอะฮันอันนี้เฮาจะดับก็บ่ได้เพราะอย่างวิทยุจะดับเปิ่นห้องหาเจหำละหันครับเอาว่าจะได้แม่ถวายเอาเจมาทางนี้นั่นแม่อยู่ที่ไหนปลาเหี่ยวสันกระแปงปลาเหี่ยวทางปุ้นก็มีแต่น่ากะเจหม้อเจชื่อเสียงตัวเลขกะโรคขาดอาหารสาธุกะชื่อขอโทษคุงเพิง ขอโทษอย่างแรงแปลว่าชื่อเหมือนกันแม่มาเลยแม่มาเลยเอาปอนเนออันนั้นของเจเนอรวดเอาปอนเดียวกันเนอ
อปอนให้แม่เนอซับปีติโยมีวาจันตุสัพปะโรโกวินาสตุมาเตภวัตวันตารโยสุขีติกายุโกภวะอาภิวาทานาสีริสานิจังวุธาปจายโนจาตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพระลังอยู่ดีมีสุขเนอเปิ้ลว่าชื่อแม่ก็ไม่น้อยแม่บุญยวงเนี่ยค่ะเนี่ยได้ยินหลวงลุงเปิ้ลประกาศประจำตัวจริงเสียงจริงมาละแม่น้อยแม่นละที่จัดรายการโดยลุงปีนาตะน้อยน้องน้อยอยากก็ได้หอนได้ล็อกหล่อน้องน้อยสาธุสาธุสาธุแน่สาธุได้น้องน้อยปอนก็ดีปานอู้ก็ดีอู้สถาญาติโยมเหยปล่อยพวกน้องน้อยเจว่าน้องน้อยก็มานะมากับท่านพระครูปรัตนทพงศ์ทิตาวุฒศิรินั่นไปประตังปุ้นละว่าเจว่าไปตังปุ้นละศรัทธาญาติโยมเหยผ่ายโทรมาแม่นว่ะแม่นนะเดี๋ยวกันศรัทธาญาติโยมเหยอันนี้เปิ่นมีเรื่องอะไรอย่างโทรมาหาอาตมาเจริญปอนปลำพงเลยเจริญปอนว่าจะได้ที่ได้ยินแม่น้อยบุญยวงเนี่ยพี่สมัยของเขาว่าไปยินบ้างกันเนาะพี่ประกาศไปเลยเปิ้นฟังแล้วแต่ว่าเรานี่ยังน่าเกลียดนะเนาะแต่ตั้งนี้ผลเยอะมากวันนี้โดยเฉพาะวันเนี้ยเยอะมากตอนไม่เช้าเนี่ยเยอะมากๆเนาะเจ้าครับยายพรถามหากะยายพรถามหาพี่สมัยว่ามีน้อยเหรอพี่สมัยเอิ้นไปเลยยายพรฟังอยู่ยายพรไปเจอกันที่วัดสาหินเนาะว่าได้ไปเหลนก็จะแต่งงานป้ายายพรนะเดี๋ยวเอาโทรศัพท์ไปคือยายพรขโมยยายพรอู้คำสมัยวันที่8ไม่ได้ไปเนาะเพราะว่าหลานจะแต่งงานลูกหลานจะแต่งงานที่9เราค่ะไม่ใช่ไปวันที่8ไม่ได้ดิวันที่9วันที่8ที่9นั่นแหละที่9วันติดนะไม่ได้ไปนั่นคนดังคนดังแต่คนใครบ้ายายพรน่ะเหลือมานี่มาจะเปิดซ้ำนั่นน่ะแม่น้อยบ้านป้าหิวปุ้นมาช่วยเปิดได้ป่ะเจ้าจะได้เนาะแล้วเบิดบะหมี่ไข่เขียดอ่ะเบิดมีธรรมะอ่ะธรรมะมาอยู่เพลหมดแหละเจ้าสวัสดีเจ้ายายพรแล้วมายืนดูบนพรุ่งนี้บางรายการทำมาใครเครียดเนาะเจ้าสวัสดีเจ้าสวัสดีเจ้าครับยายพรมาแล้วพอได้วันนี้พอได้อู้กันพี่สมัยประจวบเหมาะพอดีเนอะยายพรประจวบเหมาะพอดียายพรพอดีพ่นอู้มาตะกี้โอ้โหจะกลับแล้วเนาะเดินทางโดยสวัสดิภาพและปลอดภัยไปจะกันยายพรจะปล่อยแล้วนะยายพรก็จะไปแล้วเดินทางโดยปลอดภัยเนอะยายพรเนอะ
กับแปลงวอดจะก่อนแล้ว อดอันนี้จะปีกบ้านแล้วเนาะเอาเดินทางโดยปลอดภัยเนอะปลอดภัยกุ๊กโคนเปิดลงไปอยู่หลุมท่าเลี้ยวโซเฟอร์จะปิกแล้ว โชเฟอร์เปิ้นจะปีกถ้าโชเฟอร์เปิ้นจะปีกคนขับเปิ้นจะเมือถ้ายายพรจะปิกโลมันมีโลปิกแล้วปีกตัวเฮาก็ได้เดี๋ยวไปส่งเดี๋ยวเฮาไปส่งก็ได้โอ้ตีว่าบ้านเปิ้นโอ้ไปเพียหน่อยก็หัวเนาะยายพรหั่นโอ้มาแถมละสรีม่อมจื่นเนี่ยสรีม่อมจื่นหลวงลุงยายพรเปิ้นฝากมาเอาเปิ้นไทยเปิ้นจะไทยหุ่นเปิ้นจะจักหุ่นยายพรเปิ้นจะจักหุ่นแถมกำอันนี้กำเมืองสุดๆนะเปิ้นจะจักหุ่นเปิ้นจะไทยหุ่นบ่มืดลูดแดดแพ้แล่ฮะเปิ้นไทยหุ่นเปิ้นไทยหุ่นโอ้ยายพรได้หุ่นหลายใบแล้วลูกเปิ้นไทยหุ่นยายพรได้หุ่นหลายใบละอยู่ดีมีสุขเดินทางปิกถึงบ้านสวัสดีครับปลอดภัยโอ้วันนี้ได้มาปะตัวจริงเสียงจริงเนอะยายพรวันนี้นะเฮาก็อย่างว่านั่นเนอะบ่ได้ต้อนรับขับสู้อันใดเนอะยายพรอู้ไปก็หลายเรื่องหลายราวเนาะยายพรบอกว่าว่าการชื่ออีแม่ออกที่อยู่คำเด้อหรออันกาน่ะหันฝ่ายก็ค่อยหันยายพรหันโอ้ดาราลูก ดาราลูกคนดากระตักยายพรองค์เต็ดมาถึงแล้วเด้อองค์เต็ดปนมาถึงแล้วเนาะหลวงพ่อสังวรศิลาภิรักษ์ปนมาแล้วกันเดียวก็ปนอยู่วัดอะไรเนาะวัดไซมูลแม่กาสันปะตองสันปะตองเนาะมันเดี๋ยวปนมาถึงละปนเป็นตุนาของไอ้เป๊กลูกใจประฟอนเว้ยเอาเจ๊ว่าเลี้ยก็เลี้ยวเนาะสดายญาติโยมกันเดียวหลวงพ่อเปิ้นจะได้เต้ทำนะฝ่ายจะห้อมการเต้เนอะเอานิมนต์หลวงเดี๋ยวลุงจะไปเอานี่อยู่ว่าปล่อยไหมลุงมันจะไปเอาของอยู่กำเดียวเนอะตอนนี้เปิ้นเดินทางมาถึงแล้วกะเดียวเมื่อได้เวลาแล้วจะห้อมภายจะห่วมกันเตดปูจากันเตดเนอะปูจาน้ำสุกน้ำเสียงปูจาหน้าศาลาเนอะเจว่าอยู่ที่ไหนอาตมาก็บอกฮู้นะที่ว่าเปิ้นหอมกันเตดนั่นนะหน้าศาลานะครับหน้าศาลาเนาะอีกบอกพ่องที่ต้นเงินเมื่อจีบอกเอาตัวเก้าจีเลยจีว่าจีจุดนี้อยู่ในจุดนี้เนอะอีน่าภัยเฉพาะที่กันเตดต้นเงินกันเตดนอกกระเดียวก็ภัยจะปูจาน้ำเสียงของหลวงป่อภัยจะปูจาน้ำเสียงหลวงป่อน้อมเจิญเจริญปอนได้เลยเนอะวันผูกลุงดวงประตังเจริญจะมาวันผูกกะวันนี้เปิ้ลล้อมจัดงานในวัดวันนี้เปิ้ลมีงานในวัดบ่แล้วก็วันผูกนี้ลุงดวงวายาวัจกรหรือว่าพ่อแก่วัดเปิ้ลจะมาวันผูกนี้นะเจแจ้งผ่านเนอะอาตมากรมหัวเนอะเจแจ้งผ่านมาเปิ้ลจะมาตัวมาพิมพ์มาตังเจริญก้าเจ๊พิมพ์ก้าขอบคุณที่ให้ข้อมูลนะลำพังอาตมาเองก็บอกให้หูนะบอกมีข้อมูล
อาตมาบอกให้มีข้อมูลกระเปิ้นสถาญาติโยมอย่างว่านะต้องมีคนพอเหี่ยคนหนึ่งก่อนก็มีคนพอเหี่ยคนก็หมูอย่างประเดียวเพื่อถามว่าคนหลายก็อาตมาก็หมูหลายก็บ่หลายอดหลายอยู่น่ากะสถาญาติโยมยกขึ้นมาเหี่ยคนหนึ่งเนาะมันไม่ใช่ได้มาหนอมันมาได้แต่เอียเขาถามอาตมาหลายคนแล้วหรอท่านเป็นเมินแล้วก็อาตมาบอกว่าเป็นโรคนูโวเขาว่าบอกเข้าใจว่าโรคนูโวก่อนนูโวก็บอกว่าเป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดอาตมาไปจุหมอเหรอท่านเป็นอีเมินแล้วก็โรคนูโวหมอมันเป็นอย่างโรคนูโวหนูบะหูก็เป็นอย่างนี้ตั้งแต่เกิดเลยหมอยังหมูโรคนูโวอาตมาเอาไปจุอาตมาเอาไปจุเปิ้นเนาะบัดเจ้าว่าอาตมาไปจุหมอนะอาตมาไปอุอันนี้เบอร์อันนี้เปิ้นบอกชื่อน้องเบี้ยวเนอะว่าได้น้องเบี้ยวว่าได้ครับอยู่เนอะครับวันนี้ฟังเป็นกำลังใจคือถวายกำลังใจครับเป็นกำลังใจเนาะน้องเบี้ยวเนาะครับผม ยินดีน้องเบี้ยวนักเนอะขอบคุณขอบคุณน้องเบี้ยวน้องเบี้ยวธีรวุฒิมาศเมืองอันนี้เปิ่นก็เป็นนักสื่อข่าวเป็นนักข่าวเวลาโทรวิทยุดับการอย่างกาวิทยุดับเนอท่านอาจารย์เปิ่นจะโทรรายงานโดยตลอดวันนี้เปิ่นก็โทรเข้ามาเป็นกำลังใจปั่นจากปูจาพระอันนี้อาจารย์สมัครแจ้งผ่านเนอะเอาไปต้องปูนเนี่ยอาจารย์สมัครว่านะอาจารย์สมัครว่าเอาไปใส่ในหายเนอะเอาไปใส่ในอู่งเนอะอันนี้อาจารย์สมัครอันนี้เป็นดอกไม้เปิ่นมาทำบุญก็เดียวก็จะได้เปลี่ยนให้หลวงลุงได้ได้จ่าสถาญาติโยมกับนอขอบคุณตังสมณเณรเอาลักษ์ปัญโยนันเนอเปิ่นก็ออกรายการทุกๆของวันอังคารเมื่อคืนเนอะออนไลน์ไปหลายสถานีก็วันนี้เปิ่นก็มาร่วมทำบุญโดยก็มาร่วมปัตตโมทนาใหม่ในงานนี้เนาะก็ขออนุโมทนาขอบคุณใส่เลยเนอะอันนี้เอาหันเลยเนี่ยที่ในบาทที่ในสลุงนะกำมาเลยปูจากำเอาต้องขอขอบคุณเนอะกับพี่น้องสตาร์รอเวลามันถึงเกินชั่วโมงแล้วเนอะเดี๋ยวจะได้ฟังเทศฟังธรรมฟังน้ำฟังธรรมเพราะว่าตอนนี้ดักกี้กระเดียวตุปี้นัดหรือว่าท่านพระครูปลัดนัทพงศ์เปิ้นรอศรัทธาเปิ้นอยู่นึงรอศรัทธาเปิ้นจะมากันทำลายตอนบ่ายนี้ก็เจริญพรต้อนรับพี่น้องศรัทธาจากทรายมูลโยมพี่เกศรเขาเนาะมากันหลายมากับท่านพระครูองค์เทศก็เดี๋ยวจะได้ฟังพระธรรมเทศนาจากท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์อันเป็นเจ้าวาดวัดทรายมูลจะได้เป็นองค์เทศนาธรรมในตอนบ่ายวันนี้บ่าย2 โมงเนี่ยตรงเวลาเปิ้นมาก่อนเวลาเพราะว่าเอาศรัทธามาทำบุญโดยเปิ้นก็มาตานโดยต้องขอกราบขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูมาณโอกาสที่นี้โดยเนอะ
ก็เพิ่งก็จะออกรายการสถานีขึ้นสีขาวในวันจันทร์นึตอน6 โมงถึง 7 โมงวันจันทร์โดยวันอังคารโดยตอนบ่ายเนาะแล้วก็เปิ้นก็ได้มาร่วมทำบุญโดยขอบคุณนายธงชัยนางพุทธวิชัยคำพี่น้องบ้านสายมูลร่วมทำบุญแด่1 ซองร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองแม่สุพินไสยะพี่น้องบ้านสายมูลแม่กาแด่1 ซองแม่บุญศรีไสยะบ้านสายมูลแม่กะแด่1 ซองแม่กะเนาะแล้วก็มีโยมเกศรตาเป่งบ้านสายมูลตำบลแม่กาสันป่าตองร่วมทำบุญพระธาตุเจ้าศรี2 เมืองแถมจำนวน100 บาทเนอะนางสาวกรณิกาจารุพรอุทิศบุญกุศลเจ้ากรรมนายเวรแล้วก็ป้อนรัตจารุพรบ้านไซมูลตำบลแม่กาอำเภอสันป่าตองแถม1 ซองแล้วก็มีแม่บุญรัตสมจะพี่น้องบ้านไซมูลเหมือนกันร่วมทำบุญจำนวนแถม1 ซองเนอะสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ศรี2 เมืองนางสุชาดานางสาวกรณิกาจารุพรไซมูลเหมือนกันเนอะแถม1 ซองแล้วก็ปูจาดอกเฟื่องฟ้านี่ก็มีโยมเกศรตาเป่งบ้านไซมูลตำบลแม่กาแถม1 ซองแล้วก็มีอันนี้ปูจาดอกไม้3 ต้นแม่บุญรัตสมจะไซมูลเหมือนกันเนอะขอบคุณเนาะกับพี่น้องศรัทธาญาติโยมที่ได้มาปูชมปูจากันเอาเลยเวลาแถมบำนักแล้วเนอะศรัทธาญาติโยมจะได้ฟังเทศฟังธรรมกันเนาะโอ้แต่เจ้าคนนี่ปุถุชนตีนพ่อมได้เนอะคนนักคนหลายบัดนี้มกพอสมควรเนาะมกพอสมควรกันเดียวเฮาก็เอิ้นไปทางแผนกเนอะแผนกพี่ตึบท่านครูบาเนาะท่านครูบาสมานเปิ้นมินี่อยู่กะพอดีแม่แสงเอ้ยสุทธิวงศ์เปิ้นได้เอาดอกไม้อย่างมาโดยเปิ้นเอาจ้อน้อยตุงใจมาเนาะอยู่ทางใดกระเดียวแม่น้อยแม่แสงเอ้ยเนาะกระเดียวลองเอามาตะเพะเอามาให้แม่ครูครับพี่จะได้อันปักยอดเลยเนาะจะได้อันเอาขึ้นเลยเปิ้นมีจ้อน้อยตุงใจหลายอย่างเนาะก็ขออนุโมทนาแม่จะปักยอดการเทศที่5เลยแม่ถ้าจะขึ้นไปบนก็ขึ้นไปได้เนาะโอ้วันนี้มอกปอสมควรเนอะศรัทธาญาติโยมปอสมควรที่ว่าตะกี้คนมานั่งมาหลายบ่เดี๋ยวนี้โล่งดีเฮ้ยโล่งอกโล่งใจหันว่าควรจะฟังน้อยที่นี่บ่น้อยสกามเนอะทางบ้านอู้เป็นปันเปิ้นรอฟังเทศท่านพระครูสั่งวรตะกี้เปิ้นมาถามกันรถเปิ้นมาหรือยังใครหันโชว์ตัวเปิ้นเดี๋ยวนี้เปิ้นก็มาแล้วนะเป็นนักเทศที่ตุลุงว่านักเทศรุ่นอาวุโสเปิ้นคล่อมวอดอยู่ในวงการนักเทศออกขึ้นมาเป็นเวลา10 ปีแล้วเนอะโยมเนอะนี่นะเป็นนักเทศรุ่นอาวุโสโอ้เดินไปเดี๋ยวอ่านก่อนนี่พี่น้องศรัทธาเนอะตังดอนจันนะป่าจันแม่อุ้ยปันพลละหารอันนี้บ้านล่องนอดเวียงกาหลงเนอะร่วมทำบุญวัตถุมงคลตัวนะอันนี้แหมตีเนาะแล้วก็มีเพิ่มเติมแม่อุ้ยปันพลหารร่วมทำบุญแถม50 บาทเนอะบ้านล่องนอดแล้วก็มีแม่อุ้ยปันพลหารบ้านล่องนอดร่วมทำบุญการเทศแล้วก็พระศรี2 เมืองตัวแถม1 ซองแม่อุ้ยปันตะมนต์เหมาแล้วเนี่ยอุ้ยปันแถม100 บาทนี่ร่วมทำบุญโดยขอบคุณได้อุ้ยปันแถมแล้วพลหารบ้านล่องนอดร่วมทำบุญแถม100 บาทแล้วก็มีอุ้ยปันแถมแล้วมาแถม50 บาทมีแถมมีแล้วมั้ง
ขอบคุณอุ้ยปันอุ้ยปันบ้านล่องนอดร่วมทำบุญด้วยกันช่วงนี้ก็สดาญาติโยมจะร่วมทำบุญก็มาโอ้แดดล่มลมตกเฮ้ยวันนี้นะใจดิบใจดีนะแต่ได้ทำบุญกันตะกี้พี่หลายน้องนักจัดเจ้าก็เมตตาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์เปิ้นมาเทศน้ำเทศธรรมนะเวลามันแค่น้อยไปตะกี้นะเวลามันลัดมาแต่ตอนบ่ายนี้ดูตั้งเปิ้นให้เวลา1 ชั่วโมงอาจารย์พระครูสังวรศิลาภิรักษ์เปิ้นจะมาคนเดียวนะบุกเดียวเต็มลำรถตู้พอรถตู้มาพี่เกศรก็มาด้วยพี่น้องตังแม่กาอันตังสายมูลนะเปิ้นก็ตาลโหวัดแล้วก็มาตาลพ่ายแถมตาลพ่ายหมายความว่ามาปูจาอันนั้นอันนี้แถมนี่นะก็ต้องขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์ในตอนนี้ตัวภายที่เปลี่ยนแฟนครับก็ฟังไปไหนรอสักกรรมนั่งตอนนี้ได้แม่แดดมาล้มมาก็ย้ายก้นไปก้นมันไปเอาเลยพี่จอมอย่างมาได้มาเลยในตอนนี้เนาะวันนี้ต้องขอบคุณทางสามเณรเอาลักษ์ปัญโยนันท์เพื่อนยำปิกเพื่อนว่าจะไปปะกันนำกามกับบุญสวดมนต์ข้ามปีแล้วก็วันที่9โดยวันที่9 มกราตอดพระป่าตัวนะครับเนาะวันนี้ก็เดี๋ยวตัวลุงจิ๊บน้ำอุ่นก่อนโอ้โยมจะทำบุญกันจดเลยที่อาจารย์เอาซองเป่าเนาะจดเลยจ้าเอาเขียนเลยจ้าสาธุถวายความเคารพครูบาอาจารย์ตอนนี้ก็ใกล้เวลาที่จะได้ฟังน้ำฟังธรรมแล้วศรัทธาทั้งหลายครูบาอาจารย์ตนแสดงพระธรรมเทศนาก็ได้เดินทางมาถึงแล้ววันนี้มีสีสันเนาะมีสีสันเพราะว่าพระเอารักษ์ปัญโยนันท์นักจัดรายการก็เป็นครูบาอาจารย์ของอีปออีแม่ที่เปิ้นทำน้ำมนต์ทุกวันอังคารเนาะอาจารย์เนาะวันอังคารก็ว่าวันพุธวันอังคารเนี่ยศรัทธาได้น้ำมนต์จากเปิ้นว่าโอ้ที่ไหนนี่บัดได้ใจกันน้ำมนต์กันกูจะก็ฝากตีลุงยองผ่องตุลุงยองผ่องฝากตีเฮาผ่องฝากตีพระครูอภิวัตผ่องบางครั้งบางตีเต้างานอย่างอีสลนนะศรัทธาอันนี้ฝากคือพระเอาลักอินกสูนไปสูนมาลงหีบไปเหี่ยว่าจังเงี้ยจะได้ก่อนแล้วไปก็เป็นอันศรัทธาก็ได้หอมตัวพระเอาลักก็ได้หอมไปด้วยเนาะจ้ะเจริญพรกับศรัทธาทั้งหลายถ้าย้อยกันมาวันนี้อุ่นอกอุ่นใจอิ่มอกอิ่มใจศรัทธาอีปออีแม่ตอนเจ้าก็มากันนักกันหลายตอนบ่ายนี้ก็ทยอยมาแหมแล้วมาแหมจัดนักจะหลายหลายคนได้ยินเสียงทางอากาศว่าพระเอาลักษ์จะมาวันนี้เปิ้นก็กลับมารอพอกันจัดหลายมูลศรัทธานายจำลองดังแสงเพียรชัยน้อยพร้อมครอบครัวเปิ้นอุทิศส่วนกุศลให้นายปรัชญาชัยน้อยซึ่งเป็นลูกบ่าวเนาะโอเคก็ครูบาอาจารย์ได้รับทราบแล้วก็อนุโมทนาบุญครอบครัวของโยมจำลองคุมโยมแสงเพียรชัยน้อยความตั้งอกตั้งใจของท่านในการรวมบุญรวมกุศลอุทิศนาบุญส่วนกุศลนี่คือปรัชญาชัยน้อยก็ขอเฮือลูกบ่าวของเปิ่นติมรณะจุติตายไปสู่ปรโลกไปหน้าได้รับส่วนบุญได้มาปัตตาอนุโมทนาแด่เตอเอาน้องเจเอาใส่ในหีบเอาละศรัทธาอีปล่อยอีแม่วางผ่องกะว่าอันอีแม่จะหอมอย่างผ่องอีนะเขากะว่าแล้วแต่มันมีไอ้อย่างพ่องอีกก็จะบอกอยู่นะอีแม่จะหอมอย่างพ่องนี่เขาบอกหู้เนาะว่าเปิ่นมีสตังมาเท่าใดเปิ่นมีความตั้งใจจะหอมอย่างพ่องก็มีดอกเฟื่องฟ้าครูบาอาจารย์หลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านอาจารย์พระครูจลทานพิทักษ์เปิ่นก็ปรึกษาหารือกันว่าจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าถึง2 ฝั่งข้างต่างนี้ตึงฝั่งตั้งใต้ตั้งเหนือตึงตะวันตกตะวันออกนี่จะปลูกดอกเฟื่องฟ้าฮือรุ่งเรืองเฟื่องฟ้างามสว่างสวัยสีสันสดใสก่อนที่จะถึงม่อนพระศรีสองเมืองบริเวณม่อนพระศรีสองเมืองต่อไปจะรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าโดยดอกเฟื่องฟ้าการจะปลูกกี่ต้นนั้นบอกว่าได้ก็คงจะนักหนาพอสมควรเนาะศรัทธาทั้งหลาย
ใครที่ต้องการจะปลูกดอกเฟื่องฟ้าโดยครูบาอาจารย์เนอะมาร่วมบวกบุญมาร่วมสมทบทุนร่วมบุญกันได้มาเอาซองไผ่บ่มีซองมาตยนะบัดต้องเอาสตางค์มาฮือจดสักเม็ดเพราะบ่มีไผ่จดฮือเอามาเอาซองเปล่านี่ไปเขียนจืดติอยู่จำนวนปัจจัยติถวายแล้วก็มีความประสงค์จะถวายเพื่ออันเนี้ยอันยังปูจาอันสาธุสาธุจะอันจะถวายเพื่อซื้อดอกเฟื่องฟ้าก็บอกเขาจะถวายห่วมบุญแปลงคันใดขึ้นมาคันใดมันจิ้งลำไปเปิ่นจะแปลงคันใดใหม่ศรัทธาจะห่วมบุญก็เขียนระบุมาเนอะตุก็จะได้อ่านเฮืออีปออีแม่ตาบที่เปิ่นให้หอมมามันจะได้บัดซับสนปนเปกันบางพ่องก็อีแม่จะปูจ้าพระนะเขาว่าพระไอ้หยังก็พระ42เมืองนะกับบ่มีพระ42เมืองมันบ่มีองค์ใหญ่บ่ฮื้อปูจาเหรียญพระ42เมืองนี่บ่ฮื้อปูจาแต่จะฮื้อจองก่อนจองไปปูจาจองหมายความว่าจองแล้วก็ออกใบจองแล้วจ่ายสตางค์ณที่จองถ้าจองกำปากจองลมบ่เอา มันมีปัญหาอีแม่จอง5เหรียญนะสุดท้ายมาถึงเวลาเปิ่นผลิตมาลูกเขาบ่ฮื้อเอายุ่งนะครูบาอาจารย์ก็จะซ่อมแน่นหนาตอนนี้จะเอาสตางค์ที่ญาติโยมจองไปสั่งทำได้บ่ได้ก็จะนัดมาฮับแต่ว่าแน่ๆก็คือวันที่19เดือนมีนาเสร็จแน่นอนเอามามอบให้ศรัทธาญาติโยมแน่นอนเนอะจะให้หอมรวมบุญพระธาตุ42เมืองเนอะมาเขียนถ้าบ่มีซองเปล่าอีแม่เอาซองไปเขียนเขียนเรียบร้อยก็เอามาเขาจะอ่านอย่างเดียวแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะได้กะถ่ายรูปกับครูบาอาจารย์เนาะพระเอาอีแม่เม้นออกหน้าออกมาหน่อยได้หันพระเอาลักด้วยหลายตึงวันเนาะบ่ฟังบ่ได้สถานีเปิ้นถ่ายทอดบังคับให้ฟังหรอกสาธุเนอะอีแม่พระป่ามาแหมกันแล้วศรัทธาเฮ้ยศรัทธาปัจจันมาแล้วเนอะพระป่าขบวนใหญ่แสนปลายเพื่อนนะมาแล้วพระเอาเฮ้ยบอกให้พระเอาหู้บ่ได้ว่าแสนปลายตั้งปลายมันมาก่อนตั้งแสนจะมาตวยหาศรัทธามาแน่นอนบ่ต้องห่วงเป็นน้องดอนปันเนาะไม่นดอนปันกันไหนดอนจันดอนจันเจนี่มันเขินถามไม่บอกใครตอบดอนจันปูจาพระล่ะปูจาตีพูดนี่ไหมดีสลุงฮะนะไอ้แม่สาวบาทยิบไป3เหรียญเลยติดมือไป4เหรียญกำต้องทอนแล้วไปบ้านพระครูบรรยงศรัทธาบ้านพระครูบรรยงศรัทธาบ้านของท่านพระครูเนอะบ้านดอนจันเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมศรัทธาติบ้านเป็นมาสาธุอีแม่มาเห็นแล้วเนาะนี่เขียนเรียบร้อยหมดแล้วเนาะสาธุจะอนุโมทนาขอเจอยู่นี่หลายคืนไฟปิดจมูกเจบอกหู้จักเจแม่พระอาจารย์เนาะสาธุเนอะโยมแม่เนอะสาธุลูกเปิ้นบังให้เข้ารายการหรอโยมแม่ของท่านพระครูเนาะท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมเนอะโยมแม่สาธุโยมแม่มายืนนี่กำละเดี๋ยวจะให้เขาถ่ายรูปให้จะเอาไปอวดเขาอันเนี้ยนี่แม่ของพระครูนะอวดเขาเจไผ่จะถ่ายรูปให้ต้องเอานี่นะไผ่จะถ่ายรูปให้แม่มาอาสาเบิร์นจะได้ปะกันอย่างอีแต่นั้นรวมญาติสกรรมแล้วมาจะไปให้แฟนคลับทางลำปางดูกันนี่แม่น่ะอีแม่ไทยเฮ้อีแม่อยู่ปุ่นได้สาธุสาธุเนอะมาละเครื่องมาละมาเอาตรงนี้กำอีแม่สีดาวคนงามเอาตั้งหลังเป็นนั่นพระธาตุจะได้หันมาห่อนใส่กันให้เราอยู่ทั้งเพศเด้ออีแม่อยู่ปุ่นเจริญปอนโยมแม่รวดเร็วทันใจเนอศรัทธาสาธุชนพระอาจารย์โอเคเนาะท่านนายกเนอเจริญปอน
เรียบร้อยขอบคุณอีแม่นะมีลูกบ่าวเป็นตนบุญนะแม่อีแม่มีลูกบ่าวเป็นตนบุญคนตังภาคเหนือบ่มีไผบ่ฮู้จักลูกบ่าวของอีแม่อีแม่ก็ได้บุญครับลูกเต่าของเปิ้นเนาะโยมแม่ของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมท่านนายกพิเชษฐ์สุขหอมนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีร่วมบุญพร้อมเจลแอลกอฮอล์แจกเจลแอลกอฮอล์เนาะพร้อมเจลแอลกอฮอล์เนอะร่วมบุญอันนี้เจลแอลกอฮอล์ก็เจลองแกะพอเราเป็นอย่างถ้าเป็นเจลแอลกอฮอล์เอาไปตั้งไว้ให้เปิ่นได้ใจเลยคุณโยมท่านนายกพิเชษฐ์สุขหอมเนอะในนามของครูบาอาจารย์ขออนุโมทนาบุญกับท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแม่เจดีเนอะท่านนายกพร้อมกับครอบครัวให้มีความสุขความเจริญแม่คำมูลพูนอินทจักพร้อมกับลูกๆหลานบ้านเลขที่133ประจันตำบลเวียงกะหลงเนาะอำเภอเวียงป่าเป้าเชียงรายร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทอนุโมทนาสาธุกับอีแม่ล่าตะปัญญาประจันร่วมบุญ30 บาท50 บาทก็ฮะ50 บาทเด้อขอบคุณเจริญปอนกับอีแม่และครอบครัวปนานเพชรแม่จันมณีจันแก้วบ้านประจันร่วมบุญมา1,000 บาทรวมบุญสร้างพระธาตุสีสองเมือง 1,000 บาทอาจารย์เอาใส่เลยวิยาวัดวิยาวัจกรกะวัดประจันโอ้ยเจนี่หูจักหมดอันนี้แจกเลยเนาะเอามานี่เด็ดตู้จะเอาแจกมาเหมาะจ้องเหรียญล่ะครูบา40,000นั่งอยู่ปื้นเก้าบ่ม่วงพุ่นอีแม่พุ่นทั้งพุ่นนะแม่จ้องเหรียญพุ่นเลยเจ้าเอาทำบุญก่อนมะทำบุญเจ้าปอไอ้ปอกเขียนชื่อให้เป็นน้ำแล้วเหี่ยก็ได้เอาไปวางให้ท่านอาจารย์เปิ่นพุ่นเขียนชื่อเป็นว่าจองเหรียญอีเด้อท่านมหาสมชาติยักษ์ใส่ซองไว้เลยโอ้สาธุเนาะดีอีแบบอันนี้ดอกเฟื่องฟ้ามาเอาดอกเฟื่องฟ้ามานี่เอาไว้นี่เนอะท่านอาจารย์ดอกเฟื่องฟ้าบูชาดอกเฟื่องฟ้าแม่กิ่งแก้วปัญญาเรือนบ้านแม่ห้างใต้เวียงกะหลงเวียงป่าเป้าเจียงไฮ้โลกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทจ้องเหรียญอีแม่ไปหาท่านอาจารย์เนอะตีอันครูบา40,000อยู่พุ่นเจ้าแม่เจริญปอนอีแม่อันนี้อายังเจ้าพระธาตุพระธาตุแม่แก้วสุนทรชื่นบ้านประจันเนอะรวมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทอันนี้เฟื่องฟ้าบะต้องลงเอาใส่หันเลยบึ้ดจะเอาออกมาเอาละสะดุ้งละเจเอามาแล้วเนาะเจริญปอนโยมแม่ว่าจะได้มาเดี๋ยวจะอ่านให้เนอะอีแม่จะได้แจกเป็น2กะว่ามา2ได้เป็น2ได้บ่ฮู้ล่ะโอเคแหมเจ้าหนึ่งเนาะอนุโมทนาบุญกับดอกเฟื่องฟ้าแม่จันจอมใจบันสันทรายหมู่6หลวงเหนือดอยสะเก็ดเชียงใหม่เฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทนางจันจอมใจบันสันทรายหลวงเหนือดอยสะเก็ดตานไปหาปออ้ายแม่พลอยจารีสุข100 บาทร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองแม่จันจอมใจร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองตานเอาไว้ไปนาแหม100 บาทนายปกป้องจอมใจเนาะตานไปหาเจ้ากรรมนายเวรแหม100 บาทเนอะสาธุอันนี้จากไหนคันมาศรัทธามูลศรัทธาแม่ขจารและคณะกรรมคุณกนกรัตน์สิทธิวงศ์ประธานกลุ่มพัฒนาสตรีเวียงป่าเป้าอันนี้บัดได้นับกำเตือนเนาะเอาใส่ไปตามนั้นเนอะสาธุนายปกป้องจอมใจร่วมบุญมากาแฟกับมากาแฟก็ดีกินพระเอากาแฟน้อยเนอะบัดต้องรับกันคืนนี้มาเปิดเอามาคือก็จำเป็นถวายพระอาจารย์เนอะมานี่แหมเอาละบ้านสันทรายหลวงเหนือดอยสะเก็ดตานไปหานายดำรงลักมัน100 บาทนายสายันดวงสุวรรณพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองจำนวนต่อใดบ่ได้ระบุไว้เนอะถ้าอีแม่เขียนหน้าซองว่าเขาประสงค์จะห้อมอะไรอย่างแล้วก็ระบุเป็นตัวเลขมาเฮียเนอะเขาจะได้อ่านง่ายๆหน่อยนางส่งสีน้อยหอมเลอน้อยหอยเลอโอ้โหภาษาปากีสเนี่ยภาษาอังกฤษต้องตุลุงยองเนอะเปิดเก่งภาษาอังกฤษนะนางจำลองลาเด้ดู
พร้อมครอบครัวรวมบุญพระธาตุสี่สองเมืองตะฮือบ่ฮู้นะเฮาบ่ได้แกะพอทางในเด้อสาธุสาธุมูลสถานนางเรนูปราบปรามภัยพร้อมครอบครัวรวมบุญพระธาตุสี่สองเมืองกดต่อใดบ่ฮู้เด้อบ่ได้แกะเด้อแม่อนุโมทนาบุญเนาะได้บุญตะฮือก็เป็นบุญเป็นกุศลเนาะแม่นางดวงสุวรรณร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมือง200อย่างอีมันเข้าท่านะถ้าเขียนมาอย่างอีมันอ่านง่ายแม่เฮ้ยคุณประสิทธิ์เชี่ยวสีจำปาเชียนสีจำปาพร้อมบุตรหลานบ้านข้าวเต้นสันทรายเชียงใหม่แห่ม200 บาทอนุโมทนาสาธุร่วมบุญสร้างพระธาตุสี่สองเมืองแม่ไพเราะปิมพิวงศ์217หมู่4กิวและหลวงตอยุวาสันปะตองเชียงใหม่100 บาทจองเหรียญไปที่ครูบาปุ่นอีไหมเจ้าอันนี้อ่านได้เนาะเจ้าสาธุสาธุมูลสถานนายเจริญสมบูรณ์โอ้สตังค์อยู่ที่ไหนอันใดบ่ได้ใส่อันใดไม่ได้ใส่อันนี้กันมูลสถานนายเจริญสมบูรณ์173หมู่3บ้านข้าวแต้นสันทรายเนอะจำนวนบ่ได้บอกเนาะจำนวนบ่ได้บอกก็บ่เป็นอย่างเนอะได้บุญไปด้วยกันเนอะนายสุวรรณทาเวียงข้าวแต้นสันทรายหลวงอำเภอสันทรายมูลสถานนายสมพงษ์นางอัมภัยแสงขันสันทรายหมู่6ดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมือง100 บาทนางสาวฝนทองสาร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองเนอะอาจารย์ยกขาอาจารย์ถอยมาหน่อยอันเดียวกันอีไหมมูลสถานนายสมพงษ์นางอัมภัยแสงขันสันซ้ายเหนือหมู่6บ้านหลวงเหนือดอยสะเก็ดร่วมบุญบูชาดอกเพื่องฟ้า100 บาทร่วมบุญสร้างพระธาตุนายสมพงษ์อัมภัยแสงขันสันทรายหมู่6ตำบลหลวงเหนือ200 บาทเด้อร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองแม่สีวันบัวดอกพุทธบันสันทรายหมู่6หลวงเหนือดอยสะเก็ด100 บาทมีเจ้าอีแม่ดอกยังมีอยู่อีแม่จะหอมยัง2 ต้นเขียนแล้วยังเขียนแล้วเนาะโอ้เขียนแล้วเนาะโอ้2 ต้น2 ต้นเอาใจนี้เอาวางหันเลยตั้งบนจะพร้อมแล้วตั้งบนจะพร้อมแล้วเนอะขอนอบน้อมเอากุณพระแก้วเจ้าทั้ง3 ประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุณพ่อกุณแม่กุณครูบาอาจารย์กุณศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระทุกรูปเจริญปอนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีป่ออุ้ยแม่อุ้ยนักศีลนักบุญเท่าแก่น้อยใจยิงทั้งหลายทุกท่านกราบเรียนครูบาอาจารย์พระเจ้าพระสงฆ์พระมหาเถระพระเถรานุเถระที่ได้สละเวลาเดินทางมาร่วมกิจกรรมภาคบ่ายขณะนี้ได้เวลาที่เราท่านทั้งหลายจะได้ประกอบพิธีอาบน้ำฟังธรรมเป็นกันที่2ผูกที่2ภาคบ่ายโดยท่านพระโคสังวรศิลาภิลักษ์เจ้าอาวาสวัดชายมูลตำบลแม่กาอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายโอ้สมองปั่นป่วนเลยอยู่เวียงป่าเป้าเหมือนอ่านชื่อโยมที่โยมหอมนี่เป็นถวายที่ทุพีนัดเป็นปั่นปอนแตนกันเดี๋ยวจะมาดำเนินรายการนี้ก่อนแม่บุภาเมาพอชื่ออันแม่จันแก้วสุวรรณนี่ชื่อเป็นเสริมชื่อวิมูลท่านพระครูสายมูลเหมือนกันเอาแก้ไข
ท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์เจ้าอาวาสวัดสายมูลตำบลแม่กาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ญาติโยมก็ประจำที่เนอะจะได้ไหว้พระสมทานศีลเกณฑ์ที่นี่นะเกณฑ์ที่ท่านปันปอนเตนกราบนิมนต์นิยมเอาไปใส่เองเลยไปใส่กราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและท่านพระครูชาคริยานุรักษ์เจ้าวาดวัดแม่ตุงติงอำเภอสำเมิงพร้อมกับท่านพระครูปริยัติรัตนโชติและครูบาอาจารย์ที่บมีธุระภาระต่างใดนิมนต์ขึ้นมาบนศาลานี่ครับกราบนิมนต์นะครับตอนนี้จะได้เวลาฟังธรรมแล้วญาติโยมทั้งหลายแสงไฟสว่างตาแสงธรรมะสว่างใจสว่างตาด้วยแสงไฟสว่างใจด้วยแสงธรรมบัดนี้ได้เวลาที่จะได้ฟังธรรมในภาคบ่ายกันที่สองกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูพิพิธสุตธรรมรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าได้เป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยตรงหน้าพระประธานในศาลาที่นี่คือพระศรีสองเมืองขอกราบนิมนต์ครับเจิญญาติโยมท่านสาธุชนทั้งหลายตั้งอกตั้งใจแปลงใจให้สงบแปลงใจให้สะอาดผ่องใสเกี่ยมที่จะได้อาบน้ำฟังธรรมหลวงพ่อท่านพระครูพิพิธสุตธรรมเป็นสัตถิวิหาริกอันเตวสิกเป็นศิษย์ของพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมซึ่งพระเดชพระคุณนั้นได้เป็นผู้ริเริ่มในการสร้างพระเจ้าสีสองเมืองประดิษฐานที่ดอยนางแก้วที่นี่แถมรูปหนึ่งขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูชาคริยานุรักษ์เจ้าอาวาสวัดแม่ตุงติงอำเภอสำเมิงจังหวัดเชียงใหม่ได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระเดชพระคุณสองรูปณรูปถ่ายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่อดีตเจ้าวาดวัดบุพารามตาแปรและบูชาคุณพระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าอดีตเจ้าวาดวัดป่าเงี้ยวขอกราบนิมนต์ครับแม่บุภาเจ๊บุภาได้มาร่วมกันเทศแล้วก็ถวายทานเป็นที่เรียบร้อยก็ขอเจริญพรได้ไปนั่งเก้าอี้แล้วก็ฟังธรรมด้วยกันเนอะเจริญพรต่อไปขอกราบนิมนต์ท่านพระครูปริยัติรัตนโชติเจ้าอาวาสวัดห้องกูตำบลป่างิ้วอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายได้จุดธูปเทียนบูชาคุณพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลอดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค7อดีตเจ้าวาดวัดพระธาตุเจ้าสีจอมตองวรวิหารซึ่งวันพุธนี้วันที่12ธันวาคมก็จะครบ2 ปีของการละสังขารพระเดชพระคุณหลวงปู่ซึ่งวันพุธนี้แถมต่างคณะศิษย์หลวงปู่จะได้ทำบุญทักษิณาอุทิศน้อมจิตถวายหลวงปู่ในวันพรุ่งนี้โดยณสถานที่ม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่
ลำดับต่อไปเป็นการประเคนกันเตะกันศีลโดกล้ากันศีลบ่ได้นึกไปเกิงนาทีต่อไปจะเป็นการประเคนกันศีลก็ขอเจริญพรตัวแทนของคณะศรัทธาวัดตาดเหมยคณะศรัทธาวัดตาดเหมยที่ได้มาร่วมทำบุญได้มาประเคนขันศีลที่องค์เตศขอเจริญพรแต่กี้มาตัวท่านอาจารย์เจ้าอาวาสก็ตัวแทนมาหนึ่งท่านตัวแทนศรัทธาวัดตาดเหมยต่อไปเป็นการจุดเทียนส่องธรรมขอเชิญตัวแทนศรัทธาวัดดอนจันทร์มาจุดเทียนส่องธรรมเป็นตัวแทนของหมู่เฮาท่านทั้งหลายพร้อมกันหลังจากที่จุดเทียนต่างๆแล้วก็ขอนิมนต์ท่านมหาสมชาติชาตปัญโยได้ทำหน้าที่เป็นต้นเสียงนำศรัทธาไหว้พระสมทานศีลตั้งใจพร้อมกันณบัดนี้ตั้งใจเนื้อศรัทธาอิมินาสกาเลนะพุทธังอภิปูชยามิอิมินาสกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิอิมินาสการเรนะสังฆังอภิปูชยามิอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิกราบสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนามัสสามิกราบสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิกราบต่อไปจะได้สมาทานศีลเนอศรัทธาอาตมาจะเป็นต้นเสียงฮือแต่อาตมาบ่ได้ขอศีล5เนอะจะเป็นต้นเสียงฮือสาธุมายังพันเตติสาระเนนาสาหาปัญจศีลานิยาจามาตุติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนาปัญจศีลานิยาจามาตาติยัมปิมะยังพันเตติสาระเนนาสาหปัญจศีลานิจามานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังกัจฉามิ ตาติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อาตินนาตานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ อาทินนาทนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ มุสาวาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยามัจจปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะตังสมาธิยามิ สุราเมรยามัชฌปปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิสีเลนะสุขติงยันติสีเลนะโภคสัมปทาสีเลนะนิพุติงยันติตัสมาสีลังวิโสทะเย สาธุลำดับต่อไปสถาเจ้าขาทั้งหลายจะได้รับฟังรับฟังพระธรรมเทศนา อันเป็นยอดบุญยอดกุศลในวันนี้ ซึ่งก็มีบารมีธรรมของหลวงปู่ได้เป็นองค์แสดงพระธรรมเทศนาสุดสู่สั่งละพะเตปัญญังการสดับรับฟังด้วยดีย่อมเกิดปัญญาศรัทธาสาธุชนทั้งหลาย ได้โปรดเคารพธรรมเนอะไผ่เนี่ยการอยู่ก็ดีก็ขอให้ใจเสียงแต่เบาๆบ่ได้รบกวนธรรมผู้แสดงก็ดีผู้ฟังก็ดีจะได้มีสมาธิเกิดเป็นบุญเป็นกุศลแก่ตนแก่ตัวตั้งอกตั้งใจสมาทานพร้อมกันเนอะสาธุพรหมาจโลกาธิปติสัมปติกัดอัญชลีอันทิวรังอายาจตาสันติทาสตปราชักชาติกาเทเสตุธรรมังอนุกัมปิมังปะชังอาราธนังกโรมาพุทโธเมนาโธเลยขอเอาพระพุทโธเลยเป็นติจังกับต่างพระธรรมพระสงฆ์เจ้าอันเป็นรัตนะก่อนสิ่งใดนะอาจจะคือแล้วตามความภาคท่านนาเป็นที่ปฏิบัติปูจะสืบไว้ไปหน้าเพื่อบ่ให้เมินเนินนาจะไปสู่แลนอตางดีข
คนของคารวะนั้นก็ขอให้มีศีลห้าและนอสายเสปฏิบัติดีอย่าให้มีศีลดังการโกงอย่าให้มีศีลโลโรดและหมดแม่แองใจสัจจะและศีลนั้นรักษาไว้ในใจรักษาไปจนเสียงจีวังดังอ่านศีลข้อเก้านั้นจิวาปานาบอกว่าป่าบวกป่าลองกงเหนียวและนอป่าฟ้าสัตว์ตัวมีวิญญาณบอกให้บุบตีข้าเขียนบอกว่าสัตว์ของสิ่งนั้นที่มีชีวิตและนอเอ็นเซอย่าได้กองผูกจองบุบตีมีใจผ่านนี้เมตตาแผ่ไปกว้างอย่าให้สัตว์ได้โมยขาดยาวจีวังอย่าปักขึ้นใส่เหวดักบ่วงใส่ตาห้ามบอกให้ใส่เบ็ดกองกันเฮาเกาะก้นเขียดน้อยเจ็บก็มาเจ็บอยู่กาคอยวิดบิ่งห้อยอยู่ไปมาตอดแห่สุ่มพร้อมแต่งซ้อมแหละงอมป่าสะกบกลางนาหาหอยใส่คองแป่งบ่วงบาดกองล่อเอาป่าออกวางเย็น อย่าได้ถือปืนและดามามไล่ยิงนกหนูเองอยู่ซุมที่ป่าดงยินพกยิงเสือคงเสือแพ้วเมื่อฟังมาเต้านินก็จ้องก็จุงก้อยดาฟังศีลข้อที่สองนั้นบ่นับสิ่งสางสาเป็นอตินาตานังบอดีลักเอาของตันต่างผู้ที่เจ้าของเพื่อนบ่ได้อนุญาตนอปูงวังศีลข้อที่สามนั้นจิวากาเมโสมิตชาจาย่อมเป็นภัยมันอยู่กับกันยังบ่ได้อย่างจักเอาไปขวาง
นายเสียกันนอกใจผัวเมียก็ผิดศีลธรรมปัจเจ้าศีลข้อสีนานห้ามบ่เฮือจุลายเล่นนอนลวงพังศีลข้อที่ห้านั้นห้ามบ่เฮือกินน้ำย้อยที่ก้นหมอขาที่ตกใส่ลิ้นลางไหลออกมานอกกองเป็นวายควันตัวออกมาสองย้อยใส่ขวดปอปันเหล้าหงและเหล้าเถื่อนนั้นเปิ่นก็มีข้อห้ามเมื่อนักกาลางพ้องก็ดันไปบีบกินน้ำข้าวที่เปิ้นบ่ตันได้ต้มกินแล้วมานั่งงมข้างอยู่ลางพ้องดื่มเข้าไปแล้วพอตาเหมือนตาผีเสือสาวตีนสาวมือขวาเหนือขวาใต้บางพ้องเปิ่นก็มีไว้ใจใส่หมอกดองยาบางพ้องดื่มเข้าไปแล้วเงียมาเป็นปากเป็นจ่าเต้นไปวิ่งมาร้องเพลงลำวงอยู่บางพ้องกินเข้าไปแล้วกดตาฟันเอาเตะขาหานาบ่เหลือพอมันแต่มาห้ามมาจ่ามันก็ว่าอีปอดจักเตเองกาและก็ยกมือขึ้นไหวเหล้าเล็ดนี้มีนามเจอว่าลิดป่อมีจังบูแผ่วถ้วยปากย้อนทะลึงตึงตาห่อเฮือนเหมือนจักลุจักปังลูกเมียอยู่ในจนพ่อบ่ได้เหล้าลิดนี้มีนามเจอว่าลิดจังเตเฮือนแถมลิดหนึ่งนั้นบ่ได้เหลือเกินกินแล้วบอกใครมาหอมมาเหือนเอวดาท่าทายเนื้อใต้เหล้าลิดนี้มีนามเจอว่าลิดซากสันมุยเป็นค้อนเป็นไม้ให้โอ้ยโอ้ตกเป็นมิดเป็นมุยตกวันพุ่งเจ้าเหงาเหมือนแห้งเท่าจะไปกลัวว่ามันจากโลกเจ้าพอเอาละอ่อนพอเลิกโรงเรียนการลุกจากที่นอนมาแล้วจากเยี่ยการสั่งตึงบ่เป็นนะเป็น
มีเศษซอกกินของอันเย็นเย็นเช่นน้ำบะเป้าและน้ำอ้อย ส่วนเมียมันก็มาจมลับหลังอยู่ข้าคอยใครฮือเปื่อนข้ามันเสียบอดดีกาจาดพ้องก็จนปอแก่ปอข้าสั่งบอกอายฮือลูกฮือหลานปอเต็มบ้านลูกเมียก็จนปอเบื่อปอข้านเป็นที่ลำคาญของพี่น้องเจ้าบ้านหลอนคนใดยังทำอย่างนั้นก็นับว่าผิดศีลธรรมแต่แลนะปัญจศีลาข้อห้าข้อตันตั้งหลายปากันละเสียญาติเฮือปากันกระทำเปลี่ยนละไปเตือนเล็กเตือนน้อยการเคยกินปันก็เฮือกินเสียหายามเมื่อสุดสายไปโซยก็จะตัดขาดเสียหนออะไรเหตุดังนี้บอกควรลาสาใจก็ขอฮือปากันจำศีลกินทานเมตตาภาวนาไปใจก็เตียงว่าจักปันรอดเวียงแก้วยอดมหาเนละปานเลยนะ ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยอันมีพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าขอถวายความเคารพแด่พระเถรานุเถระพระสังฆาธิการพระสงฆ์องค์เนนจุตนจุองค์ขอสุมากาลวะแด่เทวบุตรเทวดาเจ้าที่เจ้าตางเทวบุตรเทวดาลุกขเทวดาอันรักษาณสถานม่อนพระธาตุสีสองเมืองแห่งนี้ขอเจริญพรแก่บรรดาศรัทธาสาธุชนทุกท่านอาตมาภาพพระครูสังวรศิราภิรักษ์ได้มีโอกาสมาเทศนาธรรมในกิจกรรมการประพฤติวัดปฏิบัติธรรมของคณะสงฆ์เมืองเชียงใหม่ตลอดถึงเมืองเชียงรายหรือหลายๆที่บางท่านมาจากลำปางก็มี หลายๆจังหวัดที่มาร่วมทำกิจกรรมเข้าธุดงค์เข้าวัดปฏิบัติธรรมในคราวครั้งนี้อาตมาก็ได้รับมาเทศนาธรรมมรดกธรรมกำเมืองในวันนี้เพื่อมือเสียเวลาพระออกศรัทธาญาติโยมทั้งหลายก็ขอได้ตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาธรรมสังเวชคำสอนเป็นลำดับต่อไปนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิตังตุกขังอริยสัจจังจาติปิตุกขาจราปิตุกขันติสันทโวดุราสปุริสะทั้งหลายจงปากันตั้งอกตั้งใจฟังแล้วจำจื่อแจงทีเพื่อเป็นที่สอนอกสอนใจเป็นอุปนิสัยสืบต่อตั้งสติรอรัศธรรมอย่าได้บินหลังต่ำปากันอู้ฟู่ฮือมีใจตั้งอยู่ตั้งอกตั้งใจฟังโอวาทกรรมดี
จงมีจิตวิถีสอดส่องอย่าเตียวกันไปมานอกมาในอย่ามีจิตใจเกี่ยวข้องโดยกิเลสสมานก่อยประหารละเสียอย่างต่างอันเป็นบาปอุตสาหะหาฟังธรรมจงตั้งโสตาภาษาจำแจ้งทีจริงจักใดเป็นตี้อาสัตลายเพื่อปูนเสียจากโลกทลายอันหูตายหูเกิดบ่เป็นที่พระเสริฐสักอันหันต่างนิพพานที่แจ้งตามดังจักติสนาไปนานนิเตอปาหูตุโขอายังกายโยอันความทุกข์ทั้งหลายอันมีในปัญจขันธโลกคือแสนทุกโศกเวทนาก็เพื่อกิเลสตัณหาปาหือได้ทุกข์ได้ยากแสนที่ลำบากแต่นักหนาส่วนตัณหาสามประการนั้นคือมาหากมาได้กามตัณหาภาวะตัณหาวิภาวะตัณหาส่วนกามตัณหานั้นใส่คือหากมาได้ความอ่วงอ้อมแห่งกิเลสตัณหาคือความผาถนารักใคร่มีใจใฝ่แต่อันดีอันงามตัณหาติดตามบ่หยุดบ่หย่อนบ่หูหมายผ่อนสั่งสักวันยามตัณหาติดตามโดยรูปและนามปัญจขันธ์ตังหาลวดได้เป็นค่าแห่งกิเลสตัณหามีใจแน่นหนาด้วยกิเลสบ่มีเขตที่จักเบาบางเกิดกองทุกข์คำรามแสนสัมทุกข์ยากล้ำบ่มีที่ยังเศร้าก็เพื่อว่าตัณหาตามเน่งหนีบร้อนร้ายรีบเร่ร่อนก็มาเป็นทุกข์โดยลูกและเมียตนย้อนว่าหามาใส่ปากเป็นทุกข์เป็นยากด้วยก็พอพมานเป็นทุกข์ด้วยเวียกด้วยการก็เพราะบ่มีวางบ่มีจ้องก็เพื่อเหตุตัณหาจักจ่องปาไปก็มาเป็นทุกข์ตั้งไปในและไปนอกกองทุกข์ปอกกายาภาวะตัณหาซ้ำมาไล่ติดข้องในภาวะเขตห้องแห่งวัฏสงสารบ่ผันเอาต่างนิพพานหือรอดอันปีนต่างดับทุกวอดกังวลใครตายเกิดแต่ในเมืองคนและจันฟ้าผาธนาเกิดในโลกลาบ่มีที่สุดผาธนาเป็นติว่าบุตรอินพรหมติปเตผาธนาเป็นผู้วิเศษจักรวรรดิราชาผาธนาตามความมักใฝ่ใครใดแต่เขาแต่ของสัมปติตั้งหลายมีวิภาวะตัณหามีความเสียดายและเศร้าโศกเกิดความวิปโยคเมื่อประสบกับโลกธรรมยามเมื่อตกเปียหำก็ว่าตายเสียดีกว่าเพราะตัวบ่หูว่าลูกไปนาหากยังจักมีการว่าตายเป็นผีดับวอดมวยมอดก็กลับมาเกิดขึ้นมาเมื่อปลายลุนเข้าใจว่าลูกไปนาสูญเสียเป่าวิภาวะตัณหานั้นลาวหากปาหือเกิดความทุกข์ความยากเจนใดบ่ตัดตัณหาหือปูดหือขาดก็บ่พ้นจากโลกสงสารบ่หันนิพพานโดยง่ายยอมจักได้เวียนเกิดเวียนตายดูราสัพพุริสทั้งหลายเฮ้ยอย่าได้ประมาทลาสาจงจักจวนกันหา
โอกาสกระทำบุญฮือตานอ่านจากเป็นกุลไปหน้ามีต้นว่ารักษาศีลห้าและศีล8ประการบริจาคทานไปอย่าได้ขาดจริงจากปุ้นจากบ่วงบาทแห่งพระยามารอ่านว่าตุกในวัฏสงสารนินาโนสัตาเอ๋ยมีมากบ่อาจจะกะนานนับใดเป็นตุกเลี้ยงคอเลี้ยงใส่สาจุกตุกคำเจ้าแหลงง่ายเป็นตุกติดตามขันธะตังหาบ่หูเป่งนาและสบายใจเป็นตุกโดยลูกและเมียอาสะไหลกันอยู่สุขตุกกู้กับการสามบ่มีสมบัติตันใจไฟกึดไข่ได้อันใดก็บ่สมดังความมุ่งมาตรปรารถนาแห่งตนแสนตุกเววนดำยามเมื่อมีลูกมีเต้าก็ดูเลี้ยงยากแต่นักหนายามเมื่อพระสูตรลูกออกมาจากท้องแม่มารดาก็เป็นอันลำบากตุกยากแต่นักหนาเกือบดาตายลมหายใจจักดาขาดเกือบตายลืมคิงตาดำผิงดำกำเศร้านั่งตึกเต้าอิงจันกันพาสูตรลูกออกมาแล้วก็เป็นลมกลางใหญ่บดใจว่าง่ายสักกรรมปุกปันปอกเอาพาปอกถึงยังเพราะว่าปุตตาลูกน้อยขี้เยี่ยวหดหำเปียในก็จำเป็นได้กำไปถึงไปตากเป็นตุกเป็นยากได้ขนไปขนมาก็ได้ชื่อว่าตุกแต่โสดอันนี้ก็เป็นกับในโลกสงสารส่วนแม่มารดาก็ซ้ำได้กั้นได้อยากอาหารเพราะกลัวพิษแหกปีนพยาธิแทรกในใจยักกินอันใดก็ได้ยุดได้ย่อนกลัวเป็นลมพิษเดือนกับตัวกับตนซ้ำว่ากลัวลูกเป็นพยาธิกังวลจำเป็นได้อดทนกันอยากจนปออ่อนปออิดหิวมากเป็นเปียเป็นเหลืองผอมซ้ำว่าบ่ได้ลับได้นอนเต็มขนาดยามเมื่อลูกอ่อนให้ก็จำเป็นได้ลุกพอเล็งหาล้างเตือตาละกาขี้เยี่ยวตาแปดพาล้างเตือก็กลัวมดแมงก้ามัดให้มัดตอมมัดไตแม่มารดาก็เอาผ้าผ่อนปุกงำก้อยลูกกำหอบโอมสองมือตุ้มปั่นกินนมก็แสนตุกขมร้อนเหล้ากองตุกเก่าถมทองส่วนว่าแม่พ่อแม่ตั้งสองก็บ่ได้รับได้นอนบ่ได้พักผ่อยผ่อนการเลี้ยงลูกอ่อนก็หากเป็นธรรมดาก็เพราะตัณหาปาหือเกิดเป็นตุกลำเลิศแห่งวัฏสงสารเป็นตุกยามเมื่อปามานก็ตุกยินแสนแสบแม่กันปะแปบตุกอันตั้งขืนคุมส้มแสบเผ็ดฮอนแม่ก็บอกกินเมื่อพาสูตรใดตุกใดตุกใดปอกเป็นตุกใดปกใดปอกพอก้อยดูส่วนสัทธาลูของลูกก็มีหลายอย่างเจ็บไข้ต่างๆนานาเป็นพยาธิโลกาเจ็บตาปวดท้องเป็นลมเป็นคางปางเป็นเมาเป็นสร้างเป็นหูบ่อเป็นคางขยือคอกัดฝืดลมหายใจเป็นวัดเป็นไอเมื่อยไข้ลางเตือลูกร้องไห้บ่หัวเจ็บเป็นสังก็ย้อนวัดตาลกาบดจังปาก
ก็มาเป็นตุกเป็นยากโดยอันเลี้ยงลูกปุตตาเช่นใดบทเสียงแห่งตันหาก็บ่ปูนไปจากความตุกไปได้ง่ายเป็นตุกเกาะกายสืบกันไปยาวยามเหมือนเลี้ยงลูกหัวบ่าวหัวสาวก็ยังบ่พอหายพอจักทนได้กันลูกมีหลายกู้ก็แสนที่ลำบากแต่นักหนาจาดพองให้กินข้าวลางพองให้เดือดล้วนเล่าว่าอยากกินนมลางพองเป็นเข่าปุ่มหัวแข็งข้างเตียวไปบดย่างแต่ร้องไห้ว่าอุ้มกูไปอุ้มกูไปส่วนพ่อและแม่ก็มาเป็นตุกใจแสนขนาดพอคอยดูลูกจักกลัวจกตกหยาดเสียแข้งเสียขาการบ่รักษาก็จักเสียองค์กะรักขณะแต่เราการพอคอยลูกเต่าก็โจนปอวิทย์เวียกวิทย์การลวดบ่ได้จำศีลกินตาลบ่ได้ก่อสร้างอันใดก็วิทย์ก็ว่างหาบก่อนหัวดามบ่ได้จับหมอนพักผ่อนกินอันใดก็ได้อยู่ได้ย่อนกลัวลูกเต่าบ่ได้กินอิ่มกินเต็มผ้านุ่งขวใบก็ดีหาดีซื้อเลขเอามาแจกเงินลูกก็บอกกุ้มไข่ถึงไหนลูกคนใดบ่ได้ก็ร้องไห้จมซ้ำส่วนพ่อและแม่ก็จนพ่อบ่ได้นุ่งได้ห่มฮือสบายใจล้างเตือพ่อแม่เจ็บเป็นเมื่อยไข้ปานใดก็พ่อบ่ได้กินได้อยู่เพราะว่าลูกเต้าลูกกวนขี้บ่ได้หลับบ่ได้นอนดีสั่งซักหยาดล้างเตือก็ได้เป็นไข้หนาวเล่นมานอนห่มผ้าคนหนึ่งกดจ้าคนหนึ่งกดถีบกดยันผ้านุ่งปันหลุดซ้ำเหม็นบูดเหม็นข้าวเหือไข่ยางติดแปดลูกอ่อนขี้เยี่ยวเวทที่นอนโตเป็นตุกกังบนสังสารวัฏโลกเหมือนไผ่บอดตุกโศกเหมือนดังตนตัวเราที่แต่ก็หากเหมือนกันในมนุษย์โลกเป็นตุกโศกเสพไม่เครื่องการเลี้ยงลูกใหญ่มาก็พอจนพอเท่าพอเก่ลูกเต่าบางคนบ่หูจักกุลพ่อกุลแม่สักประการได้ตุกผ่านลำบากมีแต่หาใส่ปากเลี้ยงต้องของตัวมัวเมาแต่ตุกแต่ตัวนุ่งยองมีแต่ฮิแต่หาใส่ต้องบ่ลำเปิงถึงกุลพ่อกุลแม่อันที่ท่านได้แผ่เมตตาคุณนาก็มาเป็นคุณอันตาภาลาใบบอดบอกกึดฮอดถึงกุลไผ่เต้าที่เอาแต่ใจตัวว่าลางพองนันนาแองว่าจักตีจมดาแผ่วเปตามารดาบ่แสวงหาการเลี้ยงดูโอปถากปล่อยฮือพ่อแม่กันอยากเป็นโตข้าเวทนาเมื่อพ่อแม่เป็นพยาธิโลกายังบอกให้หายุกหายามาใส่พ่อแม่ใจการงานน้อยใหญ่ต่างตีนต่างมือก็เป็นคนมานักกระด้างแข่งบ่หูจักบุญจักกุลสั่งสักหยาดอันนี้ก็หากเป็นโทษกับในโลกสงสารสะเมอภาคบุญบาปของไผ่ของมันปุเปจักตะปุญญาตาอันตูนหากได้กตมาแต่จาดปางก่อนบาปบุญอันนั้นบ่หอนหายไปไหนยอมติดตามไปทุกญาติอุปมาเหมือนหมาผ่านไหลเนื้อมันก็หากติดตามบ่สวะบ่วางเสียโดยง่าย
จินใดบ่เข้าข่ายอมตะมหานิลปานก็ย่อมจักได้เป็นตุกเวียนอยู่ในวัฏสงสารตายแล้วเกิดถ่ายกำเนิดเวียนวนบางชาติก็ได้เกิดมาเป็นคนอับจนทุกข์ยากบางชาติก็ได้เกิดมาเป็นพยาธิโลกาลำบากแต่นักแหนามาเบียดมาเบียนตนเขาลำบากลำปึงถึงอายุสังขารตัวเก่าความแก่ความเท่าหูแต่เสวงหาตั้งบาปกรรมวีนบ่หูวันพระวันศีลวันธรรมสุดแต่จะยกมือน้อมไว้พระยาภาพยังผักแก้วเจ้าสามประการก็กลัวเสียเพียบและอายเขาลวดจุกอยู่บดได้ลางเตือก็อู้สัพพละวาจาเก็บกรรมไปกรรมมาอู้เล่าเป็นกรรมเก่ากรรมพางเป็นกรรมผีกรรมสางบ่เป็นสรณะที่เปิงบ่อาศัยซึ่งกุลแก้วเจ้าสามประการการได้ยินเปื้อนโจตนาการเรื่องศีลเรื่องธรรมเขาก็บินหลังต่ำบ่เอาใจใส่การเพื่อนอูเรื่องคางัวคาควายกินเหล้าจนไก่คาเนื้อเบื่อปลามานโคตรเข้าหายินดีสอบโซส่งกรรมอู้ตอบต้านไปมาที่เปื้อนอูเรื่องวัดเรื่องว่าบ่ใครเอาหูนาตาใส่บ่อาศัยเบาบ่ลำเปิงถึงอายุสังขารตัวเก่าความแก่ความเท่าหูแต่เสวงหาเอาแต่บาปกรรมเวรบ่หูวันพระวันศีลวันธรรมสั่งสักสิ่งใจน้อมลิงหาต่างดีส่วนปุกละผู้มีพยาปัญญาปาการพิจารณาที่แจ้งหูที่เป็นบาปเป็นบุญกรรมถือเอาพระสัทธรรมเป็นเตียนไฟตามส่องอันจักเตียวต่องในวัฏสงสารอย่าเอาคนปาลาจนมาเป็นอาจารย์บอกเล่าย่อมจักใดตุกโศกเศร้ากินแหนงใจปากันก็ตำปั๊มเป่งไปตามต่างดีอย่าขาดมันฟังพระธรรมเทศนาอ่านเป็นโอวาทคำสอนอุตสาหะละบ้านข่าววาดเกหาต่างบวงบาทเอาเป็นครั้งเป็นข่าวชีวิตคนเฮามันบ่ยืนยาวไปสักเท่าใดเล่ายอมจักตายเปื่อยเน่านอนเหนือแผ่นดินได้รูปกายเนื้อตัวดำกำเศร้ายั่วหยวดเน่าหมูนอนจีมดแมงควีตอมไตเนื้อตัวบวมไก่นอนลายนอนอันน้ำยางไข่เม้นสาบไหลมีหนองมีน้ำเน่าน้ำหนองไหลออกตะวันตั้งเก่าแม่นมีภริยาเลลูกเต้าเขาก็บิดนานีและบวนน้ำลายออกปากเพราะหันซากปองใหญ่หน้าตาไก่ศพบึนมีแมงวันเป็นพื้นตอมไตไข่ขางใส่ศพของเฮาแม้นว่าเขาเอาศพใส่ผาศาสตร์เรือนนอนยกขอนซากศพขึ้นใส่ผาศาสตร์มีดอกไม้ใส่ดีงามติดดอกจามเป็นวางดอกจันบางติดตามเสาค
คนหลวงหลายหลังเข้ามาตั้งยิงตั้งใจติดตามตัวมีกองพิพาทเฮยยาบตามเพลงคนส่งเสียงสอบสู่จ่าอวดอู้เมามัวตุกแต่งยันยองมันก็ดูงามแต่เขตห้องเมืองคอนส่วนว่าตนตัวของเฮาปิ่นดังตอนไม้ตอนกล้วยอันเปื่อยเน่าฝุ่นเหมือนดังฝุ่นเต้ากองไว้เหนือแผ่นดินได้กันว่าเฮาได้กระทำบุญหือตานไว้หลายอันที่ได้สร้างไว้วิญญาณก็จักโสมฝ่ายอ่างได้ไปเกิดจันฟ้าไปบุญกันอากุศลของเฮามีหลายมีมากมีมาปางก่อนความสุขบ่หอนจักมีเตเลนาย่อมจักได้ไปเสวยทุกขเวทนาในทุกขติเหตุจริงเสียงวิบากปายลางแม้นว่าคนตั้งหลายเขามาสนุกในงานศพสอบสู่ตัวของเฮาก็บ่ฮู้ได้ยินสั่งในที่สุดเพื่อนก็เอาตนตัวเราไปฝังในไปเผาในสุสานปัจจาเขาก็เอาไม้สุกตั้งแต่งปุ่มน้ำเน่าน้ำหนองไหลจุ่มยดยอดใส่ปุ่มปอดตกลอดกองหลัวควันไฟมัวตัวป่าหัวออกเอาอ่องออแตกอาปุ่นดีสังเวชใจทุกผู้เผ่ายิ่งใจเหมือนเผ่าผู้เผ่าลูปปกายหมดเสียงเปื้อนก็กลับมากินเลี้ยงที่หอที่เฮือนแม้นว่าเขาจะกึดตึงหาตนตัวคนที่ตายเจียนจากอย่างเมินอย่างมากก็1 ขวบ 1 ปีตอนนั้นไปก็เลยหายวินวอยน้ำหยาดบ่ลิงถึงตอนเขาก็เมาวนเข้าของที่เฮาหิหาเฮาสร้างมาไว้ของเครื่องใจไล่นางัวควายมีมากหลวงลายเต่าใดเขาก็เอามายะมาแย่งมาแบ่งปันกันกินใจมิตรสหายเขาก็มาจวนกันเอามากินเลี้ยงกันเป็นหมู่เป็นโจมเขาก็เลยบอกคิดใจถึงกุลพ่อกุลแม่การที่จักอุทิศนาบุญแผ่ตัวหาก็ซ้ำยินยากแต่เราบางคนเขาก็ลืมกุลพ่อกุลแม่เป่าหายโซนเขาบอกกึดกำจูอุดหนุนภายแผ่ผู้ที่ล่วงลับดับขาดมนุษย์สัจจาตโลกีมันหากมีเป็นดังนี้แต่เหตุดังนี้และศรัทธาเล่าตันตั้งหลายอย่าอยู่บ่ได้ปางเป่ากวนบ่อยู่ก่อนพัมอย่าดูอย่าพมาดลาสากวนเสวงหาต่างดีวิเศษกับตนกับตัวมีตนว่าตานรักษาศีลเมตตาภาวนาได้เป็นบุญเป็นกุศลเป็นปัจจัยกำจูตนตัวเราไปนาอย่าไปแองอย่าไปเข้าใจว่าลูกหลานเขาจักตานตัวหาอย่าเข้าใจว่าหวังน้ำบ่อนากันพาดท่าก็จักเสียทีฉันใดดีก็ขอเฮาตั้งหลายที่ยังมีชีวิตอยู่รีบกระทำบุญบ่ขาดกันว่าเราอยู่ด้วยความพมาทก็จักเสียอกเสียใจเมื่อปลายโลนอย่าหวังปึ้งบุญอันเขาจักตานแบ่งตัวหาตนตัวเราตกแต่งไว้เมื่อยังมีชีวิตอยู่
การกระทำคุณงามความดีอย่าไปอ้างว่าพรุ่งนี้ปีหน้าเหตุว่าชีวิตมันบ่รออยู่ท่าภัยสักคนก็จักเสียใจเศร้าโศกการเกิดมาในมนุษย์โลกหูแต่วันเกิดบ่หูวันตายเจ้าก็ว่าง่ายขวายก็ว่าบ่ายคำเดือนนี้หรือเดือนหน้าปีนี้ปีหน้าไผบ่อาจตากำหนดได้แน่นอนใจอย่าคิดว่าชีวิตของเฮายังหนุ่มยังน้อยยังบ่ตายเตื้องง่ายเราควรเบี่ยงบ่ายเสาะหาหนทางอันจักออกจากวัฏสงสารเหตุนั้นศรัทธาเราตั้นตั้งหลายจุงรีบเร่งสร้างบุญสมปานอันจักนำไปสู่เหตุนั้นควรพิจารณาหลายหลืบหลายจันควรฝึกหัดกายวาจาใจอย่าได้เข้าใจว่าตัวเรายังหนุ่มยังน้อยยังบทตันเท่าบทตันเกยอย่าหันว่าพยาธิยังบ่มาเบียดเบียนตนอย่าคิดใจว่าตนตัวเราจักยังมีชีวิตอันยืนยาวไปนาลวดเลยบ่มีศรัทธาเกกายุดอยู่จ้าเสียจากความดีรีบกระทำเปลี่ยนเรียนศีลธรรมกรรมฐานที่ถูกอย่ามัวเมาแต่การหาเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเมื่ออายุยืนนานพ้นจากหลานก็เลยติดเข้าไปถึงเลนถึงลีนนี่เป็นดังสายโซ่ติดวันกันไปกันเฮาตั้งหลายบอกคิดตัดฟันหือปูดหือขาดก็ภัยที่ไหนเล่าจักมาตัดหือเกตตัวเราอัตตนาวาสุเตนะตันตั้งหลายจุงฝึกฝนตนตัวหือหันแต่ต่างดีที่แจ้งมันละกิเลสหือแห่งเบาบางหือผันเอาต่างนิพพานอยู่ไปใจอย่าได้พมาทลาสาดดังพระพุทธเจ้าหากติเทศนาไว้ว่าอปะมาโตอปะมาตังปะตังอปะมาเตนะสัมปเททะดังนี้ว่าภิกขเวดุราภิกขุทั้งหลายอันความบ่พมาทเป็นหนทางอันบ่หูจักตายเหตุนี้ตั้นสัพพุริสะทั้งหลายจุงตั้งอยู่ในทางอันบ่พมาทใส่ใจกระทำบุญปั๊มเปงหือตานรักษาศีลฟังธรรมเมตตาภาวนาไปใจอย่าขาดอย่ามีกรรมพมาทลาสาอย่าฮือกาละเวลาล่วงไปเสียเป่าจากความดีตามดังพระมุนีหากเทศนาไว้ชื่อดังลือก็จักได้ถึงสุขสามประการมีอมตะมหานิพพานเป็นที่สุดเสียงขีดแห่งวัฏสงสารศรัทธาเราเจ้าข้าตั้งหลายตั้งยิ่งใจเท่าเก็บพ่อแม่พี่น้องเอาที่เฮาตั้งหลายเกิดมาในโลกาลูกลาตามีนาพ่อแน่บ่หันรู้แผ่พันตายจากตามกรรมวิบากของไผของมันบางพองก็บทตันได้เก่ก็ดับจิตแผ่ตายไปบอกว่าภัยคนใดตายแล้วเอาสมบัติอาสังไปต่อยบทได้เต่าละไว้ในโลกามีแต่บุญและบาปเท่านั้นติดผูกมั่นวิญญาณไปติดตามไปทุกชาติเหตุนั้นศรัทธาเท่าเก่ยิ่งใจบอกกวนพมาทลาสาตังดี
ฮือปากันปั๊มเป่งธรรมฮือตานจำศีลเมตตาภาวนาไปใจอย่าเบกจำสุ่มคลองไปบวกไปล่องหาปูหาป่ามันบัดใจห้อมของคนชราแก่เท่าบางคนข้ามมายกเหล้าสุราเปิ่นจวนไปวัดไปว่าอู้จ๋าบทเตื้อเป่งตาเหือหูกังทำบทสนใจฟังแต่เราเฮาแก่เท่าชราอย่ารอเวลากวนรีบไปวัดไปว่าใจการไปวัดไปว่าบทใจว่าไปตึงมือตึงวันพระวันศีลเต้าอันหือละบานเกหาหลานลูกผัวเมียกาอย่าได้ปากันเป็นห่วงมันจังปาเป็นบ่วงตันหาการนาก็กวนพักกวนผ่อนปูนวันพระวันศีลก่อนก้อยปิกมาทำอย่าอ้างแต่การแต่งงานมีมากเกิดมาแถมญาติจักมีการหลายบางพ้องก็จังวุ่นวายตัวเก่าว่าเหตุใดคานี้เล่าสั่งมีการหลายก็เพราะตัวนายญาติก่อนบ่ยุดบ่ย่อนการงานเปื้อนจวนไปกินไปตานขาบไว้ได้ว่าไว้ว่าข้ามีการมันก็เลยเป็นกรรมปากเป็นวิบากตัวตานเกิดมาจากนี้ก็เลยมีแต่การแต่งงานบ่ได้ยุดได้หย่อนแต่เราเฮาแก่เท่าชรากวนหิหาลำเปิงพอไว้เกิดอยู่ในลูกไตบ่เมินบ่นานอายุสังขารมันบ่เตียงรู้ความเงี่ยงไปมารู้ชราแก่เท่าจากปิกเข้าหาตั้งตายจากไปนอนง่ายและความไปจุจำที่เดียวกันในสุสานป่าเหี่ยวบ้านหลังเดียวคือสุสานบางเตือเฮาทำการทำงานร่ำรวยจ้างมามีรถราบานจองตั้งทองเงินและนาให้ก็ละไว้ฮือลูกพุทธิพุทธาจริงลูกป้าพ่อแม่ย่าปู่ห่วงหาบางเตือปิตามารดานอนตายบ่หลับตาเป็นเพศทุกขเวทนานี่แหละนะพ่อแม่พี่น้องศรัทธาต่างหลายบางคนเอาเรื่องตายกลัวขนาดแต่จริงหากเหมือนกันมีภายในพ้องมนุษย์ลุ่มไตเมืองคุณวิญญาณของตนจักไปสวรรค์เมืองฟ้าหรือไปเมืองผีเมืองเพศอยู่ที่เขตของการกระทำของหมู่เฮาแต่และนาศรัทธาเท่าแก่พ่อแม่พี่น้องที่ปากันมาตั้งอกตั้งใจฟังพระธรรมคำสอนฟังแล้วอย่าได้เอากันพมาทลาสาจงปากันหาโอกาสรีบสร้างบุญสร้างกุศลสืบต่อบุญกุศลเหล่านั้นจะกลายเป็นเสบียงเป็นข้าวหอมเมื่อยามเดินทางเป็นสะพานไกลขึ้นเมืองฟ้าลูกนี้ลูกหน้าจักสุขใจเป็นกำหายใจลาบที่นักปราชญ์ท่านผู้ว่าเปลี่ยนใจยะมงกรอ่านอุดมยิ่งกว่าสิ่งใดๆด้วยสาเหตุนี้ก็อย่าได้ปากันพมาทละสาตังดีปากันรีบเร่งสร้างปาลามีไปใจก็เตียงว่าจักใดสุขใดบานในอนาคตการไปหน้านั้นจุงจักมีเตียงแต่ดีหลีเดเตอนิทิตังขียาสังวันนาวิสิต
จะห้องเหตุอย่างธรรมสังเวชกรรมสอนก็บางโคมสมเรศดี สาธุสาธุสาธุทุกท่านได้ฟังธรรมจบไปเทศนาโดยท่านพระครูสังวรศิลาภิรักษ์เจ้าอาวาสวัดชายมูลตำบลแม่กาอำเภอสันปะตองจังหวัดเชียงใหม่ตอนนี้ไปจะเป็นการประเคนกันเทศโดยเจ้าภาพในช่วงบ่ายนี้ก็มีแม่จันแก้วสุวรรณที่จะได้ตามหาผู้ล่วงลับคือป่ออุยมูลแม่อุยจุ่มขยันทำบ้านสันทรายป่างิ้วได้ฝากท่านปลัดจำนันสุธีโรก็ขอนิมนต์ท่านปลัดจำนันสุธีโรได้มาประเคนกันเทศแทนแม่จันแก้วสุวรรณขอกราบนิมนต์ครับตอนนี้ก็ขอได้ถวายการต้อนรับหลวงพ่อพระครูนิวิตศีลสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเจ้าอาวาสวัดห้างต่ำซึ่งหลวงพ่อได้เดินทางมาร่วมกิจกรรมภาคบ่ายนี้เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพระสงฆ์แล้วก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายตั้งใจที่จะฮับปอนเนอร์ญาติโยมท่านปลัดจำนันสุธีโลเป็นตัวแทนของแม่จันแก้วสุวรรณซึ่งได้เป็นเจ้าภาพอยู่บ้านสันทรายป่างิ้วได้แจ้งความประสงค์เป็นเจ้าภาพกันเทศตั้งใจฮับปอนเนอร์ศรัทธายะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสากลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิสตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรสโสยถามณิโจติลโสยถาเอวังหุนตุสัมปติสามีดีละอัจจในวันนี้ก็หากเป็นวันดีสลีสุภมังคลาอ่านผาเสดลำเลิศยิ่งกว่าวันและยามทั้งหลายบัดมีหมายมีสมณศรัทธาและมูลศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันน้อมนำมาตลอดถึงแม่จันแก้วสุวรรณพร้อมลอยญาติพี่น้องวงศาศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้พร้อมใจกันน้อมนำมาซึ่งข้าวตอกดอกไม้ลำเตียนพร้อมกับนั้นได้น้อมนำมาปูจาฟังพระธรรมเทศนาหนึ่งผูกบ่เต้าแต่นั้นก็ได้น้อมนำมาซึ่งจตุปัจจัยไทยวัตถุทานมาถวายเป็นการเทศการธรรมในงานปฏิบัติเข้ารุกขมูลของพระสงฆ์องค์เจ้าเราท่านทั้งหลายในข่าวครั้งนี้บุญกุศลที่สมณศรัทธาและมุรศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้ปูจาฟังพระธรรมเทศนาบุญกุศลอันเกิดจากการถวายจตุปัจจัยไทยวัตถุทานในข่าวครั้งนี้ก็ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปหาเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรจุตนจุองค์เทวบุตรเทวดาอันรักษายังม่อนพระธาตุเจ้าสีสองเมืองในที่นี้ก็ดีตลอดถึงญาติกาวงศาที่ได้ล่วงลับดับขันไปอันมีพ่ออุ้ยมูลแม่อุ้ยจุ่มขยันทำที่ได้ล่วงลับดับขันไปก็ขออัญเชิญเทพบุตรเทวดาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรเทพบุตรเทวดาเจ้าติเจ้าตางณสถานแห่งนี้ก็ดีดวงวิญญาณของพ่อมูลและแม่อุ้ยจุ่มขยันทำก็ดี
ก็ขอจงได้มารับผลบุญผลทานก็ขอจงได้กินได้บริโภคได้พ้นที่ยากคือได้ภาคจากติดทุกข์คือวิญญาณเขาได้ถึงสุขในตีขากาละวันนี้ยามนี้นั้นจุงจักมีบุญกุศลที่สมณศรัทธาและมูลศรัทธาเราท่านทั้งหลายได้กระทำในข่าวครั้งนี้ก็ขอจงเป็นพระวะปัจจัยเป็นพละนาบุญกุศลกำจุอุดหนุนยังสมณศรัทธาและมูลศรัทธาเจ้าข้าทั้งหลายก็ขอให้ได้อยู่เย็นเป็นสุขพ้นเสียจากสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพเคราะห์ทั้งหลายทั้งปวงตั้งแต่กาลนี้ไปเหมือนนาก็ขอให้ได้จำเริญไปด้วยพรชัย4 ประการจงมีอายุมั่นยืนยาวมีวรรณะผิวพรรณผ่องใสมีความสุขกายสุขใจมีพละกำลังมีสุขภาพแข็งแรงมีความคิดมีความปรารถนาสิ่งใดๆอันเป็นไปในทางชอบธรรมก็ขอโสมดังกำกึดกำพาธนาของมูลศรัทธาจุเยื่องจุภาการนั่นจุงจักมีตามบทบาทบาลีว่าสัพปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโลกโกวินาศสันตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีทีขายุโกภวะอภิวาตานาสิลิสนิจังวุฒาปัจจายโนจตารโรธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังพะลังสาธุสาธุสาธุได้ฟังธรรมเป็นตีเรียบร้อยแล้วขยมเด้อขยมมาเก็บกันเดี๋ยวถวายกันเทศครับยกถวายสมทบในงานก่อสร้างขยมยกไปเกณฑ์หลวงพ่อเกณฑ์หลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอครับเกณฑ์เจ้าอำเภอครับนี่มนต์หลวงพ่อตั้งหน้านี่ครับถวายกันเทศท่านพระครูเป็นตานต่อไปทำบุญร่วมกันศรัทธาก็อนุโมทนาบุญโดยท่านพระครูเนอสาธุสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังทุมังคิปเมวะสมิสตุสัพเพปูเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเตภวัตวันตรโยสุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายิโนจตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลังอนุโมทนาทุกท่านตั้งใจลาพระกลับบ้านเนาะอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิท่านที่จะกลับก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพท่านที่จะขึ้นมาทำบุญแถมก็ขอเจริญพรต่อไปก็จะให้เวลาที่นี่แหมกึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวเราจะจัดสถานที่ท่านพระครูชลทานพิทักษ์พร้อมกับลูกเนนจะได้จัดสถานที่ตั้งบนที่ศาลาเตรียมวันพุธนี้กองด้วยการนิมนต์เลยครับบรรดาพี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่มาถึงตั้งแต่เจ้าละไปบ่ได้ทำบุญสุนทานขอเจิญเนอะบนศาลาเลยเนาะหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอหลวงพ่อเจ้าคณะตำบลอยู่หันบนนะไปตานเลยเนอะขึ้นไปตานเลยถ้าขึ้นไปตานเลยตั้งกองด้วยการกขอประชาสัมพันธ์ให้ท่านทั้งหลายนะครับทราบว่ากองบุญกองกุศลทั้งลุ่มนี่ก็ได้จัดให้มีการปูจาพระสำหรับท่านที่มาได้ลูกบ้านมาให้มาปูจาเอานี่ปูจาตีนี่ตามกำลังทรัพย์ท่านทั้งหลายเนอะแต่ได้ก็ได้ป
ปู่จาเอาสตางค์ใส่ในหีบคนเดียวแล้วก็ยิบเอาคนเดียวที่สลุงเงินสลุงทองนั้นเอาไปใส่ในอุ่งตั้งหน้าจีดีย์ตั้งหน้าธาตุแล้วก็ภัยจะตานไปหาตุลุงมหาทรัพย์ตุลุงกุศลหรือตุลุงแดงวัดบุพารามเชียงใหม่อดีตเจ้าคณะอำเภอก็เอาเสียบที่ต้นภัยจะห้อมแปลงขั้นใดผักทางเหนือเนี่ยที่ขึ้นตุกขึ้นยากนี่นะสาวห้าวขึ้นนี่ก็เอาปักต้นทางซ้ายมือต้นทางเหนือภัยจะห้อมกันเตะกันทำอย่างก็ต้องบนศาลาเลยเนอะภัยจะเป็นเจ้าภาพต้นเฟื่องฟ้าก็มาที่กองหน่วยการแจ้งให้เพื่อนนะครับทราบก่อนอนุโมทนาบุญด้วยกันเนอะต่อไปก็ภัยไข้หูจักตนได้ตุลุงดอยตนได้ตุลุงยองแล้วก็ตนได้ท่านมหาสมชาติที่ออกรายการวิทยุนะก็มาทางเพเนอร์เปิ่นอยู่ทางเพแล้วภัยจะจองเหรียญเพื่อไปทางปื้นก็หมอม่วงประทางเหนือศาลาทางเหนือศาลาผู้นอจองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วกับเหรียญพระ42 เมืองท่านทั้งหลายเนอไทยจะปิกเมือก็ปิกบ้านโดยสวัสดิภาพเนอะส่วนเมื่อคืนนี่ก็อยู่บ้านไผ่บ้านมันไผ่มี YouTube พอ YouTube ไผ่มีเฟซพอเฟซมีไลน์ก็พอไลน์มามีสักอย่างก็ฟังทางวิทยุเพื่อจะไล่สดทางวิทยุสถานีวิทยุฝ่ายหิน104.750 104.50 สถานีวิทยุฝ่ายหินจะถ่ายทอดสดโดยตลอดถึง4 ทุ่มในขณะที่เราท่านทั้งหลายทำบุญนี่นะท่านทั้งหลายอาจจะบ่ฮู้ตัวนั่งไว้กระงอกกระแงกแวดนี่นะคนถึงโลกนะหันวันนี้นะใครจะไปจะมาเตียวกันนั่งการยิ้มกันมายิ้มกันใส่แมทใส่บะใส่เนี่ยอย่างพ่องนี่นะคนตั้งถึงโลกหันเฮาเพราะว่าเปิ้นถ่ายทอดเขาลักเอากองไปจี้เอาไปไว้เป็นตี้นะแล้วก็หลายคนว่ามันอย่างมาเงียบแซบเนี่ยมาหันอย่างสักอย่างแล้วก็เฮาอยู่บ้านยังวิทยุเปิดหูมันจะแตกนะที่จริงแล้วเปิดถ่ายทอดทั่วโลกเลยเนอะนิมนต์ท่านมหาสมชาตินะครับถวายความเคารพครูบาอาจารย์เนอะพระมหาเถระหลวงปู่เจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเนาะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์เนอะศรัทธาสาธุชนเท่าแก่อีปออีแม่ได้ฟังน้ำฟังธรรมด้วยกันเนาะกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่มีปุญญาปารมีเนาะการเทศธรรมของพระคุณเจ้าครูบาอาจารย์พระครูเปิ่นก็เทศในเครือข่ายคลื่นสีขาวตลอดพรรษาศรัทธาได้ฟังที่บ้านบหารตนหันตัววันนี้มาพบมาปะตัวจริงเสียงจริงของท่านพระครูเปิ่นได้มาเทศฉลองศรัทธาสาธุชนได้รับฟังวันนี้ได้ปูจากันเทศไปก่อซ้ำบ่เอาไปแหมเอามาถวายเตรียมเติมบุญรวมบุญกับครูบาอาจารย์ศรัทธาญาติโยมในการสร้างพระธาตุ42 เมืองที่นี่เนาะในนามของลูกศิษย์ลูกหาครูบาอาจารย์ทุกผู้ทุกท่านทุกคนก็กราบถวายความเคารพขอบคุณครูบาอาจารย์ที่ได้มาสร้างเสริมศรัทธาประสาทะให้กับศรัทธาญาติโยมและยังมาร่วมบุญร่วมกุศลแหมอันนี้ก็เป็นคนเฮาเปิ้นบอกว่าการจะพบกันนั่นเป็นเรื่องที่ยากการที่จะพบกันต้องมีบุญวาสนาเสมอกันตรงกันเนาะบอกว่าจะไม่ศีลเสมอกันก็ดีธาตุธรรมเสมอกันก็ดีวันนี้ได้ทำบุญสุนทรทานบ่มีการบังคับนะมาโดยจิตศรัทธาประสาทะที่เกิดขึ้นจากการได้ยินได้ฟังครูบาอาจารย์เปิ้นจัดรายการตั้งสถานีวิทยุในเครือข่ายคลื่นสีขาวหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินจัดรายการก็บอกกล่าวกับศรัทธาญาติโยมว่าจะมีการบูรณะปฏิสังขรณ์พระธาตุ42 เมืองเนอะได้สร้างได้แปลงสิ่งนั้นสิ่งนี้ทุกอย่างที่ครูบาอาจารย์ดำริออกไปศรัทธาสาธุชนที่ได้ฟังข่าวคราวต่างๆตั้งสถานีวิทยุก็ได้ปิติยินดีมาให้มาหอมตั้งแต่แปลงศาลาจนถึงบัดนี้ได้แปลงได้สร้างพระธาตุ42 เมืองจำลองเอาจากพระธาตุดอยสุเทพ1 องค์เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของเชียงใหม่จำลองจากพระธาตุดอยตุง2 องค์เป็นตัวแทนสัญลักษณ์ของจังหวัดเชียงรายเนาะ
โอ้อีแม่มาจากเชียงใหม่มาพบมาปะหลวงปู่เนอะหลวงหลวงปู่มาจากวังเหนือฟังรายการอยู่เนาะเนี่ยที่ได้ปะนี่ก็คือหลวงปู่พระครูปฏิพันธ์ธรรมทินหลวงปู่ดอยวัดหม่อนดอยจอมพอเนอะพระธาตุดอยจอมพอสถานตั้งหลายได้พบได้ปะได้หันเนอะได้ปะกันแล้วท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมอยู่ตังบนเนอะกระเดียวทาตังบนวังค่อยขึ้นไปอีแม่ไปงานแต่งงานมาจากลูกวังเหนือไปแต่งงานตังใดเชียงใหม่เด้อไปได้เขยเชียงใหม่ไปได้สะพ้ายเชียงใหม่เนาะไปได้สะพ้ายเชียงใหม่ถมดินหลวงปู่อยู่นี่พอดีนะบุญหลวงปู่เนี่ยหลวงปู่ถมดินเนอะหลวงปู่หลวงปู่ปันปอนดอกเฟื่องฟ้ามาเฟื่องฟ้ามาก่อนเดี๋ยวจะให้หลวงปู่ปันปอนทีเดียวเอามาดอกเฟื่องฟ้ามาเอาใส่นี่พระธาตุทีเดียวกันเดี๋ยวใส่หั่นมาเป็นอย่างปูจาอย่างปูจาผ้ากะเหรียญติครูบาอยู่ปุ้นเพื่อนกำวังเดี๋ยวไปปุ้นอย่างแหมมาเป็น10 ซองละกะสะปะสะปืนเอามาดินเนอะปูจาดินแต่เกี่ยวหลวงปู่ปันป้อนให้หลานกันภัยที่ปูจาถมที่ดินวัดใหม่สันต่อรับปอนเนอะเป็นรายการสุดท้ายเนอะสำหรับการถมที่ดินนะปิดรายการแล้วสุดท้ายเลย อยู่บ้านไหนสังกำแพงฟัง104นี่เนาะอันนี้ก็ที่ดินเนาะทำบุญพระธาตุแม่นางแก้วตายกาตานางอนุโมตามิสุขิตาโหตุกุศลบุญญาราศีปัตมะมูลสัทธาบัดนี้หมายมีนายวิชานางฟองนวลอินใจพร้อมโดยครอบครัวลูกเต้าหลานเลนทุกผู้ทุกคนได้บริจาคจตุปัจจัยสมทบในการซื้อที่ดินถมที่วัดวาบัดใหม่บ้านสันต่ออำเภอเวียงป่าเป้าขอกุศลผลบุญอันนี้ได้เป็นพระวะปัจจัยกำจูอุดหนุนดลบันดาลให้นี้ฐานะอันมั่นคงทรัพย์สิ่งของเงินทองใดๆมีอยู่ก็ขอให้นักแน่นยิ่งกว่าเก่าได้100 เท่าพันปูนนั่นจุงจักมีทัดนั่นมาหมายมีนายวิชานางฟองนวลอินใจพร้อมโดยครอบครัวได้ถวายบุญกุศลนี้เนี่ยตานไปหาแม่นางแก้วอันรักษาต้นไม้ต้นน้ำต้นหญ้าทั้งหลายรักษาผู้ที่สัญจรเดินไปมาในถนนหนทางเส้นนี้ก็ขอให้ได้มารับอนุโมทนาซึ่งกุศลผลบุญที่มูลศรัทธานายวิชานางฟองนวลได้ถวายเป็นทานอันนี้ก็ขอให้ได้มีสลีตีคาอายุวันนะสุขภละนั่นจุงจักมีสปีติโยวิวัจจันตุสัพพะโรโควินัสสตุมาเตภวะตวันตรายโยสุขีตีคายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังบุตาปจายโนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังปะลังเอาแม่นางแก้วไปสำหรับใครที่ได้ยินได้ฟังเรื่องเกี่ยวกับการถมที่ดินนั่นก็ขอปิดรายการแล้วเนออันนี้เดี๋ยวจะเอาไปให้เปิ้นได้ถมดินแถมดั้มไปใครที่ปูจาวัตถุมงคลก็ปูจาที่ในสลุงเนอะแล้วก็เอาสตางค์จตุปัจจัยใส่ในหีบได้เลยอะไรเป็นด้วยสถานีเป็นเดินเครื่องอยู่เลยๆนะขออนุโมทนากับสถาญาติโยมทุกคนทุกท่านเนอะที่มาร่วมกันทำบุญในวันนี้จะปิ๊กแล้วเมื่อคืนบึ้ดมาก่อน
มื่อคืนไม่ได้มาจนกบเหมือนกันพรุ่งนี้มาใหม่เก็บข้าวปลาอาหารมาตัวเหียวันนี้ก็กับข้าวกับปลานักขนาดนักขออนุโมทนาสาธุสัมปคูวิสิตนวการวัดป่าม่วงอำเภอเวียงป่าเป้ามาแต่เจ้าเลยกะน่าจะปีกะจะปีกะสาธุสาธุอนุโมทนาเนอเมื่อคืนเบิดก็สำหรับรายการตั้งบนม่อนพระศรีสองเมืองนี่ก็จะมีการถ่ายทอดออกอากาศทางสถานีวิทยุเหมือนกับที่ได้ฟังอยู่ในเวลานี้นะเวลานี้ก็มีการถ่ายทอดออกอากาศแต่เมื่อคืนเบิดจะเพิ่มรายการแถมหลายสถานีอยู่เนอะ20 กว่าสถานีท้องถิ่นของแต่ละอำเภอก็มีจังหวัดน่านจังหวัดแพร่จังหวัดลำปางพะเยาแล้วก็เลยมีการถ่ายทอดออกไปเนาะความเคลื่อนไหวของม่อนพระศรีสองเมืองก็บางผู้บางท่านก็อาจจะบ่มีส่วนเกี่ยวข้องบ่มีส่วนไปส่วนมาเกี่ยวกับม่อนพระศรีสองเมืองนี้จะพี่คะมาอยู่เอารถมาก่อนเดี๋ยวนี้มาอยู่มาแน่สัก7 โมงไปนี่ก็น้ำดื่มดีจะเอาฝากมากับตัวเองจะมาเอาให้หมอดีสาธุสาธุสัก7 โมงนี่ก็ประกาศกำเนิดไผมาเอานายบุญมางามช่วงที่ได้จองเหรียญไว้ก็ขอให้มาเอาเห็นนายบุญมางามช่วงที่ได้จองเหรียญไว้ขอให้มาเอาใบใบหลักฐานใบหลักฐานรับเหรียญเนี่ยถ้าวันหน้าถ้ามาถามว่าตุลุงไม่ไหนเหรียญเป็นถามหาใบบ่ได้นะกับบ่ได้เหรียญนะมาเอาใบที่สั่งจองไว้ใบสีเหลืองเขาบักขจ้างนิมนต์ท่านมหาด้วยประจ่าง2-3 ชั่วโมงบ่ยั่งนะเวลาจัดรายการในหลวงปู่ญาติโยมโทรมาหาขวัญใจของศรัทธาญาติโยมศรัทธาใครจะกลับบ้านก็มากราบหลวงปู่ให้ก่อนหลวงปู่พระครูปฏิภาณธรรมทินเครือข่ายคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาอนุโมทนาสถานะบุญเท่าแก่อีปออีแม่ทุกผู้ทุกท่านมารวมบุญรวมกุศลกันวันนี้เนาะเปิ่นฝากหายฝากหอมศรัทธาติด5ฟังจื่ออยู่ทั้งบ้านนะบัดตันอ่านอยู่เต็มตู้จะขอเวลาที่มันว่างกว่านี้ก็จะได้ประกาศประชาสัมพันธ์บอกบุญอีปอว่าได้จับมาจองเนาะมาจองตีครูบาอีปอนั่งล้อไปนั่งล้อตีครูบาเลยเปิ่นกำลังเขียนกันท่าน2-3 ตนอีปอนะมาจากไหนกันอีปอไม่แจ่มครับไม่แจ่มเชียงใหม่เนาะดีกะสาธุสาธุเนอะสาธุบุญแลกแบงค์20ใครได้แบงค์20เอาสตังค์ย่อยมาให้ตู้เนี่ยใดนี่เอาใส่ตู้ไปเอาใบ20นี่ไปเอากันนะกะเอาใส่ตู้ให้เลยแล้วเอาสตังค์ติดตู้นี่ไปเอามานี่โอเคศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่บางเตือกคนก็ไข่เน็บไข่หนีบเนาะเหรียญมันหนีบมันว่าได้จ้ะเจ้าเอาไว้ฮะเอาใส่ไปเจริญสุขเจริญธรรมเนอะกับศรัทธาสาธุชนอีปออีแม่จุผู้จุคนนะที่ได้มารวมกันเจ้าพระป่าไปปุ้นนะกะเอาใส่กะเอาใส่ไปเลยอันนี้อย่างแม่เอาอย่างกะมีปะเลเอาสาธุเนอสถาตั้งหลายเป็นน้องวัดสถาวัดดอนจันทร์นับมา เรียบร้อย ทั้งนี้บ่มีคณะกรรมการนะปอจานปอน้อยปอนาน
สมาเตะใจเปิ่นเอามาตานแล้วเขเปิ่นนับแหมเนาะเอาบุญแหมรอบหนึ่งเอามาตานบอกป้อนนับมือแหมนับมาเมียนเสร็จเรียบร้อยก็จะประกาศให้ว่าได้ต่อใดเนื้ออนุโมทนาบุญกับอาจารย์ปน้อยปนานแล้วเปิ่นขึ้นอันจับเนอะเอาบันไดขึ้นไปบนเอาไปใส่คนเดียว อนุโมทนาบุญเนาะโอ้ตะกี้เปิ่นอันมีศิลปินสถามีศิลปินเปิ่นมาประพันธ์นะโอ้วันหลังจะเอาบทประพันธ์ของเปิ่นเนี่ยเป็นสโลแกนไว้ที่พระธาตุสีสองเมืองนี่เนอะโอ้อ่านแล้วตะกี้เราดีใจนะเป็นพจน์ประพันธ์ที่ดีมากๆเลยบทประพันธ์เปิ่นประพันธ์ฮือกับพระธาตุสีสองเมืองที่นี่โอ้หลวงปู่เอานั้นไปของดีวัตถุมงคลเอามาวางอย่างอีบอกเนาะปู่เนาะเปิ่นประพันธ์ไว้ฮือเนาะสองเมืองมาห่วมฟ้าห่มบุญปกแผ่พุทธคุณแว่นแคว้นสืบบุญสืบข้ากุลเครือญาติเมืองเฮยสาธุอีปอได้ตัวใดอีปอนับเฮยยังนับแล้วเนาะประกาศเฮยได้รับทราบอนุโมทนาบุญเนอเทวบุตรเทวดาศรัทธาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายคณะศรัทธาวัดตาดเหมยซอย4,260 4,260เนอะวัดตาดเหมยวัดดอนจันทร์3,340อนุโมทนาบุญกับถึง2วัดศรัทธาเพราะอาจารย์เนาะไปกุ้นนะยะที่วัดอาจารย์ที่มันสิ้นปีนี่เนาะดีกะปอสาธุเนอะปะกันอีปอจักกะมันออกยากหลวงปอมันออกยากเนอะสาธุเนอะว่าได้ตักตายกันดีนะอันใดก็ดียะขอสุมาอภัยตึงมดตึงมวลนะเนอะครูบาอาจารย์ก็ได้นะครูบาอาจารย์บางครั้งบางทีก็บ่ได้คอยดูแลเอาใจใส่ตอนรับศรัทธาญาติโยมก็หวังว่าผู้ครูทุกคนจะเข้าใจเนาะมันชุนละมุนวุ่นวายกันไปหมดผ่องกับสล้นจะจองเหรียญผ่องกับว่าไหนปูจาอันดอกเฟื่องฟ้าทัดใดน่ะเอามานี่ใดเนอะไผจะปูจาพระธาตุสลีสีสองเมืองด้วยดอกเฟื่องฟ้าก็มาปูจา3 ต้นร้อยเนอะ3 ต้นร้อยเปิดจะเอาปลูกวันที่14 กุมภาวันที่18 มีนาวันยกชัดก็จะดอกไม้ก็จะงามเต็มดอยม่อนพระศรีสองเมืองเนอะเต็มดอยว่อนพระศรีสองเมืองสถานบุญทั้งหลายปูจาได้3 ต้น3 ต้นร้อยอีแม่เอาใส่ให้เขียนชื่อให้เขาหยิบเนอะเขาบอกมีเวลาเขียนให้อีแม่นะสุมาเตออีแม่เขียนคนเดียวเขียนชื่อเขียนตียูเหียเขียนชื่อเขียนตียูรับบุไว้นี่ปากกาอยู่นี่ปากกาเอาไปเลยเอาไปเขียนเลยเนอะเขียนเรียบร้อยเดี๋ยวเขาจะประกาศให้อีแม่เนอะสถานะบุญต่างหลายได้มาร่วมบุญร่วมกุศลได้นำครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์แหลกอาจารย์แหลกอยู่ที่ใดเอาติดต้นนะอีแม่เอาติดต้นแล้วเอาใบนี่เสียบไปเลยเสียบแตนติดต้นให้อีแม่ได้ซ้ำดีเนอะมันเต็มมันเบาหวางตอนนั้นนะแม่แหลกออกมาเลยข้าวหลามนี่เอาศรัทธาไข่หิวข้าวเอาข้าวหลามไปเนอะเอาคนบอกอีแม่เอาข้าวหลามไปด้วยบัดปูจาเขาฮื้อบัดได้เนี่ยอีแม่เอาสตังค์ใส่หั่นถ้าไข่ปูจาเอาใส่แล้วเอาไปอีแม่แบ่งกันเนอะเอาคนบอก2บอกถ้ามา4-5 คนเอาไปเผื่อเป็นตัวเนอะเอาข้าวหลามอีแม่เอาไปปั่นกันเอาข้าวหลามไปเนอะสถานะบุญเป็นเอาข้าวหลามมาตานพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าตอนบ่ายนี่ฉันมาได้แล้วอีแม่เอาไปเนอะปั่นกันเนอะปั่นกันเจ้าเอาปั่นกันสาธุครับจันเอาปั่นกันเนอะสาธุจตนาบุญอีแม่ว่าจังใดจ้าค่าน้ำค่าไฟจังใดได้กะนี่ได้เจ้าแม่ได้บนดวงต้นดอกเฟื่องฟ้ากะเดี๋ยวเขาจะอ่านเอาเนาะไปแยกเอาเจ้าอีแม่อันนี้เดี๋ยวเขาจะอ่านเอาเนาะแม่เนาะเจ้าอันใดเป็นอันใดก็จะแยกเนอะมาจากที่ไหนกันสันพระเนตรดีกะมาเนอะวันที่12วันผูกได้มาก็เจ้าแม่จะตัดนะบุญผูกมาใหม่เนาะบ่ได้มาบ่เป็นอย่างมาแล้วก็กุ้มละเนาะอนุโมทนาสาธุเนอะอายุวันโนสุขังปะลังอีแม่ธรรมทายะธรรมยตราดีเนอะครูบาอาจารย์เดี๋ยวเขาก็จะเก็บไว้เปิ่นก็จะเอาถวายกันที่31เนาะ
แล้วเขาจะเดินมาตังเพะมาตังงานเวียงป่าเป่าเจียงไฮ้พดเจียงแสนพุทธสดออกตังเมืองแปะเมืองนาน เดินสัก2 เดือนไปไอแม่ออกกำลังเนอะสาธุสาธุชยสิทธิธนังลาพังสุติพระขยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะภูคังวุติจะยสวาสตวสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังไปถึงฝั่งฝันถึงฝั่งนิพพานกันจุคูจุคนเนอะอีแม่ป๊อกก็บ่ป๊อกกันฮักแบ่งเกิงเนอะ เจ้าอีแม่เดี๋ยวเขาจะคาดพอเจ้าตอนนี้นะขอบคุณนะแม่เนอะฟังกันเนาะครูบาอาจารย์ทุกดีกะทุกตนทุกองค์เนอะฟังไปเนาะอีแม่เนาะสาธุอุ้ยบอลอายุเท่าใด86ยังได้เดินทางมาถึงอยู่เนาะเจ้าอีแม่2 จองพระมีเดี๋ยวเขียนไว้ในในนี่อีแม่อ่านว่าจองพระอีแม่ต้องเอาใบจองไปเนอะมีในอีแม่ไปหาอาจารย์เลยพระได้ตีหันสาว1อีแม่ได้3 องค์ขอบคุณเลยเนอะเจ้าสาธุสาธุโยมแม่ว่าจะได้เจ้ามาด้วยกันล่ะมาจากที่ไหนสันทรายพระเนตรสันพระเนตรเนาะจื่อเปิ่นงามนะตำบลสันพระเนตรนี่เนาะก็ได้รวมบุญเนอะกับพระเจ้าศรี2 เมืองจำนวนเงินหลายท่านด้วยกันเนาะอนุโมทนาบุญเอาปอนเนอร์แม่เนอร์ชยสิทธิธนังลาพังสุถิงพระกยังสุขังพลังสิริอายุจวันโนจะโพคังวุติจะยัสวาสตะวัสสาจะอายุจะชีวสิทธิภวันทุเตอายุวันโนสุขังพลังนิพพานังปรมังสุขังเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะไปฟังตั้งบ้านวันผูกมาได้มา เปิดถ่ายทอดสดอยู่เนาะฟังตั้งสถานีไหน104เนอะจะตานนาบุญได้รวมบุญด้วยกันเนาะครูบาอาจารย์อีแม่มากันกี่คนก็6 คนดีกะ6 คนดีเนาะเดือนเนอะดีอันนี้ปู่จ๋าคือปู่จ๋าแต่วันนี้อยากจะอันหมอบให้แม่ไปเนอะเอาคนละองค์6 คนอยู่ไหนมาเนอะ6 องค์อีแม่มาฮับเฮียมาฮับเนอะแม่ยายได้ยังเอาให้แม่ยายได้อีแม่ปู่จ๋าหันเลยเอาสตางค์ใส่หันแล้วกิยิบไปใส่เลยเนอะอีพี่มาด้วยกันก็เอาหมอบหลวงปู่ทวดไว้ให้เนอะเจ้าสาธุหลวงปู่ทวดเนอะจัตตานาบุญสถาสาธุชนทั้งหลายอีปออีแม่ได้เดินทางมาจากตังสันพระเนตรเนอะตำบลอำเภอสันทรายเชียงใหม่พุ่นนะบ่ใจมาไกลๆเนอะท่านอาจารย์ชัยวัฒน์แหละนาคาเสโนตุลุงยองส่งน้ำเสร็จแล้วยังตุลุงเป็นไข่หันหน้าเห็นว่าตุลุงบาลังอยู่ตีอันเปิ่นหิ่งไฟอยู่ตีอันมอยาก็ตุลุงถ้าจะส่งน้ำเสร็จแล้วเนาะศรัทธาจากสันพระเนตรเนอะเชียงใหม่อยากจะพบตุลุงสักกรรมแล้วก็อยากจะเดินทางกลับแล้วท่านอาจารย์ตุลุงเนอะเปิ่นจะอยู่ตั้งนาอีแม่ลองไปถามตั้งนาเพราะละเพียบเปิ่นอยู่ตั้งนาหันบางทีเปิ่นบ่ได้ยินประกาศเนอะท่านอาจารย์สนั่นท่านตุลุงยองเนาะตุลุงยองม่วนดีเนาะแม่เนาะฟังเปิ่นม่วนดีหลายคนมาถามหาอยากจะหันหน้าตุลุงเนอะไปพอหน้ากำลัง ความจริงเปลี่ยนเวรของตุลุงนะนี่นะยังบอกมาเปลี่ยนเวรตั้งเดียวนี่ พี่น้องวันสันทรายเนื้อห่วมบุญมาห่วมบุญธรรมยาตรานี่เปิ่นอันฝากไปที่อาตมาเนาะธรรมยาตราเพื่อการศึกษานี่ปูจาถวายดอกไม้ต้นดอกไม้ก็คือดอกเฟื่องฟ้าเนอะดอกเฟื่องฟ้าใส่นี่เนาะโยมแม่นายเจริญนางเรือนคำขันพลถวายดอกไม้ดอกเฟื่องฟ้าเนาะจันเพนมีแสง70หมู่3สันพระเนตรสันทรายจำนวน100 บาทร่วมบุญบันไดนาคเนอะบันไดนาคมาแล้วแม่จันเพนสีแสงสันทรายเหมือนกัน100 บาทจะดอกเฟื่องฟ้าเนาะแล้วก็นางสาวจันเพนมีแสงสีแสง70หมู่3สันทรายจำนวน100 บาทร่วมบุญพระธาตุสี2 เมืองเจริญพรโยมแม่อุ้ยเนี่ยอย่าง ขอโอกาสกำเนาะ ไปอย่าง
เนนคณะทำงานกับพี่น้องศรัทธาที่ปอบาแข่งแห่งก้าวขอช่วยกันยกน้ำยกวัสดุอุปกรณ์บนนี้ลงกันเนาะเนนวัดพระสิงห์เนนในที่มาช่วยงานช่วยกันยกในกำเนาะเพราะว่าเอาลงตั้งหลังนี่หมดเลยเรื่องน้ำเรื่องครัวตาลก็เดี๋ยวเขาจะยกพระยกวัตถุมงคลทั้งหมดเนี่ยไปวางที่ถาดบนหมดเอาน้ำเอาขวดตาลลงไปก่อนเอาไว้ไหนก็ไว้ไปก่อนเลยนะไว้ตีมันเป็นตีเป็นตางนี่แหมแพงยกลงไปหมดเลยเนาะยกลงไปหมดเขาจะจัดตีใหม่ละคนบ้านก็ด้วยเนอะใครว่างก็ช่วยกันตัวยกไปหมดเลยเนี่ยที่เป็นกล้องเนี่ยไปหมดเลยเพราะว่าจะใจพื้นที่นักมันผูกเดี๋ยวจัดบนนี่ทำไมถ้าตั้งนั้นแล้วก็มาตั้งเพ่นออันนี้จะให้เหลือ3 อันนะครับอันที่เป็นนี่1 2 3ไว้บนเนี่ยเหลือนั่นจะเอาไปรูปมดนะครับถึงพระถึงธาตุถึงอย่างเดียวจะเอาเลี้ยงกันหมดนะครับเดี๋ยวยกไปเลี้ยงเน้นคณะทำงานเอาเกิบมาตั้งหน้าเนี่ยเอาเกิบมาตั้งหน้าขึ้นตั้งหน้าเลยเดี๋ยวจะต้องใส่เกิบขึ้นตั้งหน้าเลยเนาะขึ้นตั้งหน้าศรัทธาก็ช่วยกันได้เนอะขึ้นตั้งหน้าขึ้นตั้งหน้าเนาะเดี๋ยวจะจัดวัตถุมงคลถึงมดเนี่ยเอาไปตั้งหน้าอันใดใส่ได้ก็ใส่ไปก่อนละเดี๋ยวนะหมายความว่าใส่หม้อนะบัจเจได้ใส่บนพุ่นเดียวอันใดใส่หม้อได้ก็จะใส่ไปก่อนแล้วจะไปไว้บนถาดเมื่อคืนนี้จะสุดมนต์สมโพธิแห่มรอบหนึ่งแต่กี้ลูกหลานของปนานสังปนานสมสุทธคำอดีตเจ้าคณะอำเภอดอยสะเก็ดเอามาฮื้อจำนวนหนึ่งก็เอาบรรจุนี่หมดแล้วเนอะที่อยู่ตั้งบ้านตั้งจองเป็นญาติของปนานสังปนานสมสุทธคำที่ฮื้อลูกฮื้อหลานเอามาตะกี้เดี๋ยวนี้เอาใส่นี่หมดแล้วเนอะจะเอาบรรจุในเจติญะเจ้าวันผูกละแล้วก็พระผงพระอย่างนี้ที่ไผ่เอามาฮื้อเอาใส่นี่ตึงหมดแล้วเนอะเอาใส่ตึงหมดละเดี๋ยวจะเอาขึ้นบนไว้บนถาดแล้ววันผูกก่อนจะเอาขึ้นบรรจุประเดี๋ยวนี้จะเอาไปวางไว้บนถาดถึงมดเนาะนิมนต์ท่านมหาสมชาติทั้งรุ่มนะครับถวายความเคารพขอบคุณครูบาอาจารย์เนออีป่อมีอย่างแฮมโอ้บันไดหนักเนาะปอเชิญแม่สีจมวุฒิเนาะ149 หมู่ 5แม่ห้อยเงินดอยสะเก็ดเชียงใหม่ร่วมสร้างบันไดหนักเนอขอเฮอเป็นบันไดไกลขึ้นสวรรค์สาธุอายุวันโนสุขังปะหลังยมป่ออายุเท่าใดดู81ได้มาตู้ได้ปบได้ปะอีปอจะตานาบุญแต่อยู่ยืนอายุยืนเป็นที่พึ่งลูกหลานเนอะร้อยสาวขอบเข้าวาสาอีปอสาธุตานังเมปริสุทธังนิปปนังปรมังสุขังปนันสีเมืองขึ้นมาบัดได้เฮือลูกสาวขึ้นมาอยู่ตั้งลุ่มอยู่ตีรถตั้งลุ่มเนอะปนันสีเมืองแม่วันดีใจสมพร้อมกับลูกหลานถวายทานกับพระจัตถ์สี่สองเมืองนะอนุโมทนาอิปอทานังเมปริสุทธังนิปปนังปรมังสุขังปนันสีเมืองแม่วันดีใจสมถวายทานพร้อมกับลูกกับหลานร่วมกับพระธาตุสี่สองเมือง2 2 3 2 4 2ถวายเป็นทานให้กับพระธาตุสี่สองเมืองเนอะคุณพรสิริใจสมร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมืองศรัทธาสันพระเนตรเนาะร่วมบุญสันทรายร่วมบุญธรรมยาตราอันนี้ขออนุญาตเก็บเนอะธรรมยาตราเพื่อการศึกษาที่อาตมาทำโครงการอยู่โยมแม่แม่ยาแม่ยาเขียนหนังสือคนเดียวได้อยู่นะเก่งได้แม่อุ้ยจันตาแก้ววิโรธบ้านป่างตุ่ง5หมู่ 2หอมบุญพระธาตุสี่สองเมืองเป็นเงิน250 บาทอนุโมทนาสาธุอายุเท่าใดจะ80โอ้ก็ถึง100 สาวพุ่นนะยังแหมเหมือน80อนุโมทนาบุญมีโอกาสได้มาทำบุญด้วยกันอีแม่
สาธุสาธุเนอะแม่ชมชายมิ่งเมืองแม่เฮียเจียงใหม่100 บาทร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองเจ้าสาธุสาธุคุณโยมครอบครัวของนางอาสาเหมยแซ่มีบ้านไทยสมุทรแม่เฮียเจียงใหม่เนาะอนุโมทนาบุญร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองชีวิตท่านจงรุ่งเรืองมีความสุขความเจริญอายุวันโนสุขังปะหลังเด้อสาธุสาธุศรัทธาบ้านขุนลาวเนาะนายภูวนัยคำปิ่นคำนางสมพรคำปิ่นคำเด็กหญิงพระวพรคำปิ่นคันร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองอนุโมทนาสาธุสาธุอนุโมทามิสัทธาทานังอนุโมทามิศรัทธาญาติโยมได้มาร่วมบุญร่วมกุศลให้หอมยั้งก็แล้วแต่เนอะอีปออีแม่เจาะใส่หัวใส่เก้าเนาะถึงพระพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระสังฆเจ้าทัตตาแม่ทัศนีกุลระวิจิตหมู่บ้านไทยสมุทรแม่เฮียร่วมบุญดอกไม้ก็คือดอกเฟื่องฟ้ากับพระธาตุสีสองเมืองที่นี่ก็ขอให้มุรศรัทธาโยมแม่เจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าลูกๆหลานๆเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าเหมือนกับดอกเฟื่องฟ้าที่ได้มาถวายเป็นทานที่พระธาตุสีสองเมืองขอให้มีความสุขความเจริญตลอดปีตลอดไปชยสิทธิถ้านังลาพังโสติงอายุวันโนสุขังพลังนิปปนังปรมังสุขังเจริญสุขเจริญธรรมอายุเท่าใดแล้วดูยังขยันขันแข่งเดินทางมาแอวถึงเพศเนาะโอ้สาธุฟังรายการทางวิทยุเนาะโอ้จัตตานาบุญเนาะโอ้บุญแต่เขาก็เป็นบุญมีบุญเจ้าอีแม่เขาก็มีบุญนะได้มาช่วยครูบาอาจารย์ได้มาหับตอนหับสถาญาติโยมตังนี้เนอะสาธุก็ฟังวันพุธก็ฟังออกอากาศวันค่ำเหมือนกันก็ถึงประมาณบ่ายโมงเสร็จงานแล้วก่อนแล้วเนาะเจ้าสาธุโอ้หลายวันละอยู่กันมาหลายวันก็ดีว่าอันเสียงยังบ่หมดเลยนะยังสู้ได้อยู่นี่ วันผูกสู้ได้แห่งเพิกขตอนเนอะไปนอนฟังที่บ้านเนอะอีปีอีปาอีแม่ทั้งหลายเนาะขอบคุณแทนครูบาอาจารย์ขอให้อีแม่เดินทางโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะโอ้เดี๋ยวเอาอันเจลนี่ไปตัวจิ้มเป็นแอลกอฮอล์เนอะแอลกอฮอล์ฉีดมือฉีดไม้อีแม่มาครับไปสาธุเนอะตะกี้บทตันแจกไผ่จากจะได้แอลกอฮอล์เจลเป็นสเปซฉีดเนอะสเปซฉีดเนอะสาธุก่อนร่วมทำบุญตั้งใดพระธาตุสีสองเมืองเนาะร่วมทำบุญพระธาตุสีสองเมืองปอหลวงบุญมีแม่หลวงไพยนต์บ้านป่าเป้าตำบลแซ่ช้างจันกำแพงเชียงใหม่โอ้อีปอมาไก่ขอให้อีปอและครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเน้อมีความสุขความเจริญมั่นคงกับพระธาตุสีสองเมืองที่เด่นตระงานอยู่ที่นี่อายุวันโนสุขังพลังอีปอโอ้แหละอีปอได้หรือยังฟังถึงวันกะหันหน้าแล้วเนาะฮะโอ้บัดนี้ตักว่าโอ้จะได้นึกว่าตัวน้อยเดียวตัวอ้วนแต่ว่าอีนะโยมเปิดมาว่าอีปออีแม่นึกว่าตัวน้อยเดียวแต่ลำว่าโอ้บอกเก่งใจคนเลยโอ้คนมีกำลังใจเปิดว่าอ้วนว่าลำก็เดี๋ยวออกว่าสาบัดเดียววันที่1นะกะเอามา3สถานีได้อีแม่ได้ได้แบ่งเจ้าแบ่งกันไปเนอะสถาญาติโยมนะอีแม่จากเชียงใหม่เนอะมาแอวหาฟังจากสถานีตึงวันบ่ได้หันวันนี้หันตัวจริงแล้วนะนึกว่าตัวน้อยเดียวแต่เป็นลำอุปุวะนะวันที่2 มกราเขาจะเดินทุดงและอีแม่จะได้ลดความอ้วนแหมรอบ1เนอะเดินทุดงแหมรอบ1โอ้วันสำคัญนะแม่ครูไปไหนอ่ะโอ้บ่เอาเดี๋ยวจะซื้อให้เป็น100บอกว่าน่ะเป็นซื้อเป็น100บอกว่าน่ะใช่ปะโอ้อินดูแต่เขากำลังจะบอกแม่ครูว่าเอาไปแจกไผ่ดีนะโอ้หมาน้อยมีบุญเนาะได้มาทำบุญโดยเจ้าของเพิ่นโอ้ข้าวมันไก่นี่เนอะอีแม่ไผ่ที่จะเดินทางไก่นะมีข้าวมันไก่อยู่ติใกล้ๆเฮาเนี่ยเนอะที่ประชาสัมพันธ์นี่ของใหม่ๆนะเอาไว้ให้ทุกเจ้าเพิ่นก็บ่ฉันแล้วเนอะเจ้าโยมโอ้น้องน้อยนี่เอาฝากเขาเห็นวะใครได้ด้วยวะข้าวมันไก่อยู่นี่นะว่าต้องเก่งใจนะถ้าจะกลับบ้านมันยังข้าวไก่อยู่นะเอาข้าวมันไก่ใส่รถไปตัวเนอะเผื่อมีคนเฒ่าคนแก่เดินทางมาตัวนะเอาข้าวมันไก่อยู่ที่นี่ข้างกล่องอำนวยการที่เฮาอูเนี่ยอีแม่มาเอาไปได้เนอะ
ครูบาอาจารย์เปิ้นมอบแล้วเปิ้นโป่งเปิ้นวางแล้วบ่เป็นบาปเป็นกรรมอะไรอย่างทั้งสิ้นของสะอาดบริสุทธิ์เนาะเปิ้นเอาถวายเป็นตานเรียบร้อยแล้วอีปอยอีแม่ที่จะเดินทางกลับเนอะขอกำมาจ่วยเอาข้าวมันไก่ไปจิมข้าวมันไก่ตั้งอยู่ข้างเนี่ยอีแม่แม่นข้าวมันไก่เนาะโอ้หิวพอดีล่ะหิวพอดีรูปต้องมาเอามาโอ้บุญละบุญคนที่เปิ่นเอามาตานด้วยนะถ้าเอาตานไว้นี่บ่มีไผกินก็เสียของไปบ่ได้อีแม่เนอะเอาคนเฒ่าคนแก่เปิ่นจะเดินทางกลับไก่อยู่นะไปสันกำแพงไปเชียงใหม่ไปหลายตีอยู่นะบ่ต้องได้แวะที่ไหนจะกินที่นี่แล้วไปเลยก็ได้อีแม่มีตีนั่งกินอยู่นะกินเถอะเอาไว้นี่ครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าก็บ่ได้ฉันแล้วอีแม่ก็เสียของบ่ได้เนอะเจ๊กินแล้วเนาะเจ๊มีแล้วเนอะโอ้น่ะกำเดียวมดแล้วโอ้ดีใจบ้านประจันเราดีใจได้นะวันร้อนจันกะร้อนจันประจันอันเดียวกันเนาะโอ้ดีละเนอะหมดแล้วเนอะแบ่งกันแบ่งกุ้งก็ได้ อีแม่ตั้งหลังก็มีอยู่นะมีของที่แม่ครูลองไปพอตั้งหลังแล้วมีอย่างแหมเนอะเอามาบอกตอนที่เปิ่นยังมีคนอยู่นี่นะเพื่อเปิ่นจะได้เอาไปตยเนอะผลละไม้อย่างที่มีอยู่อีแม่ก็เอาไปได้เนอะที่เปิ่นเอาไปวางฮือหันน่ะถ้าเอาไว้ที่นี่มันก็จะเหลือจะเคินบ่ได้นะมันก็จะบูดจะเสียลองไปพอตั้งหลังเนอะอันใดที่เป็นสำหรับกับข้าวของสะอาดบริสุทธิ์หมดที่เปิ่นเอามาถวายเป็นตานอีปอยอีแม่ถ้าเฮาละไว้นี่วันผูกพระเจ้าก็จะบูดจะเสียไปเห็นแล้วเอาไปช่วยกันเนอะเปิ่นมาหอมบุญเปิ่นมาห่วมบุญแล้วครูบาอาจารย์ถวายปั่นป้อนเฮือแล้วก็ว่าถือว่าได้บุญไปเรียบร้อยแล้วแต่ว่าถ้าได้บุญไปแล้วเอามาเป็นของเสียของบูดของเน่าก็บ่เกิดประโยชน์กับการบริหารจัดการเนอะอีปออีแม่ได้เอาไปกินได้บริโภคเนาะแต่ครูบาอาจารย์ไปก็จะคนที่เปิ่นตานมาก็จะได้บุญเนอะเขาก็จะได้อิ่มต้องเลยว่าต้องไปซื้อไปเสี่ยงตังแหมเนาะแล้วก็ภายที่เจ็บหัวเข่าแข้งขาเจ็บหลังเจ็บเอวอยากจะได้ยาอยากจะกินยาสมุนไพรเนอะเปิ่นต้มอยู่ที่หน้าเจดีย์จีพระธาตุ42เมืองนี่นะหม้อบ่เล็กบ่เล่นจัดใหญ่เนอะตักใส่แก้วกระดาษเดินลงไปอุ่นเย็นแล้วกาพออุ่นๆก็กินได้ก็ได้เนอะเอาไปมาตักไปพระอาจารย์เล็กเป็นบริการฟรีนะอีปอยอีแม่บริการฟรีเนอะบริการฟรีโอ้เจ๊ช่วยครูบาอาจารย์อุ้มมาเจ๊โอ้เจ๊ขยมช่วยอุ้มยำเราโอ้เนอะช่วยกันเนอะพี่น้องเฮาครูบาอาจารย์ที่มาปฏิบัติธรรมที่นี่ช่วยกันงานทุกอย่างเนาะวันนี้ปฏิบัติธรรมช่วยเป็นเจ้าหน้าที่เป็นภาระตรงนั้นตรงนี้เอาพระเอาวัตถุมงคลไปบรรจุเนอะเอาไปบรรจุใส่ไว้ตั้งในเพราะว่าเขาจะเคลียร์ในส่วนของที่เป็นภาชนะที่บรรจุนะเพราะวันผูกเป็นก็จะมาแหมนักหนาอยู่นะวันนี้เขาเคลียร์เรียบร้อยแล้วเนอะอีปอบปุจ้าอย่างร่วมทำบุญอีปอเขียนชื่อใส่ในซองเขาเดี๋ยวเขาจะได้อนุโมทนาเนาะติมาติไปชื่อมาจากไหนเจมเนอะสาธุอีปอช่วยกันกันครูบาอาจารย์ก็ช่วยกันเนอะศรัทธาญาติโยมอีปอยอีแม่บางพ่องก็จะเดินทางกลับแล้วบางพ่องก็จะเดินทางกลับแล้วก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยนะข้าวต้มขนมโยมแม่จะกลับแล้วกะจะกลับแล้วเนอะวันนี้ก็ขอให้เดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเอาบุญไปฝากคนทางบ้านจิมสาธุเนอะสาธุศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกผู้ทุกท่านทุกผู้ทุกคนตุลุงส่งน้ำเสร็จแล้วมาทางเพเนอะทางเพก็จะไปส่งน้ำ จะไปซ่อส่งน้ำเหมือนกันเนอะอันเรียนหลวงปู่ทวดหลวงปู่ทวดจะบักกั้นกันนะแต่ว่าอันครูบาอาจารย์เปิ้นจะได้มีเวลากับอันแฟนคลับของเปิ้นพ่องกันตุลุงยองนี่แฟนคลับนักนะศรัทธาที่อยู่ทางบ้านเนอะตอนนี้ก็ต่างนี้ก็พี่น้องศรัทธาก็จะเดินทางครับกันนักแล้วดอกเฟื่องฟ้าดังอาละสะเมยนางอาสะเมยแสะหมีเนาะอีป้อเกชาใจดีจากอำเภอวังเหนือไปงานแต่งมาก็ว่าไปไหนมาตั้งใจมานี้ดีละอีป้ออนุโมทนาบุญเนอะอำเภอวังเหนือร่วมบุญพระธาตุ42เมือง100 บาท
อันนี้แม่ครูแกะเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวอนุโมทนาให้เปิ่นก่อนเด้ออ่านจื่อให้เปิ่นเหตุกรรมเดี๋ยวบ่ได้อ่านเปิ่นจะบ่แล้วใจนะนางคำโชติพร้อมครอบครัวบ้านสันทรายจำนวนเงิน3 บาทร่วมบุญพระดอกเฟื่องฟ้าร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้ามาแล้วก็นางคำโชติพร้อมครอบครัวจำนวนเงิน100 บาทร่วมบุญพระธาตุ42เมืองคุณวิพาทวรรณวิภาคพร้อมครอบครัว50 บาทร่วมบุญสร้างพระธาตุศรัทธาป่ออินผายแม่บุภาร้อมเนตรสันทรายเชียงใหม่3 บาทร่วมบุญพระธาตุเน้อศรัทธาแม่สีทองแสนวาดสันทรายเชียงใหม่ร่วมบุญมาแห่ม3 บาททำบุญพระธาตุ42เมืองร่วมบุญพระธาตุ42เมืองแม่จันบ้านจันตะ74หมู่4สันพระเนตรสันทรายจำนวน3 บาทมูลศรัทธาปนายเสนอแก้วแดงนางพรทิพย์นันทินายดำรงศักดิ์อินเตจะสันพระเนตรสันทรายเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุ42เมืองนายเสนอแก้วแดงก็ร่วมบุญพระธาตุ42เมืองแห่ม60 บาทร่วมบุญพระธาตุ42เมืองเนาะจำนวนเงินแห่ม100 บาทนายเสนอแก้วแดงพรทิพย์นันทิเนาะพร้อมปีน้องลูกหลานทุกคนสันพระเนตรสันพระเนตรสันทรายมาแห่ม100 บาทบางคนเพิ่นเขียนหลายซองศรัทธานางสาวบัวพัดอินวงเนาะ244หมู่3จำนวน20 บาทเนอะรวมบุญพระธาตุ42เมืองก็เจ้าเดิมนางสาวพัดเนอะแห่ม20 บาทเนาะนางสาวบัวพัดอินทวงศ์แห่ม20 บาทอันนี้หอมดอกเฟื่องฟ้าเปิดมาหลายซองนายท่องดีสีแสงนางจันอุตรพัฒน์พร้อมลูกหลานสันพระเนตรสันทรายร่วมบุญพระธาตุ42เมือง70 บาทแล้วก็สถานนางจันอุตรพัฒน์พร้อมลูกหลานร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้าแห่ม20 บาทเนอะต้นเงินต้นทองแล้วก็ป้ายสีจะเอาลงไปรถเลยบนศาลาที่เก็บเหลือน้อยที่สุดน้ำโต๊ะที่ใส่น้ำส่งพระธาตุมาแล้วแม่สีทองแสนวาดแอนวาดเนาะสันทรายเนาะจากสันทรายเชียงใหม่แห่ม20 บาทเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้าเนาะบ้านสันพระเนตรเนี่ยรวมกันน้ำกาไฟ130 บาทแม่จันบานจันตะเนาะร่วมเป็นเฟื่องฟ้าแห่ม20 บาทร่วมบุญดอกเฟื่องฟ้าแม่เหรียญทองจันบุญจากสันพระเนตรเชียงใหม่100 บาทนางเหรียญทองจันบุญถวายต้านเอาไว้ไปหน้าร่วมพระธาตุ42เมือง100 บาทโอ้มาจากเจียงไฮ้ดูห้วยน้ำกืนเจียงไฮ้พุทธศรัทธาพ่อบุญแม่สุดางามช่างบาจากแม่เจมเจียงใหม่เนาะรวมบุญพระธาตุ42เมือง100 บาทพองเฟื่องฟ้า100 บาทเนอะเอาไปใส่ได้เลยแม่เอาตังออกเห็นเนอะไอแม่เอาตังออกได้กะบูชาหลวงปู่ทวดนี่เนอะพี่ไอสาธุโอ้เหลือแห่ม3-4 เหรียญต่ออันเนอะหลวงปู่ทวดที่วัดช้างให้หลวงพ่อคายพ่อแพรพ่องพานี่นะหลวงปู่ทวดเหลือแห่ม4 เหรียญเนอะเอาครูบาอาจารย์เป็นมารวมบุญครับพระธาตุ42เมืองนี่ปูจานนะหลวงปู่ทวดเลยโอ้หมดแล้วเนอะอย่างแห่ม3 เหรียญอันนี้ก่อหลวงปู่ทวดเนาะสาธุโอ้ดีเหลือแห่ม2 เหรียญเนอะใครจะโชคดีก็บอกหู้นะถ้าไปปูจาที่อื่นเนี่ยโอ้อย่างอีก็เป็นปันเพื่อนศรัทธาอันนี้เป็นเพื่อเอามาปูจาที่นี่เหรียญละ99 บาทนี่เรียบร้อยแล้วไอ้แม่เอาใส่เลยเจ้าบอกเก็บแล้วเจ้าแม่เอาสตังค์ออกแล้วก็บอกเก็บแล้วเอาออกแล้วอันนั้น2อีปีเขียนเลยจะหอมอย่างเขียนระบุไว้เลยเจ้าหอมไว้เลยเดี๋ยวเขาจะได้ประกาศอีปีเขียนชื่อให้เขากำมาจากที่ไหนสตังค์เท่าใดเอาหลวงปู่ทวดเอาเหรียญ1 เหรียญเหรียญสุดท้ายหลวงปู่ทวดโอ้คนโชคดีอยู่ตั้งปูนสาธุเนอะใส่ตู้เลยเอาสาธุอนุโมทามินะเอาใส่ตู้เลย
ก็คนโชคดีปากกาแหละปากกาอยู่เต็มเนี้ยมีก่อนได้นี่มีก่อนปากกาโอ้ปากกาจัดนักนะหายไปไหนโอ้นี่เหรอก็มีอยู่ปากกามีเนอะเนาะศรัทธาญาติโยมก็มาปูจาช่วยกันหลายสิ่งหลายอย่างพ้องกับปูจาร่วมบุญกับสั่งบันไดโอ้คืนบันไดมาจริงแต่ว่าเปิ้นแบบแปลงแหมใกล้นะ แปลงอยู่ศรัทธาจะแปลงตั้งดันทิศตั้งเหนือเนี่ยนะที่จะไปตั้งเวียงปะเป้านี่นะก็จะแปลงบันไดตั้งดันทิศนี่อยู่เดี๋ยวขออ่านคำอีกปีสาธุเนออนุโมทนาบุญครับนายบุญอย่างนายบุญเป็นนางชวนพิษเนาะยาวิชัยเนาะโอ้มาจากเชียงแสนบุญเนาะไปเชียงใหม่มาเห็นกะโอ้ก็หลังจากไปเชียงใหม่มาแวะทำบุญโอ้โชคดีแต่ว่าโอ้ได้รวมบุญด้วยกันนะมาจากเชียงแสนเชียงใหม่รวมบุญพระธาตุสี่สองเมือง200แม่ครูเก็บได้เนอะแม่สุวรรณียาวิละพร้อมครอบครัวบันสันพระเนตรสันสายเชียงใหม่ร่วมบุญพระธาตุสี่สองเมือง200 บาทอนุโมทามิอนุโมทนาบุญเนอะสาธุบุญสาธุบุญแม่สุวรรณียาวิระพร้อมกับครอบครัวสันพระเนตร100 บาทเนาะ100 บาทแม่สิอันนี้อ่านแล้วเนอะสาธุนายแกชาใจดีวังเหนือ100 บาทอันนี้อ่านแล้วแม่สุวรรณียาวิระอันนี้ก็เรียบร้อยเนาะแม่ชวนพิษนี่เรียบร้อยเรียบร้อยพ่อหลวงบุญมีแม่หลวงพยนต์อันนี้ก็เรียบร้อยเนื้ออนุโมทนา100 บาทดอกเฟื่องฟ้าอันนี้ก็เรียบร้อย100 บาทอันนี้เรียบร้อยแล้ว100 บาท100 บาทเนื้ออนุโมทนาบุญกับศรัทธาสาธุชนเรียบร้อยแล้วจ้ะเรียบร้อยแล้วสตางค์ออกแล้วก็เอาใส่ได้แล้วเด้อศรัทธาสาธุชนอีปอยอีแม่ค่ำคืนนี้ก็รอเวลาสำหรับการติธรรมวัดสวดมนต์ของครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเนาะเวลา6 โมงก็จะได้ทำวัดสวดมนต์เย็นตอนนี้ก็จัดสถานที่กันอยู่เนาะเพราะว่าจะต้องจัดสถานที่เตรียมไว้เนอะถ้าบัจัดสถานที่เตรียมไว้วันพุธว่าเจ้ากิจกรรมสปะสเปดแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็จะเดินทางมานักมาหลายอยู่เนาะก็จะบอดตัวบอดตันนะวันนี้ก็จะรีบจัดสถานที่กันตั้งอัตมาภาพก่อนนี้ก็ทำหน้าที่อยู่ตรงนี้เนอะแทนครูบาอาจารย์ตุลุงยองก็อย่างส่งน้ำบวชเซตเตอร์เบอร์โทรล่ะแม่ครูจดให้เขาคำ080แม่ครู0808844 0808844 พระมหาสมชาติอีแม่จำเอาเนอะพระมหาสมชาติเจ้าสาธุมีอย่างก็โทรมาเนอะเจ้าสาธุศรัทธาสาธุชนได้เดินทางมาร่วมบุญดีใจหันคนเฒ่าคนแก่อายุ80-90เดินทางลูกหลานป้ามาบางพ่องเดินทางมาเจียงแสนจากเจียงแสนจะไปเจียงใหม่กายมาได้ร่วมทำบุญบางพ่องลูกเจียงใหม่จะไปเจียงไฮ้ก็ร่วมทำบุญบางพ่องลูกจากวังเหนือมาได้มีโอกาสมาร่วมทำบุญไปงานแต่งงานได้ยินเปิ่นประกาศประชาสัมพันธ์ที่นี่มาร่วมทำบุญศรัทธาสาธุชนอีปอยอีแมททั้งหลายอันนี้คือบุญที่มันเกิดโดยโอกาสเนาะครูบาอาจารย์ได้สร้างบุญได้ก่อร่างสร้างแปลงยังพระเจ้า42 เมืองสร้างมาเป็น40 ปีแล้วพระลูกพระหลานครูบาอาจารย์ตั้งหลังนี่ก็มากึดเนาะเป็นว่าสืบกำกึดของครูบาอาจารย์สืบสานเจตนารมณ์ที่ครูบาอาจารย์เปิ่นสร้างไว้ศรัทธาสาธุชนทั้งหลายก็รวมจิตรวมใจกันมาให้มาหอมเป็นเจ้าภาพในการสร้างพระธาตุ42 เมืองใจเวลาพรรษาเดียวศรัทธาก่อนเข้าพรรษานี่ยังบ่เป็นรูปเป็นองค์เต้อนะบัดเดียวนี้ออกพรรษามาบักกี่เดือนเนาะเสร็จเรียบร้อยบริบูรณ์แล้วนะยังส่วนที่เปิดไว้นี่ก็จะบรรจุหัวใจพระธาตุในวันพรุ่งนี้ 12:09 นาทียายแม่มข้างบ้านท่านบ้านสันพระเนตรมันการฝากมาเอาใส่ไปเลยเด้อแม่ยายแม่มสันพระเนตรตอนนี้ใส่แล้วสาธุเด้อ
แม่ย้ายแม่มสันพระเนตรตอนนี้ได้รับแล้วสันทรายเนอะเอาสันทรายได้มอบเพื่อเกิดตังคณะกรรมการจดลายหมายชื่อแล้วก็เอาใส่ตู้ให้เรียบร้อยและอนุโมทนาสาธุเนอะคนฝากก็ได้บุญไปโดยสาธุสาธุเอาป่ออุ้ย90 ปลายมา80 ปลาย90 ปลายเดินทางมาอยู่ลูกหลานก็ได้บุญได้ป่ออุ้ยเนอะเอาสตางค์ให้อีป่อใจอีป่อเอามาทำบุญลูกหลานก็ได้บุญตัวนะลูกหลานก็ป้ามาเนาะคนเฒ่าคนแก่เปิ่นอยากมาโอ้ตะวาเนี่ยคนเฒ่าคนแก่ลูกจากสันทรายมาลูกหลานป้ามาส่งดีใจวะเขาก็ดีใจด้วยเปิ่นเนาะครูบาอาจารย์อยู่ตังบนอันนี้อ่านแล้วแม่ครูเรียบร้อยแล้วเอาตีบาอ่านกันเถอะเจ้าเรียบร้อยบักคำวันแรงแล้วเนอะตอนนี้เวลากี่โมงกี่ยามแล้วสถา16 นาฬิกา06 นาที17 นาฬิกาเนาะเปิ่นก็จะทำวัดสวดมนต์เย็นตอนนี้เตรียมสถานที่เพียวพัดสถานที่อยู่เนอะเอาอันกับพระไหวพระเรียบร้อยแล้วเนาะครูบาตุลุงอยู่ทางบนเนอะตุลุงแดงท่านพระครูชนลทานพิทักษ์ชนลทานพิทักษ์เราอยู่ทางบนเนอะสถานทั้งหลายก็เดี๋ยวเพื่อนจะจัดสถานที่ทั้งบนอยู่เนอะจัดตานอย่างก็ลงมาทั้งลุ่มเพื่อก็ได้เนาะสถานตุลุงยองตุลุงชัยวัฒน์นาคเสโนท่านตุลุงถ้าเรียบร้อยแล้วส่งน้ำเรียบร้อยก็มาเปลี่ยนกันต่างเพศจะไปส่งน้ำเหมือนกันอีปอยอีแม่ตีทางหยุดทางบ้านบางพ่องก็ฟังวันค่ำโอ้ฟังได้จะได้วันค่ำวันค่ำก็ฟังอนุโมทนาบุญได้เปิ่นบ่ได้มาแต่ส่วนใหญ่เปิ่นก็ให้หอมมาเนาะว่าจะได้จ้าร่วมบุญกับพระธาตุสีสองเมืองนอกครอบครัวคุณปรีชาวราพรชัยชนันท์พร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุสีสองเมืองมาแม่ครูจดกรรมเต้าใดเนอจดมา300 บาทอนุโมทนาบุญเนอเอาวัตถุมงคลไปบรรจุใส่ตีในหม้อในหายที่มันเตรียมไว้คือนั่นเนอเอาไปใส่ไว้เลยไม่ย้ายจะกลับแล้วกาจะกลับแล้วกาอีแม่โอ้กลับแล้วเนาะค่ำมืดแล้วเนาะจะเดินลงตั้งไหนตั้งนี่กะออมไปพูดเอาเนอะแล้วก็แวะกินยาสมุนไพรเหี่ยกำนะแกเจ็บหัวเข่าแข้งขานะนักกะลงตั้งพุ่นมันบัดพอจิ้งตัวใดก่อยลงไปอีแม่สาธุสาธุเดินทางปลอดภัยเนอะเดินทางปลอดภัยคุณพระพุทธพระธรรมพระสังฆเจ้าปกเก่าเกศาสถาญาติโยมเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพปลอดภัยเนอะสาธุสาธุเดี๋ยวครูบาอาจารย์ที่มาสวดมนต์ตัวเจ้าสถาสาธุชนทยอยมาไล่เรื่อยๆสถาพี่น้องบางพ่องเพิ่นเดินทางผ่านมานะหันเพิ่นปักปลายปักตุงทีนี้เพิ่นก็ขึ้นมาพอว่าเพิ่นนะอย่างมาร่วมหอมมาหายมาหอมตัวเนาะอนุโมทนาบุญกับเพิ่นเนอสถาพี่น้องวันนี้พี่น้องตั้งเชียงใหม่มาถือโอกาสปิกนิกด้วยกันทีนี้มาตั้งแคมป์อยู่ตั้งหลังศาลาสวดมนต์นี่เพิ่นจะมาจัดดอกจัดดวงเนาะเอาตีนอนมาตัวเรียบร้อยแล้วทันสอทอจากตังดอยสะเก็ดเนอะลูกศิษย์ลูกหาของตัวลุงท่านพระครูชลทานพิทักษ์เปิ่นมานั่งนักนอนนักอยู่ที่นี่จะมาช่วยจัดดอกไม้คุณโยมวราพรยาวิชัยพร้อมครอบครัวร่วมบุญพระธาตุสีสองเมือง100 บาทอนุโมทนาบุญเนอก็ทยอยมากันเรื่อยๆเนอะชะตาดาบุญสถาญาติโยมทั้งหลายถ้าครูบาอาจารย์เปิ่นบัดได้เริ่มก่อสร้างบารีรีบเริ่มเนี่ยสร้างเนี่ยทำอย่างเนาะหมู่เฮาเจ้าข้าทั้งหลายก็คงจะแบบมีโอกาสมาร่วมบุญกับครูบาอาจารย์บัดเดียวนี้กำคิดที่ครูบาอาจารย์เปิ่นได้คิดการว่าจะเนี่ยนั่นเนี่ยนี่จะสร้างนั้นสร้างนี้เป็นอันอย่างของแม่ครูโอ้บอกหู้นะเอาเปิ่นเป็นยิบไปเหี่ยแล้วก็เปิ่นยิบเปิ่นขอไปก็แม่ครูเอานี่ไปอยู่ขั้นละจ้ะสาธุเนอครูบาอาจารย์ที่ช่วยการจัดสถานที่เรียบร้อยแล้วกันเดี๋ยวเปิ่นก็จะไปส่งน้ำ17 นาฬิกาเนาะ17 นาฬิกาเปิ่น
19 นาฬิกากับ17มันผ่านมาแล้วประเดี๋ยวนี้กี่โมงนี่4 โมงกะ4 โมงอยู่กับประเดี๋ยวนี้อ๋อตอนนี้ก็จะช่วยกันในวันนี้มันสีบดมืดอย่างกับฝนจะตกนะสถานที่นอดหม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่16 นาฬิกา10 นาทีอยู่ว่าอันตอนนี้นะโอ้16 นาฬิกาก็ยังเจ้าอยู่เนาะศรัทธาญาติโยมเนื้อที่เดินทางกลับเนาะฟังวิทยุโดยไปฟังวิทยุในรถไปก็ขอให้ได้รับทราบว่าครูบาอาจารย์เปิ่นดีอกดีใจเนอะติศรัทธามาเป็นกำลังคิดกำลังใจช่วยกันมาร่วมบุญร่วมกุศลด้วยกันวันนี้ตั้งแต่เจ้ามาละวันค่ำเนาะกิจกรรมตั้งแต่เจ้ามาวันนี้ยอมรับว่าอิดแต่เนาะศรัทธาญาติโยมมาโอ้บางพ่องตอนเจ้านี้เปิ่นมากันนักกันหลายมาสั่งเวทนาเปิ่นบ่ได้มีที่นั่งคนเฒ่าคนแก่บางพ่องโอ้งกเงินบ่มีตีนนั่งกันศรัทธาเนาะเนี่ยจะได้เก้าอี้ที่มีอยู่ก็บ่เพียงพอฮาวที่เปิ่นแปลงให้นั่งได้ก็บ่พอแล้วก็ไปนั่งแวดพระธาตุแห่มเนาะไปนั่งแวดพระธาตุแห่มนักกะตุลุงมาเลยโอ้มาอยู่ตั้งหลังดูนั่นกะจะไปอาบน้ำแล้วนะตุลุงมาอยู่ตั้งหลังนิมนต์ตุลุงมาแล้วเนอะโอ้สาธุสาธุอันนี้มันเป็นฉีดได้หรอไม่ฉีดได้หรอมันจะได้มันฉีดพูดเลยกะเต็มที่ไหนเบื้องเขาแจกพระสงฆ์ขอเจริญปอนกับศรัทธาช่วงแรงค่ำบัดนี้เวลาก็เคลื่อนคล้อยไปตะวันก็กำลังจะต่ำลับเหลี่ยมดอยเหลี่ยมเขาไปช่วงนี้ศรัทธาก็ปิกบ้านปิกจองไปส่งน้ำอาบน้ำอาบท่าครูบาอาจารย์ก็ส่งน้ำส่งท่ากันไปแล้วศรัทธาญาติโยมทั้งหลายรอทำสักบืดนั่นก็กิจกรรมต่อไปก็จะมีการไหว้พระสวดมนต์วันนี้ก็รู้สึกว่าศรัทธาญาติโยมมากันมากปวงหลวงหลายเป็นที่ประทับใจของคณะกรรมการจัดงานกรรมการจัดงานก็คือสาธุเจ้า ครูบาอาจารย์เขาเนี่ยเนาะก็อย่างตุลุงว่านะอันนี้มันใจที่วัดกรรมการบ้านใครมีก็ชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านได้มาฮับฮู้ด้วยกันเนี่ยกันโดยมากก็ต่างเป็นครูบาอาจารย์เนี่ยช่วยกันโอ้เทวบุตรเทวดาวันนี้มานักมาหลายประทับอกประทับใจตอนนี้ก็ทางงานบนก็เคลียร์พื้นที่เอาฮับพังกรรมเจก็ซึ่งวันนี้วันเสาร์โดยวันนี้เป็นวันรองวันสุดท้ายรองวันสุดท้ายวันพรุ่งนี้ก็สวีแล้ว วันก็คือทางงานแต่เจ้านี่ญาติโยมเปิ้นมากันนักกันหลายเปิ้นมาเอาพระเจ้ามาทานกานี่เอาภัตตาหารการกินการอย่างต่างๆมาทานกันโดยเฉพาะก็ทานหัววัดยอดปัจจัยเงินทองเป็นที่น่าอนุโมทนาสถานที่นี้นี่ศักดิ์สิทธิ์แต่โดยเฉพาะก็ทางครูบาเจ้า40,000ย่ำได้ยั้งด้วยนะปุตต้นนั่งนักวันค่ำอันนี้นั่งหนักแต่จนว่ามันได้เต้ทำเลยคิวแต่ได้เต้แต่นี่แต่เปิ้ลมีเมตตาเนาะยกยอดให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระครูสุจิตานุรักษ์นะเปิ้ลได้เทศนาไปนะโยมจะร่วมทำบุญเจิญเจ้าหอมกันเทศกันทำวันพรุ่งนี้มีทำกันเดียวเนอะมีทำกันเดียวเพราะว่าเราจะเทศทำช่วงเจ้าแล้วก็ช่วงเที่ยงเ9 นาทีเราก็จะมีการบรรจุยังพระบรมสารีริกธาตุเจ้าเนาะศรัทธาญาติโยมก็ช่วยกันที่มากำแรงนี่ก็มี
โอ้ก็ดีได้ดีกับครูบาอาจารย์พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าเพิ่นมากัน แต่ละวัดแต่ละวาตึงพระสงฆ์องค์สามเณรสำหรับเนรนั้นก็ได้รับความเมตตาลูกศิษย์ลูกหาของอาจารย์ท่านพระครูโสพลปริยัติวัดที่เปิ้นได้เอามาช่วยกันช่วยวัดพระสิงห์นะครับเนาะได้ช่วยกันไปทุกปีเป่งเขาก็ช่วยกันนะยกกันหมดเนาะเย็กกันคนเดียวมันก็อิทหิมตายเย็กกันหลายก็เหมือนเปิ้นเล่นติดใจสงสัยอันใดจะบูชาอันใดก็มาติดต่อสอบถามเด้อมาติดต่อสอบถามได้ช่วงเวลานี้คนกำลังย่อมเยาะคนบ่อนนักแล้วด้วยว่าเปิ้นปิกบ้านปิกจองกันไปวันนี้ก็ข้อบกพร่องนั่นก็คือเก้าอี้มปอเก้าอี้นั่งนิ่มปอเพราะว่าคนมาเกินเป้าเนาะสถานและสถานที่ก็มันกี่ตัวดีนะถ้ามันใจยุคโควิดเนี่ยแต่ว่าล้นดอยเนอะก็คนนักคนหลายการปูจมปูจาก็อ่านไปตามนั้นนึจิตเจตนาศรัทธาปูจาตังวัตถุมงคลเรือทำบันนักละถ้าจับวันพุกอ่ะนะสำหรับพระรอดพระคงอย่าจับวันพุกละแล้วก็โอ้มาประดับจ่อดอกขอบคุณดังชุดของแม่เอื้อยชุติวงศ์เขาโยมพัฒนันพร้อมด้วยทีมงานของเพื่อนตัวเพื่อนแปลงจ่อแปลงตุงแล้วมาแปลงดอกแปลงดวงแถมลายชุดเนาะพุ่มเงินพุ่มทองมีประดับประดาแว่พระธาตุเจ้าเจดีย์นะก็จะมีการบวงสรวงโดยวันพรุ่งนี้เนาะเพราะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมที่อยู่ตามบ้านต่างจองฟังกันวันค่ำฟังน้ำฟังธรรมโดยวันนี้ก็ได้รับความเมตตาอนุเคราะห์กับสายทานพี่น้องตั้งสันปัดตองก็มากันนักก็มากันหลายตัวตั้งสายมูลเนาะที่ติดตามลามตัวมากับท่านพระครูสังวรศิลาภิลักษ์บัดนี้ถ้าถึงวัดแล้วเนาะเปิดมาเทศตะกี้เทศนามรดกธรรมอันนี้เป็นเสียงรถนะโยมเนาะตอนนี้มาครับเหวอันนี้ไอ้หนุ่มเลือดฮ้อนเนี่ยโอ้พอตัวพ่อมตันน่ะทุลุงมันนั่งอยู่ที่ห้านะมันมานะโอ้แวบเดียวพอตัวมันตันเลยตุ๊บมันมาเป็นขบวนนะโยมโอ้ก็เขาจะไปฟังมาเยอะๆเนาะเอา15 ซาวเอากับของมาดึงโวยอยู่ฮั่นแล้วของเปิ้นมีแหละ เป็นช็อปเปอร์ก็ฮะเนาะเขาเป็นดีม่วนเนี่ยรถเขารถใหญ่นะตอนนี้เจ้าปีในน้องศรัทธานาบุญเราปิกบ้านปิกจองไปก่อนโดยสวัสดิภาพโดยปลอดภัยแต่เบื้องนี้ก็จะมีการฟังเทศแบบธรรมะเป็นทีมอย่างตะคืนแล้วก็ม่วนวันนี้แถมวันแถมคืนนึงเด้อโดยดำเนินรายการท่านพระครูโสพลปริยัติได้ดำเนินรายการแล้วก็ในวันพรุ่งนี้นักเทศที่จะมาเทศนั้นก็ได้รับความอนุเคราะห์ความเมตตาจากอาจารย์ท่านพระครูสถาพรพัฒนารังสีท่านเจ้าคณะตำบลยางครามเจ้าวาดวัดใหม่พัฒนาเด้อเขตอำเภอดอยหล่อเหมือนกันเนาะนี่เป็นนักเทศแล้วก็ได้กุยอย่างห้องขวัญกันลงเป็นปุจจานก็ได้ เวนตาลเป็นสลาโดยคือสลาไม้เนาะแปลงตัวแปลงตังแปลงตู้แปลงแต้นธรรมะโตชั้นเยี่ยมใครจะไปสั่งก็ไปสั่งแปลงฮะเนาะ งามฝีมือซึ่งเป็นลูกศิษย์ของครูบาป้อบุญยังกาโลวัดห้วยน้ำอุ่นโดยนะวันพวกนี้อาจารย์ท่านพระครูเพิ่นก็จะมาเทศเรื่องยามหัวเนาะลองฟังพอนักเทศที่มา
ทุกวันนี้ก็นักเทศน์จากขึ้นสีขาวญาติโยมทั้งหลายมากันทุกตนทุกองค์ก็ยังเหลืออยู่เพราะว่าพวกนี้ตอนบ่ายนี้แบบมีเนอะเพราะว่ามอกเตี้ยงป่ายนี้เขาจะมีการบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและก็วันพวกนี้ตังคณะศิษยานุศิษย์นะลูกศิษย์ลูกหาพระเดชพระคุณหลวงปู่ทองสิริมังคโลไปใต้ของตระกูลกิ่วแก้วคุณแม่จันฟองคุณเชิดพงษ์กิ่วแก้วเปิ้นก็จะมาทำบุญอุทิศถวายทักษิณานุปทานให้กับตังพระเดชพระคุณหลวงปู่ตวยเนาะแล้วก็ในการที่ว่าเปิ้นครบ2 ปีที่เปิ้นละสังขารไปเนาะในวันพรุ่งนี้ก็จะมีการทำบุญทักษิณาโดยก็ขอบคุณในเมตตาบารมีธรรมพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านพระคุณนิวิศิลสังวรหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอเปิดมาเยี่ยมเยือนยั่งปิกตั้งเนอะแล้วก็ชมบริเวณตั้งรอบพระธาตุเจ้าเจดีย์เป็นดีเหมาะดีงามโดยเจดีย์วัดกันเด้อนี่นะ เปิ่นประดับประดาตั้งพุ่มดอกพุ่มเงินพุ่มทองไปจนรอบแล้วก็มีจ่อน้อยตุงใจตั้งลุ่มนั้นก็จะเป็นดอกเฟื่องฟ้าพูดถึงดอกเฟื่องฟ้านี่ญาติโยมก็มาฮับกันนักกันหลายเนาะโอ้ก็มาส่วนกระแสแต่เด้อเนาะส่วนกระแสแรงศรัทธากับศรัทธาญาติโยมยุคนี้สมัยนี้เข้าของเงินคำหาเขียมเขาพอติดตู้เนี่ยเต็มตู้อ่ะนุ ด้วยแรงศรัทธาที่ศรัทธาได้หลั่งไหลกันมาพร้อมอย่างศรัทธาเอาตั้งหลายอยากจะได้บุญนะเนาะแล้วที่มากันนักกันหลายนี่ก็ต้องขึ้นท่านอาจารย์ตุปี้อรุณแปลว่ายุคIT นี่นะขึ้นกับขึ้นวิทยุเนี่ยเปิ้นหูเปิ้นได้ยินได้ทราบและทำอย่างเนี่ยเปิ้นก็ให้มากันเนี่ยเนาะดอยนางแก้วปากันเหมารถเหมาลามาร่วมทำบุญก็เป็นการได้ว่าบัดได้รวมตัวกันกินข้าวน้ำข้าวตอนเปิดโฮงทานกันแล้วก็ต่างคนก็ต่างลงดอยไปภาคตอนบ่ายก็ย้อมแย้มเหมือนกันเด้อ เพราะฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมเหมือนกับปีนี้เฮาพอที่เปิ้นทอดกฐินนะทอดกฐินปีนี้ก็ส่วนกระแสเหมือนกันเด้อเพราะว่ากฐินบ่มีก้าอีนะก็มีเกือบทุกวัดก็ได้รับปัจจัยก็พอสมควรเป็นหมื่นเป็นแสนเนาะนับว่าศรัทธาญาติโยมศาสนาของพระพุทธเจ้าของเฮานี่ยังบ่ถึงสุดซอยยังก้านกุ่งรุ่งเรืองอยู่ยังมีพอออกไม่ออกศรัทธาอุบาสกอุบาสิกายังธนุบำรุงยังเข้าวัดปฏิบัติธรรมเข้าวัดเข้าวายังมีความศรัทธาความเชื่อเลื่อมใสในร่มเงาของพระพุทธศาสนาเฮาเนาะเนี่ยเปิ้นบอกกินบอกทานก็มากันบางคนในปุตตู้ซักไม้เตาก็ยังมาได้นั่งรถเข็นก็ยังมาได้เนี่ยด้วยแรงศรัทธาอันพระครูแดงอาจารย์พระครูชลทานเปิ้นบอกว่าเปิ้นอั้นมาเมินแล้วตุลุงเนี่ยไปกินแวตานไหนก็ไม่ได้ไปเดี๋ยวนี้เปิ้นเปิดโอกาสเปิดประเทศเขาอั้นมาเมินไอ้ดอก เปิ้นก็เลยมากันเอาวันนี้ยังเก้าอี้นะ วันพวกนี้วันตาลเดี๋ยวขนาดไหนวันนี้ยังเก้าอี้วิดก็ไปตามนะเนาะก้นไผ่ก้นมันมาถึงห่มวันค่ำโอ้ยินดีกับพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าด้วยบอกว่าจะเป็นพระครูบอกว่าจะเป็นตู้น้อยพระน้อยช่วยกันลุ้มอันได้ปรับปรุงสถานที่ใหม่ตำบลก็ได้แห่งกับลูกเนนจากวัดปุ่นตยไฟหินตยลูกเนนจากวัดพระสิงห์ตยจะได้ช่วยกัน
ฉะนั้นก็ศรัทธาญาติโยมทั้งหลายอยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็ฟังกันไปเนอะศรัทธาเนอะได้ฟังพระธรรมเทศนามันจะมีวันค่ำเกิดยากหนาใจเหมือนกันจะออกกรรมวันพรุ่งนี้นะจะได้อำลาสวีวิวีสถานที่เคยเฮาได้อันฟังการเจ้ยเจ้าถึงวันถึงเช้าถึงค่ำก็จะอันตรธานหายไปเนอะ ว่าวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้ายนะก็ฉะนั้นญาติโยมที่มาเมื่อแรงก็เจอเนอะโยมเนอะไปจะปูจาการเทศการทำมาดังแพะไปจะปูจาวัตถุมงคลในลูกเนรเอาใส่มาดำแล้วดูอันนี้อันเป็นพระรอดพระคงใจแปลงเนอะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์3 องค์19 บาทถูกที่สุดในโลกพี่โยมถ้าจะปูจาเหรียญถ้าทำบุญพิเศษก็ที่นี่จดชื่อเลยนะโยมนะถ้าจดชื่อใส่ซองก็ได้นะอนุโมทนาเนอะพี่น้องศรัทธาญาติโยมแล้วก็โดยเฉพาะนะเดี๋ยวจดชื่อก่อนนะบุญกุศลได้ปกปักจอมอะไรเขียนชื่อจอมนะจดลายใหม่นามตามแต่เจตนาศรัทธาของโยมเด้อขอบุญกุศลอันนี้จงได้ปกปักรักษามูราศรัทธามาตอนนี้สังแควนน้อยคนนักบหลายตะกี้ในสุมาเดซอนตีนก็ไม่ได้ คนมันนักกันน้อยเนาะเขาก็ว่าวันพรุ่งนี้จะมีอันที่นั่งก็ใจนะก่อนไปยะก้นไผ่ก็ก้นไผ่ไปมาก่อนก็ได้นั่งก่อนมันผักกระตอนเดียวพวกนะแต่ว่ามันพวกนี้นักแน่นอนเนาะควรจะนักจะหลายแน่นอนโอ้ตะกี้ศรัทธาพี่น้องตะกี้พี่น้องดังวัดดอนจันทร์มาจะนักเนอะตุปินนัดท่านพระปลัดพระครูปลัดนัตพงศ์ตุครูบาเดชเขานี่แล้วก็ปินหานเพชรวัยยาวัจกรพ่อหลวงเล็กเขาเนี่ยมากันจัดหลายแล้ววันพรุ่งนี้ก็ยังจะมากันอยู่เนาะจนจดรายชื่อแล้วก็จดอันที่อยู่ด้วยนะโยมเนาะอยู่ทางใดอันนั้นการเทศแล้วแต่ซาวนี่ก็ได้เนอะการเทศแล้วแต่ ได้มากกว่านั้นก็ยังได้ปวดโตไปบอกให้แม่เลี้ยงย่อมเยาะไปในซาวก็ได้เนาะไม่เลี้ยง ตัวครูบาแดงว่าใจมันได้อย่างนี้ใจมันได้เนี่ยนั่นที่ก็เอากาดสูงมาก่อนกันเขาก็เก่งใจเพื่อนอ่ะเอาเลยเจ้าเดี๋ยวขออนุโมทนาเนอะพี่น้องศรัทธาเพิ่นมายำแรงได้ร่วมทำบุญทำกุศลพระสิงห์นึ่งขึ้นไปแล้วเนอะพระสิงห์นึ่งเพิ่นมาตานตะกี้ลุงองค์นี้ในปุตโตลายเนอะอันปูจาเชื่อมาลายปูจามาแปลงขอบคุณโยมที่เพิ่นมาร่วมทำบุญนางสุจินหนอคำเอาใจด้วยอันนี้แม่นอันนี้เป็นต้นที่เราจะแปลงเจ้าฟ้าปั้นลมแล้วก็แปลงหนทางโดยอันนั้นนี่ตานให้ครูบา2 ตนตานให้ครูบามหาท่านพระเจ้าคุณมหาทรัพย์แล้วก็ มี2 พุ่มเงินพุ่มทองใส่ถึงหมดโยมนะทำบุญครบวงจรมาเลยเนาะ แล้วแต่สุจินเนี่ยเนาะสุจินหนอคำอันนี้กำแพงหินทั้งลุ่มนี่กันเนาะคุณโยมสีอันนี้นี่สีวันดี ก็ร่วมทำบุญตัวแล้วก็นางสาวกฤษณาเกียงมะนานะโยมลูกไหนมาบ้านพี่น้องเวียงป่าเปาเกียงมะนาเคยได้ยินก็มาร่วมทำบุญด้วยกันขออนุโมทนาเด้อสาธุเจิญกันได้ยมมาทีหลังทีลุนเพราะว่ามาก่อนเป็นคุณมาลุนนี้ก็ได้บุญนัก แล้วก็ศรัทธาที่จะปูจาโยมเพื่อนเอาพระเจ้ามาจ่อมขอบคุณนะโยมพัฒนันตุลุงกับเพื่อนฝากมาย่ำได้จ่อมด้วยนะย่ำได้เอาอันบรรจุเน้นล็อกไปถึงหางดงแล้วเนาะขอบคุณแม่แสงเอ้ยขอเนิ่มใจปิ๊กตัวน่ะแม่บุญพุกมาดำเด้อประดับประดาความงาม
พื่อนฝากเน้นรักมา ฮะไม่ใช่ได้ ไม่เป็นอย่างไม่คิด เพื่อนฝากเน้นรักมา โอ้ขอบคุณได้ร้านนี้คนทำบุญยาวเหยียดมานี่ 1,000 จะโอ้เดี๋ยวตรง จากเน้น เอาที่แน่นอนนะเก็บสตางค์เข้าหีบก่อนเพื่อความแน่นอนท่านครูบาแดง ยาวเหยียดนะ โอ้ครับ เน้นรักฝากพระเจ้า โอ้ขอบคุณเน้นรักเนอถึงห่างดงแล้วอ่ะน้องเจว่านะเพื่อนโทรหากันตลอดเวลาอันนี้ศรัทธาแม่บุญปันอุบคำนี่ปุตโตยาวเหยียดเลยเนอะหอมถึง1,000 บาทต่อไปนี้เป็นรายชื่อรายนามแม่บุญปันอุบคำปูจาพระคงพระลอดพระผงอันเนี้ยเดี๋ยวจะไม่อ่านนะเรียงไว้พี่เรียงไว้เรียงให้โหดไปทางเดียวกันชุดละ19 บาทได้จำนวน21ชุดเป็นอยู่399 บาทเนอะแม่บุญปันทำบุญเรื่องในวันเกิดแฮปปี้เบิร์ดเดย์1 มกราโอ้คุณแม่1 มกราเนาะอายุ75แล้วก็มีฝากสามเณรรักปัญโยนันท์มานะรายชื่อตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปก็มีแม่คำอูบคำแม่เพ็ญสิริสุวรรณรัตน์แม่ศรีลาบุญมาแม่บุญปันอูบคำพานุวัฒน์จุธามาศน่วมเกตพร้อมครอบครัวบุญเลิศแดงอูบคำพร้อมครอบครัวนางอรวรรณจันก้อนแม่บางปัญโยนันท์อุ้ยบางเนอะสมณเณรลักษ์ปัญโยนันท์นายเขียวแม่กองคำเขียวมาได้เลยเจ้าได้แล้วก็มีนางสุภาพรจันทลักษณ์แล้วก็มีอันนี้จะว่าได้เกษมกำแจ้กันเนี่ยอ่านรัดไปแล้วเนาะตั้งเจริญกุลครอบครัวแล้วก็มีนางศรีวันจันโตนะอุทิศบุญกุศลไปหาผู้ล่วงลับไปนะก็มีอุ้ยปันอุ้ยมาอุ้ยอูบคำอุ้ยปุกอุ้ยคำจันโตอุ้ยเสาแม่ฟองอูบคำแม่พ่อถาแม่นวลปันคำนายสุขอูบคำนางจันอูบคำนายบุญอูบคำน้องเด็กหญิงปัดอุดคำแต่แม่บุญปันอุบคำนี่ก็ปูจาพระธาตุโดยนางแก้วโดยนะจำนวน6 เหรียญโดยการเป็น600 บาทปูจาใส่หัวใจพระเจ้าหัวใจพระธาตุแถม21 ชุดเป็นอยู่400 บาทรวมทั้งหมดเบสเสร็จ1,000 บาทเนอะดูโอ้ยาวเหยียดโอ้ขอบคุณนะแม่เนอะแล้วอันนี้น้ำได้อ่านเลยอ่านกันแม่อยู่บ้านไหนอ๋ออันนี้นายบุญยรัตน์บุญยทัศน์เนาะบุญยทัศน์อินสุวรรณเนอร์หลานต้อมเนาะก็บ้านหลานตองอำเภอสันกำแพงเนอร่วมทำบุญพระธาตุ42 เมืองจำนวนแถม100 บาทอันนี้จอมเลยแล้วก็แม่สีมอยโอ้แม่สีมอยก็อ๋อแม่สีมอนใจทวันก็ใจฮะใจหาวันโอ้ได้กันบ้านล้านตองสันกำแพงอำเภอสันกำแพงสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองแถม200 บาทนะแม่เนอขอบคุณเนอเอาไปเอาบรรจุพระเลยเนอแม่เอาหั่นเลยเอาหั่นไปบรรจุวัตถุมงคลแม่บุญปันอูบคำอันนี้ก็จ้างกระดาษแถม1 ซองอันนี้เพิ่นฝากเน้นรักมาเนอยาวเหยียดเลยแล้วก็แม่อุ้ยบางปัญโยนันท์ก็อ่านแล้วกันเนี่ยอ่านแล้วมันเปิ้นเขียนมาอ่านแล้วเนาะเอาจอมเลยนึกว่าอ่านลายใหม่เนี่ยกะ เจ้าแม่มีอย่างเจ้ามีแม่ไพอุปนันท์แม่ย่อยสันทรายนะฮะบ้านเนี่ยบ้านโตนบ้านสวน100 บาทเนอสาธุอ๋อแม่สมพัฒน์สุทธิวงศ์แม่สมพัฒน์ก็นามสกุลเดียวกันนะแม่ย่อยสันทรายแม่สมพัฒน์ที่เพิ่นโทรมาบ่อยๆอันนี้อำเภอสันทรายร่วมทำบุญแถม100 บาทสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์ป้ออุทัยแม่วรรณาทำบุญแถม100 บาทเนออันนี้อย่างนี้
อันนี้อย่างอันนี้อันเดียวเนาะโอ้เขียนตัวน้อยอ่านมาได้ขอบคุณเนอกับศรัทธานาบุญเฮาเนาะบุญกุศลปกปักรักษามุราศรัทธาทั้งหลายได้อยู่ดีมีสุขมีอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจโชคปีโชคเดือนโชควันโชคยามโยมจะขึ้นไปไหว้พระเจ้าได้นะโยมเนอะเปิ้นเคลียร์พื้นที่แล้วนะไปไหว้ไปสาพี่น้องทางสันกำแพงพี่น้องทางดอยสะเก็ดแม่ย่อยสันทรายนะหรือว่าสดาญาติโยมจะไปปูจาการเทศน์การทำวันพวกนี้มีทำการพิเศษ42 เมืองเจ้า42 เมืองฮะอ๋อเนี่ยไปพอที่ภาพนะมันได้สั่งจองกันสั่งจองเดี๋ยวขอบคุณตุปิการตุปิการกับวัดขุนลาวอันนี้เจ้าของพื้นที่เขตพื้นที่ของตุปิการถามว่าตุปิการมีตุเจ้าคิดตนมี11 ตนว่ะตัดออยตนเห็น1เหลือ1เดียวคนนี้เนาะโอ้ยแม่เขาลุกดังใดมาโอ้ก่อนนึกว่าไผ่ใส่ชุดขาวมาเป็นเจ๊เปลี่ยนเจ๊ด้วยเนี่ยก่อนนึกว่าชุดใหม่มาไกลญาติโยมที่ร่วมทำบุญไปแล้วก็ดีก็ขอก็ฮือตั้นปนทุกสนุกสุขแสนขอให้ท่านปนทุกข์สนุกสุขแสนอันนี้ยามไหมเนี่ยหอมพดตุลุงเหลือตัง200หอมเพื่อนนะป้อวิโรธแม่นอำนวยไทยยันโตบ้านโป่งบ้านแม่โป่งดอยสะเก็ดเนี่ยร่วมทำบุญมาแต่1 ซองเนี่ยสาธุแม่เอ้ยสุทธิวงศ์แม่ย่อยสันทรายร่วมทำบุญสร้างพระธาตุ42 เมืองจำนวน120 บาทเด้อสาธุเตจะบุญกุศลที่บรรดาพ่อแม่พี่น้องศรัทธานาบุญเฮาได้กินได้ทานร่วมบุญกุศลในการและคราวนี้ขอบุญบารมีพระแม่เจ้านางแก้วปกปักรักษาเน้อแคล้วคลาดปลอดภัยอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสบายใจได้พ้นจากภัยได้ไกลจากเวรมาดแม้นว่ามุ่งมาดปรารถนาสิ่งหนึ่งสิ่งใดเป็นไปในทางที่ชอบประกอบไปด้วยคุณธรรมแล้วก็ขอบุญนั้นกุศลนั้นจงได้พลันสำเร็จเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละได้จัดแต่งแบ่งมาแล้วเนาะศรัทธาญาติโยมเนาะด้วยเตจบุญกุศลที่บรรดา ญาติโยมเฮาได้ร่วมทำบุญกันน่ากะอุ้งเงินอุ้งคำท่านครูบาแดงว่าให้เงินให้คำอุ้งนี่เป็นกรรมบักเก่าหรอให้นี่กรรมเก่าอะอุ้งแน่อุ้งให้นี่ยังกรรมใหม่อยู่อุ้งนี่เป็นกรรมบักเก่าแท้ๆเนาะเชิญนะไอ้แม่จะเอาไปเลยแม่นะเอาใส่ก็ได้บูชาวัตถุมงคลต่างๆวันพวกนี้คือมันเสี่ยงด้วยฮะนะมีเพิ่มเติมเนาะโยมพัฒนันวิจิตรไพศาลก็ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์สี2 เมืองแถมจำนวน4 เหรียญอันนี้จองเหรียญเนาะ400 บาทเนอะทำบุญแถม400 บาทสาธุอนุโมทนาโยมแล้วจองเหรียญเอาไว้ตีนมีไหนมีเนี่ยกันเดี๋ยวมันได้การใบจองเอาที่ครูบา40,000เนาะขนาดใบจองก็ยังว่านะกะอีแม่คนนึงวันแรกนะปุตโตมาสั่งใบจองกำใบจองวันแน่นแท้กะกดโต๊ะลงดอยปุตโตกิ้งกระลบปุตโตพร้อมเป็นอย่างดูข้ามขนาดใบจองนะของแท้มองใดอันนี้เป็นกรรมกึศของอาจารย์แดงเนอะพระอาจารย์แดงเจริญพรพี่สาธุอันนี้อย่างไรเอาไปปุ้นกันหอมนี่เนาะต่อไปขออนุโมทนากับคุณพัฒนันวิจิตรไพศาล
ร่วมทำบุญสร้างพระธาตุณพระม่อนพระศรีสองเมืองดอยนางแก้วอันนี้เปิ้นตานไปให้แม่นางแก้วเนอะนะและญาติที่ล่วงลับไปจำนวน400 บาทเนอะสาธุแม่นางแก้วก็ฮับหูฮับทราบแล้วเนอะโยมพัฒนันก็แม่แสงสุติวงศ์ขอในหลายท่านเพิ่มเจ้ามาอย่างเดียวนะเพิ่นมาทำความงามโดยเนี่ยมาหอมครัวแล้วก็มาดาครัวมาแป่งดอกแป่งดวงด้วยมาแป่งจ่อแป่งตุงแป่งลูกบ้านมาเอามาแต่งเนี่ยโหงามเด้อเป็นจ่อน้อยตุงใจต่างๆก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณเนอะน่ายกมือไหว้ไปมือสานะแม่เนอะบุญกุศลอันนี้บ่นิหายไปไหนจะติดตามเราไปตลอดเวลานะขอให้น้องอนาคตสดใสมีสติปัญญาเฮียนหนังสือเก่งๆเนาะเกิดยากหนาใจนะรู้ว่านะคือยากเพื่อจะออกกรรมถ้าพี่หนุ่มเนี่ยมันค่อยออกสักน้อยเพื่อเลี้ยงดีแล้วได้กินข้าวนุ่งงามันได้กินนี่ก่อนเน้นน้อยนะเน้นรัดมาเนี่ยตัวน้อยๆเดี๋ยวนี้ปุ๊บตัวตึงมันได้กินดีกินวันข้าวมันอะไรอย่างพี่ได้จดก่อนจดนี้จดเอาลายหมายเอานามเต้าใดก็ได้บักได้แบนแล้วแต่กุศลเจตนาน่าใส่ขันไปนั่นละด้วยใส่ขันไปไปจะจิบน้ำยาตุลุงเล็กเนอะหลังไตเจ็บหลังเจ็บแอวนะไปกินได้กินฟรีเนอะได้คิดสตางค์สักบาทแล้วจะจอบตู้เฮ้ยดอกโอ้ยาเติมน้ำ2-3 เตื้อวันนี้นะคนนักขายดีขนาดแต่บางพ่องก็หาน้ำฮ้อนได้ก็เอาน้ำเนี่ยไว้เนี่ยเอาผสมกับกาแฟซ้ำไปแต่รสชาติเนี่ยลำไหมนี่ตุลุงเล็กก็ตั้งอกตั้งใจไปแผ่วพวกน่ะเจียงแสนพวกน่ะเนี่ยม่อนน้ำยานี่นะไปแผ่วต้าตอนพวกน่ะดูผมเจ้าของใกล้เวลาเพิ่นเข้างานปริวาสเนี่ยนะเพิ่นรายงานขอความร่วมมือกับตุลุงเล็กตุลุงเล็กไปทันทีเลยนะเป็นจิตอาสาเหมือนกันเด้อตุลุงเล็กนะแต่คืนวันนั้นมีคนมาฮ้องกะไผ่หัวมาฮ้องป้อเนี่ย2 เตื้อนะเตื้อแรกย่ำลุกมาด้วยนะแหมกำฮ้องแหมกำชูเขาจะเอาหยังพอมีไปเจ้าคนสะดุ้งยะตุลุงเล็กนะโดนเพิ่นใจกลัวแล้วถามว่าคืนแล้วเพิ่นมาบอกอย่างพ่อให้น้องแต่คืนนี้ก็มานะมันมาในคำฝันเฮ้ยทุกนะมาในคำฝันขอบคุณนะพี่เนอนางลำดวนสุมาณะนะพี่เนาะสุมาณะเนาะอันนี้ก็ทำบุญสร้างพระธาตุโดยนางแก้วเฮานี่แล้วอบบันตาลไปหาปอดติ๊บแม่อินเนาะสุมาณะแม่จ้องได้สเก็ตแหละสาธุทำ100 บาทเนอะเดี๋ยวจะอวยพรเพิ่นก็ขอบุญกุศลนี้จงได้ไปฮอดไปถึงไปตึงไปตานให้ปอดทิพย์แม่อินได้กินได้บริโภคพ้นเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ทุกข์ได้เสวยความสุขในสัมปรายภพบุญกุศลอันนี้ขอมาปกป้องคุ้มครองรักษาครอบครัวของคุณลำดวนสุมาณะพร้อมลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุขอายุมั่นขวัญยืนมีโชคมีใจแคล้วคลาดปลอดภัยห่างไกลจากโควิด -19 เทินสาธุพุทธังสตังลงหีบเลยอ่านแล้วปั่นปอนแล้วเนาะแม่จ้องดอยสะเก็ดนะร่วมทำบุญกันเอาไปข้าได้ของดีมาได้ไหมแม่ยามเจ้าคนมันหลายแต่คนมันหลายช้อนตีนพ่อมได้นะได้มันไปเปลี่ยนอย่างก็ต้องคะแนนเพิ่นหอมเนาะมานั่นกะเนาะแม่นแม่เขาอยู่บ้านไหนก็บ้านหยังบ้านหลานตองเนาะบ้านหลานตองครูบาแดงอยู่ตำบลวะเหรอครูบาแดงก็เยอะอันนั้นนี่เปิ้นได้ทุกรูปแบบเจริญทั่วไปเจ๊การเจริญปอนเด้อศรัทธาญาติโยมเอามานี่ตุลุงอ่านเนาะจ้อใส่เก้าจ้อใส่หัวเด้อจ้อใส่เก้าจ้อใส่หัวตะกี้มีคนมาทำบุญวันเกิดโดยก็ได้นะกะเนาะทำบุญวันเกิดย้อนหลังก็ได้
ทำบุญย้อนหน้าย้อนหลังก็ได้ตะกี้ผ่าน1 มกราเนี่ยวันเกิดนะเนี่ยครูบาแดงมาให้เราเนี่ยยกมือ10 นิ้วไก่กิ้วเกษาอาหางวันตาเนาะขอบุญกุศลที่บรรดาพอออกศรัทธาญาติโยมร่วมทำบุญทำกุศลในวันนี้เป็นจงได้มีความสุขกายสบายใจเนาะโดยสะเก็ดแล้วก็เนาะล้านตองหมู่บ้านล้านตองเนาะตะกี้ก็มาเหรอหลวงพ่อมานิดอ่ะก็อยู่หอมบุญเว้ยหอมบุญนะบุญเดี๋ยวเอาใส่ลงแล้วเกณฑ์แล้วตุลุงจะปั่นปอนแล้วต่างตกล้างเก็บนั่นสาธุแม่ล้านตองแม่เขาเอาปอนด้วยโอ้แม่แสงอิน3 หงพร้อมด้วยครอบครัวถึงหมดครับปอนเด้อก็เดียวก็ว่ากันเนาะวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสาลีสุภมังคลกตาอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าวันและยามตั้งหลายบัดนี้ไม่มีศรัทธาแม่แสงอิน3 หงบ้านล้านตองอำเภอสันกำแพงร่วมทำบุญถวายทานไว้ภายภาคหน้าสร้างพระธาตุเจ้าศรี2 เมืองจำนวน200 บาทบ่อเต้าแต่นั้นก็มีแม่แสงอิน3 หงบ้านล้านตองอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ทำบุญสร้างพระธาตุเจดีย์2 เมืองแล้วก็อุทิศบุญกุศลไปหาจิตตดวงวิญญาณของพ่อจอมแปง3 หงพ่ออุ้ยสมแม่อุ้ยนางบัวเงิน3 หงผู้ล่วงลับไปแถม100 บาทบ่อเต้าแต่นั่นแม่แสงอิน3 หงก็บ้านล้านตองอำเภอสันกำแพงก็ยังสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์2 เมืองอุทิศบุญกุศลไปหาครูบาอินตาคันทโกนะแม่เนาะแล้วก็วัดแม่ห้อยเงินเหนือดอยสะเก็ดแล้วก็ยังพร้อมด้วยพ่ออุ้ยถาแม่อุ้ยขาธรรมะอย่างนี้ธรรมะขันแข็งแล้วก็บ้านแม่ห้อยเงินเหนือดอยสะเก็ดที่ล่วงลับรับขันไปบ่อเต้าแต่นั้นก็หมายเมนายไตรทิพย์เนาะ3 หงนางสาวศิริลักษณ์3 หงตานไปทำบุญตานนายตานเซงลิงเด็กชายตานอีเนาะและเด็กชายตานดีเนาะก็ชี้และหมู่บ้านล้านตองทำบุญตานไปทำบุญสร้างยังพระธาตุเจ้าเจดีย์2 เมืองแล้วก็ตานอุทิศไปหาพ่อเกิดแม่เกิดเจ้ากรรมนายเวรและตานไปหน้าตัวแถม100 บาทบ่อเต้าแต่นั้นพ่อตานศรัทธาพ่อตาลวงบุญเรืองพร้อมด้วยครอบครัวและก็มีนายมงคลนางนงครานน้องเด็กหญิงนงลักษณ์เป็งเขียวหมู่บ้านล้านตองอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ดานไปหายังอันนี้ทำบุญสร้างพระธาตุแล้วก็อุทิศบุญกุศลแผ่ภายใยบุญไปหาจิตตดวงวิญญาณของแม่อุษาวงบุญเรืองแล้วก็พ่ออุ้ยดวงปัญญาบุญนะพ่อทองเนี่ยนายทองวงบุญเรืองบ้านล้านตองที่ล่วงลับรับขันไปจำนวน100 บาทแม้นว่าจิตตดวงวิญญาณของเขาเจ้าตั้งหลายไปเวลาสลัมคำกาอยู่หน้าที่แห่งโหนตำบนใดก่อตามก็ขอเฮือได้มาปัตตาโมทนาไมรับเอาส่วนบุญกุศลที่ลูกเต้าเหล่าหลานได้ทำบุญทำทานในวันนี้ได้กินได้บริโภคได้เป็นข้าวทิพย์น้ำทิพย์ปนเสียจากที่ยากพรากเสียจากที่ผานแม้นว่ากตาติการบุญสมปานนั้นมีแก่นกล้าได้ไหวหน้าเกิดเป็นเทวบุตรเทวดาอยู่พระสัตว์แก้ววิมานคำที่ใดที่1ดังอันก็ดีก็ขอกุศลบุญยอดราศีอันนี้จงได้ไปเติมไปแถมคือได้ปิญโยยิ่งยศสลีสัมปติติบยิ่งกว่าเก่าได้ร้อยเต้าปันปุนหน้าเหมือไปลุนก็ขอบุญกุศลอันนี้จงได้เป็นผลสะท้อนย้อนมาสั่งพิทักษ์ปกปักรักษายังมูราชาตาตั้งหลายลูกหลานตันเต้าครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขกายสบายใจพ้นจากภัยกายจากเวรคือได้เจริญไปด้วยจตุรพิรพรใจอันมีอายุวันนาสุขะปาละนั้นจุงจักเมยะถาวาริวาหาปุลาปาลิปุเรนติสากะลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิสิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสัมนิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโท
ปันนาลโสยถามณิโจติรโสยถาภวสสปีติโยวิวาจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตาโลธรรมวัฏันติอายุวันโนสุขังปาลังสาธุสาธุเอามากำลังนี่มันแน่นใจไหมล่ะโอ้มันแน่นอกแน่นใจเปิ้งจ้างอ่ะโอ้เสียวเดียวกันว่ามันใจอันตุลุงมันเสียวใจมันเสียวใจมันคนละรอบเนาะตุลุงกับมาเนี่ยจะมาไหวเนี่ยปีกุลมันได้ปีกุลกุลลุนกุลคนละรอบเนาะก็มันคนหลายมาเนี่ยเพราะว่ามันใกล้อ่ะโดยสเก็ตแต่ตะกี้ก็แม่แม่บุญเขาก็มาแล้วอันแม่บุญยวงแม่น้อยบุญยวงยายพรก็มาแล้วตุ้ลุงกับลังหานตัวจริงเสียงจริงวะเนี่ยตัวแรบนะแรบผอมด้วยแต่แข็งแรงนะตาดีนะโธ่ตาเปิ้นดิมจะใส่แว่นนี่แต่เขี้ยวมันค่อยมีเนาะให้อย่าฟังอยู่ว่าเนาะนั่นก็เฮาเจ้าคิดเล่นเพิ่นนั่นน่ะเฮือนบ้านเพิ่นจัดงามเด้อใส่เมซันซีเต็กอ่ะบ้านจัดงามเพิ่นถ่ายรูปมาพอเข้าท่าดิเนาะเพิ่นอยู่ข้างกำแพงครับว่าก็ก่อนปาดกำแพงเอาก่อนปาดกำแพงอร่อยอ่ะโอ้ตื่นเจ้าได้มันเป็นอย่างละมันถ้าตุลุงเต้ทำมันเป็นตามกล่อมรับด้วยฟังไปรับโดยขนาดตุลุงเต้แต่ยังที่จะรับในคนฟังมายังอยู่ได้อย่างไรฟังเพลงอมตะนิรันดร์การอันนี้ตุพี่นมเปิ้นทีมงานถ่ายทอดสดเนี่ยได้ยินกับเปิ้ลเนี่ยเปิ้ลเป็นหัวหน้าทีมพี่นันขมูลเปิ้ลซิกไว้แล้วเพิ่มใจกันเป็นอบตเนาะเป็นสมาชิกอบตไปละเป็นนานอยู่ไม่อ่อนวะแล้วก็สร้างไปท่านพระครูอภิวัตเขาอยู่บนเมื่อวานไหนไปไหว้บ่หรอเพิ่นก็มาโอ้เป็นเก้าเป็นกันเพิ่นส่งน้ำก็ต้องเปลี่ยนกันไปอ่ะนะน้ำนี่มันเดือดร้อนได้เพื่อยังหัวใจฮะว่ามาวันนี้ผมว่าอย่างนึกนะ3 วันนั้นมันบาปน้ำกันว่าอีนี่จะไปบอกไหมถึงวันนี้ฮะอันวันตกนั่นเป็นดอยสุเทพ2 ดวงนี้เป็นดอยตุงเนี่ยดอยตุงถ้ามีดวงเดียวนี้ไม่ใช่ดอยตุงมันต้องแฝดนะตุลุงก็ไปต่างมันน้อยเนาะขึ้นเนาะตุลุงไปมันได้ไป7 ปีแล้วดูมันได้ไปไวแล้วนี่ก็มานี่อ่ะเนาะโอ้ถ่ายรูปนะโตเป็นที่ระทึกใจระทึกขวัญน่ากะใจอ่อนเนาะนั่นก็หมายความว่าถ้าภาคสนามนี่จะอู้ลาวเนาะฮะแม่น่ะพัดสุกเสาเนาะก็มันก็มีหลากหลายหลายตนที่เพื่อนนั้นมาออกรายการเนาะ
พอไปได้ปีกหัวรถก่อมจะมีนี่การเปิ้นปีกกับได้ปีก ได้ก็โต๊กรถไปเวียงแห่งเพื่อจะเอาไปล่าไปชายแดนช่องหลักแต่งบ่ นี่ฝ่ายหินวันที่9อ่ะเด้อวันที่9นี่เพื่อจะทอดผ้าป่าไปวัดฝ่ายหินหลังมอชอตัวปีตัวปีหนุ่มบทเมินแล้วกันบทเมินแล้วหลังมอชอโทษวัดเปิ้นปีนั้นตุลุงก็ไปนอนพวกอะเตียนเปิ้นวันที่9ก็ไปนอนอ่ะโอ้มากำลวนในดูดตั้งดูได้อู้ได้จ่าได้เมื่อมาตะกี้เนี่ยได้อู้กันอย่างนี้เนอะน่าคนหลายตะกี้พวกนี้ก็ตะหลายอยู่มาวันนี้ดีแล้วออกวันพุธเหมือนกันวันพุธนี้ก็ปนบรรจุพระธาตุแล้วก็ช่วงบ่ายก็ม้วนเสือปิกม้วนเสือปิกวัดละแต่ละวัดแต่ละวาจะได้ก็ถ่ายรูปล่ะถ่ายรูปแม่นั่นล่ะนั่งเก้าอี้นี่กันหรือว่านั่งเก้าอี้หลังนั่งเก้าอี้ตัวลุงยืนเลยลูกเนนมาใกล้ๆมาถ่ายมาแล้วมายืนกันเนาะอันก่อนแม่ใครยับไปปุ้นนี่กันใจเย็นอันใหม่นี่ก่อนเรื่องละมันจะได้ดูเปิดวิทยุเดี๋ยววิทยุจะดักกันวะเอาเลยนั่งเลยพี่แม่ยืนได้มาขยับมันอันเนอจะยั้งไม้ชักกรรมเอาน้องมีอะไรเงี้ยโอเคเดี๋ยวกล้องนั่งไปก่อนเข้ากล้องได้ใครมาเดี๋ยวต้องหลังกู้กับแม่นงคายโดยสลับวางให้มันหารตัวมาให้มือจะได้เพศมันจะสลับวางกันพอดีเลยปิดแมสก่อนก็ได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวก็เปิดแมส1 2 3 3 2 1เปิดแมสครับเปิดแมสอีน้องยิ้มนะครับ1 2 3มาได้ทำบุญรักษาเดี๋ยวครับไม่สวยเท่าไหร่ไม่สวยเท่าไหร่ไม่สวยเท่าไหร่ยิ้มนะครับ1 2 3 3 2 1เดี๋ยวอันขอท่านเน้นถ่ายไอ้กันขอบคุณเนอะพี่น้องบ้านล้านตองมากำลุนสันกำแพงเชียงใหม่เปิ้นมาทำบุญขอบคุณแม่เนอะบุญรักษาจะตุสาธุพี่น้องที่อยู่ทางบ้านทางจองก็ดีตอนนี้ใกล้เวลาที่จะทำวัดสวดมนต์ตั้งบนกำลังเคิงตาข่ายเพราะว่าวันพรุ่งนี้จะสืบชะตาด้วยจ้ะเนาะก็กำลังเคิงตาข่ายในก็มันก็9 โมงนี่ไงประมาณนั้นอ่ะเนี่ยแกแต่คืนแล้วนี่หลายอย่างอะธรรมะเป็นทีมแล้วก็ค่ำแรงมาเตือนน้อยสถานาบุญเฮาที่อยู่ทางบ้านทางจองวันนี้ก็จะมีน้ำปานะมาตุยเนาะ
ส่วนพี่น้องศรัทธาที่อยู่ทางบ้านทางจองพอทาง YouTube ก็ดีพอทางอินเทอร์เน็ตก็ดีประเดี๋ยวนี้เฮาท่านทั้งหลายก็เข้าสู่ช่วงแมลงละเวลาในขณะนี้ก็17 นาฬิกาตรง17 นาฬิกา5 โมงแมลงละ5 โมงละเอาไปครับเอาไปที่พระธาตุเลยเอาไปเส้นเดียวก็ได้ครูบาก็ไว้ไป2ตามใจเจอเนอร์พี่น้องศรัทธาทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองจะมาห่วมกินห่วมตานเมื่อคืนนี่ก็ได้ถ้าบ่ได้มาก็พอเอาตังอินเทอร์เน็ตเนาะเพิ่นจะถ่ายทอดสดรายการบรรยายธรรมเมื่อคืนนี้ที่ฟังทางวิทยุก็ฟังกันไปท่านพระมหาสมชาติอยู่ตรงไหนฮะเปลี่ยนตุลุงยองเปลี่ยนผมนี่กำเนาะเพราะผมต้องเดินงานหลายอย่างถ้าย่างวิทยุก็จะดับถ้าวิทยุดับคำเดียวเอาแล้วเนอะอัลโหลอันยังดักปิ้งอย่างไรนี่ทั้งที่เขากันวันค่ำย่าง30 นาทีไปได้นะปัตตะมันยังว่านะคนเท่าเปิดแล้วฮะเนาะเนี่ยการกันวันค่ำฟังไปตัวเปิดไปตัวมาได้รับได้นอนกันวันค่ำตั้งแต่เมื่อกี่โมงมาล่ะตี 3จัดรายการตั้งสถานีวิทยุจนต้องฮอดบเดียวเครื่องขยายกล้องถ่ายนี่ถ้ามันหนีได้มันหนีไปเมื่อ11 โมงแล้วเจ้าล่ะมันหนีบ่ได้มันเลยอยู่ตะกันเนี้ยอิทธกันตกรรมตุลุงมหาสมชาติถ้าแล้วละนิมนต์กรรมนะครับเบอร์อันวิทยุได้ดักเสียงนะครับเจ้าหน้าที่สถานีตุลุงหนุ่มนิมนต์ตั้งนี้กรรมครับตุลุงหนุ่มนิมนต์ตั้งนี้กรรมเนาะเพราะถ้าผมนี่ละงานอื่นมาเดินนะงานอื่นมาเดินจะหาวิธีว่าจะเนี่ยจะได้พี่น้องศรัทธาท่านทั้งหลายที่อยู่ทั้งบ้านทั้งจองก็ช่วยพ่อช่วยกอยช่วยช่วยจ่ากันด้วยเนอะเพื่อจะมีพิธีบรรจุอันนี้บรรพุเอาเนาะท่านอาจารย์พระครูอภิวัฒนวิกรมย่างเห็น1 ชั่วโมงก่อนเนาะถ้า6 โมงก็ว่ากันทำไมเดี๋ยวตุลุงยองมาละเปลี่ยนกันตะกี้แวบไปกับเดียวอินดูท่านพระครูชลทานเปิ้นก็ไอตัวใจเปิ้นสู้แต่เจ๊บิดไปหน่อยมันหอนนะวันนี้ก็ช่วยกันแต่ตึงพระตึงเนนก็ได้บาทได้แหงตึงพระตึงเนนนี่ได้แต่เนาะยกแผ่วขยะไปไว้ทางปุ้นก่อนรับหูรับตาคนในพ้องโดยเฉพาะก็ของบวงสรวงนี่ก็เก็บไว้เป็นที่เป็นตางแล้วเนาะจะมีการบวงสรวงแถมในการงานนี้เป็นงานใหญ่จัดตั้งไว้แล้วนะกระเดียวจัดตั้งไว้แล้วเพราะว่าเป็นผลหมากรากไม้ต่างๆก็จะมีการตั้งไว้แล้ววันพวกนี้มันเพราะว่ามันทำไปตอนที่บาจารย์ลูกเนนพระเนนเขาว่างเนี่ยถ่ายรูปไปตอนนี้ก็ตะวันรับเหลี่ยมดอยไปแล้วสดาญาโยมทั้งหลายแต่ว่าการตำบลยังแล้วกันดีเตื้อหัวใจงานเขาก็มีทำวัดสวดมนต์คนทุกคนพระเจ้าพระสงฆ์ทุกตนทุกองค์นี่ได้งานเหมือนกันหมดเนอะถึงพระถึงเนนครูบา40,000จุ่มได้เทศธรรมซะกันนั่งนักวันค่ำครูบา40,000โอ้น้ำใจได้วันนี้ได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าเปิ้นก็มาก็วันค่ำหลวงพ่อใหญ่ยังกำลังลงดอยปณิสกรรมเนี่ยสดาญาติโยมต้องช่วยกันตึงไปในไปนอกตึงความสามัคสมานสามัคคีกันเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวแรงจิตแรงใจ
ที่เรามาช่วยกันเนี่ยศรัทธามาทั่วสารทิศตกเดือออกใต้ไกลไกลบอกว่าจะเป็นเมืองเป้าเมืองฝางเจียงแสนเจียงไฮ้นะมาด้วยอย่างแม่ว่าตะกี้มาด้วยคลื่นตัวคลื่นมาว่ะ คลื่นสีขาวมาด้วยคลื่นสีขาวฟังครูบาอาจารย์ออกวิทยุแล้วก็ปากันมาแล้วก็มาฟังเทศฟังธรรมมาทำบุญจิตใจคนเฮามันเหมือนกันด้วยเนาะมาที่นี่ด้วยบุญยิ้มแย้มแจ่มใสบ่มีไผ่ไข้ไผ่เมื่อยสักคนนะด้วยความที่ว่าศรัทธามาบริจาคให้หอมจดจนบดตันอะไรเกี่ยแล้วก็ปูจาอันวัตถุมงคลนี่ได้เลงคิวกันเข้านะเพราะว่ามีบัตรคิวเข้า แล้วมันสู้เอามาเมื่อแรงนี่มันได้เนาะอีแม่แสงอินมันมาตอนแรงนี่มันสบายน้อยโอ้ยดีใจด้วยเด้อถ่ายรูปปุตุกีท่าวะเสี่ยงชะตางจะหลายเนาะว่ามันเอามาทำบุญเสี่ยงชะตางจะน่าต้องขอบคุณครับอีแม่แสงอินสามหงเนาะจะได้เดี๋ยวมาตะกี้มาตันพออันแม่ยายพรใช่ครับยายพรดูโอ้ท่านพระครูชนก่อนเนี่ยหามไปเอาเตียงบ่ดูไปหาที่ไหนตัวเจ้าดีๆอย่างนี้เป็นนายกบนนายกแผ่วตังแผ่วเตียงแค่ถ่ายรูปตอนนี้หน่อมนี่แรงดีแรงจิตแรงใจแท้ๆด้วยใจด้วยจิตวิญญาณแท้ๆท่านอาจารย์ท่านพระครูแดงเขานี่นะด้วยจิตด้วยใจแท้ๆแต่เป็นแรงดึงดูดได้สัพพะบางทีนี่ก็ได้ทำวัดสวดมนต์กรรมเยอะเหอตุลงก็เปิ้นพ่นน้ำเนี่ยคือมันชุ่มฉ่ำเย็นอกเย็นใจการสวดมนต์ก็เหมือนกันนะเปิ้นได้สวดดีเสียงเปิ้นก็ป้อยดีอย่าปิ๊กแล้วกันโชคดีเนอะโชคดีนะแม่บุญรักษาอยู่ดีมีสุขพวกมาดำเด้อ มาก็ฟังบ้านได้ไหมเด้อฟังอยู่ที่บ้านอาจารย์เปิ้นส่งน้ำอยู่ก็เดี๋ยวก็มาละเด้อเป็นยังขอบคุณพี่น้องดังบ้านหลานตองสันกำแพงได้ร่วมทำบุญกันตอนแรงวันนี้ตอนนี้สดาญาติโยมเสียงไปหลายปึกเด้ออันที่เปิ้นสั่งจองนั่นน่ะต้องขอบคุณเนาะสถานที่ภัยมันได้สั่งจองมันต้องเป็นห่วงนะโยมเด้อที่อยู่ตามบ้านต่างจองเพราะว่าถึงวันงานนี่มันปุ้นก่อนโน่เดือนมีนาปีหน้าพุ่นน่ะเอามาปูจาหันเลยก็ได้มันต้องสั่งจองก็ได้ปูจาหันเลยนะได้กูอย่างนะโอ้ลูกเนนก่อนช่วยกันขนน้ำทำแล้วนึก็เดี๋ยวจะตั้งบวงสรวงที่หันทำแล้วเอาล้อเขียนนะได้ดูตัวพิการกับโอ้เปิ้นคล่องตัวนะเปิดตัวมันต่ำปอกล็อกแข็งแรงนะตัวพิการยื้อมันตัวเป็นเจ้าตี้เจ้าถิ่นเจริญพรเจริญพรจะโทษมาบนนะเดี๋ยวจดชื่อก่อนนะเนาะจดชื่อก่อนเต้าใดก็ได้พี่ที่ซองแล้วเขียนแล้วเนาะแม่บัวเกียงบ้านขุนปังนี่ขุนปังเป้าบนเนาะอันนี้หมายมีนางเพียรตานายนิรันดร์ชื่นบานเนี่ยทำบุญร่วมทำบุญ109 บาทบ้านป่าเมี่ยงขุนปังเนาะอธิษฐานจิตนะพี่เอาใส่ในให้เลยเนอะใส่ในขอบคุณเนอะอีแม่อย่างก็เพิ่นฝากมาแม่เทียมตาเนาะโชคดีนะแม่เนอะโชคดีน้องเลยจะสาธุสาธุเดินทางปลอดภัยพี่น้องบ้านล้านตองจะปิ๊กแล้วแม่แสงอินสามหงเนาะพร้อมด้วยลูกหลานคณะของเปิ้ลมาตอนแรงนี่สบายน้อยเนี่ยมันปลอดโปร่งคนก็ไม่มีเยอะนะแล้วก็ดุดตั้งตัวเดี๋ยวปัจจัยใส่หีบเลยนะอธิษฐานใส่หีบเลยโอ้พี่น้องห้วยทรายใส่หีบบนมาก็มีในบรรลือแสงจันทร์ทองสว่างห้วยทรายไหนบ้านห้วยทรายวิ่งแบบเป้าเนี่ย
ห้วยทรายเวียงป่าเป้าแถม200 บาทนึสาธุสาธุครูบา40,000ไม่พูดนะไปรอดแต่ไปสั่งจองเอาไว้นะแล้วก็อนุโมทนากับศรัทธานาบุญเป็นว่าห้วยทรายนี่มันมีหลายที่ห้วยทรายบ้านตุลุงกับพวกก็มีนะห้วยทรายกาสันขยอมเนี่ยนักขนาดจ้ะทรายมูลห้วยทรายสันขยอมเนี่ยโตมันนักได้นะเนาะสีบุญเรืองสีบุญยืนสีบุญเรืองเนี่ยโตชื่อวัดเหล่านี้นะเปิ้นนักเด้อมีนักมีหลายได้เนี่ยนะอันนี้ห้วยทรายตังดอยหล่อก็มีดูห้วยทรายก่อนนี้ก็มีตังปุ้นแหลมเนาะเราต้องขอบคุณทางไอ้บันลือพี่แสงจันทร์ทองสว่างบ้านห้วยทรายร่วมสร้างพระธาตุเจ้าเจดีย์42 เมืองจำนวนแถม200 บาทตะกี้ก็มีนางดวงมาลัยปัญโยนี่ร่วมเป็นเจ้าภาพต้นกาหลงต้นกาหลงก็ก่อนเพราะกับว่าต้นกาหลงนั่นนะแล้วก็เฟื่องฟ้าอันเดียวกัน3 ต้นทำ3 ต้นขออนุโมทนาแล้วก็มีนายหนุ่ยสว่างเมฆแถม2 ต้นแถม200 บาทแล้วก็มีนี่ก็ขอบคุณที่เพิ่นมาสั่งจองไว้ก็ดีตอนนี้ทัศธาก็กำลังทางเจ้าสมณศรัทธาดูโอ้พระมหาเถระเฮาตัวพี่อรุณอยู่วัดเป็นเลขาจะดีมานี่ได้ขึ้นต้นเปาอยู่บ้านเพื่อนห้องครูบาท่านเลขาลองจากวัดก็ได้ยกหมดยกวินยกเว้นไปท่านอยู่วัดเพื่อนห้องครูบาวันนี้ได้ทำหมดเนาะความพยายามเนาะช่วยกันโต้แรงจิตแรงใจแรงศรัทธาเนาะทำบุญทำกุศลนะทุกพี่อรุณเพิ่นฮื้อโอวาทเมื่อเจ้าเนี่ยดูโอ้ได้ในเยการคนเดียวอีทิมตายก็อย่างที่ท่านมหาว่านะเนาะอันนี้มันใจวัดมันมีกรรมการแต่งตั้งไอ้หรอก็หมู่เฮาเนี่ยไทยช่วยไทยเนาะไทยช่วยไทยเพราะนั้นก็ได้ช่วยกันเตรียมได้คืนก็ได้คืนเนาะตุปีหนุ่มฮะนะกะเนี่ยตุปีหนุ่มได้รับว2ว8ข่าวรอยเตอร์ครูบาแดงว่าตะกี้มันมีเปลี่ยนไม้ตะกี้ตุลุงแวบไปกันเดียวห้องหามาหาติ๊กก็เอาอินดีว่าเขาย้างอีกสักชั่วโมงบอกท่านพระครูวันนี้ได้ยินถึงหูท่านอาจารย์สมุวิสุวัตว่าไปเรื่อยท่านพระครูสมุวิสุวัตว่าไม่ต้องยั้งนะปิดไม่ต้องปิดไปเรื่อยๆก็ไปปิดเยอะเหเนาะไม่มันว่างเฮาอู้เนี่ยเบิ้นไปทำลงสาลายขึ้นนะสถานเนาะปุถุสมัยแต่ก่อนนะญาติโยมการถ่ายทอดสดออกนอกสถานที่นะต้องใช้กันมีเงินเป็นหมื่นนะโธ่ไปจะไปมาถ่ายอันนี้มาฟรีดูเพื่ออย่างกับเพื่อพี่น้องประชาชนคนเท่าลองวิทยุดักรอบปุถุโทรศัพท์นี่ห้นเนี่ยเนอะด้วยจิตด้วยใจเนอะศรัทธาเนอะเพราะฉะนั้นก็ช่วยกันกรรมพี่น้องอยู่ทางบ้านทางจองนะในช่วงนี้ก็ใกล้เวลาแต่ว่าบางตนบางองค์เพิ่งก็ย่ำเรียบร้อยเตื้อแปลงตาข่ายทางบนจะมาสืบชะตาก็มาเนอะวันพรุ่งนายมนะจะมาสืบพระราชตาก็มาเนาะอาจารย์แดงจนลุกลิ้นหัวเป็นอย่างอดเอาเนาะโยมจะโทรมาเช็คขึ้นเช็คสายตอนนี้ก็เจิญได้เนอะต่างรอโอ้ไว้สาหลวงพ่อนะครับเนอะไว้สาท่านเลขาโอ้ญาติโยมกำลังมาโอ้เดี๋ยวถ้าจะสั่งจองเหรียญก็ไปที่ครูบา40,000เนาะหรือว่าจะร่วมทำบุญถวายทานอันนี้เพื่อนเอาอย่างมานี่ก็ดีกะเอาญาติโยมในตอนนี้จะเช็คขึ้นสักกรรมเดียวท่านมหาจะมาต่อเนอะ089-955-6506เดี๋ยวรอกันเดียวเนอะเดี๋ยวท่าน
ถ้าอาจารย์เปิ้นเอาของมาตานมากับญาติโยมเนาะฮะเดี๋ยวท่านมาหาเดี๋ยวดีกันมาที่นี่ก็ได้พี่ตุลุงจะได้ปั่นปอนออกขึ้นด้วยได้กันเอามาเลยท่านมาหาเดี๋ยวเอาเก้าอี้มาให้เพื่อนนั่งด้วยนะโอ้กูมาปั่นปอนเอาปั่นปอนอันนี้ศรัทธาเนอคณะศรัทธาวัดป่าม่วงสร้างพระธาตุเจดีย์42 เมืองแถม1,000 บาทเนอโดยผ่านท่านครูบาเจ้า 40,000 นะฮะขอบคุณเนอแล้วเอาเก้าอี้มานั่งเนาะหรือว่าจะนั่งยองเยาะกำเดียวปอนทุรุมใช่เหมือนเกณฑ์เลยเนาะโอ้จ้ะอันนี้เกณฑ์นี่ตัวนะโน้ยนะเมืองเติงก็เอานั่งธรรมดานั่งนั่งเฮาก็ได้เอวังโหตุดีและอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีบัดนี้หมายมีเจ้าสมณศรัทธาและมหาโมลศรัทธาทั้งสองคณะกานาทั้งไปในไปนอกไปในนั้นหมายมีสาธุท่านพระครูพิมลสุตตกรแม่นเนาะสุตตกรแล้วก็ร่วมทำบุญวัดป่าลานเด้อได้ร่วมทำบุญมาจำนวนทำปัจจัย2,000 บาทเด้อบทต่อแต่นั้นก็หมายมีน้องนางสาวผ่องศรีคำลอมแล้วก็นายณัฐพลนางสาวพัชพรชัยมงคลบ้านป่าลานสันทรายเชียงใหม่บทต่อแต่นั้นก็หมายมีนายพรชัยอินตาอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ได้ร่วมการตกแต่งเปล่งพร้อมน้อมนำมายังมัตตุบุภาลาจาดวงดอกก็ดอกไม้พร้อมกับสัพปริวารกิลานะปัจจัยไตยวัตถุตานทั้งหลายมากมลฝนนี้มาเป็นตานว่าสันนิแต่ดีลีแม่นเจโตปณิธานสิงสาตังกรรมมักกรรมผาฐานาแห่งเจ้าสมณศรัทธาและมหาโมลศรัทธาทั้งหลายได้ละนึกกึศใจและออกปากหากมีโดยประการฉันใดก็ดีก็ขอปันอุดมสมดุลิธีจูเยื่องจูประการเจริญไปด้วยอายุวันนะสุขภาละนั้นจุงจักมีเตี้ยงแต่ดีหลีตามนัยบาทคาถาบาลีว่ายะถาวาลิวหาปุลาปาลิปุเรนติสากลัง เอวะเมวะอิโตตินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสเปปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามณิโจติละโสยะถาสปิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินาสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขิติขายุโกภวะอภิวาตานาสีลิสานิจังวุตาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวาตันติอายุวันโนสุขังปะลังขอบคุณท่านพระครูเนอเจ้าอาวาสวัดป่าลานเนอตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายโหก็ใกล้กับอันท่านพระครูกิติพงศ์จ้ะนั้นสังขยอมเนาะเมตตาบารมีตามอาจารย์ท่านพระครูพิมลสุตตกรฮะพร้อมด้วยคณะศรัทธาเนอท่านพระครูส่วนตัวเพิ่นมา2,000แล้วก็ญาติโยมแถมเนาะท่านมหาเอาจอมหีบเลยอันนี้วัดป่าม่วงนี่วัดป่าม่วงนี่ก็ร่วมทำบุญแถม1,000 บาทเด้อต้องขอขอบคุณเด้อกับเจ้าสมณศรัทธาเจ้าสมณศรัทธาหมู่ราชศรัทธาทั้งหลายตามมัธยาศัยนะโยมเนอะจะไปบรรจุยังวัตถุมงคลจะไปไหว้พระธาตุจะไปไหว้พระพุทธรูปเจ้าปิมปานะก็เจิญได้ชมบารมีเพราะฉะนั้นก็คณะศรัทธาที่เดินไปผ่านมาร่วมกินร่วมทานร่วมทำบุญไหว้สาบารมีครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์เนอพระภิกษุสงฆ์องค์เนนครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์พระคุณเจ้าครูบาอาจารย์สมณศรัทธาพระครูพิมลสุตตากรเจ้าอาวาสวัดป่าลานตำบลสันทรายหลวงอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นเครือข่ายบุญเนาะกับครูบาอาจารย์ได้เดินทางมาพร้อมกับคณะศรัทธาญาติโยม
วัดปาลานได้มาร่วมบุญในการสร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่2,000 บาทเนื้อในนามของครูบาอาจารย์พระมหาเถระทุกรูปทุกองค์ที่เป็นสมณศรัทธารับได้รับริเริ่มต่อเติมเพิ่มเติมเนาะได้สร้างรวมบูรณะปฏิสังขรณ์อย่างเสนาสนะตลอดถึงศาลาตลอดถึงองค์สารุปิมปราพระเจ้าสีสองเมืองและก็สร้างพระธาตุสลีสีสองเมืองที่นี่เนาะก็ได้รับการสนับสนุนเนาะจากสถานาบุญตึงสมณะไปในตึงไปในและไปนอกก็มีหลายด้วยกันโอ้ตะกี้นั่งนอนฟัง ไปส่งน้ำก็ฟังครูบาอาจารย์ตุลุงเพื่อนใดประชาสัมพันธ์อ่านชื่อเสียงเรียงน้ำของศรัทธาญาติโยมอ่านกันไปเรื่อยๆศรัทธาเหยแต่ก็ยังแหมนักอยู่เด้ออีแม่ทั้งหลายอีป้าทั้งหลายอีปอทั้งหลายที่หายหอมมาฝากเปิ่นมาฝากครูบาอาจารย์มาฝากครูบาอาจารย์มาก็ดีฝากญาติธรรมฝากเปิ่นบ้านมาก็ดีเอาซองมาฮือก็รอฟังเสียงว่าเปิ่นจะประกาศให้บัดใดอีแม่ฝากซองไปแล้วนะท่านได้แล้วยังรอฟังเสียงนี้บ่ได้ยินประกาศกำเตืออีนะก็ขอสุมาอภัยเนอะกับอีแม่อีปอดทั้งหลายที่รอฟังการประกาศจื่อของตัวเก่าอยู่ตั้งบ้านตอนนี้จื่อก็ยังอยู่ในตู้นี่แหมนักหนาเนอะจะบอกจะได้ดีเป็นร้อยเป็นปันชื่อประกาศที่ยังบ่ได้ประกาศคำเตือนนี่นะจะได้ก็ขอทำความเข้าใจว่าพี่น้องอีปออีแม่ได้ให้หอมมาเนอะเจริญพรโยมยามาทางเฮ้มายื้อพอกันจะได้นี่จะปิกแล้วกะโอ้มาให้ก่อนเขาก็ไข่หันอีแม่แล้วมายื้อพออย่างไก่ได้ว่ะโอ้อีแม่ไข่หันนะว่ะพอจะปิกลงคันไดไหวมายื้อพอจัดไก่โอ้ตายละโอ้ดีใจอีแม่อยู่ที่ไหนจะได้ฟังตั้งใดมาโอ้สันคำแปงกัดตุลุงยองโทรศัพท์ดังขึ้นนี้เนอะจ่าสาธุโอ้ท่านพระครูอยู่เนี่ยได้หันแล้วก็สันกำแพงโอ้สันกำแพงเชียงใหม่เนาะโอ้นั่งก่อนตุลุงโทรศัพท์ตุลุงโอ้นั่งกันนั่งหันดีกะดีเนาะโอ้สถานบุญอิมแม่มาถ่ายรูปด้วยกันมะโอ้เซลฟี่ก็ได้จะได้ก็เอามาเนี่ยท่านพระครูเนี่ยไปใจหาทายได้ไงมาโอ้เรียบร้อยเอาอีแม่แม่อุ้ยมานั่งด้วยกันนี่นั่งหันก็ได้มันเป็นอย่างคณะละอย่างเงี้ยมันจะได้งามจ่าหลบ
โอ้โยมแม่เนาะคุณแม่ของคุณหมอเนอะเอาเภสัชเป็นมาเอวมันมีหันอย่างนะคุณหมอเนี่ยเขาพ่ออย่างเขาตายถูกว่าเปิ่นเป็นคุณหมอคุณหมอบอกเนี่ยกันนักเอแม่หน้าเปิ่นจะขาวโอ้หน้ากะหน้าจะขาวยังกระสาวเนี่ยโอ้สาธุเนาะคุณหมอได้ปลาโยมแม่มาประกาศด่วนทันทีทันใดแม่นารีหวนอ่อนนางสาวอรสาหวนอ่อนนายเสกสรรหวนอ่อนนายธนากรหวนอ่อนเนอะบ้านอุโมงค์อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน400 ต้นดอกหอมพระธาตุ100เป็น500ตู้ลุงรับทราบแล้วอีแม่จดให้แล้วเนอะอนุโมทนาเทวดาเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาเปิ่นรับทราบเนาะมาเอาปอนอีแม่เฮียโอ้ดีโอ้คุณหมออยู่โรงพยาบาลไหนโอ้แม่และเด็กดีกะโอ้สาธุคุณหมอยังโสดเนาะเบอร์โทรมีก็ใส่ไปให้สาวสาวคนใดฟังรายการอยู่เนอะคุณหมอยังโสดนะโอ้ดีกะโอ้คุณหมอโอ้ดีเนาะอันเนี้ยศรัทธาญาติโยมเหยบรรยากาศที่ได้หันโอ้ด่ะนั่นล่ะโอ้ไหว้วกกันเนาะแม่นแล้วอีน่ะโอ้วันขำมาฟังโอ้มาสาธุไปสาธุเนอะสาธุดิลีอาจารย์ในวันนี้ก็เป็นวันดีสลิสุปมังคละอันประเสริฐล้ำเลิศยิ่งกว่าและย้ำทั้งหลายเนื่องจากว่าเป็นวันทางวันดาในการที่จะบรรจุหัวใจพระธาตุสลีสีสองเมืองดอยม่อนพระศรีสองเมืองที่นี้บัดนี้ตนต่อแห่งยมแม่แสงอินสามหงบ้านลานล้านตองได้พร้อมกับญาติกาพี่น้องเจ้าผู้เจ้าคนลูกหลานผูกเต้าเจ้าผู้เจ้าคนได้น้อมนำข้าวนำโภชนาอาหารตลอดถึงจตุปัจจัยทายธรรมมาถวายเป็นตานที่พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าที่ปฏิบัติธรรมณอุทยานณม่อนพระศรีสองเมืองที่นี้บัดนี้ตนตัวของยงข้าวกับวันนี้โยมแม่ได้บูชายังดอกเฟื่องฟ้าที่จะถ่ายไหวเป็นพระพุทธบูชาพระธาตุสีสองเมืองที่นี่จำนวน100 บาทบัดนี้ตนตวงผู้ค่าได้เป็นตัวแทนของครูบาอาจารย์ปฏิฆาหารับเอาแล้วก็ขออำนวยอวยใจคือโยมแม่ตลอดถึงศรัทธาญาติโยมทั้งหลายที่ฟังรายการอยู่ทั้งบ้านได้โปรดอนุโมทนากับโยมแม่แล้วก็ได้ส่วนบุญส่วนกุศลพระอานิสงส์ที่โยมแม่ได้ทำนิฆาการะแบบนี้เจ้าที่ทราบไปให้เจ้ากรรมในเวรเจ้าเทวบุตรเจ้าเทวดาพญาอินทร์พญาพรหมพญายมราชตลอดถึงญาติทั้งหลายสัตว์สิ่งอีกห้อยน้อยใหญ่ทั้งหลายได้มาร่วมอัตปตานุโมทนาและก็ขอให้ท่านเจ้าทั้งหลายได้ส่วนบุญโดยส่วนกุศลนี้พ้นจากที่อยากพรากจากที่ทุกข์ถึงสุขเป็นที่แล้วคือมันแก้วหยัดนริปานนั้นจงจะมีตั้งแต่ลีชยสิทธิถ้านางลาพังโสถิงพระขยังสุขังพลังสิริอายุจาวันโนจะโภคังวุติจยสวาสตะวสาจะอายุจาชีวสิทธิพวันตุเตอายุวันโนสุขังพลังขอให้อีแม่กับครอบครัวเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟ้าเนะอย่างครับที่ปูจาดอกเฟื่องฟ้าไว้มีลูกมีเต้าขอให้ได้เป็นคุณหมอและขอให้ได้เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลเร็วๆเนอะสาธุสาธุอันนั้นก็มาด้วยกันกะโอ้หลานน้อยอย่างมาตัวผอมได้ว่าลูกเอามานี่ก่อนมาหาตุลุงกันหาหลวงตากับลูกบ้าตัวผอมน้อยเด้อโอ้ด่ะแล้วบ่ได้ยินชื่อบ่ได้มาเลยโอ้เดี๋ยวเอาขนมฝากหลานน้อยไปไปกินเด้อลูกเด้อเอาไปห้อยไปแขวนเด้อเอาลูกเอาคุณหมอด้วยจิมคุณหมอด้วยจิมได้ปูจ่าอยู่ให้ได้ไหมอยู่ให้มีอยู่เจ้าอีแม่สาธุเนอะจ้าสาธุฮะปูจ่าล่ะบอกปูจ่าละอีแม่เอาไปสาธุโอ้อันนี้หลวงปู่ทวดเนอะหลวงปู่ทวดอันนี้หลวงปู่ทวดบ่มีที่อื่นบ่มีแล้วเนี่ยที่อีแม่ได้นี่แหละมีหมดสาธุสาธุคุณหมออันเนี้ยคุณมาหมอลุ้นในจังโจกดีอย่างเองนะจ้าโอ้นั่นกะโอ้ก็เป็นบุญนะเป็นว่าบ่มีอย่างบังเอิญนะลูกลามาลูกลาได้ยังเน้นลักถึงโอ้สามเณรลักถึงแล้วลูกลาได้ยังโอ้ได้แล้วล่ะโอ้เจ้าบ่ได้กันแล้วไปกะ
จะเอาเปิดให้ลูกล่าเปิดไหนนี่ลูกเก้าเอาไปสาธุนะเอาสาธุสาธุโอ้สาธุสาธุโอ้ดีละอีแม่วันผูกกับไว้นอนฟังที่บ้านนะนอนฟังที่บ้านเนี่ยโอ้ดีกะดีโอ้สาธุสาธุคุณหมอเจริญรุ่งเรืองเนอะท่านสาธุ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 ขอบคุณคุณหมอที่นำบุญนำกุศลมาให้กับอีแม่เปิ่นได้มาทำบุญเนอะถ้าลูกหลานบอกป้ามาก็มดห่าคนเฒ่าคนแก่บ่ได้มาอีแม่เฮยดีกะอันนี้บุญละบุญของเปิ่นเนาะโอ้สาธุสาธุสาธุโอ้ใจทิพย์เนาะโอ้สาธุสาธุเอาละศรัทธาญาติโยมเนอะหันบรรยากาศด้วยกันว่าศรัทธาเท่าแก่อีปออีแม่เปิ้นทยอยหมุนเวียนกันมาเรื่อยๆนะมาทำบุญมาปุจจาเอาตนเฟื่องฟ้าตะกี้เปิ้นพอจะลงไปหลุมไปละได้ยินเสียงอาตมาไหว้มาอยู่เก้าไม้ยื้อพอยื้อยองเขาว่าอีแม่พ่ออีหยังอีเนาะโอ้ห้องมาเป็นว่าฟังรายการสถานีวิทยุที่เปิ่นออกอากาศไปถึงวันนี่นะคนเฒ่าคนแก่เปิ่นได้ฟังศรัทธาพี่น้องเนาะธรรมะเข้าไปถึงบ้านถึงจองไปฉลมจิตฉลมใจกับศรัทธาสาธุชนทั้งหลายอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะสถานีวิทยุทุกคลื่นทุกสถานีที่ทำสิ่งดีๆด้วยกันพระเปิ่นบอกก็คืนเอาสัญญาณไปออกอากาศไปถึงบ้านพี่น้องประชาชนอีปออีแม่มันก็คงบ่ได้ยินได้ฟังกันอูติมอน42เมืองบ่เดียวพดไปเชียงใหม่ลำปูนลำปางพดไปเวียงป่าเปาเจียงไฮ้แปะนานนี่ก็คือการเชื่อมสัมพันธ์บุญด้วยกันศรัทธาเครือข่ายบุญคลื่นสีข่าวเพื่อชาวประชาของท่านพระครูอภิวัฒนวิกรมกำคืดของเปิ่นกว่าโอ้จัดรายการอยู่สถานีเดียวไปบอกกี่ร้อยหลังคาเรือนถ้าไปเชื่อมกันปั่นกันแบ่งเวลากันโอ้นำบ่อสาวะก็มีไปตั้งฝ่ายหินก็มีมาตั้งลำปางสถานีวิทยุก็มีนักหนาไปติดต่อประสานงานก็ปรากฏว่าแต่ละสถานีก็หันตัวกำกึดของครูบาอาจารย์ก็เลยได้มีเครือข่ายบุญคลื่นสีขาวเพื่อชาวประชาศรัทธาพี่น้องจตานาบุญที่มาวันนี้เป็นสักขีพยานแล้วว่ามาโดยจตานาบุญแท้ๆมาโดยคลื่นสีขาวแท้ๆเปิ่นอยู่ที่ไหนที่เบาสถาเหยอยู่ในแพะในดอยในป่าหมู่บ้านเปิ่นออกจากบ้านมากว่าจะถึงถนนใหญ่ออกมายากท่านออกมาตั้งแต่ตี 5มาปะใส่ถนนใหญ่เพราะจะ9 โมงมาถึงเพะเพราะจะเตี้ยงอีนะแต่ก็ยังมาอยู่เพราะคลื่นสีขาวไปถึงจิตถึงใจถึงสถาพี่น้องกุฏิกูแหงกูซอกกูมุมเนาะครูบาอาจารย์ว่าใจแต่อาตมาเนอะได้เข้ามาอุมาจาที่นี่ก็เพื่อจะบอกกล่าวข่าวบุญอันนี้ไปถึงสถาพี่น้องที่อยู่กุฏิกูแหงโอ้พระโอ้อาจารย์ขอมืออาชีพที่ครับลิบบาดินบ่ไหวเนอะ พระพุทธรูปองค์ใหญ่มาถ้าคนขับบัดเนียนนี่กับปักกระดิกนะโอ้จ้าอ๋อล่ะจ้าสาธุเนอะโอ้สตาถ่ายรูปบันทึกภาพไว้เหตุกรรมเนอะตอนเอาขึ้นเนี่ยขึ้นแกนเนี่ยขอกำลังพระเน้นโดยบอกกันเป็นเรื่องพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนอะครูบาอาจารย์ขึ้นตังปุ้นของขึ้นตังเพะไผ่เอามาก็หมูตุลุงบาหารกำเด้อเปิ่นยังบักแสดงตัวกำเด้อเนอะพระภิกษุสงฆ์องค์เน้นถ้าจะได้ออกกำลังกันแล้วออกกำลังกันแล้วเนอะยกเว้นท่านอาจารย์เสาแก้ว ยกเว้นเนี่ยคนบ่เฮือไปละช่วงนี้บ่สมบูรณ์ต่อใดขึ้นชกบ่ได้แต่บ่เฮือไปเนอะพระภิกษุสงฆ์องค์เน้นทุปิดทุเอาทุปอดเนอะที่ยังมีแหงอยู่นะหลวงปู่บ่เอาเนอะ หลวงปู่บ่ให้ยะเนอะไปช่วยกันกรรมพระเจ้าองค์ใหญ่ว่าจะได้เอาได้มาจะได้ประเดี๋ยวนี้จะขึ้นมาไหวก็บ่ไหวได้ก็บ่ได้เนอะครูบาอาจารย์เพื่อนเอามาก็ต้องเสาะหาตีไว้ตีวางแล้วสตาเหยจะเอาไว้จะได้ตอนนี้บรรยากาศทางนี้แดดร่มลมตกเนอะมองใต้ทิศตะวันตกไข่มีกล้องถ่ายรูปบันทึกไว้เหตุกรรมแล้วโป๊ตะวันตกงามแต่งามว่าฟ้าสีทองผ่องอำไพเนอสีทอง
ฉาบอาบทาตังเชียงใหม่ของเขาบรรยากาศตังเพศน่ะพี่น้องถ้าอยู่บนดอยนี่ถ้ามันบักเกิกต้นไม้มองไปตังเชียงใหม่นี่ตอนเจ้านี่ขาวนะหมอกนะหมอกขาวยาวเหยียดเลยเหมือนกับหมอกเปิดห้องว่าทะเลหมอกเนาะเหมือนกับทะเลหมอกเลยบ่เปรียบบ่ปานสวรรค์วิมานแต่ประการใดโอ้อีแม่จะจองพระเลยพระเจ้าสี่สองเมืองเนาะโอ้ท่านครูบาไปส่งน้ำเหตุกระไผ่จัดแทนครูบาได้พ่องนี้ท่านครูบา40,000เสียงซองไว้เขียนซองไว้ก่อนสะดวกดิจ้าปัจจัยใส่ซองไว้พระเจ้าสี่สองเมืองเนาะเอาครูบาก็บ่ได้ย่างวันข้ามตอนนี้ถ้าจะส่งน้ำอยู่ครูบา40,000แต่เจ้าเราอินดูแต่เนาะย่างเหียกำอะไรก็ย่างเขียนนี่ตอนฉันพระทหารเพนนะเวลาหลังจากนั้นก็บ่ได้พักเลยนะครูบา40,000นะครูบา40,000ใบจองนี่เอาจะได้ดีใบจองนี่บ่ได้แต่เนี้ยอันท่าบะท่าอ๋อตัวลุงแดงน่ะโอ้ดีอันเดี๋ยวจะฝากใบจองติดตัวลุงแดงไว้เนอะเดี๋ยววงเล็บไว้เนอะใบจองไว้ที่ตุ้ลุงแดงอีเนอะจ่าสาธุคุณบอกรถนี่เขาก็มีตั้งแอวกันแต่น่ะไอ้รถมันอย่างก็ตึงนี่นะบิ๊กไบค์เนี่ยพวกเราศรัทธาวัน1 3 4รอบนะโอ้วันหยุดหลายวันเปิดมาแอวกันศรัทธาได้ยินเสียงบึงเนี่ยบิ๊กไบค์เนอะบิ๊กไบค์รถชอบเปิดนั่นนะเปิดรถกันหลวงเนาะเป็นกันหนึ่งเป็นล้านเนอะเปิดขี่ผ่านไปผ่านมาบึดนี่นะขึ้นมาทำบุญดังบนพี่ผ่องก็ดีบิ๊กไบค์หมู่นี้นะโอ้ศรัทธาโหปิ๊กมาแหมแล้วสาวน้อยอ้วนปลุกมาแหมแล้วมาช่วยหาคุณหมอกว่าคุณหมอหายมันอยู่ในนี้หมดอะอยู่ในนี้หมดอมหลวงพระเจ้าสี่สองเมืองอยู่หน้าแล้วก็ตั้งหลังเป็นพระธาตุถึง3 องค์อยู่ในหันครบหมดบัตรขาดทุนเนอะสถานตั้งหลายตอนนี้บรรยากาศย้ำเย็นแดดร่มลมตกตังอาทิตย์ตะวันตกทางจังหวัดเชียงใหม่นั้นพระอาทิตย์กำลังตกกำลังลงเนอะพี่น้องเชียงใหม่ออกมาพอกำพระอาทิตย์อย่างงามแต่งามว่าวันนี้ก็คงจะมาชื่นชมกันบุญกุศลที่เนี้ยกันวันนี้เนอะเอาพระอาทิตย์ก็งามจิตใจศรัทธาทั้งหลายก็ผ่องใสงดงามอิ่มเอิบอิ่มบุญด้วยกันแล้ววันนี้ตั้งแต่เช้ามาอันนี้ยอมสารภาพเลยตื่นมาตั้งแต่ตี 3 ตี 4เนอะยังบ่ได้พักได้ผ่อนกำเตื่อเหมือนกันเปลี่ยนเวรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากันเนี่ยกระเดียวก็ขึ้นมามาเปลี่ยนครูบาอาจารย์ตุลุงยองตุลุงแดงเปลี่ยนกันหลายรูปหลายองค์เพราะว่าถ่ายทอดออกไปวันค่ำนะวันค่ำสดไปถึงบ่คืนแต่กลางคืนนี่จะได้พักหน่อยนึงเพราะว่าครูบาอาจารย์จะเข้ารายการกันเป็นการสนทนาธรรมแบบเปิดห้องวัดสตรีมอีเนาะทุลุงเนาะเป็นหมู่นี่นะซึ่งก็มีครูบาอาจารย์ท่านพระครูวัดพระสิงห์เป็นวิทยากรเป็นผู้ดำเนินรายการช่วงนั้นเขาก็นอนฟังได้อยู่ถ้าว่าอ่านแล้วถ้าจะอู้กันยาวไปถึง4 ทุ่ม 5 ทุ่มก็คงจะน็อกแล้วศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็คือความร่วมไม้ร่วมมือของพระสงฆ์องค์สังฆเจ้าทุกคนทำงานโดยคำว่าจิตอาสาเนอะเสียสละทุกสิ่งทุกอย่างนะเวลาก็เสียสละกันมาภาระหน้าที่วางไว้ที่วัดที่วามดมาที่นี่จะเป็นพระครูเป็นครูบาอาจารย์เป็นเจ้าอาวาสพระอารามหลวงจะได้ก็ได้กลายเป็นพระหนุ่มเน้นน้อยมดช่วยกันยกช่วยกันจัดตะกี้นี่ยังหลงอยู่ในนะศาลาตังบนพุ่นบัดเดียวนี้วันพุกนี่สืบจัตตาได้ศรัทธาขึงได้ขึงอย่างเรียบร้อยหมดอันนี้ก็คือเกิดมาจากจิตอาสาที่เป็นที่บริสุทธิ์แต่ของครูบาอาจารย์เป็นภาพที่งดงามจะกึดเติงหากันเนอะพอแล้วงานนี้แล้วถ้าจะกึดเติงหากันงอมใจไว้นะ3-4 คืนที่อยู่ด้วยกันที่นี่ได้รวมทุกข์รวมสุขด้วยกันจัดงานที่นี้บ่มีไผออกคำสั่งไผได้สักคนสถาแต่ว่าช่วยกันเนี้ยทุกสิ่งทุกอย่างจนสำเร็จเสร็จสิ้นไปเป็นอย่างแจ้งว่าเจ้ามาช่วยกันเก็บขยะเกี่ยวกันกวาดปื้นกวาดทำความสะอาดเก็บใบไม้เศษไม้ต่างๆเจ็ดถูท
ทำความสะอาดเสนาสนะสิ่งต่างๆเพื่อจะรอรับศรัทธาสาธุชนญาติโยมทั้งหลายที่จะมาทำบุญจากนั้นก็ฉันภัตตาหารทำวัดสวดมนต์เย็นสวดมนต์เจ้าเรียบร้อยเจริญภาวนาเรียบร้อยแล้วก็มาฉันจังหันเจ้าพอจังหันเจ้าเสร็จเรียบร้อยต่ออันละศรัทธาเฮยโอ้ศรัทธานาบุญวันนี้นะมากันเละจนเต็มเวลา9 โมง 10 โมงเนี่ยขึ้นมาตีม่อนพระศรีสองเมืองเนี่ยจนแทบจะบ่มีตีนั่งตีเศร้ากันเนอะทุกคนก็บ่ได้หันหน้ากันดีปิดหูดังเหี่ยหันกระตาล็อกเล็ก ก็แต่ว่าก็หู้อยู่ว่าทุกคนสัตว์ฝากไว้เดี๋ยวเก็บจองไว้ติดตู้ลุงแดงก็ได้ได้เดี๋ยวจะตกดีละโอ้มีเบอร์โทรเนาะเอาฝากไว้ติดตู้ลุงแดงเนาะเดี๋ยวจะให้ตู้ลุงแดงเป็นคนจองให้กันแล้วกันนะคุณหมอนะสาธุคุณหมอสาธุเหมือนกับหันหน้ากันมาเมินเนาะคนมีบุญนี่นะคุ้นหน้าแต่คุณหมอตู้ลุงแดงเดี๋ยวจะเป็นคนจองเงินเนอะครูบาอาจารย์เป็นพระส่งน้ำอยู่วันนี้ที่จะอนุโมทนาบุญอีกอย่างหนึ่งก็คือมีมูลศรัทธาญาติโยมของตู้ลุงแดงเปิ่นมาช่วยจัดดอกไม้อย่างต่างๆเนาะมานอนพักที่นี่เลยศรัทธามานอนพักด้วยกันที่นี่โอ้แม่ครูว่าบอกเจ้าโลว่าจะมีคนมาพักอีน่ะบ่ได้เกียมครัวสักอย่าง จะปิกเหี่ยแล้วได้อย่างตัวผ่องนี้ข้าวหลามก็บ่มีละมดเช็ดไว้เหี่ยอินดูแต่น้อยใจเอามาไว้โต๊ะนี่กะว่าจะได้สักเกิงบอกบ่ได้สักเล็กสักหน่อยให้เนาะศรัทธาทั้งหลายที่ฟังอยู่ทั้งบ้านเนอะเจ้าสาธุโยมแม่ครูเนาะเปิ้นมาช่วยนะจดชื่อเสียงเรียงน้ำของเปิ้นมาหอมบุญวันนี้บัดตันจดก็มีจัดนักใส่ในตู้ไว้พุ่นละคืนนี้กับครูบาอาจารย์เนาะฝ่ายที่จิตอาสาที่จะรวบรวมมาแกะซองมารวบรวมเขียนชื่อเสียงเรียงน้ำใส่ลงในสมุดบันทึกนี้ก็จะทำหน้าที่หลังจากสวดมนต์เย็นเรียบร้อยแล้วคืนนี้ก็คงจะทั้งคืนกันนะฝ่ายที่เป็นเฮลันยิกที่เก็บเคลียร์เรื่องบัญชีต่างๆก็คงจะทำกันนะจำเป็นจะต้องทำต้องเคลียร์ให้เสร็จวันนี้วันผูกบัดเจ้าจะมากันแห่มสักต่อใดมองว่าสถานะบุญทั้งหลายที่จะมาร่วมบุญร่วมกุศลก็จำเป็นจะต้องช่วยกันอย่างเป็นวันเป็นพัดเป็นเวรกันไปเนาะแม้กระทั่งที่มาเป็นประชาสัมพันธ์ให้กับสถาญาติโยมอยู่นี่ก็พัดเวียนเปลี่ยนกันคนละ30 นาทีคนละชั่วโมงก็เปลี่ยนกันไปเนาะครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์บ่มีว่างสักองค์อีปอยอีแม่เฮ้ยบัดเดี๋ยวนี้ก็พระสงฆ์องค์สังฆเจ้าไปช่วยกันเอาของขึ้นมาสถาเปิ้นได้เอาของสปะสเปดนะมาร่วมบุญเอามาถึงน้ำเนาะถึงวัตถุมงคลและบัดเดี๋ยวนี้มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่ต้องมอบหมายให้ตู้ลุงแดงและจะเอาขึ้นมาจะได้ท่านพระครูชลทานพิทักษ์ก็วางแผนว่าจะเอาขึ้นมาจะได้เดี๋ยวตู้ลุงก็คงจะมาประกาศเนอะถ้าขอกำลังพล กำลังพลทหารก็จะต้องไปช่วยกันเนอะถ้าขอกำลังพลไปก็ช่วยกันเนาะศรัทธาตัววันนี้อาตมาดีใจอยู่อย่างหนึ่งเนอะศรัทธามีโยมท่านหนึ่งได้ยินครูบาอาจารย์อู้ถึงเรื่องเจ้าคุณปอทองที่จะเอาพระใส่รถมานะปอทองไปขั้นใดผักเชียงใหม่วะเนาะนี่หามขึ้นมาได้ก็เดี๋ยวเนนลงไว้บนละเอาเนนเข้ากุมแล้วก็ไปย้อนสอนไปย้อนสอนพระไปกลับรถปิ้งมาใหม่กลับรถปิ้งมาใหม่จะต้องหามขึ้นขั้นใดใต้ขั้นใดเหนือแล้วขึ้นได้เนอะปอทองไหว้รถไปกำปอทองได้ยินเนาะปอทองไหว้รถไปกำนึงเอาเนนไปกลุ่มมือนะแล้วก็จะช่วยกันหามขึ้นบันไดตังเชียงใหม่ มี2 ฝั่งนะบันไดตังเชียงใหม่กับบันไดตังเวียงป่าเป่าตังเชียงใหม่นี่ตังทิศตะวันตกเนอะสถาบันไดตังเวียงป่าเป่าก็ทิศตะวันออกเนาะตังนี่มันคันใดจริงจะเจริญพรว่าจะได้เจ้า
เอาถวายละเอาสาธุสาธุนะจะถวายรวมบุญเนาะอนุโมทนาบุญเด้อจะตานบุญศรัทธามีความสุขความเจริญเนาะมารวมบุญมีคิดเจตนาจะรวมบุญกับสาธุสาธุเดินทางโดยสวัสดิภาพเจ้าว่าจะได้จะได้กลับได้เจ้ากลับได้พระเจ้า42เมืองเนอะพระเจ้า42เมืองขึ้นไปกราบได้เลยศรัทธาญาติโยมเปิ่นเดินทางมาตอนค่ำตอนแรงมาแวะรวมทำบุญด้วยนะตะกี้อูข้างไหววัดดีใจเรื่องอย่างศรัทธาได้อู้กันถึงเรื่องของเจ้าคุณมหาทรัพย์นรินทร์โทหรือว่าพระสุนทรปริยัติวิกรมอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้านะที่ปรึกษาเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าซึ่งท่านเจ้าคุณเปิ้นได้จัดรายการประทีปทองประทีปธรรมนี่เนาะรายการประทีปทองที่เปิ้นได้จัดรายการแล้วก็ตอบปัญหาธรรมะอยู่ตั้งแต่เมื่อมาแล้วสถานทั้งหลายที่นี่ในสมัยก่อนเนี่ยเปิ้นออกเทปออกหนังสือนักหนาอยู่แต่ว่าบัดเดียวเนี่ยหนังสือของท่านเจ้าคุณนี่ก็เป็นสมบัติที่หายากแล้วบ่ค่อยมีเนาะเทปมันก็เสียไปบัดเดียวนี้บ่มีวิทยุเทปที่จะฟังแล้วก็หนังสือก็หายากนะเปิ้นบ่ได้ผลิตบ่ได้พิมพ์แหมบ่ได้พิมพ์จำหน่ายก็อาตมาเนี่ยเป็นคนสะสมอยู่เหมือนกันสะสมเทปแล้วก็หนังสือของท่านเจ้าคุณแต่อยากได้หนังสืออยู่เล่มหนึ่งคือหนังสือประทีปทองก็มันบ่มีจำหน่ายเนาะที่เคยได้อ่านของครูบาอาจารย์ก็บักกล้าจะเอาของเปิ้นมาบักกล้าที่จะขอของเปิ้นแต่ประการใดแต่วันนี้หลังจากที่ได้จากันเรื่องของติมาติไปก่อนของการสร้างพระธาตุสลี42เมืองพระเจ้า42เมืองที่นี่มีวัตถุประสงค์จะได้ภายเป็นคนเริ่มคิดสร้างตั้งแต่แรกมาติครูบาอาจารย์ได้จัดรายการอุจาไปตะคืนเนาะก็เพื่อนำศรัทธาสาธุชนไปหลงไหลหรือว่านับถือในสิ่งที่มันบอกควรจะนับถือให้มานับถือพระรัตนตรัยแก้วเจ้า3ประการอันจะทำให้คนทั้งหลายได้พ้นจากความทุกข์ความยากอย่างแท้จริงก็ได้ได้จากกันไปศรัทธาญาติโยมทั้งหลายเปิ่นฟังเปิ่นก็ฮู้เนาะว่าครูบาอาจารย์ถ้าจะต้องการหนังสือเรื่องของหนังสือประทีปทองเนี่ยปรากฏว่าวันนี้อาตมาได้รับหนังสือประทีปทองของท่านพระครูสุนทรปริยัติวิกรมเนี่ยจากญาติโยมคนหนึ่งเปิ่นเล่าให้ฟังว่าหนังสือเล่มนี้นะท่านเป็นอย่างบ่ฮู้ข้าเจ้าเนี่ยมีญาติพี่น้องเปิ่นเก็บของเก่าขายแล้วก็วันนั้นเปิ่นได้หนังสือมากล่องใหญ่เนี่ยเป็นไตถามว่าอันนั้นไตอย่างไตอันหนังสือว่าหนังสือแบบเพี้ยนหนังสือสมุดสปะสเปดเปิ่นจะเอาขายมาเป็นเศษกระดาษเปิ่นก็มีใจใครไปพอก็ปรากฏว่าค้นไปค้นมาไปจะพระหนังสือประทีปทองเนี่ยศรัทธามีหูปพระพุทธรูป42เมืองมีหูปพระพุทธรูปที่เป็นพระประธานอยู่บนหนังสือเป็นภาพจิตรกรรมอยู่บนหนังสือคงจะเป็นภาพที่วัดป่างิ้วพระประธานที่วัดป่างิ้วเนาะศรัทธาแล้วก็ในหนังสือหน้าปกหนังสือเขียนว่าประทีปทองพระสุนทรปริยัติวิกรมโยมที่เปิ้นปะใส่หนังสือเล่มนี้เปิ้นก็คิดถึงครูบาอาจารย์ที่ได้ถึงเรื่องนี้เปิ้นก็เลยนำมาถวายเนาะถวายกับอาตมาแต่เจ้านี่เนาะดีใจพอได้หันหนังสือแล้วก็บอกว่าจะอนุโมทนาครับโยมว่าจะได้บอกว่ากึดจะได้จะนั่นเนาะอยากจะได้หนังสือเล่มนี้ขนาดเพราะว่าหนังสือเล่มนี้นั้นมีบันทึกประวัติของท่านเจ้าคุณไว้ตั้งแต่เปิ้นเกิดเนาะตั้งแต่เปิ้นเกิดจนที่เปิ้นได้มรณภาพละธาตุขันไปมีเรื่องราวบันทึกไว้ในนี้หมดศรัทธาทั้งหลายอันนี้ก็จะปรึกษาหารือกับครูบาอาจารย์นะบางทีเปิ้นอาจจะอยากจะพิมพ์เป็นหนังสือไว้เป็นอนุสรณ์อย่างต่างๆก็อาจจะเป็นได้ก็คงจะได้เป็นต้นแบบนะต้นแบบต้นบุญเฮือกับศรัทธาได้มีโอกาสปูจาหนังสือเล่มนี้ถ้าเปิ้นบ่เอาพิมพ์อย่างแต่ประการใดอาตมาเขาจะเอาไว้ปูจากรรมปัญญาของครูบาอาจารย์ที่เป็น
ตอบปัญหาในประทีปทองเป็นหลักการที่ดีทั้งนั้นเนาะศรัทธาอย่างที่ครูบาอาจารย์ที่เปิดได้อูถึงวันนะว่าโอ้เวลาเปิดตอบปัญหาธรรมะในรายการวิทยุวปท2นั้นเป็นตาดิม่วนศรัทธาทั้งหลายนี่ที่ถามปัญหาไปบางคนเนี่ยโอ้เปิดตอบตรงๆแทนที่จะเกียดเปิดก็บ่เกียดสักกรรมไข้หัวใหญ่นะอันเจ้าคุณเป็นตอบปัญหาว่าอยากจะถามว่าพระภิกษุสามเณรเนี่ยพอแม่ห้างนางสาวเนี่ยเป็นจะได้พ่องดีก็บ่ดีนะท่านพระเจ้าคุณก็บอกว่าโอ้ถ้าแม่ห้างนางสาวเปิ่นเดินไกลวัดไกลว่าพระภิกษุสามเณรเปิ่นกับพ่อเป็นธรรมดาเนาะมันก็เป็นหยังนะถ้าใครหัวใช่รถถ้ายิ้มเฮ้ยรถนะท่านเจ้าคุณเปิ่นว่าคนเฮาเปิ่นก็มีจิตมีใจเนาะเปิ่นก็ยิ้มเปิ่นใครหัวได้อันนี้ก็มีนะในการตอบคำถามนะเวลาเปิ่นถามมีคำถามอย่างเช่นว่าการไปรักษาอุโบสถศีลเวลาจะนอนในวิหารได้หรือไม่หรือว่าเขาไปนอนในวิหารบ่ได้นะโอ้มาแล้วแหละโอ้มาแล้วบัดเดี๋ยวนี้เคอไว้ก่อนเนอะยังบอกว่าจะวางไหนตู้ลุงแดงเอาไว้ไหนตู้ลุงแดงเอาไว้ไหนโอ้นะเนี่ยท่านเอาไว้ตัดได้องค์ใหญ่บาเล็กบาเลนศรัทธาทั้งหลายเปิงเต๋อเอาคืนกว้านบ่ได้นี่นะบ่ใจองค์น้อยๆน่าจะเฮ้เจ๊แบกขึ้นมาเนี่ยเป็นได้นะยุบเลยบ่เจ๊โอ้เจ๊ว่ายุบเลยอีหรอวันนี้แฟนคลับเจก็มากันนักเนอะแฟนคลับเจแฟนคลับของท่านสามเณรอารักษ์สามเณรอารักษ์ตัวเอาลักก็กลับไปถึงวัดสันเหมืองแล้วเนอะสถาแต่กี้โทรมาบอกว่ากลับไปถึงแล้วอีนะก็ดีนะเปิ่นมีความรับผิดชอบตัวเองฮู้ว่าเป็นคนของศรัทธาญาติโยมเป็นคนของประชาชนเปิ่นครับไปถึงแล้วก็บ่อยากจะให้ศรัทธาเป็นห่วงเป็นหามว่าโอ้อาจารย์ไปถึงแล้วยังอีนะเปิ่นโทรมาบอกว่าถึงแล้วเนอะอีวะขอบคุณเนอะสามเณรเอารักเนาะได้เดินทางกลับไปถึงยังวัดวาอารามของเปิ่นแล้วใจก็อยากจะอยู่ช่วยกันที่นี่ฟังรายการอยู่ที่วัดที่วาก็ง่อมหาครูบาอาจารย์ง่อมหาไม้ง่อมหาศรัทธาทั้งหลายวันนี้นัดหมายกันครับแม่ยายพรนะแม่ยายพรล่องวัวแดงข้างกำแพงพัดอีนะโอ้เขาก็ได้หันเปิ่นเหี่ยวันนี้กูแต่ก็ยิ้มตัวเปิ่นศรัทธาเวลาเปิ่นโทรมาหาตุ้ลุงยองนี่นะเจ้าแจงบ่เจ้ามากับโทรมาหากันแล้วโทรมาให้กำลังใจตุ้ลุงเปิ่นจัดรายการตั้งแต่ตี 3ถึงตี 5นะเปิดสายบันไดนี่ป้าโทรมาเนาะแม่สายพินก็ดีแม่สายท้องก็ดีเนี่ยหลายคนที่เป็นแฟนประจำเป็นแฟนคลับของตุ้ลุงเนี่ยเปิ่นมีเวลาที่จะจะจ่าก็ตุ้ลุงก็เปิดสายฮื้อนะเปิ่นก็โทรมาแม่ยายพรน้องวัวแดงข้างกำแพงวัดเนี่ยก็เปิ่นก็โทรมาหาตุ้ลุงเปิ่นก็กันม่วนกันเนาะเขานึกว่าเปิ่นเล่นบ่เจ็ดได้อีน่ะไอเรื่องงานขึ้นบันใหม่ยายพรนี่น่ะเป็นว่าตะกี้เอาหูมาฮือพอปัดตะบานใหม่เปิ่นหลังบ่เล็กบ่เล่นหลังงามเนอะศรัทธาทั้งหลายสร้างแบบใหม่นะเปิ่นห้องว่าแบบโมเดิร์นอีหรอแล้วก็เป็นทำฉาบแบบรอบฉาบปูนนี่นะฉาบปูนแบบรอบพร้อมแล้วก็ทาสีมีสีส้มพร้อมฮะนั่นนะกะมุงเมทัลซิสอีกอะตัวลงว่าฮะมุงเมทัลพร้อมแล้วก็หลังคาเมทัลเป็นสีแดงว่ะอันนี้นะเปิ่นกันเขานึกว่าเปิ่นว่าเล่นตะกี้เอาหูมือพอเป็นว่าแต้เนอะศรัทธาเปิ่นจะขึ้นบันใหม่บ่เมินนี่แล้วกันบัดเดี๋ยวนี้บอมนะยายพรเนี่ยขึ้นบันใหม่กาดเตดเปิ่นก็จะเตดฟรีด้วยเปิ่นจะไปสืบจัตตาก็บอกจะสืบจัตตาให้ฟรีนะแม่ยายพรอันเนี้ยเนาะศรัทธาตั้งหลายเฮาปะเปิ่นตะกี้นะปะตัวจริงของยายเปิ่นเนี่ยเปิ่นก็อารมณ์ดีเนอะกับครูบาอาจารย์กุรุปกูองค์อารมณ์ดียิ้มแย้มแจ่มใสนะหันแล้วมีกำลังใจเนี่ยได้กำลังใจตึงเปิ่นตึงตัวเนาะบัดเดี๋ยวนี้ใกล้เวลาที่จะได้ทำวัดสวดมนต์เนาะสักกัมก็จะถึงเวลา 17 นาฬิกาก็จะมีการทำวัดสวดมนต์เย็นเนอะศรัทธา
ตอนนี้ศรัทธาทั้งหลายติดฟังอยู่ตั้งบันตั้งจองบางครั้งบางทีก็อยากจะโทรมาเพื่อกำลังใจครูบาอาจารย์ที่นี่บางครั้งบางทีก็อาจจะอยากโทรมาเรื่องนั่นเรื่องนี้หรือว่ารายงานผลการรับฟังเนอะเอาละอาตมาก็จะส่งเคราะห์ศรัทธาทั้งหลายเพื่อได้มีโอกาสสนทนาอู้จากันใครอยากจะอู้จะจ่าให้กำลังใจครูบาอาจารย์ที่นี่หรือว่าจะแจ้งข่าวสารอะไรอย่างต่างๆอยากจะมาวันพรุ่งนี้แต่แจ้งมาก่อนเนอะนะนัดหมายกันจะได้ก็โทรมาได้เนอะเบอร์โทรของอาตมาที่จะออกรายการตอนนี้ก็คือ0840873173เนอะศรัทธาพี่น้องทั้งหลายอีปออีแม่ฟังจากที่ไหนรายงานมาเนอะรายงานจื่อเหี่ยกำเนาะเวลาโทรมาเนี่ยถ้าบอกจื่อเนี่ยคนที่เปิดฟังอยู่เปิดก็บอกฮู้ว่าไผโทรมาอาตมานี่ก็ฮู้อยู่บางแต่ก็บันทึกจื่ออีแม่ไว้บันทึกจื่ออีปอไว้เฮาก็ฮู้อยู่แต่ว่าคนที่เปิดฟังนะเปิดบอกฮู้ว่าไผว่าจะนั่นอีปออีแม่โทรมาฮับสายป๊อบฮัลโหลเจริญปอนอีปออีแม่ก็บอกว่าอันนี้แม่สีทอนเนอะอีนะแม่สีทอนแม่ยังก็โทรบอกกันอีแม่จากที่ไหนอีนะบ่ต้องฮือได้ถามบอกเลยทันทีนะโอ้คนงามโทรมาเป็นสายแรกนะแม่ยายอ้วนน้อยรอว่าจะได้วันนี้แต่ว่าบ่ปะกันสักกรรมไฟสานี่เจ้าฟังอยู่เด้อฟังตั้งแต่เจ้ามาแล้วนะอารมณ์ดีได้ว่านี่ฮะอารมณ์ดีเนาะอารมณ์ดีกันเหมือนได้หันหน้าทุกเจ้าทุกผู้กุโจทย์ผู้องค์นะเจ้าเนี่ยกะเฮาก็ได้ปะกันสักกรรมรู้นี่แล้วแต่ว่ารอท่าว่าลุงดอยบอกว่าเขาเดี๋ยวจะโทรลงมาเพ่หรอเนี่ยกะเฮาดีจริงอ่ะลืมเอาขึ้นขวานมาดิแกเนี่ยกะรอท่าว่าเปิ้นอาบน้ำอยู่อีหรอเนี่ยกะเขาส่งน้ำอยู่เขากับครัวนั่นเหรอครัวนั้นว่ากันห่างแต่ว่าอันนี้ถ้าเด็กอีกวนน่ะเนี่ยกะเนี่ยกะก็ไข่หันอีแม่แต่ว่าเขาก็พังลงมานะเขาก็มาเสาะหายแม่ที่นี่เขาก็บอกปะเขาก็ว่าจะได้อีแม่ถ้าจะกลับแล้วเขาว่าอยู่วัดพระธาตุบ่อนจอมพอจ้าเองเป็นว่าอยู่ตั้งลุ่มมันข้ามเจ๊ว่าไม่ย้ายบอกคือเจ๊ถ้าบอกคือเจ๊จะเอากว้านย้ายขึ้นมาว่ะสลาที่ฝนกวนลงมากับว่าแล้วหรอแม่จะนั่งนี่ขึ้นไปบ่อยนะขอบคุณแม่ยายวันเนอะขอบคุณแม่ยายวันบุญรักษาทุกส่วนทุกองค์นะจ้าบุญรักษาแม่ยายวันดอยหล่อเนอะใส่516415ฮับบัตรตันตะกี้โทรมาแห่มใหม่เนอะโทรมาแห่มใหม่0808844173โทรมาอูมาจากกันฟังรายการเป็นจะได้พ้องหันบรรยากาศก็ว่าได้มาแล้วเป็นจะได้กลับถึงบ้านแล้วก็บอกได้เนอะกลับถึงบ้านแล้วเนอะอีน่ะอีแม่จื่อยังกลับถึงบ้านแล้วมาหันบรรยากาศงานบุญวันนี้เป็นจะได้ก็รายงานฮือกับคนที่เปิ่นบ่ได้มาฟังจิ๋มเนอะ6415โทรมาเลยเนอะตะกี้ทับบัตรตันติดสายแม่ยายอ้วนอยู่เนาะละ0808844173เนอะดีบัดนี้จะออกงวดนี้บ่ฮู้173นี่นะ0808844173ตะกี้ก็แม่ยายอ้วนแม่ยายอ้วนนี่ก็เป็นแฟนประจำนะ FC ของทุลุงยองแล้วก็ทุกรูปทุกองค์เวลาอาตมาจัดรายการถ้าเปิดโอกาสให้โทรแม่ยายก็โทรมาตลอดเหมือนกันโทรไปหาท่านสามเณรอารักษ์ตัวทุกสายทุกครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกองค์นะอันนี้ก็เหมือนกับว่าศรัทธาตั้งหลายก็ฮู้จักจื่อนะจื่อเสียงแม่ยายนี่ดังเนอะแม่ยายอ้วนดอยหล่อแม่ยายพรล่องวัดแดงข้างกับแปลงวัดเนี่ยคนหูจักหมดเนาะ7631รายงานตัวเลย
เจ้าน ายฟังจากดอยสะเก็ด โอ้ดอยสะเก็ดได้ไหมเอลก็อีแม่ ยายไม่ได้ไปยายอยู่คนเดียวอุบัติเหตุให้แล้ว อันที่ขานี่ยังไม่ได้ไปได้สีขาอยู่ เจ้า ขาแต่ตุ้ลุงยาวหูจักดีกะยายปันเนี่ย เจ้าเจ้า เจ้าได้เลขโทรอันครูบา40,000แล้วเนี่ยเปิดฝากมาให้ อ๋อเจ้าเจ้า เจ้าหลานไปหอมนะหอมฝากหลานไปหอมนะคนน่ะหอมตึงพระจองมดตึงดอกอย่างฮะยายไปบันไดเนาะ อ๋อเจ้าเจ้าเจ้า เจ้า แต่เจ้าก็เขียนชื่อให้แล้วเนาะครูบา40,000เปิ่นหอมเฮอกับประกาศให้แล้วอีแม่ได้ยินอยู่เนาะ จ้างฝากไปเรียกเจ้า อ๋อ แต่ว่า สา ไปได้ ธุสาธุบุญรักษาเนื้อแม่เนื้อบุญรักษาเจริญพรเอาละสลับสายก่อนเนอะ1353เอาอูใดเลย1353เจ้ารายงานตัวเลย แม่อยู่บ้านมองว่าตำบลเหนือดอยสะเก็ดนะเจ้า โอ้ดอยสะเก็ด2 สายแล้วฟังอยู่เนาะ เจ้าแม่ฟังอยู่เจ้าแม่จุ้ยสาวคุ้มตะวันเจ้า ฮะมาบ่ได้ก็ ชื่ออุ้ยสาวคุ้มตะวันเจ้า อ๋ออุ้ยสาวคุ้มตะวันเนาะโอ้น่ะชื่อก็งามน้ำสกุลก็เหมาะ แม่เปิดวิทยุตั้งแต่3 โมงแล้วถึงวัน โอ้เชียงทานไปกี่ก้อน ก็ทุกวันทุกคืนอ่ะ โอ้ดีกะก็นี่ตั้งโทรหาตัวลุงยองเหมือนกันนะแต่ช่วงเดียวนี้บัตันต้น โอ้เจ้าแฟนคลับเปิ่นนักอีแม่เนาะแฟนคลับเปิ่นนักบ่ค่อยตันเขาเนาะบ่เป็นอย่างเนอะเจ้าบุญรักษาเนอะแม่อุ้ยสาวเจริญปอนขอสลับสายฮับแฮมสายหนึ่งเจ้าเอาละ6919โอ้อันนี้เลขงามเนอะ919กลับไว้เสือเด้อท่านพระมหาเจ้าแม่สุกแก้วติลาพรสีเตี้ยบ้านห้องหลับปูนเด้อปอยบ่ได้ฝากปัจจัยไปร่วมบุญโดยเด้อเอาใจมาถึงวันแต่ว่ามาแรงก็เอาใจมาเพ่แล้วนี้ฮะเจ้าเพราะว่าฟังวันข้ามเลยเจ้าท่านพระมหาดีกันท่านมหากับตุลุงยองกับเปียนคิวกันทุกเจ้าติเตะกูโจนกูองน่ะฟังตลอดเด้อเจ้าดีละเป็นกำลังใจเจ้าอยู่ทางบ้านไหวอนุโมทนาเอาเด้อเจ้าสาธุเจ้าสาธุเจ้าเจริญปอนเอ้าขอสลับสายเนอะเปลี่ยนแหมสาย17007รายงานตัวฮับแล้วอีแม่เจ้ายายน้อยกันบันดอนเจ้าฟังวันคำวันเนี่ยฝันวันคำเหมือนกันลูกหลานเขาฟังตัวกันค่ะคุณห้องคุณนันห้องเขาก็อยู่บ้านก็ชัตู้อีนี้เด็กน้อยมันยังดีอยู่เนาะชัตู้เจ้าพอยายสีแก้วเขาก็ไปกินเดียวแต่ยายยังกล่าวไว้ไหนยิ่งนะจ้าโอ้ดียายวันผูกก็ถ่ายทอดจ้าโนเวกแต่ยายหมดสีเลยตอนนี้เด็กสีไฟเซอร์เด้อโอ้เนาะดีแล้ววันที่หาทั้งชิ้นนึงก็ได้สบายละกันดูตามแปลงไว้ที่ไหนดูตามกันละเจ้าไหว้พระเนอะเจ้าสาธุเนื้อยายเนอะบุญรักษายายสุขภาพแข็งแรงเป็นที่พึ่งของลูกของหลานไปเนอะไปทำบุญรวมกันเนาะยายเนาะสาธุเอาศรัทธาญาติโยมโทรมาเป็นกำลังใจกันเนอะพี่น้องตั้งหลายก็เดียวก็แห่มสักกรรมเนาะตอนนี้18:04 นาทีแล้วเดี๋ยวก็ครูบาอาจารย์พร้อมแล้วก็จะได้ทำวัดสวดมนต์เย็นเนาะตั้งบนบุญเดี๋ยวถ้าครูบาอาจารย์เป็นพร้อมก็จะส่งไมค์ไปที่ครูบาอาจารย์เนาะอีปออีแม่ตั้งหลายตอนนี้ก็ยังมีเวลาเนาะวันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วเนาะเริ่มพิธีการตั้งแต่เจ้าหลายอย่างครูบาอาจารย์ท่านพระครูหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรมาปฏิบัติธรรมโดยลูกโดยหลานที่นี่เป็นพระมหาเถระสถานตั้งหลายอายุพรรษานักเปิ่นบวชมาตั้งแต่เป็นสามเณรจนตอนนี้เป็นพระเถระชั้นผู้ใหญ่แล้วเป็นพระมหาเถระแล้ว
เจริญปอน เจ้าไปสาเจ้าอาจารย์ เจ้ารายงานตัวเลย แฟนรายการอยากฟังว่าเป็นพาย อ๋อยมทองศรีทิพิชัยเจ้าอยู่ดอยสะเก็ดเจ้า โอ้ดอยสะเก็ดนี่มือหม้อเนาะเร็วเฮาเฮ้ยปีน้องตีอื่นบัดตันแล้วนี่ มันใกล้กันหรอก เอ้ยมันใครโทษทิศไงเนาะข้ามดอยกันเยอะเนาะเป็นกำลังใจของท่านเนอะ โอ้ขอบคุณ ต แต่ น แม่ ผู้องค์เลย ฟังข้ามมาเจ้า เจ้าโอ้ตูตนตูองค์เนาะเปิ่นจิตอาสาเปิ่นเสียสละแต่อีแม่เฮ้ยโอ้มาทำงานโดยเปิ่นเรามีความสุขอีแม่ เจ้า ช่วยกันยะนั่น อั ยะ ต นี่ วาก็ไป เจ้า โอ้แต่ว่าอีแม่เข้ามาเนาะ เจ้าไปตะวาเจ้าที่เอาแมทไปถวายอะเจ้า โอ้จำได้แม่อีแม่มดแซดแล้วเนอะ อ๋อเจ้า ขายดี ดีใจเจ้า ขายดี ทุกเปิ้น ขาย ได้ ดี ใจค่ะเจ้า นั่นกะเปิ่นได้ใจเอาละเนอะขอสายอีแม่เป็นสายสุดท้ายเนาะสถานทั้งหลายก็เดียวครูบาอาจารย์จะทำวัดสวดมนต์สาธุเจริญปอนบุญทักษาอีแม่เนอะสาธุจ้ะเอาละครูบาอาจารย์ทั้งบนถ้าพร้อมแล้วเนอะขอส่งไม้ถวายความเคารพครับไข่เหียนไข่โหไข่อู้ไข่เขียนมันห้ำมันเฮียนวิชาเอกอ้างเฮือใจปัญญาฟันฝ่าสรรสร้างหากินตามต่างมนุษย์บะโกงไผกินผิดศีลพระพุทธสุจริตสู้จีวีถึงจักยากไร้หันในศักดิ์ศรีหวังผลความดีสืบโลกไปหน้าเกิดมาเป็นคนตึงเจ้าและข้าเปียทิชลาโมยมังถึงจักมีทองกองเต้าหัวจ้างบ่อาจจักแลกซื้อจีวีกันดับโมยมิตรเมื่อมอนเป็นผีหวังผลความดีสืบไปหน้าสืบไปหน้าบาปมาเมื่อลุนบุญมาเมื่อล่ากรรมเหยปามาเมื่อซ้อยจาดพริกขี้หนูเปาะกับพริกน้อยมันหากมาฮ้อนทีลูนโบราณว่าไว้ตกก่อนเป็นขุนพ่องตกทีลูนกลายเป็นขี้ข้าการทำการสังที่บ่ได้หน้าอย่าฟังตุมลาขว้างละฮือแปลงใจนิ่มขันติมานะอดก้อยสร้างทำไปถึงภัยบ่ฮู้เฮาฮู้แก่ใจผลที่ออกไปเหมือนคำหล่อเบ้าเหมือนคำหล่อเบ้าการทำงานร่วมกันเหมือนฉันมิตรต้องทำจิตทำใจให้เข้มแข็งแม้งานหนักจักบรรเทาอย่าอ่อนแรงอย่านายแหนงเบื่อหน่ายอายผู้คนก็โกรธเคืองกันบ้างในบางครั้งก็จริงจังกันบ้างในบางหนก็เจ็บแสบกันบ้างในบางคนแต่ทุกคนล้วนรักสามัคคีสุขาสังคสะสามัคคีความสามัคคีนำมาซึ่งความสุขขอนอบน้อมเอากุลพระแก้วเจ้าดังสามประการอันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์กุลพ่อกุลแม่กุลครูบาอาจารย์กุลศีลธรรมกรรมฐานจงมาปกห่มรักษาครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกตนทุกองค์ถวายความเคารพพระเจ้าพระสงฆ์ที่ได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติธรรมณม่อนพระศรีสองเมืองที่นี่
เจริญปอนศรัทธาญาติโยมท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายทุกท่านบัดนี้ได้เวลาที่เฮาท่านทั้งหลายจะได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติทำวัดสวดมนต์เป็นกิจวัตรอันหนึ่งของพระสงฆ์สามเณรทำวัดเจ้าทำวัดเย็นเป็นการได้แทนกุลเข้ากุลน้ำที่พอออกไม่ออกศรัทธาเพิ่นได้มาทำบุญกับครูบาอาจารย์ก็จะได้ร่วมกันประพฤติปฏิบัติประมาณ1 ชั่วโมงวันนี้สถานที่ก็ได้รับการปรับเปลี่ยนบางจุดก็รู้สึกว่าโล่งตาไปจัดนักอุปกรณ์วัสดุครัวอย่างก็รู้สึกว่าเข้าตีเข้าตางวันพวกนี้ก็ทางบนนี่ก็จะเต็มไปด้วยครูบาอาจารย์มหาเถระ30 รูปที่เหลือเพิ่นก็จะได้นั่งทางลุ่มญาติโยมที่อยู่ทางบ้านก็ขอเจริญปอนเกี่ยมที่จะได้ทำวัดเย็นด้วยกันก็วันพวกนี้เขาคงจะทำวัดเลิกเจ้าน้อยแล้วก็ช่วงที่รอข้าวต้มนั้นก็คงจะต้องได้ขอแห่งครูบาอาจารย์ตูปีตูน้องตนหนุ่มตนน้อยที่กำลังดีได้ปรับสถานที่รอบศาลาในแถมกัมนะครับจะได้ล้อนเต็นท์แล้วก็จะได้ตั้งเก้าอี้ปรับสถานที่เล็กน้อยเพราะว่าวันพวกนี้ก็คงจะมีครูบาอาจารย์พระสงฆ์มาเพิ่มแล้วก็ญาติโยมก็มาเพิ่มแถมก็คงจะมีนักกว่าวันนี้แหมสักเต้านี่เนาะกะวันนี้ในเก้าอี้ประวิตรเอาศาสตร์ปูกันนั่งที่ฐานพระธาตุฐานเจดีย์ไปยื้อพอศรัทธานั่งหัวจิมเนี่ยพ่องก็นั่งที่กองทรายพ่องก็นั่งเอาเกิบห้องนั่งเปอร์เลอเมอลงไปนี่เปิ้นมาด้วยใจจะพาขาวหูพาอย่างหุ่มสนนั่งไว้ฟังธรรมนี่พอแล้วน่าอนุโมทนาก็วันนี้จะได้ร่วมกันนะครับแหมสกรรมประมาณ5 นาทีวันนี้จะได้จุดเตียนนักหน่อยเพราะว่าเตียนนั้นก็จะมีอยู่มาเจ้าวันพวกก็จุดนักแถมหน่อยนะครับได้รับความอนุเคราะห์เมตตาจากท่านพระครูชลทานพิทักษ์แล้วก็ท่านปลัดจำนันสุธีโรนะครับคำนี้ก็จะจุดของวัดแม่ห้องไข่แม่เจ้าวันโพกก็จะจุดของวัดสันกูทองนะครับเตียนสัตพันธ์จะได้จุดนะครับก็นิมนต์นะครับครูบาอาจารย์ทั้งหลายก็บัดนี้ได้เวลาแล้วก็ขอกราบนิมนต์หลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรเจ้าอาวาสวัดเกตกลามเมืองเชียงใหม่ได้เป็นประธานจุดธูปเทียนปูชาพระรัตนตรัยหน้าพระประธานพระเจ้า42 เมืองขอกราบนิมนต์หลวงพ่อนะครับลูกเนนถ่ายรูปเพื่อหลวงพ่อได้ก่อนลูกเนนมาเลยลูกถ่ายภาพเพื่อหลวงพ่อนี่เนนตัวนี้แหม60 ปีถ้าเนนบัชิกเนนจะได้มาเข้ากรรมนี่แหมรอบตอนนี้อายุ10 ปลายแหม60 ปีกับ70เนี่ยอย่าไปซิกนะเนี่ยตุลุงเลขจ่ายไปแล้วมือซิกแต่กี้
อาบน้ำนึกว่าไผ่มาเคี่ยนในห้องน้ำฮอตโฮดน้ำก๊อกแรกอัลลาอีลูกพุทโธเพราะว่าไผ่มาเคี่ยนในห้องน้ำก๊อกที่สองอ้ยานี่ถ้าโฮดฝาบ่ได้เตียวออกห้องน้ำมาจะเอกับตุลุงเล็กอันนี้เปิดห้องว่าผู้รู้ลาตีนานตุลุงเล็กนี่ประสบการณ์นักเน้นว่าตุลุงมาอาบน้ำกะตุลุงว่าอินดูหมูเปิ้นขนน้ำมาไก่ พูดแล้วก็จากไปเน้นก็เป็นกำกึดจันเบินนะต่อไปนะครับจะได้จุดเตียนที่หูปของพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้งสองนิมนต์ท่านพระมหาสมชาติชาตปัญโยอุทยานธรรมพระสุนทรมุนีอำเภอเมืองลำปางตำบลพระบาทนิมนต์ท่านพระมหาสมชาติครับจุดเทียนที่หูปทายพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณและจุดเทียนที่รูปทายพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมครับกับนิมนต์ครับต่อไปจุดเทียนธูปปูจากุลพระเดชพระคุณหลวงปู่พระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโลขอนิมนต์สามเณรณัฐพลจอมทรงจุดเทียนที่หูปหลวงปู่มาชุดนั้นเลยเอาชุดลุละเละเนี่ยธรรมชาติดีนี่เมื่อจุดแล้วห้ามซิกนะนี่จำไปเนอะจำจนตายแต่นั้นเนี่ยโอ้ให้บดีนี่ไปที่ไหนครูบาอาจารย์ก็ฮักอัธยาศัยดีคนมีอัธยาศัยดีนี่ถึงเกยเพิ่นมดดีไปที่ไหนบ่เงียบเหงาวันพวกนี่อย่างน้อยก็พวกตนร้อยได้เฮือนเด่นนะ ต่อไปนะครับจะได้จุดเทียนสัตพันธ์จำนวน7 เล่มกราบนิมนต์ครูบาอาจารย์ดังต่อไปนี้นิมนต์ท่านพระทวีศักดิ์อโรโควัดฝ่ายหินนิมนต์ท่านพระประดิษฐ์กตทีโปวัดพระธาตุ5 เจดีย์อำเภอเจียงของจังหวัดเชียงรายรูปที่2ครับนิมนต์พระเปล่งอภินันโทวัดม่อนจอมพอนิมนต์ท่านกันละอย่างกัลวัตรักขิธรรมโมวัดม่อนจอมพอนิมนต์ครับ2 4 5พระสมคิดนาถสีโลวัดปางมะกาดท่านพระณัฐพงษ์ชยธรรมโมวัดขุนลาวนิมนต์เลยครับอันนี้ได้ร่วมบุญกุศลด้วยกันนะครับจุดเทียนสัตพันธ์จำนวน7 เล่มโอ้เสียดายมีช่างภาพเนาะญาติโยมก็อนุโมทนาบุญเด้อตอนนี้จะกำลังจุดเทียนที่สัตพันธ์ก็พอดีมีคณะโยมเพิ่นจะมาร่วมตกแต่งดอกต่างๆแล้วก็จัดเตรียมสถานที่เพิ่นก็จะไปนอนที่บ้านขุนลาวบ้านเพิ่นมีโฮมสเตย์จากนี้ไปก็บักกี่กิโลก็เดียวพ่อหลวงเพิ่นจะเอารถมารับคณะของโยมไปนอนที่บ้านขุนลาวก็บางทีโยมก็ว่าจะนอนหลังเนี่ยอาตมาว่าโอ้จะเป็นเรื่องว่าโยม เดี๋ยวตนนั่นก็ไปฉันกาแฟเดี๋ยวก่อนนั้น เปิดปิด
โดยเฉพาะนอนใกล้ระบบเครื่องคุมเสียงนะโอ้ลำบากตีฝ่ายเทคนิคนะแล้วก็เต็นท์ตั้งหลังนี่จะเป็นที่ฉันพระเนาะเป็นที่ตั้งโต๊ะฉันข้าวต้มมะเจ้าเป็นที่ตั้งอาหารพระทหารพระคุณเจ้าก็เอาโยมว่าเนอะโยมดูจะนอนจุดไหนที่จองไว้ที่บ้านพักโฮมสเตย์ที่บ้านขุนลาวก็มีละต่อไปก็ เหลือเทมเล่มหนึ่งเนาะปางน้ำทุมาก่อนโอ้นิมนต์ครับปู่ลืมหลวงพ่อปางน้ำทุตำบลป่าเมียงหลวงพ่อธนกรกตะปุญโยปางน้ำทุนะครับจับพอดี7 เล่มนะครับก็นิมนต์นะครับได้นิมนต์ท่านพระครูโสพลปริยัติท่านประหลัดจำนันภารกิจยังบัดแล้วก็นิมนต์ท่านมหาสมชาติได้สวดเป็นกู้ท่านพระครูโสพลปริยัตินะครับเอาไม้มาไม่พูดท่านมหาสมชาติสวดร่วมกันครับอันนี้หลวงพ่อวัดปางน้ำทุอายุท่านได้72 พรรษาเก้าได้สละมาบวชในพระศาสนาขออนุโมทนากับหลวงพ่อเนาะอันนี้มนต์นะครับแล้วก็เจิญศรัทธาญาติโยมเนอะต่อไปก็ท่านพระครูโสพลปริยัติก็จะได้นำทำวัดแล้วก็เจริญพุทธมนต์ต่อไปศรัทธาก็ตั้งอกตั้งใจอนุโมทนาตะกี้ศรัทธาตั้งดอยสะเก็ดมาเอวก็เจริญปอนเข้ามานั่งเก้าอี้ตั้งในนี่เนอะศรัทธาสวดมนต์ด้วยกันนั่งนอกเดี๋ยวเมยตกใส่หัวนะเมยตกใส่หัวจะเมยเนอะนั่งตั้งในนี่นิมนต์ครับครับก็ขอนิมนต์นะครับแล้วก็เจริญพรทุกท่านได้ร่วมทำวัดเย็นแล้วก็เจริญพระพุทธมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลณม่อนพระศรีสองเมืองตำบลเจดีย์ใหม่แม่เจดีย์ใหม่อำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงรายเชียงใหม่พร้อมกันเนอ โยโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธสวากขาโตเยนะภะคะวะตาธัมโมสุปฏิปันโนยัสสะภะคะวะโตสาวกสังโฆธัมมายังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆังอิเมหิสักการเนหิยะทาระหังอโรปิเตหิอภิปูชยามะสาธุโนพันเตภะคะวะสุจิราปรินิพุตโตปิปัจฉิมาชนะตานุกัมปมานาสาอิเมสกาเลทุกขตาปันนาการพุเตปฏิคันหาตุอัมหากังหิกรตังหิตายาสุขายาอะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวาพุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภะคะวะตาธัมโมธัมมังนะมัสสามิส
สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสังฆังนะมามิหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพาคณะมากาลันเจวะพุทธานุสตินยัญจะกะโลมาเสนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะตังโฆปนาภะคะวันตังเอวังกัลยาโนกิตติสัตโตอะภุคโตอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชชาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตโรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภะคะวาติหันธรรมยังพุทธาภิกขิติงกะโลมาเสพุทธวาระหันตวรตาทิคุณาภิยุตโตสุทธาภิญาณกรุณาหิสมาคตโตโหเทสิโยสุชนะตังกะมะลังวะสุโรวันธามหังตัมมรนังศิรสาสิเนนทังพุทโธโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังปัทมานุสติทานังวันธามิตังสิเรนะหังพุทธัสสะหัสสมิทาโสวะพุทโธเมสามิกิสโลพุทโธทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะอิตาสเมพุทธัสสะหังนิยาเทมิสาริรันจิวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิพุทธัสเสวะสุโพธิตังนาทิเมสารนังอัญญังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะวัฏไทยังสัตตุสาสเนพุทธังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเอสุงตัสสะเตชะสากายเยนะวาจายะวะเจตสาวาพุทเทกุกัมมังปะกตังมายายังพุทโธปฏิคันหันโตอัจจยันตังการันตะเรสังวริตุงวะพุทเท
หันธรรมยังธรรมานุสตินายังกะโลมาเสสวาคาโต ภะคะวะตาธัมโมสันทิติโกอากาลิโกเอหิปัสสิโกโอปานายิโกปัจจตังเวทิตาโพวินโยหิติหันธรรมยังธรรมาภิกขิติงกะโลมาเสสวาคาตาตาทิคุณโยขาวเสนาสยโยโยมาคปากปริยัติวิโมกขเพโทธัมโมกุโลกปตนาทัทธาริธาริวันธรรมหังธรรมหังวรธรรมเมตังธัมโมโยสัพพปานินางสารนังเขมมุตตะมังทุติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนะหังธัมมัสสะหัสสมิทาโสวัตธัมโมเมสะมิกิสโลธัมโมทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะทิตาสเมธัมมัสสะหังนิยาเทมิสริลันจิวิตันจิทังวันทันโตหังจริสามิธัมมัสเสวะสุธัมมตังนัตถิเมสารนังอัญญังธัมโมเมสารนังวรังเอเตนะสัจจวัตเถนะวัตไตยังสัตตุสาสเนธัมมังเมวันธมาเนนะยังปุญญังปสุตังอิทะสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสากายเนวาจายวาเจตสาวาธัมเมกุกัมมังปะกตังมายายังธัมโมปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวัฏอัมเมหันธรรมยังสังขานุสตินายังกะโลมาเสสุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆโอชุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยายะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆสามีจิปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆยะทิทางจัตตาริปุริสายุคานิอัตถะปุริสปุคคลาเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆอาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโยอัญชลีการณิโยอนุตตรังปุญญาเขตังโลกัสสติหั
นธรรมยังสังฆาภิกขิติงกะโลมาเส สัทธัมมาโชสุปฏิปัตติคุณาทิยุตโตโยธาปิโตอริยปุคคลสังฆเสโตศีลาทิธรรมปวาราสยกายจิตโตวันธรรมหังตมริยา ญาณคนังสุสุทังสังโฆโยสัพพปานินางสารนังเขมามุตตมังตติยานุสติทานังวันธามิตังสิเลนะหังสังฆาสหัสมิทาโสวะสังโฆเมสามิกิสโลสังโฆทุกขัสสะคาตาจะวิทาตาจะหิตาสเมสังฆัสสะหังนิยาเทมิสริลันชีวิตันจิตังวันทันโตหังจาริสามิสังฆโสปฏิปันนาตังนัตถิเมสารนังอัญญังสังโฆเมสารนังว วรังเอเตนะสัจจวัตเชนะวัฏไทยังสัตถุสาสเนสังฆังเมวันทมาเนนะยังปุญญัง ปัสสุตังอิทาสัพเพปิอันตรายาเมมาเหสุงตัสสะเตชะสายาเยนะวาจายาวะเจตสาวาสังเขกุกัมมังปะกตังมยายังสังโฆปฏิคันหตุอัจจยันตังกาลันตะเรสังวริตุงวาสังเขหันธรรมยังอติตาปัจจเวคานาภาทังพานามาเสนอาจามายาปัจจเวคิตวายังจีวรังปริภุตังยังยาวะเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายาดังสัมมากัสสวัตตาปัสสิลิงสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวะหิริโกปินาปฏิชาธนาทังอาชามายาปัจจเวคิตวาโยปินทปาโตปริพุตโตโสเนวะทวายานามาทายานามันธนายานาวิภูสนายายาวะเทวะอิมาสกายาสัทธิติยายาปนายาวิหิงสุปาราติยาพรหมจาริยานุขายาอิติปุรานันจะเวทานังปฏิหังคามินาวันจะเวทานังนาอุปาเทสามิยาตาราจาเมภาวิสติอนาวัสสตาจะภาสุวิหารโรจาติอาชามายาปัจจเวคิตวายเสนาสนังปริพุตังอังยาวะเทวสิตัสสะปริฆาตายาอุณหัสสะปฏิฆาตายา
ยังสัมมากัสสวัตตาปะสิลิงสัพพะสัมผัสสานังปฏิฆาตายายาวะเทวะอุตุปาลิสยาวิโนทานัง ปฏิสันลานารามัทธังอาจามายาปัจจเวคิตาวาโยคิลานาปัจจยาเพชัชชาปาริกาโลปาริพุตโตโสยาวะเทวะอุปันนานังวายาภาธิกานังเวทานานังปฏิฆาตายาอาปายาปัจจปะละมาตายาติผลิตวานาเมตังสเมตาภาทันตาอาวิคิตาจิตาปริตังพนันตุสักเขกาเมจรูเปคิริสิขารตาเตจันตาริเควิมาเนทิเปรเทจะคาเมตรวนาคาเนเคหวทุมิเคเตภูมิมาจยันตุเทวาชรธารวิสเมยขะคันทพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวรวจนังสาทโวเมสุนันตุธรรมัสสวนา กาโลอายัมพัทันตาธรรมัสสวนา กาโลอายัมพัทันตาธรรมัสสวนา กาโลอายัมพัทันตานะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังกัจฉามิธัมมังสารนังกัจฉามิสังฆังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังกัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังกัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังกัจฉามิสัมพุทเทอัตถวิสัญจทวันสหัสสะเกปัญจสัตตสหัสสานินามามิสิราสาหังเตสังธัมมันจะสังขันจะอาทะเรนะนามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพปัตถเวอะเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสะโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจจตุวิสติเกทัสสะสัตตสหัสสานินามามิสิราสาหังเตสังธัมมันจังสังขันจาอาทะเทนานามามิหังนามากาลานุภาเวนะหันตัวสัพเพปัตถเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสะโตสัมพุทเทนาวุตตาราสเตอัตตาจัต
ลิสาสหัสสะเกวิสติสัตตาสหัสสานินะมามิสิระสาหังเตสังธรรมันจะสังขัญจาทะเลนะนะมามิหังนะมะการานุภาเวนะหันตัวสัพเพอุปัฏฐเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันโตอาเสสะโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมะเหสิโนนะโมอุตตมะธัมมัสสะสวะคาตัสเสวะเตนิธานะโมมหาสังคัสสะปิวิสุทธาสิรติทิโนนะโมโอมาตยารัตสารัตนัตยาสาสาธุกังนะโมโอมากาติตัสสะตัสสะวัตถุตยัสสะปินะโมการะปะภาเวนะวิคัญฉันโตอุปัฏฐวานะโมการะนุภาเวนะสุวัตถิโหนตุสัพพะทานะโมการะสะเตเชนะวิธิมิโหมิเตชะวะเสวันนาจะภารานังปันติทานันจะเสวนาปูชาจะปูชานิยานังเอตัมมังการามุตตมังปฏิรูปเทสวะโสจะปุเพจากตาปุญญาตาอัตตาสัมมาปานิทิจาเอตัมมังคารามุตตมังพาหุสัจจัญจะสิปัญจวินาโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจยาวาจาเอตัมมังคารามุตตมังมาตาปิตุปัฏฐานังปุตตะธารัสสะสังฆโหอานาคุลาจะกัมมันตาเอตัมมังคารามุตตมังทานันจามมัจริยาจายตากานันจะสังฆโหอานาวัชชานิกัมมานิเอตัมมังการามุตตมังอารติวิรติปะปะมัชฌะปานาจะสัญญาโมอัปปะมาโทจะธัมเมสุเอตัมมังคารามุตตมังคาราโวจานิวัตโตจะสันตุทิจะกตัญญูกาเลนะธัมมัสสวานังเอตัมมังคารามุตตมังคันติจะโสวาจะสัตตาสมานานันจะทัสสะนังกาเลนะธัมมัสสะกัจฉาเอตัมมังคารามุตตมังตาโปจะพรหมจาริยัญจะอาริยสัจจานาทัสสะนังนิพพานาชัจฉิกิริยาจาเอตัมมังคารามุตตมังพุทธัสสะโลกธัมเมหิจิตตังยัสสนากัมปติอาโศกังวิรัชชังเขมังเอตัมมังคารามุตตมังเอตติสานิกัตตัวนาสัพพตามะปาราชิตาสัพพทาโสทิงคันฉันติตันเตสังมังคารามุตตมันติมหามังคาราสุตังยังกินชีวิตตังอิทาวาหุลาวาสักเขมรัตนังปานิตังนาโนสมังอติตาทาคาเตนาอิธัมปิพุทเทรัตนังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตติหนตุขายังวิลาคังตังยะทัสสะคาสักกายมุนีสัมมาหิโตนาเตนะธัมเมนะสัมมาทิกินจิง
ปิธ ธัมเมรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนโตยัมพุทธาเศโธปาริวันนะเยสุจิงสัมมาทิมานันตาริกัญญามาหุสัมมาทินาเตนังวิชาติธัมปิธัมเมรัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนังวัตติโห โหนตุเยปุคาลาอัตถาสัตตังปัสสัทธาจัตตาริเอตานิยุคานิโหนติเตทักขินายังสุขตัสสะสาวกาเอเตสุทินนานิมหัพพลานิอิธัมปิสัง เค รัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเยสุปายุตตามานาสาดันเหนานิกามิโนโคตามาสาสานัมหิเตปติปัตตาอามาตังวิไครัตถามุทานิพุทธิโภชามานาอิธัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุขีนังปุรานังนาวังนาทิสัมภาวังวิรัตาจิตตายาติเกภวัสสะมิงเตขีนาภิชาอาวิรุณิฉันทานิพันติทิรายะทายัมปะทิโปอิธัมปิสังเครัตานังปานิตังเอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหนตุเมตัญจาสัพพะโลกัสสมิงมานาสัมภาวะเยอาปาริมานังอุทังอาโทจติริยัญจาอาสัมภาทังอเวรังอาสัพพตังติทานจารังนิสินโนวาสยาโนวายาวัตตสาวิคาตามิโทเอตังสติงอาทิไทยพรหมเมตังวิหารังอิธรรมโหติถินจาอนุปคัมมาสิรวาทัสสะเนนะสัมปันโนกาเมสุวินัยเขทังนาหิชาตุขภาสยังปุนาเรติติกาลานิยาเมตตาสุตตังอัปปมาโนพุทโธอัปปมาโนธัมโมอัปปมาโนสังโฆปมานะวันตานิสิริงสัปปานิอาหิวิชิกาสัตตปะทิอุณนานาภิสาละโพโมชิตากาตาเมรักขากาตาเมปาริตาปฏิกามันโตโพตานิโสหังนาโมภะวะโตนะโมสัตตันนังสัมมาสัมพุทธานาอุเทตจันจักขุมาเอกราชาหาลิสาวันโนปทาวิปภาโสตังตังนามัสสามิหาริสาวันนังปทาวิปภาสังตายาสาคุตาวิหาเลมุทิวาสังเยพระมนาเวทะโคสาภะธัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิญาณโมมุตตานังนะโมวิมุตติยาอิมังโสปาริตังกัตตัวโมโรจาลาติเอสนาอาเปตายัญจะภูมาเหระสาจาริสาวันโนปาทาวิปภาโสตังตังนามัสสามิหาลิสาวันนังปาทามภาสังรายาชาปุตตาวิหะเรโมรัตติงเยพระมนาเวทาคุสัพพะตัมเมเตเมนะโมเตจะมังปารยันตุนามัตถุพุทธานังนามัตถุโพธิญาณโมวิมุตตานังนะโมวิมุตติญาอิมังโสปาลิตังกัตตัวโมโรวาสะมากัปปะยิติโพชังโคสติสังฆาโตธัมมานัง
ยัมปิติปัสสติโพชังคาจัตตาถาปะเลสัมมาทุเปกขาโพชังคาสัตเตเตสัพพทัสสินามุนีนาสัมมาตาภาวิตาภาโหริกาตาสังวัตันติอภิญญาญาณิพพานายาจะโพธิยาเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพะทาเอกัสสมิงสัมมาเยนะโทโมคันลานันจกัสสะปังคิราเนทุกิเตทิสวะโพชังเคสัตตะเทสายิเตจตังอภินันทิตัวโลคามุจจิงสุตังคเนเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเตโหตุสัพพะทาเอกทาธัมมาราชาปิเครันเนนะปิปิริโตจุนทัตเถเรนะตัญเยวะภานาเปตัวนาสัทธาลังสัมโมทิตัวจะอาภาธาตัมหาวุตสิทานาโสเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพะทาปะหินาเตจะอาภาธาตินันนัมปิมาเหสินังมัคคากากิเลสาวะปัตตานุปติธัมมาตังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเตโหตุสัพพะทายันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจโยจามานาโปสกุลนัสสะสัทโธปะปะคาโหทุสุปินังอากันตังพุทธานุภาเวนาวินาสเมนโตยันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจโยจามานาโปสกุลนัสสะสัทโธปะปะคาโหทุสุปินังอากันตังธัมมานุภาเวนาวินาสเมนโตยันทุนนิมิตตังอาวะมังคารัญจโยจามานาโปสกุลนัสสะสัทโธปะปะคาโหตุสุปินังอากันตังสังฆังภาเวนะวินาสเมนโตมหาการุณิโกนาโทหิตายาสัพพะปานินังปุเรตัวปาลามิสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคารังจายันโตโพธิยามูเลงกายานังวัตโนเอวังตุงวิเชโยโอหิชัยยสุชัยยะมังคาเรอปาราชิตาปัลลังเกสีเสปัทาวิโปคาเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอัปคัปปะโตปโมทติสุนักขตังสุมังคลังสุปภาตังสุโหติตังสุขโนโสโมโหโตจาสุยิทังพัมมัจจาริสุปัทขินากายกัมมังวาจากัมมังปัทขินังปัทขินังมโนกัมมังปานิทิเตปัทขินาปัทขินาเดกัตวนาลาพันตเทปัทขิเนนัตถิเมสระนังอัญญังพุทโธเมสระนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคาลังนาทิเมสระนังอัญญังธัมโมเมสระนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคาลังนาทิเมสระนังอัญญังสังโฆเมสระนังวารังเอเตนะสัจจวัชเชนะโหตุเตชัยยะมังคาลังยังกินเจรัตตานังโลเกวิชาติวิวิทังปุถุรัตตานังพุทธสมังนัตถิตัสสะมาโสติภวันตุเตยังกินเจรัตตานังโลเกวิชาติวิวิทังปุถุรัตตานังธรรมสมังนัตถิตัสสะมาโสติภวันตุเตยังกินเจรัตตานังโลเก
วิชาติ วิทางปุโท โทรัตตานังสังฆาสมังนัตติสมาโสทิภาวันตุเตทุกขปัตตาจานิทุกขพยาปัตตาจานิพยาโสกปัตตาจานิโสกโหตุสัพเพปิปานิโนเอตาวาตาจาอัมเหหิสัมปะตังปุญญาสัมปะทัง เมเทวา นุโมทันโตสัพพสัมปติสิทธิยาทานังดาทันโต สัตตังเพียร ละขันโตสัพพะทาภาวนาภิลาตาโหตุขัจฉันตุนสัพเพบุตตาปลัปปัตตาปัจเจกานัญจาพลังอาละหันตานัญจาเตเชนะลักขังพันธานิสัพพะโสภวตุสัพพะมังคะลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะพุทธานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพะมังกาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะธัมมังภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตภาวตุสัพพะมังกาลังรักขันตุสัพพะเทวตาสัพพะสังฆานุภาเวนะสัทธาโสติภาวันตุเตต่อไปสวดกรวดน้ำพร้อมกันนะครับหันธรรมยังอุทิศนาทิฏฐานาคาทาโยพนามาเสอิมินาปุญญกรรมเมนาอุปัชฌายาคุณุตตรังอาจาริโยปการาจะมาตาปิตาจะยาตกาสุริโยจันทิมาราชาคุณวันตานาราปิจารามมาราชาอินทาจาโลกปาลาจาเทวตายาโมมิตามนุสาจามาจัตตาเวริกาปิจาสัพเพสัตตาสุขีโหนตุปุญญานิปกตานิเมสุขังจัตติวิทังเกณตุกิปังปะเปทะโวมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุติเสนาจาเอปะหังสุลเพเจวะตันหุปาทานาเชทานังเยสันตาเนหินาธัมมายาวานิพานาโตมะมังนาสันโตสัพพทาเยวายถาชาโตภเวภเวโอชุจิตังสติปัญญาสันเลโควิยัมหินามาราลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิเยสุเมทาทิปวารโรนาโทธรรมโมนาโทวารุตตโมนาโทปัจเจกพุทโธจะสังโฆนาโทตาโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะมาโลกาสังลพันตุมาวันตามิพุทธังสัพพังเมโตสังฆามันเมปันเตวันทามิธัมมังสัพพังเมโตสังฆามันทาเมปันเตวันทามิสังฆัง
เมโตสังฆามันทาเมพันเตวันทามิกาโลอุปัจจายจาริเยสัมปังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิกัมมัฏฐานังสัมปังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิอาลาเมปัตตาสีมายังสัพพังเมโตสังฆามาทาเมพันเตวันทามิเจติยังสัพพังสัพพัทธาเนสุปฏิทิตาสาริราธาตุมหาโพธิงพุทธรูปังสักการังสัทธานาคโลเกเทวะโลเกภัมมะโลเกชัมพุทิเปลังกาทิเปสาริราธาตุโยเกสะธาตุโยอะระหันตธาตุโยเจติยังคันธากุติงจตุราสิติสหัสเสธัมมคันเทสัพเพสัมปาทะเจติยังอะหังวันทามิสัพพะโสครับกราบลาพระเดชพระคุณหลวงปู่ทั้ง3รูปพร้อมกันนะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามินาอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังคาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิวันตาน้อยนะครับหลวงพ่อพระครูสันติเจติยากรครับประธานสงฆ์ของเฮานะครับวันตามิพันเตสัพพังอาปาลาทังคามาทาเมพันเตมยากาตังปุญญังสามอนุโมทิตาพังสามินากาตังปุญญังไมหังทาตาพังสาธุสาธุอนุโมทามิยัตตาโลธรรมาวทันติอายุวันโนสุขังภะลังสาธุน้ำปานะมาหรือยังน้ำปานะที่ไหนปั่นปอนไปเลยเนาะล่วงหน้าเดี๋ยวจะเอาไปถวายที่ตูบนะครับแล้วก็นิมนต์ปฏิบัติตูบไผ่ตูบมันที่นี่ก็จะเตรียมสถานที่จัดสนทนาธรรมสัก1 ชั่วโมงนะครับสัพพโลกาเวนิโมตโตสัพพสันตาภวัตติโตสัพพเวดามเตกันโตปุตโตจตุวังภวสัพเพติโยฉันตุสัพพโลโควินาสันตุมาเตภวัตวันสุเขเทขายโกภวะภิวาทนาเสเลสันเนจังทาปัญจายโนจัตตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลังครับกราบนิมนต์พักผ่อนตามอัธยาศัยครับเดี๋ยวทางลุ่มก็นิมนต์ตุลุงยองได้ขั้นรายการสักถึงทุ่มกับ55 นาทีเนาะดังบนนี่ก็ขออนุญาตได้จัดเตรียมสถานที่สัก1 ชั่วโมง2 ทุ่มตรงก็จะได้เข้าสู่
การฟังธรรมในรูปแบบของการสนทนาศรัทธาจะอยู่ฟังธรรมด้วยกันก็เจริญปอนถึง4 ทุ่มถ้าญาติโยมฟังเอาตัวพุทธตัวนี้บักไก่ของเจถ้าญาติโยมจะกลับบ้านก็เอาตามอัธยาศัยถ้าบ่ได้ไปที่ไหนบ่รีบร้อนไปตั้งใดก็ฟังการสนทนาธรรมท่านชัยวัฒน์หรือว่าตุลุงยองก็จะได้ไปเข้าห้องน้ำห้องท่าทำภาระธุระแล้วก็จะได้ยกย้ายเสียงนี้ไปตั้งลุ่ม1 ชั่วโมงก็ตั้งบนนี่ก็ปรับไปเปลี่ยนมา ที่ได้แปลงได้แต่งสรรสร้างรังสรรค์สรรสร้างนี่ก็ท่านพระครูชลทานพิทักษ์วัดแม่ฮองไคกับท่านพระครูโสพลปริยัติได้ร่วมกันสรรสร้างจัดสถานที่แปลว่าจะฝ้ายก็ดีที่นั่งพระสงฆ์วันพวกนี้จะมีมหาเถระครูบาอาจารย์30 รูปที่จะได้มาเจริญพุทธมนต์ในช่วงเจ้านี้อันนี้ร้องข้อกล่าวก็ใบเตยเอาใบเตยเดี๋ยวให้ตุลุงสัมภาษณ์มาก็ได้มาบนให้ก็ได้ลูกมาเดี๋ยวตุลุงเปิ้นเข้าห้องน้ำอยู่มาอันนี้อยู่ปุ่นเวียงหนองล่องปุ่นน่ะศรัทธาเวียงหนองล่องมีนายละปูนไก่นักแกเดินทางประมาณ2 ชั่วโมงป่ายเดินทาง2 ชั่วโมงสามเณรวัดพระสิงห์มาช่วยท่านพระครูกันเนอะเหมือนตะคืนรูปแบบเหมือนตะคืนเอาสวดมนต์ตั้งเมื่อ3 ขวบประเด็นนี้อยู่จันอย่างม.1แล้วเอาฟังวิทยุตั้งแต่3 ขวบนี่ศรัทธาทั้งหลายแล้วจำกรรมมาอย่างได้วะที่ตุลุงบอกฮะลืมหมดแล้วอ่ะลืมเต้าเนาะลืมลองอู้พอขั้นรายการปันปอนเต้าขั้นรายการก่อนอันนี้ละอ่อนลูกหลานลูกเวียงหนองล่องปุนมาอันนี้ฟังธรรมตั้งแต่3 ขวบฟังธรรมขึ้นสีขาวลูกเจ้าจำกรรมตีตุลุงห้องลูกได้นะเหมือนน้องเฟื่องฟ้านี่อยู่บ้านดงหลวงก็ฟังธรรมตั้งแต่อายุ2 ขวบ3 ขวบเบเดนี่ขึ้นปี 1เบเดนี่เนี่ยแล้วเขาก็มาแยงพอตัวเก่าเขาผมเขาก็งอกไปติกๆก็แสดงว่าประเด็นนี้เขาก็ไล่เรียงกันตามนั้นหนูเหมือนเธอโทรศัพท์หาตุลุงแนะนำตัวเองอยู่ที่ไหนชื่ออันยังบ้านอันยังสวัสดีสวัสดีค่ะลืมไปแล้วเวลาโทรมาว่ายัยไหวสายมันใช่ไหมไหวสาเจ้านี่ไหวสาได้เป็น20 ปีบดังมหาไพวันไหวสาดังทั่วประเทศเอาว่าไหวสาไหวสาคือสวัสดีอันนี้ชื่ออันยัง ชื่อเด็กหญิงกิติวราค่ะชื่อเล่นชื่อน้องใบเตยเจ้าใบเตยฟังธรรมะตั้งแต่เมื่อใดปอที่จำได้ครับอนุบาล3เจ้าอนุบาล3เอาอนุบาล3ก็ประมาณ3 ขวบเนาะ4 ขวบ3-4 ขวบอนุบาล3แล้วบัดนี้ม.1 เจ้าม.1 แล้วแล้วจำกรรมที่ตุลุงห้องพระเจ้าว่าใหญ่ลูกเจ้ากินพักตั้งฝ่ายลูกควายเอาไม้ใกล้ๆปากหน่อยเอาไม้
ลูกเจ้ากินพักตังป่าย ลูกขวายกินพักตังเกาลูกเจ้าได้หลายลูกขวายได้น้อย ลูกเจ้าเป็นนาย ลูกขวายทำให้ลูกหลานเป็นหนี้เป็นข้าเนอน่ะแล้วท่องได้ว่าลูกเจ้าตื่นตัวยังไงก่อนได้แหมตัวเอาตั้งสติดีๆอย่าไปตื่นจะมีภัยเหมือนเธอโทรหาตัวลุงนั่นแหละอ้าวลูกเจ้าตื่นตัวว่าจะได้ลูกเจ้าตื่นตัวแม่บัวกับอ้าวไหนเนื่องนาพังพร้อมลูกควายบัวตันหนกลางติดหนตางกีดกอมกะตัวบะต้อมปุ่นอายจงเก่งเข้าไว้จะไปให้ควายต่อหน้าสบายจำไว้เนอเจ้าจำไว้เนอเจ้าจำได้อยู่แล้วถึงวันนี้ลูกเจ้าก็ว่าลูกควายตามเวลาเจ้าตามเวลาคือ8 โมงป่ายตามลักนี่ต้องมองอีนี่ต้องตี 5 6 โมงเนาะเอาละวันนี้มาด้วยไผ่มาเตะป่อกับย่าเจ้าแล้วป่อมีไหนป่อขึ้นมาเนอะอุ้ยก็ป่อนี่ป่อเปิ่นโอ้ป่อมาป่อน้องใบเตยปลาเคนแล้วอิติปิโสได้กะไปมีปัญหาอย่างต้องอิติปิโส1 2 3อิติปิโสภาคาวาอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณาสัมปันโนสุขโตโลกาวิโทอนุตตโลปุริสธรรมมหาลาธิสัตถะเทวมนุสานังพุทโธภควาติอันนี้เสียดายเนาะทีมงานของท่านมหาเสาแก้วละอ่อนลูกหลานที่สำนักโรงเรียนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ห้องกูท่านมหาเสาแก้วเอาใส่พานพุ่นมาลูกไปเอาพานมาพานสีแดงกูเตื้อนี่เขาจะนิมนต์ท่านมหาเสาแก้วเปิ้นเอาลูกหลานมาสวดมนต์แต่ว่าวันนี้ท่านมหาก็ผ่าตัดนิ้วเป็นนิ้วไม่ใช่เป็นนักแต่ว่าทำให้สุขภาพบ่ค่อยดีบ่สมบูรณ์เท่าใดแต่ตะกี้หันท่านก็รู้สึกว่าหน้าจื่นนะแฮมพักฟื้นแฮมสักเกิงเดือนนี่ก็ดีวันยกชัดวันที่เฮาตอดผ้าป่าดอกดาวเรืองนี่ก็คงดอกดาวเรืองว่าเฟื่องฟ้าดอกเฟื่องฟ้าก็คงจะได้หันครูบาอาจารย์หลายตนนะเดี๋ยวมาเกณฑ์เอาปอนเนี่ยก่อนแล้วก็จะได้นิมนต์ตุลุงยองได้ดำเนินรายการต่อไปฮับปอนบัดนี้ไม่มีแม่กัลยาพงกูพร้อมกับลูกเต่าลันเลนตั้งหลายเด็กหญิงกิตวาแก้วพินิจบ้านร่องเครือกวาวพร้อมกับครอบครัวทำบุญเนื่องในวันคล้ายวันเกิดทำบุญสร้างเจดีย์สีสองเมืองที่ม่อนพระธาตุเจ้าสีสองเมืองดอยนางแก้วที่นี่กรรมกรรมภาธนาของเจ้ามูลศรัทธามีโดยประการละสันใดก็ขอให้สมดังกรรมกรรมภาธนาจุอย่างจุประการนั่นจงจักมีทำบุญตานหาเจ้ากรรมในเวรป่อเกิดไม่เกิดที่เขาหื้อถือกำเนิดตนตัวมาเจ้ากรรมในเวรที่ได้ล่วงล้ำกรรมกันในปัจจุบันชาติอดีตชาติเขาทั้งหลายได้รับของกินของทานแล้วเฮือกับกายหายเป็นอโหสิกรรมอย่าได้เป็นนิวรธรรมเป็นบาปเป็นกรรมต่อกันในภายภาคหน้ากุศลและเจตนาผายแผ่ไปถึงยังเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าตี้ทั้งหลายพญาอินทร์พญาพรหมพญายมมหาราชสิริกุตามาตนจำบุญตนจำบาปตนจำกันเส้นนำญาติไหลหมายตันจงมากดเอาลายมาหมายเอาจืดตกน้ำอย่างเฮือได้ไหลตกไฟอย่างเฮือได้ไหมเฮือได้เป็นดังห่มดังเงานั่นจงจังมีสมดังคำภาษาบาลียะถาวริวหาปุราปริปุเรนติจาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิจิตังปฏิตังตุมหังกิปะเมวะสัมมิชันตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโตปนรโสยถามณิโชติลโสยถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโกวินัสสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติขายุโกภวะอภิวาตนาสิริสานิจังวุธาปจายโนจัตตาโลธรรมาวาทันติอายุวันโนสุขังปะลังศรัทธาที่
บ่ได้ไปที่ไหนหลังจากจบเสวนาเวลา3 ทุ่ม 4 ทุ่มก็เจิญสวดอิติปิโส108เนอะ4 ทุ่มเป็นต้นไปสวดอิติปิโส108เพราะว่ากุเตื้อนี่ที่วัดปากตางเจริญนี่จะสวดวันเนี้ยเป็นประเพณีทุกปีอิติปิโส108แต่ปีนี้จัดกรรมวันตู้เจ้าหลวงก็มาอยู่เพเขาก็จัดกันที่วัดนะก็เลยว่าเดี๋ยวคืนนี้หลังจากครูบาอาจารย์ได้สนทนาอย่างจบ4 ทุ่มก็จะได้สวดอิติปิโส108จบจนถึงปุ๊บนะบอกว่าเอาจบ108ว่าญาติโยมถึงบ้านปิกบ้านก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันเนอะสาธุไปไหว้ไปสาไปให้ไปหอมนิมนต์ตุลุงยองต่อจะจะทักทายเสร็จแล้วจะวางสายก็นิมนต์นะครับเรียบร้อยแล้วก็นิมนต์ครับครับผมขอโอกาสกับครูบาอาจารย์เจ้าแล้วก็ไว้สาบารมีธรรมหลวงพ่อท่านพระครูสันติเจติยากรเมตตาบารมีธรรมอาจารย์ท่านพระครูชลทานพิทักษ์และก็อาจารย์ท่านพระอาจารย์อรุณจากวัดโสภณารามและก็ครูบาอาจารย์ทุกตนทุกองค์ด้วยความเคารพสวัสดีน้องเนนโดยเนอะเจริญพรกับศรัทธาญาติโยมทั้งหลายพี่น้องศรัทธาบ้านไกลบ้านไก่มาแผ่วร้องเคอกวาวนี่มันใช่ของใกล้เนอะน้องเปิ้นลุกจากมาทำบุญก็ขอบคุณนะอันนั้นน้องเจฮั่นก็วันนี้ศรัทธาญาติโยมหลังจากที่ครูบาอาจารย์ได้สวดมนต์ทำวัดตามกิจวัตรเหมือนเดิมแล้วก็ตอนนี้เปิ้นก็พักช่วงคือตุลุงนี่ขั้นรายการไปก่อน แต่ว่านี่ก็เหมือนกันอย่างนี้นะเจริญพรสาธุสาธุเจริญพรเจริญพรจะเจริญพรเนาะน้องใบเตยกันเนาะโอ้ม.1เลยปันใหญ่ปันสูงแต้ๆขอให้อนาคตรุ่งโรจน์แจ่มใสเนื้อล่าน้องใบเตยนี่เปิ้นค่อมวอดสวดมนต์ตั้งเมื่อละอ่อนละตั้งเมื่อ4 ขวบ 3 ขวบแล้วดู แล้วก็วันนี้ก็อยู่ม.1แล้วนะก็ยังมาสวดมนต์เก่งอยู่ก็มันแล้วแต่พ่อแต่แม่เหมือนกันเนาะไฟใจแล้วแต่ละอ่อนเหมือนกันนะต้องขอบคุณป้าหรือว่าอุ้ยเนาะกับพ่อเปิ้นได้ฝึกสอนละอ่อนสวดมนต์จนคล่องแคล่วแล้วก็ถ้าละอ่อนสวดมนต์ได้นี่โอ้มันมีสติมีพยาปัญญาเนาะอันนี้เอาฝากครูบาวัดปางน้ำถุมาเด้อคุณวรัญญาเกตแก้วบ้านนางเหลียวสันทรายดอกเฟื่องฟ้า3 ต้น100 บาทสาธุเนอวันนี้ญาติโยมทั้งหลายก็มาเป็นเจ้าภาพกันสำหรับพี่น้องศรัทธาที่มาฮับเป็นเจ้าภาพเจ้าศรัทธาถ้าเป็นดอกเฟื่องฟ้าก็ดีจะเป็นเหรียญก็ดีก็ต้องขออนุโมทนาขอบคุณเด้อก็มาเอาบัตรจองใบจองกันไปเป็นที่เรียบร้อยนะตอนนี้ก็ศรัทธาก็กำลังทยอยกันมาได้ขึ้นมาสู่วัดบนดอยนางแก้วตอนนี้ทางอาจารย์มหาเปิ้นกำลังไลฟ์สด โฆษณาไปด้วยเจริญพรนะศรัทธาอยู่ทางบ้านเนาะเพราะฉะนั้นก็วันนี้ถ้ามีเวลาก็พุกมาแถม น่ากะแม่จงดีเขาฟังอยู่แต่ว่าวิทยุตุลุงบ่ถึงเพราะว่าเพื่อย่ำเปิด เพื่อจะเปิด2 ทุ่มเป็นต้นไปเนาะเพราะฉะนั้นก็เอิ้นไปทางพี่น้องที่อยู่ทางปูนเนาะทางองค์ขลงในเมืองนี่104.50ของวัดฝ่ายหินนี่เปิ้นก็เปิดตลอดวันตลอดคืนเนาะไม่มีการพัก
เปิ้นก็จะยุติตอนเวลา4 ทุ่มป่ายพุ่นและเพิ่มจะปิดสถานีนะอาจารย์วิศวัตเนี่ยก็จะเปิดไปจนแจ้งว่าจนสว่างนี่กันเนาะ จนสว่างคาตาไม่มีการพักเบรกนะถ้าว่าสิ้นสุดการถ่ายทอดสดแล้วก็จะเป็นเทปธรรมะกันต่อไปเนาะเพราะนั้นก็ตังเมืองลี้ก็จะได้ยินโดยเฉพาะก็ตังแม่ขจารโมเดิร์นเรดิโอนะก็ฟังตลอดวันนะตุลุงก็ซุ่มฟังเป็นเปิดตลอดวันเนาะตังเมืองลี้ตังแม่แจ่มตัวก็อันนี้แหละนะที่เปิ้นมาการตึงวันพร้อมอย่างเพราะคลื่นเนี่ยนะถ้ามีคลื่นวิทยุนี่นะเขาก็จะบ่ฮู้จักกันเป็นคลื่นบุญหรอเนาะเป็นการรวมตัวกันอย่างจับไวนะจะไปกินจะไปทานที่ไหนก็หูกันในคลื่นวิทยุเป็นคลื่นที่เป็นบุญแท้ๆบุญหูอย่างใดนะลองวิทยุดักก็จะโทรกันเข้ามาเนาะมันเป็นการที่ว่าเลี้ยงน้ำจิตหล่อเลี้ยงน้ำใจอีพ่ออีแม่เขาเป็นการสืบชะตาไปในตัวเนาะเวลาตุลุงนอนหลับตุลุงก็ฟังเพื่อนเนี่ยนะแม้แต่เป็นเทพก็ตามเถอะแต่ถ้ามันดักเงียบไปเขาก็บ่ได้ยินเนาะญาติโยมจะร่วมทำบุญปูจาวัตถุมงคลก็ได้อยู่เนอะได้ตลอดเวลาแม้แต่ยามค่ำยามคืนก็ได้อยู่แม่พี่น้องต่างร้องเขอกวาวทำได้ไม่จำกัดการอากาลิโกร้องต้นกวาวร้องเขอกวาวกะ ร้องเขอกวาวจากเวียงหนองล่องเนาะแล้วก็ศรัทธาญาติโยมก็ได้ฟังกันไปนะแต่ว่านี่ตุลุงจำให้เลยครับแต่ว่านี่ตุลุงได้เล่าเรื่องนางบัทีบจบสักกรรมเว้ยเวลามันหมดเลยก่อนจะได้พี่แม่ไปที่ครูบา40,000ปูจาเหรียญเนี่ยครูบา40,000นะตุลุงหูสักอย่างปุ่นนะพี่ไปนะปุ่นไปถามครูบาเนาะเจ๊ยุติก่อนเขาเปิ้นลูกไก่มาพี่เปิ้นไปมานี่มันไก่นะ อาตวานี่ได้อู้ถึงเรื่องนางมัทีเนาะนางมัทีนี่กำเอาเสียมกันเราจอดบ้องเนาะหลังจากที่แกฝันหายทรงสุวินนิมิตฝันหายว่ามีพ่อใจคนหนึ่งเอาดอกบัวมานุ่งผ้าฝาด2 ผืนนึ่งห่มไปในผืนนึ่งสบายไปนอกในมือนั้นถือดาบเลื่อมมาฟันเอาหัวอกมาจกเอาหัวใจนางไปมาคว้านเอาแก่นตากำจากไอ้น่ะไปโมดละนางก็สะดุ้งตื่นสั่นยงบ่เคยฝันกำเตื้อฝันจะอี้ก็เลยเอาผ้ามาโป๊กกุมารทั้งสองเดินทางไปที่พระเวสสันดรเปิ้นกำลังปั้มเปงปรมีภาวนาบ่ย่ำดันรับด้วยลูกก็เลยไปต่อยประตูปกปากพระเวสสันดรก็ไผมาต่อยประตูหั่นผีต่อยตังบนคนต่อยไปกลางสัตว์เดรัจฉานต่อยไปต่ำพระนางมาทีกับว่าข้าเจ้าเป็นคนมาต่อยเจ้าเปิ้นไล่ให้นางปิกเปิ้นบอกให้มาหากันเมื่อคืนให้มาหากันเมื่อวันเพราะว่าเมื่อคืนนั้นจะมีการปั้มเปงปรมีธรรมนะนางมาทีก็บอกว่าข้าเจ้าฝันหายล่ำไปขออันพระฤาษีแก้กรรมฝันก็เดี๋ยวข้าจะไปละนะฝันว่าจะใดฝันว่าพระจันทร์เป็นเดือนนะอันนี้อย่างอันนี้พ่อพรแม่เกศรพรหมเดชะนะพี่น้องบ้านสันทรายแม่ย่อยฝากแม่แสงเอ้ยจุติวงมาเนอะแถม100 บาทเนอะสาธุอนุโมทนาเนี่ยแม่แสงเอ้ยขอนิ่มใจมาได้นะแม่พัฒนันก่อนเนี่ยมาตัวก็เสี่ยงตัวพดตาลับครับตานอน มาช่วยตัวอันเนี้ยเปิ้นว่าเป็นนาบุญเนาะเป็นบุญกุศลอย่างยิ่งใหญ่ที่ได้ช่วยกันบริจาคทั้งแห่งกายแห่งใจและแห่งปัจจัยตัวเนาะหลังจากนั้นนางมาทีก็ปิกมาอยู่กับลูกกับเต้าแล้วก็ตื่นจื้นขึ้นมาหลังจากทำกิจวัตรส่วนตัวแล้วเปิ้นก็เอาลูกทั้งสองกุมารทั้งสองไปฝากพระฤาษีสั่งเน็บเก็บห้อยว่าขอให้ลูกทั้งสองเนี่ยจะไปแอวไก่เนอะเมื่อคืนแล้วนี่แม่ฝันบดีล้ำไปอยู่ใกล้ๆพระฤาษีนี่เนอะ
หลังจากนั้นนางก็เลยกำเอาเสียมกันเราจอดบ้องนะลงจากศาลาไปต่อจากนั้นปู่พามจุจกมันเงื่อพอตลอดเวลาลูกนะมันพอจำเรื่องพอเวลาหลังจากมันหันนางมาทีลงจากพระบรรณศาลาไปมันก็ลุกจากเงื้อมผาที่อยู่มานะเมื่อมาถึงพระบรรณศาลาแล้วก็มากราบมาทูลมาขอกุมารทั้งสองคือชาลีกันหากับพระเวสสันดรมาขอนะพระเวสสันดรก็มีใจล้ำน้ำใจศรัทธาเนาะเป็นมหากุศลได้ทานอย่างก็ทานโมละทานกูสิ่งกูอย่างเขานี้จะได้ทานลูกแถมแต่ก็เปิ้นก็บอกว่าข้าในยินดีจัดทานแต่ข้าขอรอเฮือนางมาทีปิกมาก่อนเนาะพอพามเนาะไอ้นะปู่พามจุจกมันยอมติ๊กยอมตายมันบอกว่าถ้านางมาทีปิกมาข้ากลมได้กุมารทั้งสองแล้วเพราะว่าผู้หญิงทั้งหลายย่อมเป็นอันตรายหายลาภถ้าจะเอาไปมันดิบเดียวนี่แล้วนะดังจากนั้นละอ่อนทั้งสองนี่ก็ตกใจเนาะก็กลัวด้วยสัญชาตญาณก็เลยเล่นหนีไปซ่อนตัวที่หนองสาระโบกคารพัดโบกคารณีเอาใบบัวปกหัวไว้เนี่ยผู้พามจุจกมันผ่านกุมารทั้งสองมันก็ด่าพระเวสสันดรว่ะเนี่ยหาว่าพระเวสสันดรเนี่ยสัญญาให้ลูกหนีคนอย่างอี้ก็มีกินแหน่งได้ไว้เสียมือ อย่างนี้เขาเรียกว่านักบุญใจบาปหัวได้ตานลูกหัวได้หลานตานเต้าด่าสัปปะดาเนาะมาด่าพระเวสสันดรพระเวสสันดรก็อดทนเบาไหวก็เลยไปซ้อหากุมารทั้งสองซ้อหาที่ไหนก็ปะวันดีก็เดินทางไปปะใส่เตี้ยนหนองสาระน้ำหันหนทางหันนั้นหอยตีนน้อยๆเนาะถอยหลังเนาะถอยหลังลงน้ำนะพระเวสสันดรรู้ว่าลูกทั้งสองซ่อนตัวอยู่ในน้ำก็เลยห้องกุมารทั้งสองขึ้นมาจากสาระน้ำขึ้นมาเตอบ่ใจว่าอีพ่อบ่ฮักเหมือนแก้วแก่นตาดวงใจบ่ถ้าว่าคนมนุษย์แม้แต่สิ่งสารสัตว์มันฆ่าสัตว์ตัวใหญ่ตัวน้อยได้มันก็ฆ่าลูกมันได้ลูกไผ่ก็ใจมันแต่เพื่อต้องการสัจธรรมนะคือจะได้มดกิเลสมดตัณหาจะได้นำเอาสัตว์ทั้งหลายข้ามออกพ้นจากโอคะสงสารขึ้นมาเตอะหลังจากนั้นกุมารทั้งสองก็เลยขึ้นจากหนองสาระน้ำมากำจูสมปานนะพระเวสสันดรพระเวสสันดรเปิ้นโกดก้าลูกเป็นว่าชาลีนั้นมีก้าคำปันเดียวส่วนน้องกันหานั้นมีก้าคำร้อยเงินร้อยจังร้อยมาร้อยนะหลังจากนั้นกุมารแล้วก็พระเวสสันดรพร้อมตึงกุมารทั้งสองก็เข้ามาที่พระบรรณศาลาพระเวสสันดรก็เลยหลั่งน้ำยาตกเหนือมือพราหมณ์ตานกุมารทั้งสองโดยอำนาจตานของพระเวสสันดรในตอนนั้นน่ะก็ทำให้แผ่นดินไหวแผ่นดินคลางฝนตกฟ้าห้องสถานเสด็จทั่วถึงพรหมโลกปางเมื่อพระเวสสันดรได้ตานลูกได้ตานเต้าเนี่ยแล้วทำกุมารบันก็จบไปเนาะอันนี้มาเล่ามันค้างไว้มันได้อีแม่ใครถามก็มีแม่กัลยาพงกูแม่กัลยาพงกูมากำมาจูจากบ้านร้องเขอขวาวสร้างพระธาตุเจ้าเสดี42เมืองจำนวนแถมชาวบาทยินดีหลายๆเนาะน้องเด็กหญิงกิตติวราแก้วพินิจนะร้องเขอขวาวก็น้องเพิ่งก็ทำบุญแถม200 บาทเนอะทำบุญแถม200 บาทแล้วก็ทำบุญพระธาตุแถม100 บาททำบุญวันเกิดแฮปปี้เบิร์ธเดย์แถม100 บาทรวมเป็น400 บาทเท่าขอเนอะยินดีแน่น้องขอให้น้องมีสติปัญญาเฮียนหนังสือเก่งๆนะใหญ่มาโตมาก็ขอให้เป็นเจ้าคนนายคนเป็นลูกที่ดีของพ่อของแม่เป็นลูกที่ดีของครูบาอาจารย์เนอะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะเป็นที่ปัดที่เปิ้งของพ่อของแม่กันต่อไปมีทำยังนึ่งสถานญาติโยมเดี๋ยวนี้ยังเจ้าอยู่นะทางบนเพื่อกำลังปรับปรุงสถานที่จะเอาอายุของสัตว์ก่อนนะอาจารย์พระครูอภิวัตรเปิ้นลายมาเข้าท่าเนอะชีวิตของคนเฮานี่ช่างน้อยเหลือเกินนะชีวิตคนเฮาช่างแสนชีวิตของคนเรานี่ช่างแสนสั้นเสียเหลือเกินตั้งแต่มดกาตั้งแต่สัตว์สิ่งหิ่งห้อยนะ
เปิ้นว่าแมลงเม่าเข้าสู่กองไฟมีอายุเพียง1 วันดูแมงเม่าเนี่ยมีวันเดียวอ่ะแล้วก็มดนี่มีอายุไข่ประมาณนี่21 วันเนี่ยโยมแล้วปลากระตักปลากระตักมันเป็นยังไงปลากระป๋องใช่ไหมปลากระตักมีอายุเพียง21 วันแล้วก็แมลงปออีบี้อีบี้นี่มีอายุ120 วันแล้วก็ปลาหางนกยุงนี่นะที่เขาเลี้ยงมันสวยงามนั่นนะอายุเพียง120 วันกระต่ายอายุยืนเด้ออีแม่กระต่ายนี่มันใกล้ๆกับตระกูลไดโนเสาร์มันชนะเอาเต่าได้มันการเต่ากระต่ายอายุมันอยู่1,825 วันดูกระต่ายนะแล้วก็สุนัขะนี่นะสุนัขะตึงหมาปูพามตะกี้โดยตัวหนึ่งเจอมันว่าผู้ตาบอายุของสุนัขะ5,475 วันโอ้ยังน้อยกว่าม้าศึกนี่นะอายุมา10,000นะ10,095 วันดูแล้วมนุษย์คนเฮาเราอีแม่เท่าใดอายุของคนเฮานี่จะมีอายุถึง 25,550 ปีวันเนาะพุทโธมนุษย์เฮานี้อายุถึง 25,550 วันโอ้อายุยืนนะนักแกมันก็เด้อจางนี่ก็อายุซ้ำยืนยาวกว่ามนุษย์ 36,500 วันเต่านี่ตระกูลไดโนเสาร์73,000 วันนะดูเพราะฉะนั้นในทุกชีวิตนั้นมีเวลาที่เป็นธรรมชาติอนุญาตให้อยู่ได้ตามวงจรชีวิตของแต่ละสายพันธุ์นะถ้านับเป็นวันแล้วก็น้อยมากจริงๆยิ่งมนุษย์ยิ่งคนเฮาแล้วก็ถ้าอายุครบ60 ปีเนี่ยก็เท่ากับเวลาผ่านไปอยู่21,090 วันโอ้ตุลุงก็ใช้เวลาไปจัดหลายวันด้วยเนี่ย20,000 วันป่ายกันเนาะเวลายิ่งเหลือน้อยนิดนี้น้อยนิดลงไปอีกเหลือเพียงไม่กี่วันเองโอ้ว่าอีใจอ่อนเหรอพี่เหลืออีกไม่กี่วันเองนะเฮาก็ลองมาบวกลบคูณหารก็จะเหลือน้อยเดียวนะเพราะฉะนั้นก็มั่นใจในตัวเองทำความดีแล้วก็ขอให้มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงต่อไปนะครับเนาะตัวลุงก็เจบไปพอดีเดี๋ยวเปิดสายนี่ท่านมาหาว่าแบตผมมันไปอยู่เฮ้ยนิมนต์ท่านมาหาครับเจริญปอนเนื้อไวยสาครูบาอาจารย์ก่อนถวายความเคารพไวยสาครูบาอาจารย์ตอนนี้ตั้งทีมงานติดสตรีมเป็นกลุ่มเป็นคณะสนทนาธรรมแบบNew Normal พระสงฆ์ยุคใหม่ต้องตันเทคโนโลยีกำลังเตรียมนะศรัทธาทั้งหลายเนื่องจากว่าตะกี้จัดสถานที่จะจัดไว้ก่อนก็บ่ได้ต้องสวดมนต์อยู่ก็จำเป็นจะต้องเคลียร์พื้นที่จัดสถานที่กันใหม่ก็ในช่วงตีรอนี่เนาะตุลุงยองก็อิฟก็เหนื่อยเหมือนกันบอกว่าพอดีจะเปิดสายให้ศรัทธาญาติโยมโทรเข้ามาก็แบตของเปิ้นชาติบ่ค่อยอยู่นะแบตจะหมดแล้วก็เลยว่าจะใจเบอร์โทรศัพท์ของอาตมารับสายให้ศรัทธาญาติโยมที่อยากจะโฟนอินโทรเข้ามาออกอากาศด้วยกันตอนนี้ก็แบ่งปันเวลาให้กับศรัทธาญาติโยมบางพ่องเพื่อนก็อยากแสดงความคิดเห็นเนาะขอบคุณเนาะศรัทธาญาติโยมหลายคนก็เป็นห่วงคอยฟังเสียงของอาตมากับตุลุงยองติ๊กว่าโอ้เสียงเป็นจะได้พ่องตอนนี้นะโอ้กันตั้งแต่ตี 3 ตี 4เปลี่ยนกันไปเปลี่ยนกันมาครูบาอาจารย์รูปอื่นตุลุงแดงเป็นวัดเป็นไอคอกอินดูมาลูปเปลี่ยนกับอาตมาครับท่านตุลุงยองเนาะโอ้ศรัทธาเปิ่นได้ยินเสียงตุลุงแดงไอใส่ไม้เอายาแก้ไอมาให้บอกหูปากได้เป็นปากได้กลิ่นผสมกันโอ้แต่เจ้าโยมแอบว่ะตุลุงเป็นได้เมาอีน่ะโอ้เมาอย่างเมายาแก้ไอ เมายาแก้ไอเนอะ
ไข้ก็ดีไข้ไอก็ดีไอแต่บัดได้พักสถาบัดเดียวนี้ก็ยังเคลียร์บัญชีว่าสถาพี่น้องมาหอมเป็นปันซองนะก็เลยต้องเคลียร์ว่าจัดการให้เรียบร้อยในวันนี้ก่อนบ่อันนี่ยุ่งแน่วันพรุ่งนี้จะมานักกว่านี้ฉะนั้นวันนี้ต้องเคลียร์ให้จบแล้วก็จะได้วันพรุ่งนี้ตอนบ่ายก็ได้เช็คเรื่องของมูนี่แหมปุ๊บจนถึงค่ำถึงมืดดิบวันนี้จะได้นอนต่อนี่แหมคืนเฉพาะตุ้ลุงแดงเนอะเฉพาะตุ้ลุงแดงจะนอนต่อแหมคืนเพราะว่าถ้าบัญชีบ่แล้วเปิดบ่ฮื้อกลับเนาะเอาตอนนี้เปิดโอกาสเปิดสายแล้วเนอะเดี๋ยวก่อนเนอะอยู่ในยามอยู่อีแม่ก็ลงอยู่ในยามอยู่เอาเจริญปอนเนอะเอาหับสายแล้วเจริญปอน9881เอาจากทางใดทักว่าฮะจ้าป่อผมพังอยู่นะโอ้จากไหนนี่จากไหนบอกชื่อเสียงเรียงนะวันบุกขอนตู้ลุงจูนะค่ะโอ้ตู้ลุงจูโอ้ปงขอนกะวันบุกขอนฐานท่านมหาบุญเลี้ยงวันก็บายูอีป่อบายูนี่เปิ้นอยู่ตะใดงั้นบ่ฮู้ป่อผมก็ได้ยินดูรถตะกี้โอ้ดีกะขอบคุณให้ป่อเนอะจะเปิดสายกับคนนี้ก็เอาคือทุกท่านมหาแต้เนี่ยก็ดีนี่ก็ท่านมหาเจ้าป่อจ้าอย่างที่นี่ฮั่นก็แล้วฮั่นกับวันนี้ผมบ่ได้ไปนะโอ้จ้าวันผูกก็มาเนาะไปคนเดือนกุมภาพันธ์ก็จะไปดีจะสมวนนะเดือนกุมภานี่ตาลผ้าป่าอันดอกเฟื่องฟ้าถ้าจะมองกันนี่ป่อเนอะมาเนอะเอาสาธุเอาแบ่งเวลาคนอื่นของเนาะอีป่อเนาะปั่นกันเนาะครับคือเขากำลังใจท่านมหาเด้อเดี๋ยวคนอื่นโทรต่อเด้อไว้นะครับกุตนกูองค์เนอะทุกตนทุกองค์สาธุแม่อุ้ยอายังรายงานตัวอีแม่ออกอากาศอยู่เนอะไม่แก้วอ่อนบางอยู่บ้านใหม่วังเหนือจ้าท่านมหาแม่อุ้ยแก้วเนาะแม่อุ้ยแก้วเนาะอีแม่ฟังอยู่น่ะฟังอยู่เนอะฟังวันค่ำเหี่ยละกะสาธุกะโอ้ยท่านมหาสาธุสุขภาพเนอะเย็นเจ้าอีแม่เจ้าขอบคุณบุญรักษาเนอะแม่ยาซิมฮับบัตันเนอะสายรุดไปแล้วโทรมาแห่ใหม่ยาซิมจากก็ค่ะจะเริญปอนปอเอกมาแล้วปอเอกกำลังใจจากบ่อแห้วลำปางพี่น้องลำปางฟังอยู่เนาะครับผมกับไปสาครับนากาตวาสถานีลำปางบ่ดีแหละครับแต่ว่าไม่ได้ฟังครับว่าเป็นอย่างเนาะวันจันทร์ค่อยฟังกันเนอะครับอนุโมทนาสาธุเอาบุญมาฝากพี่น้องลำปางกูคนเนอะเอาละบุญรักษาปอเจริญปอนท่านสามเณรเอาลักถึงวัดแล้วเนาะครับผมกับไว้สามท่านอาจารย์มหาครับผมมาถึงเมื่อ5 โมงแล้วครับดีเนาะเจก็เป็นห่วงนะถามถึงติ๊กอาจารย์โทรมาเจก็ดีใจเนอะครับเจฝั่งมาบอกเลยถึงแล้วอีหว่ารุ่นกันขนาดยังจะรุ่นห่วยนี่วันนี้กับกำลังใจท่านอาจารย์มหาเสมอนะครับใจเสียงพอแหบพอแห้งแต่นั่นละเนาะเอาบุญเอาเสียงปูจาบุญพระเอาเฮ้ยมันมีไผช่วยกันนี่เนาะครูบาอาจารย์ต่างแต่ละตนแต่ละองค์ก็มีงานนักเนอะช่วยกันไปจะเลยเอาไว้สาเนาะสัตว์ครับจะลนในธรรมอาจารย์ขอฮับแหมสายเนอะจะเริญปอนกับพระเจ้าพระมหาฟังมันข้ามก็ยังบ่ใกล้นะล่ะหน้ากากใกล้กันก็บ่ได้แล้วนะมันบ่มีไผฟังน้ำฟังรำนะเจ้าเปิดว่าขออนุญาตเจ้าเอาอีแม่อันคนเท่านั้นเกิดมาใจกรรมที่ได้กระทำเมื่อก่อนเจ้าค่ะบางพ่องกดทุกบ่มีเสื้อผ้าย้อนกลับมาแม่นตัดบางคนนั้นเนาะบ่สอบเข้าวัดนพพระเจ้าฟังธรรมคือการเอาไว้จำศีลลดกรรม
ไหวพระฟังธรรมลดกลับลงได้ลดกลับลงได้เจ้า สาธุโอ้โทร เจ้า โทรมาบัดใดก็มีสาระเนาะหมักไม้เนอะขอบคุณอีแม่แตนอันคนฟังรายการกูคู่กูคนเนอะแม่เนอะเจริญปอนอ่ะสายนี้จากทางใด กับพระชาเจ้าท่านพระมหาไม่กี่จันไม่กี่จันบรรให้ส้มบนเจดีย์หลวงเพื่อมีเสือเจ้า เจ้าได้มาด้วยเปิ้นก่อนนี่ มาได้ไปปะมันแบบมีกู่ไปนะเจ้า บ่เป็นอย่างอีแม่บ่เป็นอย่าง จ้า จ้า มันอยู่เพศมันไก่คนเนาะ โอ้น่ะกะบ่เป็นอย่างอีแม่ส่งใจมาเนอะได้ฟังรายการตอนยังอยู่ตรงนั้นเนาะโอ้ดีกะ ใจกุตุนกุองเลย สาธุอีแม่ อ๋อรักษาสุขภาพกุตุนกุองหนาวเนาะ เจ้ากูตนกูองค์สบายดีอีแม่เนอะ สาธุ จ้าตูอ่ะขอฮับสายลำปางจิมเด้อเอาพี่น้องลำปางกระโทรมาให้กำลังใจเจริญปอน เจ้ากาไม่จ่าเจ้าท่านมหา เจ้าแม่ แม่ทุกคนนะลูก เอาเสียงไม้แอวดอยอันบ่อน42เมืองให้กันนี่ฮะ แม่เอาเสียงไปอู้กับลูก โอ้ดีกว่าแม่ จะได้ลูกอากาศเพิ่งว่าน้อได้เย็นป่ะ โอ้ก็ยังแคว้นนะวันนี้ผมป้อนหนาวเท่าใดแล้วแม่จ้าสบาย แม่ก็ว่าเป็นห่วงลูกตู้กับกลัวอากาศมันเย็นเนาะ เจ้า เป็นกำลังใจลูกนะ เจ้าโอ้บุญรักษาเอง แต่คืนนี้แม่ก็ฟังจนจบเนาะ เจ้า โดนทุกองค์นะ เจ้าเอาดีวันนี้เด็กก็มีต่อฟังต่อเนื้อแม่เนอะ จ้า บุญรักษาเจริญปอนเจ้าอ่ะฮับสายแหมสายเนอะเอาสายแม่บุญพินแม่นก็แม่นบุญพินก็บ่ใจ กลับไว้สาพระมหาสมชาติจุแม่บุญพินเนอ ฟังจากไหนเสียงจากไหนก็อีแม่นี่บ้านอยู่ไหน อ๋อบ้านแม่อยู่บ้านปัดจิ้วตำบลสันโปงเพิ่มเมลินนี่เจ้า ดูเสียงจากแม่ริมมาหาดอยอันหม่อนดอยนางแก้วสุยสองเมืองพี่น่ะ เป็นกำลังใจเนอสู้ๆเนอ สาธุ ชัดเจนนะเจ้าหนังฟังนาวิทยุนี่เจ้า สาธุ สาธุ เจริญปอนโยมแม่ขออนุญาตแจ้งเบอร์โทรศัพท์โดยแม่วันดีนี่เนอะแม่วันดีรับโทรศัพท์แล้วตอนนี้ก็ขอแจ้งเบอร์โทรอันฮือศรัทธาที่เปิ่นฟังตั้งบ้านโดยเบอร์โทรของอาตมา 0808844173 เนอะ0808844173โทรอู้เลยแม่ ฮัลโหลครับ เจริญปอนจากทางใดรายงานตัวโอ้สายมันซ่อนกันเนอะสายซ่อนกันลุบลับเจ้าได้ยินอยู่นะแม่โอ้ขอวางสายก่อนเนอะขอวางสายตอนนี้สายซ่อนกันไปหมดแล้วโอ้สายมันอันปันกันลุบลับ เสียงปวดใจด้วยเสียงไม่ยิงด้วยนะเจริญปอนเจ้าไม่สาเจ้า จ้าแม่จากไหนเจ้าพี่พิษสมัยก็ยังบ่ได้เขียนให้เปิ่นตั้มเดียวนั้นไม่ต้องเขียนนะเจ้าถ้าเขียนจะมองหัวนั่นกะถึงผมมีเวลาเขียนกันแล้วนะขอเสือมาเจ้าเนื้อถามที่กว่าไผ่นี่นะบ่ได้เขียนไว้มั้ยพี่มันต้องเขียนไว้อะมันมีหลายเบอร์ไหนว่างก็ใช้เบอร์นั้นเลยเจ้าเจ้าเนาะมันหลายเบอร์อีเนาะโทรมาทักทายแล้วให้กำลังใจเจแล้วก็อาจารย์สมัครและทีมงานทั้งหมดทั้งมวลเนาะเจ้าเจแม่หนึ่งแล้วก็ผู้นี้ก็ได้ปีกละนั่นกะเจอะไรหาพระอาจารย์เอาลักโทรหากันติ๊กๆล่ะได้ทราบข่าวว่าเพิ่นเดินทางถึงแล้วดีใจว่ะพังมาบอกนี่ว่าเพิ่นถึงแล้วได้จัดรายการด้วยกันว่าเจ้านะวันศุกร์ก็ได้จัดรายการด้วยกันพุ่นเนาะสาธุเนอะเจ้าสาธุโยมปี้เนาะโยมปี้พิษสมัยบ้านดอนตันเม็ดริมพุ่นเนอะศรัทธาทั้งหลาย
สลับสายมา4273เนอะเอ้าจากตั้งใดแม่รายงานตัวเลย กราบไหว้สาท่านมหาเจ้าจากพะเยาไม่ใจเจ้า เจ้าเยาแม่ใจเนาะเอาดี เจ้า ดี ชัดเจนนี่เด้อไม่กราบไหว้สากุตนกุองค์ไม่ฟังถึงวันกูคืนน่ะ ดีดี คือ ดี อยาก ดี วันผูกจะไม่ได้ยินแต่อันน่ะ โอ้เนาะ ใจงอม ใจงอม งอมหา นั่นกะ นี่กำลังใจเด้อ เจ้าเจริญปอนเนาะแม่เนาะปั่นกันคนน้อย เจ้า ปั่นกันคนน้อย สาธุ จากพะเยา เจ้า จากตุสาธุเอาเจริญปอนฮับสายโยมแม่กำละโอ้แม่ยาจากลำปางเนอะอู้เลยโอ้ ไหว้สาพระอาจารย์ เจ้า คือตอนแหกไปอ่ะ โอ้นะ เห็ กะ นเราพวกที่อ่างฟองใบโมงแล้วเนี่ยนอนไหน โอ้ได้ฟังครูบาอาจารย์ตั้งเพศอยู่เนาะ เจ้า โอ้ดีกะเนาะลำปางอันสัญญาณมันบัดเสถียรเจ้า น่ะ เจ้า ถ้าฟังกระเจ้ากระดิ่งใบโมง เจ้าเนาะ ไหว้สาเจ้าดึงทุกตัวองค์เลย เจ้าอีแม่สาธุสาธุเดี๋ยวก็กลับลำปางแล้วเดี๋ยวก็กลับแล้ววันพุธก็ได้กลับแล้วเนอะวันจันทร์ก็ฟังรายการที่ลำปางเนาะจะเอาเรื่องดีๆไปเล่าให้ฟังเนอะสาธุสาธุเอ้าสลับสายเนอะ0808844173เบอร์ของอาตมาเนอะ0808844173อ้าวจากตังได้ เขาจากทางเหนือเจ้า เอาไผ่เอ่ยรายงานตัวจิม ดีเจ้าบ้านแค่เหนืออำเภอบ้านเหนือเฉพาะลำปางเจ้า เจ้าอีแม่ฟังเป็นจะได้พ่องเรื่องราวต่างเพศได้มาแอวกับพี่น้องวังเหนือมาจะหลายนะเจ้า มาได้ไปอะเจ้าหมอโหไปได้ไผ่เจ้า โอ้นะบ่เป็นอย่างวันนี้พี่น้องวังเหนือเปิ่นไปงานแต่งที่ไหนมาฮู้เปิ่นแวะมานี่เป็นกันรถนี่แม่แล้วก็ทยอยมาแหมหลายคนเนาะบ่เป็นอย่างเน้อบ่ได้มาฟังอยู่ทั้งบ้านก็อนุโมทนาบุญเอาเน้อ เจ้าฟังถึงวันเลยเจ้า เอาดีกะดีกะฟังกุตนกุองอีแม่เนื้อหาสาระเคลื่อนสีข่าวนี่ดีๆถึงนั่นเนาะแม่เนาะ เจ้า เจ้าเป็นประโยชน์ วันนั้นแม่ไปอันตรงหลานสาวก็ไปแวะห้างซ้ำวันนั้น โอ้ดีกะได้แวะแล้วเนาะ เจ้า โอ้สาธุเนื้อแม่เนื้ออนุโมทนาบุญด้วยกันเนาะ เจ้า เจ้าเจริญปอน0808เจ้าอีแม่0808844173อ้าวโทรมาใดเนอะศรัทธายังมีเวลาแหมเล็กน้อยโทรเข้ามาเอาจากนี้จากไหนเอ่ย จากลำปางเจ้า โอ้ เป็นน้อยอุตรีนะเจ้า โอ้อีแม่เจ้า เจ้าฟังอยู่เนอะพระอาจารย์ไปฟัง ดี ทุก ค่ะ วันน่ะ โอ้ดีกะโอ้พี่น้องลำปางเจ้า เจ้าถ้าจบได้กับแม่ก็นอนไว้ฝากนอน โอ้ วันนั้นน่ะเจ้า โอ้บุญแม่ฟังสิ่งดีๆจากครูบาอาจารย์เนาะแม่เนาะได้ประโยชน์เนอะ เจ้า สาธุ ฟังทุกวันนะเจ้า สาธุวันจันทร์ปะกันที่ลำปาง เจ้า เจ้าเจริญปอนเจริญปอนสลับสาย4081ฮับแล้วเนอะจักไหน4081 ครับภาษาครับผม เจริญปอนราย ครั งา บ น ภา ตัว ษาครับผม รายงาน โทรมาจากเวียงหนองล่องครับผม โอ้เวียงหนองล่องเนาะเอาตะกี้พี่น้องเวียงหนองล่องก็มานี่เนอะ ไปกะ เปิ่นมาทำบุญนี่ป่ามาถึงครอบครัวเปิ่นเวียงหนองล่องอันมันหลายล่องนะหนองล่องลำปูนกับมีลำปางกับมีตังใดเอ่ย นี่ลำพูนครับ โอ้ลำปูนเนาะตะกี้คนลำปูนนะมานี่นะอ๋อ มา ฟัง กับ ฟัง ครอบ วัน ครัว ครับ เพิ่น สิน จ้ะ พดแมลงสวดเจิดอย่างฟังโมดครับ โอ้ดีเจหัวจักครับหลวงวัด เจ๊นั่นกะเจ๊ว่าเราประคอยก็ว่ะแม่นแล้วเนาะโอ้ หลวงวัดครับหลวงวัด พ่อหลวงบัดใจว่าอู้เจนี่จำแม่นนะสุดยอดนะครับ อาจารย์ช่วยเด้อ สาธุ ครับว่าสาครับผม เจริญปอนโตเนาะ0808844173เนอะแม่ยายอ้วน จะไป
ยองคนวัดยักษ์ไปใหญ่แล้ว โอ้ตู้ลุงยองอันแบตเปิ้นบ่เก็บไฟอีแม่มดไปเหียแล้วแบตของเปิ้น แบตโมไปแล้วเนาะ นั่นกะโอ้หลายคนกะจมนี่ว่าตู้ลุงจะได้บัตรชาติวันดีๆอีว่ะบุญรักษาเน้อแม่ยายอ้วนสาธุสาธุดีใจได้ฟังนี่เจ้าเจ้าเจริญปอนเอ้าฮับสายนี่ให้เปิ้นกำหลายรอบแล้วเจริญปอน59โอ้วางสายไปแล้วเอาสายใหม่เนอะ5997เนอะโทรมาได้เจ้า5957จากตังได้โอ้ฮับแล้วนะปิดวิทยุเหี่ยก่อนถ้าฟังวิทยุจะบ่ฮู้ความกันปิดวิทยุกำเนอะฟังทางโทรศัพท์เนอะถ้าบ่ปิดอันนี้เสียงวิทยุมันหอนเข้ามานี่นะปิดก่อนเนอะสายนี้ขออนุญาตปิดก่อนเนอะอีแม่ถ้าอีแม่จะโทรมาตังแม่อีแม่ต้องปิดเสียงวิทยุก่อนเนอะเจ้าเนอะเจริญปอนคนนี่บอกฮู้จักจากตังใดจ้าฮัลโหลสวัสดีจ้าเจริญปอนอันนี้คนไทยนี่ฮะแม่สุมาลีแม่สุมาลีปัดแล้วตุลุงอาจารย์ก็รู้จักโยมแม่เนอะแม่โทรไปหาเพิ่นเนาะเพิ่นรู้จักอยู่เนอะโอ้ฟังอยู่นะคะดูด้วยค่ะจ้าสาธุโยมแม่080ค่ะ0808844173เนอะอันนี้จากลำปางเนาะบุญรักษาเนอะแม่เจริญปอนสาธุจ้าฮับสายสลับสาย6587จ้าเจ้ารายงานตัวเลยอยู่ยังปะเป้าบรรษาเจริญเจ้าแม่ทำเจ้าอีแม่ได้มาแล้วยังไปละล้อเจ้าไปแต่เจ้าละล้อยังไปผูกจ้าเขียนอยู่เจ้าสาธุเนอะอีแม่บ่ได้อ่านออกอากาศให้อีแม่เนอะจะทำสีวิทยวงเจ้านากะเจ้าเป็นกำลังใจให้อยู่เนอะสาธุบุญรักษาอีแม่นะเจ้าจะเริญปอนเอาละสลับสายโยมพี่สิริพรโยมแม่สิริพรแม่นกอเอาไว้สาท่านเจ้าลุงตุกปีเนาะเนี่ยแต่ว่าวันปลูกนี่ถ้าไปตอนบ่ายนี่จะตันก่อนจ้ะบัดตันเนาะตอนบ่ายเพิ่นทำพิธีจะเริ่มพิธีสำคัญนี่เที่ยง9 นาทีนะถ้าตอนบ่ายบัดตันแล้วเนาะแต่ก็มาหอมอย่างได้อยู่แต่ว่าจะมีเผาศพเห็นนั้นถ้ามาตอนบ่ายนี่ก็บ่ได้อันรวมพิธีบรรจุหัวใจพระธาตุด้วยเพิ่นกะพิธีบรรจุหัวใจตอนเจ้าถ้าจะว่าห้างชัดไปนี่เขาสะกด GPS อันอย่างก็จะตุลงอย่างก็จะว่าไม่ละสมมติว่ามันผูกเขาจะไปอีน่ะเจ้ามาตอนเจ้าจะดีเขาเดินทางจากห้างชัดไปเนี่ยมันกี่ชั่วโมงเจ้าห้างชัดลำปางกะห้างชัดลำปางจะมาถึงแพร่ใช้เวลา2 ชั่วโมงกึ่งถ้าเร็วนะถ้าจ้าก็3ออกเวียงมาถึงแถวแจโฮมแถวเลยแจโฮมมาสักหน่อย1 ชั่วโมงจากฮั่นจากแจโฮมเข้ามาวังเหนือ1 ชั่วโมงแล้วจากวังเหนือไปเวียงปะเป้าวังเหนือไปเวียงปะเป้าแหมประมาณ 3-40 นาทีเจ้าประมาณเวลาหมออีนะก็เขากด GPS ว่าวัดหม่อนนางแก้วอีกเจ้ามาตั้งเวียงมาถึงเวียงปะเป้าปุ๊บเนาะแยกมาตั้งเชียงใหม่เลยนะเปิดเขียนป้ายว่าเชียงใหม่ตามตั้งมาเรื่อยๆเลยมันจะเป็นขึ้นดอยมาแล้วก็จะหันไปซักเตอร์จอดตังวังเหนือง่ายมาตั้งเพศบาเดียวสตางหนตังเนี่ยสะดวกเนอะหนตังสะดวกเขาสมมติว่าเขาออกตั้งอันอย่างก็จะเป็นเมียนยาวเนาะเขาออกตั้งต้นปัจจัยเมืองปานเนาะเมืองปานไปแก่ซ่อนแล้วทะลุออกวังเหนืออีเนาะเจ้าอันนั้นจะเร็วหน่อยมาสายนั่นนะหนตังมันบ่มัน
มันบ่จิ้งตัวใดอีเตอร์น่ะบ่มีดอยมาใกล้อยู่เจ้า อ๋อตรงนั้นใกล้อยู่แหละเจ้าแหละ เจ้าใกล้อยู่ เพราะว่าเขาจะไปแบบเข้าเมืองปานแล้วก็เข้าวังเหนือ โอ้ เนาะ ดีมาเลยมาทางนั้นอ่ะมาทางนั้นอ่ะทุกก็มาทางนั้นนะใกล้ดี กำเดียวจะจวนอันแฟนพอก่อนจวนสามีว่าคุณมันโขกจำเปิดเผาตัวเข้าไปอยู่ก็ได้อีก หอมไว้ เพราะ ก่อน มัน กัน ญาติมาได้ใกล้แต่เหรอ โอ้นี่งานประวัติศาสตร์นะงานประวัติศาสตร์เลยละเพราะว่า พอดีมีพระ